สวัสดีครับผมแม่พี่น้องคนไทยทุกคนสวัสดีครับสวัสดีพี่บวงสวัสดีคนทางบ้านนะครับสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องเอ่อปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาแล้วก็สวัสดีพี่บิ๊กด้วยนะครับฝากสวัสดีคุณพ่อผมที่บางครั้งก็ดูบางครั้งก็ไม่ดูด้วยนะฮะแล้วก็แม่พี่บวงด้วยก็ดูบ้างไม่ดูบ้างนะสวัสดีคุณแม่และคุณพ่อของผมด้วยนะฮะครับพี่บวงทักทายพ่อผมวันหน่อยดินี้อะไรนะทักทายพ่อผมหน่อยดิอ๋อสวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อพี่บิ๊กด้วยครับแล้วก็สวัสดีคุณแม่ด้วยอะไรแม่ก็วะดูบ้างบางครั้งแต่ว่าพ่อผมไม่ได้ดูอาพ่อผมเขาจะเป็นแนวแบบเปิด YouTube ก็คือฟังเพลงแบบว่าไม่ก็ดูแบบคลิปคนปลูกต้นไม้แล้วอะไรวันนี้พี่บวงเมื่อกี้นี้ก็วันนี้ชื่อคลิปว่าสามัญสำนึกกับความรับผิดชอบเป็นไงแต่ว่าเราสตรีมเรท2 นาที อ้าวเล่นไปไหนบางทีไม่เป็นไรพี่บวงไม่เกี่ยวนะอ้าวมันไม่ถือว่าแบบความรับผิดชอบมันอาจจะแบบหล่นไปนิดหนึ่งเหรอ2 นาทีจริงๆน่าสนใจมากเราจะมาเจาะลึกกับคำอธิบายและความหมายของมันซึ่งผมอะตอนแรกก็ไม่ได้คิดมากหรอกแต่พอไปนั่งหาความหมายแล้วผมไปเจอข้อมูลชุดหนึ่งที่น่าสนใจมากแต่ว่าอันนั้นมันเป็นประเด็นใหญ่ที่เราจะเก็บไว้ตอนท้ายน่าสนใจอันนี้อาวันนี้เราคุยกันแบบสบายๆก่อนพี่หมวกเป็นยังไงบ้างอยู่ที่อาทิตย์นี้กูรู้สึกว่ามันนานมากเลยกูเหมือนกูไม่ได้ทำพอดแคสต์มาประมาณแบบ2อาทิตย์เลยพี่หมวกไอ้เชี่ยใช่เหรอมึงไม่รู้สึกนานเหรอวะเฮ้ยแต่กูก็รู้สึกนะเฮ้ยแต่ว่าอย่างหนึ่งที่น่าสงสัยก็คือวันนี้นี่ไม่มีการควงด้วยนะเออเชี่ยเฮ้ยไม่มีการควงพักบ้างก็มึงไม่ต้องควงทุกวันก็ได้เหี้ยกระเจี๊ยบอะ มันอักเสบเหรอเอ้ยอักเสบพี่บ่งควงไม่ได้ใช่เปล่าล่ะผมรู้พี่บ่งเป็นก้อนไงควงได้อยู่ควงได้อยู่ได้เหรอแต่ว่าถ้าควงมันไม่หมุนอย่างงี้นะคือมันมันก็เป็นก้อนๆอะมันได้แค่แบบเนี้ยมันได้แค่เหมือนกับแบบเนี้ยมันเหมือนกับไอ้พี่น้องทางบ้านเคยเล่นไหมที่มันเป็นเหมือนของเราเล่นเก่าอะมันจะเป็นไม้แล้วก็เป็นเหมือนป๋องแป๋งอะเขาเรียกว่าอะไรวะกระป๋องแป๋งเหรอสมัยก่อนอะพี่บ่งมันจะเป็นเหมือนคไอ้ที่ล้ายมันแบบว่าเอามาหมุนอย่างงี้แล้วมันมีเสียงแป๊ะๆๆๆๆๆๆนะๆเป็นเหมือนกลองอะแต่ว่าของพี่บ่งมันเป็นเหมือนกับว่าด้ายเขาสั้นเกินอะมันก็เป็นเหมือนเป็นทำไมตุ่มมึงอธิบายเหมือนมึงเห็นภาพเลยว่าฉำกูเป็นยังไง เป็นตุ่มอะตุ่มแบบว่ามันก็ไม่ค่อยได้โฟลว์นะเพราะว่าแบบเชือกมันสั้นไปนิดหนึ่ง เออก็เฮ้ยแต่ว่ารู้สึกว่าอาทิตย์นี้มันนานจริงนานเนาะพี่บงๆอาจจะเพราะว่าแบบว่ากูเวลาผันผวนด้วยแหละมั้งอ้าวทำไมอะนอนไม่เป็นเวลาอ้าว PoE 2อืมใช่ก็ยังเล่น POE2 อย่างหนักหน่วงอยู่แต่ว่าช่วงนี้โอเคแล้วเพราะว่าอันเนี้ยเป็นอย่างหนึ่งที่กูก็ตกใจตัวเองเหมือนกันนะพี่บิ๊กคือกูเล่น POE2 มาตั้งแต่มหาลัยใช่เปล่าอ้อ10 กว่าปีแล้วอะแล้ว POE2 เนี่ยปีหนึ่งอะมันจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ทุกๆปีเนี่ยประมาณ3เซิร์ฟเวอร์มึงนึกภาพเหมือนมึงเล่น Ragnarok แล้วมันมีเซิร์ฟเวอร์ใหม่ให้มึงเล่นอะต้องเล่นตัวใหม่ตลอดใช่ต้องเล่นตัวใหม่สนุกว่ะคือมันเป็น seasonal มันจุดเด่นมันดีตรงที่พอทำอย่างเงี้ยมันทำให้ผู้เล่นใหม่อะไม่รู้สึกว่าถ้าเพิ่งมาเล่นแล้วจะตามหลังผู้เล่นเก่ามึงนึกออกไหมคือแบบเอ้ยเดี๋ยวแม่งก็เริ่มใหม่อีกแล้วเดี๋ยวแม่งก็เริ่มใหม่อีกแล้วแล้วประเด็นคือคอนเทนต์มันเยอะมากมันเหมือน Ragnarok อะนานๆมึงจะอัปเดตทีนึงกว่ามึงจะมีอาชีพคลาส2กว่ามึงจะมีอาชีพคลาส3อืมแต่ไอ้เชี่ยเนี่ยแม่งทุกๆ4 เดือนอะแม่งแบบมีคอนเทนต์ใหม่เข้ามาแม่งมีดันเจียนใหม่เข้ามาแม่งอ๋อมีอะไรให้ทำแม่งมีของใหม่ๆเข้ามาเยอะมากมันเลยทำให้คนน่ะคนเก่ามันก็กลับมาเล่นเรื่อยๆมันไม่อาเบื่อเพราะมันเริ่มใหม่มันก็แข่งขันกับคนอื่นมันมีคอนเทนต์ใหม่ให้เล่นแล้วคนใหม่แม่งก็มาเติม แล้วในมุมของคนที่ชอบเล่นแบบสะสมอะคือกูก็แบบหวงของหวง level กูที่กูสะสมไปอ่ะอะแล้วคนแบบเนี้ยมันมี2เซิร์ฟเวอร์แยกกัน มันมีเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น seasonal ก็คือเปิดปิดไปเรื่อยๆ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ถาวร คือเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยพอมันเปิดปุ๊บ แล้วพอ4 เดือนมันปิดตัวใช่ปะอืมไอตัวละครที่มึงเล่นไปอ่ะมันจะย้ายไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ถาวร อืมถ้ามึงยังอยากเล่นตัวละครตัวนั้นมึงไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ถาวรได้ อ๋อแต่ว่าพอมีเซิร์ฟเวอร์ใหม่ขึ้นมาใครที่อยากเริ่มใหม่ก็ไปเริ่มในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ได้ ประเด็นคือเวลามันมีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมี achievement อาให้เราไปพยายามทำให้สำเร็จ อาแล้วถ้าเราทำ achievement สำเร็จอะเราจะได้ของสะสมในเกมที่ไม่สามารถหาได้ที่ไหนนะอ๋อต้องทำ achievement ให้เสร็จซึ่งกูเล่นมาตั้งแต่มหาลัยอะกูไม่เคยทำเสร็จเลยเว้ยมีไอ้ล่าสุดเนี่ยแหละกูเพิ่งทำเสร็จเป็นครั้งแรกคืออะไรคือส่วนใหญ่มันก็จะเป็นมันจะมี achievement มันจะมี achievement ประมาณ8 achievement อาเรียงตั้งแต่ง่ายไปยากแล้วถ้ามึงทำครบ8อะมึงจะได้เป็นเซตชุดเกราะทั้งอ๋เซตแบบเท่อๆของทีมลีกนั้นแต่ว่าถ้ามึงทำแค่2เซตมึงก็อาจจะได้ถุงมือ
ได้เป็นพอ ส่วน ทำอ่าทำ2 อย่างแรกอ่ะ มึงก็ได้ถุงมือทำ2 อย่างต่อมามึงได้รองเท้า 2 อย่างต่อมามึงได้หมวก อื 2 อย่าง ม ต่อมามึงได้เสื้อ อืม คือที่ผ่านมากูก็เลยจะมีแค่ถุงมือกับรองเท้าที่แม่งไม่เข้าธีม กันเลย อ่า จนมาลีกเนี้ยมาเซิร์ฟเวอร์เนี้ยที่กูทำแล้วมันครบ8 achievement หมด อ่า เพราะว่าคอนเทนต์มันเยอะมากแล้วเล่นแล้วมันสนุกมาก แต่ว่าพอทำเสร็จแล้วมันก็เหมือนมันเคว้งๆอ่ะว่ามันแบบแล้วกูจะทำอะไรต่อดีวะ อืม นี่มันก็เป็นช่วงแบบว่าเราพอใจแล้วกับเซิร์ฟเวอร์นี้กับลีกครั้งนี้ เราก็รอไปลูปต่อไปอะไรประมาณเนี้ย ก็เรียกว่าพี่ อืม วงได้เหมือนกับเปิดแท็บโป๊ขึ้นมาเยอะแยะมากมายในช่วงเวลา2 เดือนที่ผ่านมาตอนนี้เนี่ยคือน้ำพุ่งแล้วก็คือจบแล้วฟิล จบแล้ว กลับมาเป็นชีวิตปกติ ใช่ใช่ช่วงนี้ก็กลับมาใช้ชีวิตปกติได้ กลับไปออกกำลังกายกับจานมิงนะนี่ยังกลับไปออกกำลังกายอยู่เนี่ย ไม่แต่ว่าไอออกกำลังกายอ่ะ กูหยุดไปแค่สัปดาห์เดียว อ๋อเขายังต่อเนื่องปกติ คือกูเล่นมาประมาณ อันนี้มันน่าจะอาทิตย์ที่ 3 แล้วแต่ว่าไอออกกำลังกายอ่ะหยุดแค่สัปดาห์เดียว หลังจากนั้นก็เข้ายิมปกติ แต่ว่าโอ้โหคือสัปดาห์หนึ่งนี่เห็นผลเลยนะ ขนาด ทำไม แบบว่าหยุดไปแค่สัปดาห์เดียวอ่ะ ทำไม พอกลับไปเข้ายิมอ่ะ ที่เห็นผลเลยคือปอด ฮะ เหมือนว่าแบบ กล้ามเนื้อมันไม่ค่อยลดลงเท่าไหร่ กล้ามเนื้อมันก็ยังทรงๆภายใน1 สัปดาห์ แต่ว่าปอดอ่ะแม่งเห็นผลมาก คือ หายใจไม่ทันเหรอ การออกกำลังกายโดยใช้เวทเทรนนิ่งอ่ะ บางท่าที่มันยกหนักๆอ่ะ แม่งต้องใช้แรงปอดเยอะมาก เพราะว่ามันเหมือนว่ากล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายเรามันต้องการออกซิเจน มึงต้องแลกเปลี่ยน นึกออกใช่ปะ ก๊าซใช่แล้วปอดมันต้องทำงานในการแบบว่าแลกเปลี่ยนออกซิเจนเยอะมาก อืม คือมึงไม่ต้องไปวิ่งมึงไม่ต้องไปเดินอ่ะ มึงแค่แบบว่าเดดลิฟต์หรือมึงแค่แบบสควอตโดยใช้แบบน้ำหนักเยอะๆ แล้วมันต้องใช้กล้ามเนื้อทุกส่วนอ่ะ อืม เชี่ยปอดแม่งทำงานไม่ทัน หายใจไม่ทัน ใช่หายใจไม่ทัน แค่มึงลุกนั่งแล้วมึงแบบถือน้ำหนักไว้สัก30-40 โลอ่ะหายใจไม่ทันน่ะพักไปแค่อาทิตย์เดียว พอกลับไปอ่ะคือท่าแรกที่กูโดนก็คือไอ้สควอตที่แม่งต้องถือน้ำหนักอ่ะที่กูบอกพี่บิ๊กมีอยู่ช่วงนึงอ่ะบอกว่าก่อนที่จะหยุดไปอ่ะ35 โลเนี่ยได้10 ทีแบบลุกขึ้นมา สบายๆ ก็ยังแบบไม่เหนื่อย อ่า แต่ว่าพอหยุดไปแค่อาทิตย์เดียวอ่ะกลับไป30 โลคือ8 ทีแม่งแบบหอบแล้วอ่ะคือแรงมันยังมีนะ แต่ว่าปอดมันไม่ไหวแล้วแม่งหอบแล้วอ่ะ มึงนอนพอหรือเปล่าบางที ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเพราะว่าพอมึงหยุดไปเนี่ยมึงก็ต้องดูด้วยว่าไอ้1 อาทิตย์ที่มึงหยุดไปอะมึงไม่นอนเลยเด็กเหี้ยมึงนอน2 ชั่วโมง4 ชั่วโมงเงี้ยบางทีมันก็มีส่วนนะ ผมว่ามันก็คงมีส่วนแต่ว่า หลังจากเข้ายิมแค่1-2 วันอะผมก็กลับมานอนปกตินะแต่ว่าแรงมันยังไม่กลับมา แต่นี่มันก็ผ่านมา2 อาทิตย์แล้ว อันนี้มันก็เหมือนแรงกลับมาแล้ว แล้วปกติจันมิงเขาให้มึงคาร์ดิโอหนักแค่ไหนวะตอนนี้เอาตอนนี้ก็ได้ไม่เอาตอนต้นตอนเนี้ยมึงมีคาร์ดิโอบ้างไหมที่แบบว่าให้หัวใจมันเต้นหรือว่าให้มันเหนื่อยๆอ่ะส่วนนี้ คาร์ดิโอ มีนะ แต่ว่าที่จามิงเขาอธิบายเนี่ยคาร์ดิโอจะแบ่งเป็น2 ส่วน จะแบ่งเป็นคาร์ดิโอเพื่อเบิร์นไขมันกับคาร์ดิโอเพื่อฝึกให้ปอดกับหัวใจเนี่ยมันพัฒนา คือถ้าสมมุติว่าเน้นเป็นการเบิร์นไขมันเนี่ยเขาจะให้เดินอยู่ในเขาเรียกว่าโซนประมาณโซน1โซน2ก็คือเดินไม่ต้องความชันเยอะไม่ต้องความเร็วเยอะ แต่ว่าอาจจะเน้นว่าเดินนานหน่อยเพื่อเป็นการเบิร์นไขมันก็พอ แต่ไอแบบเนี้ยมันไม่ได้ทำให้ความอึดของเราเพิ่มขึ้นนึกออกใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการไปกดดันหัวใจหรือกดดันปอดเราเท่าไหร่ไงแต่ว่าถ้าเป็นโซน3โซน4ก็คือมึงเดินแบบชันๆแล้วมึงเดินเร็วๆอ่ะแล้วหัวใจไม่จะเต้นประมาณ130 ถึง 150อ่ะอันเนี้ยคือจันมิงเขาก็บอกว่าอันนี้มันเป็นการเดินเข้มข้นคือไม่ต้องเดินเยอะอาจจะเดินวันละประมาณ20 นาที15 ถึง 20 นาทีแต่ว่าถ้ามึงทำต่อเนื่องอ่ะมันก็จะเป็นการพัฒนาศักยภาพของปอดกับหัวใจของมึงซึ่งกูคุยกับจันมิงว่าเนี่ยเดือน8ไม่ก็อาจจะเป็นต้นปีหน้าอยากไปลงไฮล็อกกับไนท์คือไนท์ชวนแล้วไฮล็อกอ่ะมันเป็นไฮบริดมันไม่ได้แค่มึงต้องมีแรงกล้ามเนื้อเยอะแต่มึงต้องมีความอึดด้วยเพราะว่าไฮล็อกมันจะมีวิ่งมันจะมีแบบว่าใช้อะไรที่มันต้องแบบใช้ปอดกับหัวใจด้วยกูบอกว่าถ้าแบบเนี้ยแบบไปลงเล่นๆคือเราก็ลงขำๆแต่ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ไปทำใช่ไหมเขาก็เลยบอกว่าถ้าสมมติอยากจะลงเนี่ยก็ต้องฝึกนิดนึงคือมันลงเล่นๆได้แหละแต่มันไม่ได้ว่าแบบเราไปแบบร่างกายปวกเปียกไม่พร้อมมันก็อาจจะไม่สนุกเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยนะเขาก็เลยให้กูฝึกเรื่องคาร์ดิโอตรงนี้เขาบอกว่าก็ให้เดินเข้มข้นไปเตรียมไฮล็อกต้องใช้เวลาปีนึงอ่ะที่พี่บุ๋งวางแผนไว้กูก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันต้องแบบ
ใช้เวลาปีหนึ่งหรือ4 เดือน 5 เดือนก็แค่รู้สึกว่าเอ่อออกกำลังกายไปเรื่อยๆแหละถ้าสมมุติว่ามันมีช่วงไหนที่เราว่างเราลงได้เราก็ลงแล้วก็ลองไปดูว่าเราสามารถเล่นผ่านคอร์สของเขาได้หรือเปล่า อืม จะได้เป็นเหมือนการวัดศักยภาพด้วยว่า เอ้ย ไปลงไฮล็อกแล้วเล่นไม่จบนะ หรือว่าเล่นจบแต่ว่าจบช้าจบเร็วนะ อะไรแบบเนี้ยมันจะมีเป็นเหมือนกับเอ่อเกณฑ์เอาไว้อะว่าร่างกายมึงแข็งแรงแค่ไหน ถ้ามึงเล่นจบในเวลาเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย น่าสนใจมากนะ อืม เมื่อ3 วันที่แล้วอาจารย์มิงก็เข้ามาดูไลฟ์กูเล่นเกมกูนั่งเล่นเกมเหงาๆอยู่ดึกๆพี่บวง แล้วก็กูก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ถึงเวลาแล้วเพราะว่าผมอ่ะได้หยุดบุหรี่แบบยาวมาไม่มีปัญหาเลย แล้วก็รู้สึกว่ามันถึงเวลาที่เราจะเอาศักยภาพปอดเราแล้วก็สตามิน่าของเรากลับมา เพราะว่าอันนี้ยอมรับตรงๆคนที่ดูดบุหรี่มานานๆเนี่ย ต่อให้โครงมึงดีอะแต่ว่าสตามิน่ามึงมันจะสั้นมาก ถ้ามึงอยู่ในช่วงของการสโมกซิกาเรตอยู่ตลอดเวลา แล้วผมเนี่ย พักมาก็จนถึงกลับไปผมว่าน่าจะประมาณเดือนหนึ่ง ผมก็เลยคุยกับจานมิงว่าจานมิงก็ชวนบอก พี่บิ๊กกลับมาไทยงวดนี้ เข้ายิมไหมพี่ เดี๋ยวเขาจัดให้ ผมก็เลยสัญญากับจานมิงไปว่าเฮ้ยเดี๋ยวกลับไปงวดนี้ เดี๋ยวผมไปเข้ายิมด้วย แล้วผมก็เลยไปนั่งคิดว่า เอ้ย ได้นะ ผมอ่ะจะคิดคอนเทนต์ให้จานมิงเผื่อให้กับคนทางบ้านดูด้วยเพราะว่าช่วงเวลานี้นี่บางทีคุณดูข่าวเครียดๆการเมืองไทยอะไรเงี้ยนะสภาพเศรษฐกิจเนี่ยเฮ้ยหันมาออกกำลังกายหันมาดูแลตัวเองน่ะมันก็ส่วนหนึ่งมันก็ช่วยให้มึงแบบว่าลดความเครียดจากการเสพข่าวสารนะแล้วก็ได้กลับมาดูแลร่างกายดูแลจิตใจตัวเองอ่ะผมก็อยากจะช่วยสนับสนุนตรงนี้ ผมเลยไปนั่งคิดโจทย์มาให้จานมิงผมว่าจานมิงอ่ะไม่ได้มาดูเราตอนนี้หรอกแต่ว่าเผื่อจานมิงมาย้อนดูนะผมไปคิดมา2 โจทย์ ไปออกกำลังกายที่ยิมกับจานมิง จานมิงไปคิดคอนเทนต์มา1 อันเนี่ย ก็คือไปหามาว่ามีวิธีการยืดเส้นและออกกำลังกายยังไงบ้างที่มันได้ประสิทธิภาพแบบสูงที่สุดเลย โดยให้มันตอบโจทย์2 จุดประสงค์แยกกันคนละคลิป คลิปแรกผมเน้นเอาที่ตัวเองต้องการแล้วก็ที่คนส่วนมากอาจจะต้องการด้วย เหมือนว่ามันมีคนที่ต้องการตรงนี้เยอะก็คือ เรื่องบุคลิกร่างกาย หลายคนยุคสมัยนี้เนี่ย เป็นพวกไหล่ห่อ คอยื่น หลังงุ้ม เพราะว่าเล่นคอมเล่นมือถือ ผมก็พอจะเห็นว่ามันก็มีหลากหลายท่าที่คนมาแนะนำทั้งหมอกายภาพ หรือว่าคนที่อยู่ในแวดวงเนี้ยแต่ผมอยากให้จานมิงไปคัดมาเลยว่า ยืดเส้น เอาอันไหนที่โดนเด็ดแล้วก็เล่นเวทเนี่ยเข้ายิมเนี่ย เอาท่าที่โดนเด็ดที่มันแก้เรื่องคอยื่นหลังค่อมเนี่ย มึงเอามา1 เซต 1 คลิปนะ เดี๋ยวผมจะทำตามจานมิงเลย แล้วผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชม อันนี้คือ1 คอนเทนต์ที่ผมคิดว่ามันมีประโยชน์ส่วนตัว ส่วนอีกคลิปหนึ่งเนี่ย คือคลิปคอบอดี้เน้นว่าคอบอดี้แข็งแรงสำหรับคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายมานาน แต่ต้องการให้กระเจียวแข็งคอแข็งเนี่ย คือประมาณว่ากลับมาตีตึกได้ หรือว่าถ้าเป็นจิ๋มก็คือ เอานิ้วแหย่เข้าไปบดกระดูกแตกเป็นแบบเป็นจิ๋มปีศาจ เอามันแบบว่าออกกำลังกายได้ทั้งชายหญิงไงพี่บวง ผมเอาคอร์สกระเจียวแข็งทั้งส่วนของยืดเส้นนะ แล้วก็ส่วนของแบบว่าเล่นเวทอะ เอา2 อันเลยทั้ง2 คลิป อันแรกคือแก้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะ work posture เหรอใช้คำว่า posture ว่าแก้ posture ใช่ posture หรือว่า office syndrome นั่ง คนที่แบบว่ามีลักษณะอาการเงี้ยเอาแบบว่ามึงไม่ต้องไปศึกษาเยอะ มึงดูคลิปนี้นะ ทั้งส่วนของยืดเส้น และทั้งส่วนของเวทเนี่ยมันครบเลย อีกคลิปหนึ่งก็คือกระเจียวแข็งแน่นอน ผมว่า2 คอนเทนต์เนี่ยระเบิดแล้วจานมิง ไม่รู้จานมิงมันจะมาดูเนี่ยก็แนะนำผมแบบว่าโยนโจทย์ให้จานมิง มาดูหรือไม่ดูก็คุยกันได้ ไม่แล้วพี่บิ๊กคือจะมาเล่นกับกูเลยไหม ก็เล่นกับมึงนั่นแหละ เล่นด้วยกัน เล่นกับมึงอะ เพ ง่าย ราะว่ายิมกูมันก็อยู่ไม่ไกลกับร้านน้องพี่บิ๊ก เนี่ยเดี๋ยวผมช่วยจานมิงทำคอนเทนต์อันนี้ ผมว่าน่าจะมีคนเฝ้าดูเยอะนะ น่าสนใจ อันนี้ก็คือทั้ง2 อย่างเนี่ยมันได้ทุกเพศไงทุกเพศทุกวัยนะ แล้วก็ แต่ว่า อ่ะ มีคนถามว่าเล่นท่าไหนแล้วทำให้อึดแบบว่ามีเพศสัมพันธ์ได้นาน อันนี้ผมพูดตามตรงว่า ผมว่ามันไม่ค่อยเกี่ยวกับความแข็งแรงของร่างกายเท่าไหร่นะจากประสบการณ์ส่วนตัว ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ผมไม่ได้แบบมีประสบการณ์ของคนอื่นเยอะ แต่ว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ย ผมไม่เห็นถึงความต่างนะ ระหว่างก่อนออกกำลังกายกับหลังออกกำลังกายถึงเรื่องของความอึดหรือว่ามีเพศสัมพันธ์ได้นานแต่ว่าสิ่งที่เห็นถึงความต่างได้ชัดเจนเลยคืออวัยวะเพศแข็งตัวได้แบบต่างกันชัดเจน
ทั้งเรื่องของความแข็งแล้วก็ระยะเวลา อ่า อันเนี้ยมีผลชัดเจนเลย ขนาดไหน แบบว่า2 เท่าตัว 5 เท่าตัว หรือยังไง? โอ้ มันขึ้นอยู่กับว่าก่อนหน้าเนี้ยคุณแบบว่าเป็นคนที่ปวกเปียกแค่ไหนไง คือตอนออกกำลังกายมันก็เริ่มแข็งแรงแล้ว แต่ว่าถ้าก่อนหน้านี้คือเบสไลน์คุณก็แข็งแรงอยู่แล้ว คุณแบบว่าอาจจะไม่ได้ออกกำลังกาย แต่ว่าออกไปทำนู่นทำนี่เดินบ่อยแล้วก็ขยับร่างกายบ่อย คือเบสไลน์คุณมันก็อาจจะเยอะหน่อย มันก็อาจจะไม่ได้พัฒนาเยอะ แต่ว่าถ้าคุณเป็นแบบผมเนี่ย วันๆไม่ทำอะไรนั่งอยู่แต่ที่บ้านนั่งเล่นเกมไปวันๆคือไม่ขยับร่างกายเลยอะร่างกายมันปวกเปียกมาก อืม มันก็จะแบบเห็นผลต่างแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยหน้ามือเป็นหลังมือเลย ทั้งเรื่องของความแข็งหรือว่า เรื่องของแบบ ไม่ ระยะเวลาว่ามันแข็งนาน แต่ว่าก่อนหน้านี้อะพี่หมวกก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องจูไม่แข็งนี่ พี่หมวกก็จูแข็งตลอดไอ้เชี่ย มันมีปัญหาตอนมีเพศสัมพันธ์ เพราะว่ากูติดมือไง ตอนติดมือเนี่ย ตอนช่วยตัวเองเนี่ย มันไม่เคยมีปัญหาไม่แข็งนะ อา แต่ว่าพอมีเพศสัมพันธ์น่ะมันมีปัญหานะพี่บิ๊ก แล้วตอนแรกอะกูนึกว่ามันเป็นอาการติดมืออย่างเดียว แต่จริง ๆอะกูว่ามันคอมโบกัน เพราะว่ากูสังเกตว่าตอนช่วยตัวเองก็แข็งตลอด อืม แต่ว่าพอมีเพศสัมพันธ์มีช่วงไม่แข็งบ้าง มันคืออาการติดมือกับการที่ร่างกายไม่แข็งแรง อ๋อ 2 อย่างผนวกไป ใช่ เพราะว่าตอนที่มาออกกำลังกายแล้วมันไม่มีปัญหาเลย คือต่อให้มึงจะช่วยตัวเองมาแบบรอบ 2 รอบอะ แต่ว่าพอมีเพศสัมพันธ์ มันก็ยังแข็งเป๊กอะ แล้วมันแข็งนานด้วย อ้าว แล้ว มั ต น อน ก็เลยแบบ มันก็เลยเห็นผลต่างเลยอะ แล้วตอนนี้พี่หมวกรู้ได้ไงว่ามันช่วยรักษาตรงส่วนนี้ เพราะว่าพี่หมวกโสดนี่ แล้วพี่หมวกรู้ได้ไงว่ามีเพศสัมพันธ์แล้วมันแข็งเป๊กอะ? อ้าว แล้วตอนโสดมันมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้เหรอ? อุ๊ย! อ้าว อ้าว เฮ้ย! อ้าว ไม่ ผมถามตรง ๆ ตอนโสดแล้วมันมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้เหรอ? มีได้ มีดีเลยช่วงโสดเนี่ย มีได้นะ มีได้ ช่วงโสดเนี่ย ช่วงทำคะแนนเลยพี่บวง ใช่เหรอ? ไม่เกี่ยว โอ ผมไม่ได้คิดว่ามัโอ๊ย นต้องเป็นการทำคะแนนอะไรขนาดนั้น หมายถึงว่าแบบว่า เก็บแบบเก็บสกอร์ เก็บค่า experience อะพี่บวง อ๋อ เออ ๆ ๆ เนี่ยผมเลยอยากให้จานมิ้งไปทำการบ้านสำหรับ คอนเทนต์ยืดเส้น Core Body กระเจี๊ยวแข็งจิ๋มปีศาจ ผมต้องการตรงนี้มาก ผมตั้งใจว่าจะทำปฏิบัติตาม เอาแบบว่าไม่ต้องเอาท่า คือท่ามันมีเยอะพี่บวง เราเปิดดูทางข้อมูลไหนก็ตาม แต่ผมต้องการให้คนที่มันมีความรู้จริง ๆ อะ มัน select มาเลยว่า มึงเอาเฉพาะอันเด็ด ๆ มาเลยว่าเนี่ยกูต้องการเข้ายิม1 วัน วันหนึ่งเนี่ยกูไปแก้ Office Syndrome เนี่ยกูต้องทำอะไรบ้าง อีกวันหนึ่งอะกูไปกระดอแข็งเนี่ยกูต้องทำอะไรบ้าง เอาเนี่ยกูให้ 2 คอนเทนต์เนี่ยคนดูเต็มแล้วจานมิ้ง ไม่ แต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าจานมิ้งเขาจะแบบว่าตอบแบบไหนนะ แต่ถ้าผมเดานะ จากที่ผมรู้จักจานมิ้งเนี่ย อืม เขาจะบอกว่ามันไม่มีท่าที่มันสามารถมาโฟกัส 2 เรื่องนี้ได้หรอกพี่ อ้าว เหรอ? ที่ดีที่สุดก็คือเราพยายามออกกำลังกายทุกส่วน อ๋อ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเรื่องพวกเนี้ยมันเป็นอะไรที่มัน compounding กันนะพี่บิ๊ก อา พี่บิ๊กนึกภาพไหมว่า ถ้าสมมุติเขาบอกว่า เฮ้ย มันมีอยู่ 2 ท่านี้นะ ที่คุณทำเป็นประจำแล้วมันจะช่วยอะ อืม ในหัวคุณอะมันจะกลายเป็นว่าคุณจะทำแค่ 2 ท่านี้ไง อา แต่คุณอย่าลืมว่าร่างกายคุณน่ะ มันไม่ใช่แค่ไปหักโหมออกกำลังกายหนัก ๆ แล้วมันจะดี อา มันต้องมีการพักผ่อน นึกออกไหม? เข้าใจ สมมุติว่า ถ้าสมมุติจานมิ้งแนะนำว่าให้ยกน้ำหนักท่านี้ อา แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น แต่ว่าในส่วนของกล้ามเนื้อแขนน่ะ ยังไงอาทิตย์หนึ่งคุณก็อาจจะเล่นได้เต็มที่ 3 วัน ผมให้แบบเต็มที่เลยนะ แบบคุณพักผ่อนแบบร่างกายคุณยีนดีมาก อืม แป๊บ ๆ ก็หาย แป๊บ ๆ ก็หายเล่นได้ต่อเนื่อง แต่สุดท้ายแล้วถ้าคุณไม่ออกกำลังกายส่วนอื่นด้วยอะ คือร่างกายมันก็พัฒนาแค่นิดหน่อยไง เข้าใจ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า คุณมีโปรแกรมที่คุณออกทุกส่วนเนี่ย อย่างที่ผมบอก อย่างน้อย ๆ เลยอะ แค่คุณเวตเทรนนิงอะ ปอดกับหัวใจมันก็ได้รับการพัฒนาแล้ว เข้าใจ เพราะว่าคุณได้ ๆ ใช้ร่างกายทุกส่วน แล้วร่างกายมันต้องการออกซิเจน อ้าว แต่อันนี้ผมก็ไม่รู้ จานมิ้งเขาอาจจะมีท่าลับก็ได้ ที่แบบว่าเป็นเหมือนแบบ มันคือ เป็นเหมือนตำรากามสูตร อะไรงี้ ไม่ อย่างที่พวกผมเข้าใจ ผมว่ามันก็เข้าใจกันโดยพื้นฐานว่า มันไม่มีท่าเดียวที่มันจะแก้ทุกอย่างหรอก แต่ว่าก็อยากจะให้จัดเซตมาไงว่า ในการดูแลเรื่อง Office Syndrome เรื่องคอ เรื่องหลัง เรื่องไหล่ อะไรพวกเนี้ย ผมว่ามันก็ต้องมีหลายท่าผสมกัน แต่ว่ามึงจะให้กูแบบเล่นทุกท่าเลยแบบ 400 กว่าท่า แม่งก็คงจะไม่ไหว ก็เอาแบบที่มันโดนจุดเน้น ๆ แล้วก็ใช้ได้ทุกคนทั่วไป หรือว่าเน้นแบบว่า เน้นกระดองแข็งเนี่ยมันต้องไง คือสะโพกมันต้องดี หรือว่าท้องน้อยมันต้องแข็ง ยืดเส้นแบบ หนังวัวใต้โคนไข่ นี่ อะไร ไง เงี้ จาย นมิ้งมาแล้ว จานมิ้ง จานมิ้งบอกว่ามีวิชาลับ จานมิ้งย้อนดูปะเนี่ย เมื่อกี้ผมให้โจทย์จานมิ้งเลยนะ ผมบินกลับไทยไป ผมเข้ายิมนะ มีคอนเทนต์ 2 อันนะ จานมิ้งไปย้อนดูนะ นี่ ให้ มีคุณ
ลิเวอร์บอกว่าขอแบบเจียวตีอิฐแตกด้วยนะ เออ โดมา17นิวซีแลนด์ขอบคุณครับ เออ เดี๋ยว เอาแบบตีอิฐแตก ผมไม่พูดซ้ำแล้วกันนะอาจารย์มิ้งเพิ่งมาไปกดดูผมอยู่ฝากกันบ้านไว้ให้อาจารย์มิ้ง2 คลิปนะเดี๋ยวเรากลับไปเราทำคอนเทนต์ร่วมกันนะเรื่องสุขภาพนี่เป็นเรื่องที่ก็อยากจะคือถ้าเกิดเรามีผลในการช่วยให้คนมันเข้ามาดูแลตัวเองมากขึ้นผมว่ามันก็เป็นบวกแบบบวกเลยไม่บวกสุขภาพกายดีสุขภาพใจมันก็ดีไปด้วยเพราะว่าตอนนี้เชี่ยอากาศก็ร้อนเมืองไทยก็เครียดร้อนไหมเมืองไทย ก็ร้อนแต่ว่าไอ้ที่พี่บิ๊กบอกว่าแม่งออกกำลังกายแล้วมันก็ส่งผลกับเรื่องของความเครียดนี่ก็จริงนะ เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมก็เคยบอกไปแล้ว แล้วผมก็อยากจะยืนยันอีกครั้งว่า ผมว่าผมเป็นคนที่สุขภาพจิตก็ค่อนข้างเสถียรนะ ผมแบบจัดการกับปัญหาในใจได้ค่อนข้าง ผมถือว่าตัวเองมีความสามารถด้านนี้แล้วกันจัดการได้ดี แต่ว่าถึงขนาดนั้นแล้วอ่ะ มันก็ยังเห็นผลต่างนะ กับการที่ก่อนออกกำลังกายกับหลังออกกำลังกายว่ามันก็เปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย จริง เพราะฉะนั้นผมว่าถ้าใครที่อาจจะมีปัญหาเรื่องความเครียดอย่างเงี้ย คุณอย่ามองแค่ว่ามันเป็นเรื่องของสุขภาพจิต บางทีมันคือความสัมพันธ์กันระหว่างใจกับร่างกาย บางทีเนี่ยแค่คุณไปออกกำลังกายเนี่ย มันก็ช่วยเหลือทางด้านของสุขภาพจิตด้วยนะจริงอันนี้ของจริงเลย ส่วนอันนี้ส่วนหนึ่งสุขภาพกาย แต่อีกอันหนึ่งที่เป็นส่วนเพิ่มเติมของผมก็คือว่านอกจากการหยุดบุหรี่ของผมแล้วเนี่ย มันก็มีเรื่องของความสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยพี่บวงผมก็เลยคอนเซิร์นว่าจะที่ผมปล่อยปละละเลยมานานเป็นคนดื่มชาดื่มกาแฟเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็สูบบุหรี่มานานเนี่ย มันก็มีคราบหินปูนเนี่ย มันก็เกาะคือถ้าเรามองด้านหน้าเนี่ย ฟันมันก็ดูเหมือนปกติมันอาจจะแบบเหลืองๆบ้างเพราะว่าดูดบุหรี่กินชามานาน แต่ว่าถ้ามึงดูด้านในอ่ะคือมันจะอ้วกไอ้ชี้พี่บวกมันสภาพมันดูได้แย่มากผมไม่รู้พี่บวกเคยพยายามจะส่องดูฟันด้านในตัวเองบ้างหรือเปล่าเคยดูไหมดีไหมไม่กูไม่ดูแต่ว่าของกูขูดหินปูนปีละประมาณ2-3 ครั้งอยู่แล้วหุยมึงไปบ่อยงั้นเลยเหรอคือกูก็ไม่รู้ว่าช่วงไหนนะ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะที่อยู่ๆหมอฟันก็นัดกูว่ามาขูดหินปูนไหมเหมือนกูจะมีหมอฟันประจำที่แบบว่าตอนเด็กๆกูจัดฟันไงแล้วเขาก็จะสนิทกับกู แล้วคลินิกเขาก็มีเบอร์อยู่ๆเขาก็โทรมาบอกว่ามาขูดหินปูนไหมกูก็เหมือนแบบโอเคว่างๆไปขูด แล้วหลังจากนั้นน่ะเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยว6 เดือนนัดนะแล้วทุก6 เดือนเขาก็จะโทรมานัด หลังจากนั้นมันก็เลยเป็นกิจวัตรเลยว่าแบบทุกๆ6 เดือนกูไปขูดหินปูนโอ้พี่บวกนี่แม้จะเป็นคนที่ไม่ไปตรวจสุขภาพนะแต่ว่าเรื่องฟันนี่ไปประจำไอ้เชี่ยไปบ่อยสัตว์เลยกูแบบนานมากโหกูแบบ3-4 ปีที่แล้วอ่ะการในการเช็คแล้วก็ตรวจทำความสะอาดไม่ใช่3-4 ปีเดียว2 ปีที่แล้ว คือผมไม่ได้ไปแบบต่อเนื่องแบบพี่บวงแต่ไม่มีปัญหาเรื่องฟันผุหรือว่าอะไรอย่างงี้สบายทุกวันนี้ชิวๆใช่เพราะว่าทุกครั้งที่ไปขูดหินปูนเนี่ยเขาก็จะดูแบบมันจะมีปัญหาฟันผุอะไรไหมแล้วเขาก็บอกว่าไม่มีปัญหาตลอดดีแล้วพี่บวงก็เป็นคนไม่ทานกาแฟด้วยเป็นคนไม่สูบบุหรี่ด้วยมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาเยอะคือผมเนี่ยใช่ปัญหาไม่กินแอลกอฮอล์ก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรือบางครั้งเนี่ยถ้าเขานัดทุกๆครึ่งปีก็จริงแต่ว่ามันเหมือนนัดไปตรวจเช็คอะถ้าสมมติมันมีเขาก็ขูดถ้าช่วงไหนแบบมันไม่มีเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรนะก็ไม่ขูดแค่แบบนัดไปเช็คอัพอะไรอย่างนี้ทุกวันนี้พี่บวงแปรงฟันวันละครั้งผมเดาถูกไหมหรือวันละ2 ครั้งวันละ2 ครั้งเช้าเย็นแล้วก็ต้องใช้ไหมขัดฟันด้วยถ้าไม่ใช้ไหมขัดฟันนี่มันก็รู้สึกเลยว่ามันแปรงฟันไม่สะอาดอ่ะจริงอันนี้จริงมากเราต้องใช้ไหมขัดฟันคือผมเนี่ยกำลังจะวางแผนว่าพอได้หยุดบุหรี่แล้วตั้งใจว่าบินกลับไปไทยวันนี้อยากจะแบบว่า big cleaning พี่บวงคือทำความสะอาดชุดใหญ่ไฟกระพริบไม่ใช่แค่ขูดหินปูนธรรมดานะแต่ว่ามันจะมีใช้เขาเรียกว่าเป็น air flow ผมก็ไปนั่งคุยคือผมเข้าไปในกลุ่มบิ๊กบวกแล้วผมก็ถามไงเฮ้ยเดี๋ยวนี้แม่งมีทันตแพทย์ดูแลบิ๊กบวกดูช่องบิ๊กบวกหรือเปล่าอะไรเงี้ยสรุปว่ามีทันตแพทย์ดูเราเยอะแล้วพี่บวกไอ้เชี่ยก็นั่งแบบว่าทำฟันแล้วก็เพลินๆคุณหมอเขาว่ามาให้ข้อมูลหลังไมค์มากมายแล้วผมอยากจะเอาเซตข้อมูลตรงเนี้ยมาแชร์คนทั้งบ้านมากเพราะว่าผมมันเป็นเซตความรู้ที่มันมีแต่ทันตามันรู้ไอ้เชี่ยอย่างแรกคือผมเนี่ยตั้งใจว่าอยากจะไม่ใช่แค่ขูดหินปูนแต่ว่าทำ air flow ด้วยก็คือเป็นเหมือนใช้ลมเป่าแล้วมันจะมีเหมือนละอองน้ำหรือว่าเป็นละอองเคมีได้ไม่รู้ว่าที่มันจะมาขจัดคราบบนผิวฟันด้านในด้วยคือเป็นแบบ deep clean พี่บวงแล้ว
ถ้าอยากจะให้มันกระจ่างใสเนี่ยมันก็จะมี2แบบเท่าที่ผมเริ่มเข้าใจนะผมไม่เคยศึกษามาก่อนเพราะว่าผมอยู่ไต้หวันมาก็เข้าปีที่6แล้วไต้หวันเนี่ยแม้มันจะมีสวัสดิการในส่วนของฟันนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของดูแลแบบว่าสุขภาพฟันเฉยๆไอ้เรื่องความสวยงามความสะอาดเนี่ยพาร์ทนี้มึงต้องจ่ายเองแล้วมันแพงมากผมก็เลยคิดว่ากลับไปทำที่ไทยดีกว่าแล้วหลังจากที่สอบถามมาเยอะเนี่ยนอกจากความสะอาดแล้วความแบบว่ากระจ่างใสความสวยงามเนี่ยมันมี2แบบก็คืออันนึงคือฟอกฟันกับอีกอันนึงก็คือทำวีเนียร์ก็คือเหมือนกับว่าเคลือบกระเบื้องประมาณนี้ซึ่งไอ้วีเนียร์เนี่ยราคาสูงดาราทำกันเยอะผมไม่ได้มีความต้องการที่จะลงทุนกับฟันขนาดนั้นผมต้องการให้มันสะอาดสะอ้านก็พอก็เลยมาคุยเป็นชุดข้อมูลของการฟอกฟันซึ่งมันก็มีหลากหลายราคาจากที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยสอบถามกับทันตแพทย์มากมายเนี่ยมีชุดข้อมูลที่น่าสนใจ4อันที่ผมมาแชร์ทางบ้านซึ่งหลายคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแต่ว่าเผื่อบางคนไม่รู้อันแรกคือไหมขัดฟันไหมขัดฟันเนี่ยสำคัญพอๆกับแปรงฟันเลยเชื่อผมว่านะแปรงฟันเนี่ยอย่างน้อย2 ครั้งต่อวันใช่ไหมแต่บางคนเนี่ยมันแปรงครั้งเดียวนะซึ่งผมจะบอกเลยว่าไอ้คนที่แปรงครั้งเดียวกันส่วนมากเนี่ยคุณแปรงครั้งเดียวก่อนนอนสำคัญกว่าคุณแปรงครั้งเดียวตอนที่เพิ่งตื่นนอนนะเพราะว่าช่วงที่เรานอนมันเป็นช่วงหมักหมมมากที่สุดถ้าเกิดว่ามึงไม่อยากให้ฟันมึงแบบว่าเกิดแมงเกิดแบคทีเรียมากๆเนี่ยแล้วมึงเลือกแปรงครั้งเดียวยังไงก็ต้องให้เป็นก่อนลงไปนอนอันนี้สำคัญมากแล้วเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ไหมขัดฟันนะพี่บวงผมใช้แบบที่ซื้อมาเป็นเส้นๆมาเป็นหลายๆเมตรอะมันดึงคลืดแล้วก็ขัดอย่างเงี้ยผมใช้ไอแบบไหมขัดฟันเนี่ยมันนานมากแล้วนะจนกระทั่งได้มาไต้หวันเนี่ยก็ได้มาเปลี่ยนพฤติกรรมตรงนี้เพราะว่ามันไม่เป็นที่นิยมที่ไต้หวันเขาจะนิยมใช้เป็นแบบนี้โอ้ไอแบบนั้นผมใช้ไม่ได้เลยเคยพยายามลองใช้แล้วมันแบบมันเหมือนมันไม่ถนัดอ่ะนี่คือมันเป็นอย่างนี้พี่บวงมันมีหลายยี่ห้อที่มันผลิตไอ้แบบนี้ออกมาแล้วถ้าเกิดว่ามึงซื้อยี่ห้อไม่ถูกต้องเนี่ยมันจะเจ็บมากแล้วมันจะเข้าไปไม่ได้ใช่ไม่ถูกมือมึงต้องซื้อให้ถูกยี่ห้อถ้ามึงซื้อถูกยี่ห้อนะแม่งลื่นปื๊ดเลยพี่บวงผมอ่ะใช้ยี่ห้ออื่นไม่ได้เลยนะทุกวันนี้อันนี้ผมไม่ได้แบบว่าสปอนเซอร์เลยนะคือมันเป็นยี่ห้อที่ผมใช้แล้วมันดีที่สุดเท่าที่ผมซื้อมาหลายๆแบรนด์แล้วมาลองหลังจากที่ผมมีไอเนี้ยผมก็เลิกใช้ไหมขัดฟันแบบดึงมาเป็นเส้นเลยคือใช้ 3M ของไต้หวันผมอยากจะแนะนำให้ไปลองดูอันเดียวเนี่ยผมใช้จนกว่าแม่งจะหักอ่ะพี่บวงไอ้เชี่ยผมเป็นคนประหยัดมากผมไม่ได้แบบว่าใช้ครั้งเดียวทิ้งนะผมใช้แล้วผมก็แบบเช็ดวางไว้จนกว่าพลาสติกอ่ะมันจะทนไม่ไหวอันเนี้ยผมอยากจะแนะนำให้หลายคนเริ่มใช้เป็นวินัยส่วนตัวเลยแล้วมันจะดีกับสุขภาพช่องปากช่องฟันของคุณไปอีกอย่างยาวนานแล้วพอได้มาเปลี่ยนเป็นอันนี้นะชีวิตแม่งง่ายขึ้น 300% พี่บวงไอ้เหี้ยแล้วจากที่อันนั้นน่ะคือบางทีบางมุมแม่งยากนิ้วมึงเลอะสกปรกไปหมดแต่ถ้าเกิดว่ามึงเจออันที่เขาทำคุณภาพดีคือเหมือนกับว่าไหมมันเส้นเล็กแล้วมันลื่นอ่ะพี่บวงเพลินมากเลยเชื่อเนี้ยกูบอกเลยเดี๋ยวกูจะเอาเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวกูกลับไปกูซื้อ 3M มาให้ซองนึงเดี๋ยวกูจะดูว่าพี่บวงจะ react เป็นยังไงว่ามันจะดีไม่ดีลองเดี๋ยวซื้อไปฝากเพราะว่าอย่างที่พี่บิ๊กบอกคือกูเคยใช้อันนึงแล้วเส้นแม่งหนาเส้นมันหนาแล้วมันแบบแม่งแงะไม่เข้าแม่งเจ็บนู่นนี่นั่นกูก็เลยใช้แบบดึงเอาปกติพ่อกูก็บอกเหมือนกันตอนแรกที่กูแนะนำว่าเคยลองแล้วแม่งแซะแล้วแม่งไม่เข้าแล้วกลายไปว่าพอแม่งเข้าไปแม่งไม่ดันเหงือกกูก็เลยเปลี่ยนแบรนด์ให้พอเปลี่ยนแบรนด์ให้ก็คือแก้ปัญหาก็คือมันเป็นคุณภาพของไอเชี่ยตัวหมายการฟันแค่นั้นเองกูไม่รู้ว่าแบรนด์อื่นดีไม่ดีอะแต่ว่า 3M ที่กูใช้ของไต้หวันน่ะดีแค่นั้นแล้วก็ว่าเรื่องใช้ซ้ำนี่มันควรใช้เหรอไม่ควรใช้จะมีปัญหาเรื่องแบบว่ามันหมักหมมมันสร้างแบคทีเรียอะไรอย่างงี้ป่ะก็นิดหน่อยอะแต่ว่าก็กูชอบอะกูแบบว่าเป็นคนขี้งกอะพี่บวกใช่ก็แบบว่าใช้ไปอย่างงี้ไปเรื่อยอย่างน้อยก็คือแคะเศษออกมาก่อนอะแล้วก็ไปแปรงฟันไปบ้วนปากอีกทีนึงอันนี้ข้อหนึ่งที่แพทย์หลายคนแนะนำมาคือทันตแพทย์แนะนำมาสร้างนิสัยใช้ไหมขัดฟันถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากใช้แบบนี้คุณก็ไปใช้แบบพี่บวงก็ได้แบบดึงก็แค่ก็ได้อย่างน้อยต้องมี2คือนิสัยของการเมื่อคุณทานอาหารหรือว่าทานกาแฟโค้กหรือว่าอะไรพวกเนี้ยที่มันเป็นเครื่องดื่มมีสีอ่ะหัดบ้วนปากหลังจากรับประทานหรือดื่มบางคนนี่นะอย่างผมเนี่ยไอ้โค้กน้ำดำเงี้ยพี่บวงมึงกินเนี่ยถ้ามึงกินแบบพวกเดียวอ่ะมันก็
ยังดีกว่ามึงเป็นคนที่มีนิสัยกินแบบจิบนะคือมึงค่อยๆให้น้ำมันเข้าไปหล่อเรื่อยๆเป็นระยะเว บา ลาง คนกิน นาน แล้วอม บางคนกินแล้วอมหรือบางคนแบบค่อยๆจิบอย่างเงี้ยคือรายละเอียดพวกเนี้ยมันมีเฉพาะคนที่เขาทำงานได้เยอะเขาถึงจะเห็นเขาถึงจะแบบว่าสังเกตได้ว่ามันมีผลต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับฟันมึงในระยะยาวขนาดไหนเขาก็บอกว่าถ้าคุณแปรงสูบบุหรี่ดื่มชาดื่มกาแฟเนี่ยมีนิสัยในการล้างปากกวกปากบ้วนน้ำเปล่า มันก็จะดีขึ้น เพราะว่าจะให้มึงพกแปรงสีฟันแล้วแบบว่าแปรงฟันทุกครั้งเนี่ย บางคนมันทำได้ แต่กูบอกเลยว่าส่วนใหญ่อะมันก็ขี้เกียจไอ้เชี่ยใครมันจะมานั่งแบบแปรงฟันทุกครั้งที่ดื่มแต่อย่างน้อยๆ ถ้ามึงบ้วนปากได้หรือว่ามึงเอาลิ้นดุนๆอ่ะคือสมมติว่าพี่บวงดื่มกาแฟใช่ไหมแล้วพี่บวงหรือกินโกโก้ก็ได้พอพี่บวงกินหมดปุ๊บเนี่ยพี่บวงตามน้ำเปล่านิดนึงแล้วพี่บวงเอาลิ้นไปดุนๆหลังฟันอ่ะเอ้าระยะยาวมันช่วยได้นะอย่างน้อยมันไม่ให้คราบมันไปเกาะไงอันเนี้ย ก็เป็นเทคนิคเล็กๆที่เขาแนะนำมา แต่ถ้าให้ดีที่สุดแน่นอนว่ามันต้องเป็นแปรงฟันอยู่แล้ว อันนี้ผมไม่เถียง นี่แบบขี้เกียจ2 3มันมียาสีฟันที่มันเป็นเขียนว่า active oxygen whitening ผมไม่รู้ว่า อันนั้นคืออะไร ก็คือเป็นยาสีฟันแบบใหม่ที่มันมีไอตัวออกซิเจนอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่ช่วยเรื่องฟันขาว สมัยก่อนอะตอนที่มันเพิ่งมาเนี่ยบางคนก็นึกว่าไอชี่นี่แม่งแบบการตลาดแปลว่าเชี่ยอะไรแปรงสีฟันยาสีฟันอะไรมึงมาแปรงฟันแล้วมันจะช่วยมึงฟันขาวกูถามคำถามนี้กับทันตแพทย์บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเวิร์กจริงนะมันใช้งานได้จริงก็ไปหายี่ห้อที่คุณถูกใจอะรสชาติมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะแต่ว่าทันตแพทย์อะใช้ active oxygen whitening ยาสีฟันอันนี้กันเยอะส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าคุณแบบว่าพิถีพิถันหน่อยคุณก็ใช้แปรงไฟฟ้าแบบทันตแพทย์เขาแนะนำว่าไปหาซื้อแปรงไฟฟ้าเพราะว่ามันแบบการเข้าถึงซอกเยอะกว่าการสั่นสะเทือนของแปรงไฟฟ้าเนี่ยมันช่วยขจัดคราบได้ดีกว่าแต่ว่าถ้ามึงไม่อยากจะลงทุนเนี่ยแปรงฟันธรรมดาก็ได้ไอเชี่ยแล้วก็ไปซื้อไอตัว active oxygen มาอันนี้เขาก็แนะนำอันที่3อันที่4คือในส่วนของการฟอกฟันคือหลังจากที่ผมสอบถามมาเยอะแยะมากมายเนี่ยผมขออนุญาตไม่พูดถึงชื่อแบรนด์แล้วกันเพราะเดี๋ยวจะไปกระทบสินค้าเขาแต่ว่าพอคุณเข้าไปเป็นคนแบบใหม่แบบผมอะไปเริ่มดูว่าไอ้ฟอกฟันเนี่ยมันมีรูปแบบไหนบ้างมันก็มีหลากหลายยี่ห้อแล้วราคานะพี่บวงมันต่างกันเป็นเท่าเลยนะแบบว่ามึงฟอกฟันแบรนด์นี้เนี่ย4-5 พันมึงฟอกฟันแบรนด์นี้10,000 กว่าอะไรเงี้ยแล้วผมถามทันตแพทย์ว่ามันต่างกันไหมทันตแพทย์ที่ทักมาคุยกับผมก็คือบอกว่าคือมันเป็นแบรนด์แต่ว่าคุณภาพที่ฟอกมาไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ไอ้เชี่ยก็คือน้ำยาอาจจะมาจากโรงงานเดียวกันอะแล้วอาจจะมันคนละโรงงานเลยพี่หวงเพราะว่าบางคนเขาก็เป็นน้ำยาแบรนด์ต้นตำรับอาจจะแบบกัดฟันแรงหน่อยแต่ว่าจากที่เขาใช้กันหลายคนอ่ะทันตแพทย์เขาก็ใช้เนี่ยฟอกฟันอ่ะเขาก็บอกว่าจริงๆฟอกฟันอ่ะไม่ต้องใช้ตัวแพงก็ได้พี่อะไรเงี้ยตัวธรรมดามันก็ฟอกได้ฟอกสักครั้งหนึ่งอ่ะเหมือนกับรีเซ็ตเพราะว่าฟันผมคือผมเป็นคนโครงสร้างฟันค่อนข้างดีเพียงแต่ว่าที่ผ่านมามันผ่านการสนูปด็อกไปเยอะมากมันก็ฟอกสักครั้งหนึ่งก็แบบสะอาดสะอ้านไงอันเนี้ยก็เป็น4ข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่ผมสอบถามกับทางทันตแพทย์แล้วอยากจะมาแชร์คนทางบ้านนะเผื่อไปใช้รักษาฟันตัวเองคือตะกี้พี่บิ๊กพูดถึงเรื่องของยาสีฟันผมขอพูดถึงยาสีฟันนิดนึงตัวผมเองจริงๆผมไม่ค่อยเป็นคนหาข้อมูลอะไรพวกนี้นะแต่ว่าไอ้ปู่มันชอบหาข้อมูลอะไรพวกนี้ ปู่คือน้องชายผมนะเขาชื่อเล่นชื่อปู่คือแม่งก็จะชอบแบบว่าไปหาข้อมูลว่าถ้าสมมุติจะเลือกซื้อผงซักฟอกต้องเลือกยี่ห้อไหนแล้วทำไมถึงต้องเลือกยี่ห้อนี้ปู่มันจะชอบหาข้อมูลแนวนี้เว้ยซึ่งมันเคยพูดถึงยาสีฟันกับกูเหมือนกันมาบอกว่าถ้าจะเลือกซื้อยาสีฟันเนี่ยมันมีอยู่2อย่างที่ต้องดูอย่างแรกคือใส่น้ำตาลหรือเปล่าคือบางยี่ห้อเนี่ยใส่น้ำตาลเพื่อให้รสของยาสีฟันเนี่ยมันทำให้คนมันชอบมันเลยติดแต่ว่ามึงนึกออกป่ะคือยาสีฟันน่ะหน้าที่คือมึงรักษาความสะอาดของช่องปากแต่ถ้ามันใส่น้ำตาลเข้าไปน้ำตาลมันเป็นตัวสร้างแบคทีเรียมันกลายเป็นว่ามันย้องแย้งกันกับเรื่องของการรักษาความสะอาดกับการสร้างแบคทีเรียใช่อันนี้คืออย่างแรกอย่างที่2เนี่ยกูจำไม่ได้แล้วว่าแม่งเป็นสารตัวไหนแต่ว่าสารตัวเนี้ยยิ่งมีเยอะยิ่งดีแล้วคือปู่มันก็ลิสต์มาเลยเว้ยว่ายี่ห้อในตลาดเนี่ยมีสารตัวนี้เท่าไหร่
ปริมาณแบบ1,000 1,200 1,300 1,400อะไรอย่างเงี้ย อืม อันเนี้ยเสียดายตรงที่กูจำไม่ได้ว่าไอสารตัวนี้มันชื่อสารว่าอะไร แต่ว่าทันตแพทย์น่าจะบอกได้ ถ้า ไม่รู้ว่ามันคือฟลูออไรด์หรือเปล่าแต่ว่าน่าจะเป็นฟลูออไรด์ อ๋อ เออ ก็ทันตแพทย์ อั มี น ค นี้ วาม ก็ รู้ เหมือน ก็พิมพ์ให้ความรู้เราใต้ไลฟ์ไม่ได้นะเผื่อคนดูย้อนแล้วก็หันลงไปดูข้างล่างก็ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาเป็นแบบเป็นประโยชน์แต่แก่ ใช่ มวลมนุษยชาติ มันจะเป็น2อย่างที่ก็ควรจะดูไอ1,500 ppm เนี่ยแหละผมจำคำนี้ได้เลย1,500 ppm อ่ะแต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไอ้ ฟลู ppm ออไรด์ฟลูออไรด์ ppm คือปริมาณ ppm คือ part per million อ่า ประมาณนั้น โอเค แล้วก็ตะกี้พี่บิ๊กก็พูดถึงเรื่องฟอกฟันใช่ไหม อืม ผมก็เคยมานั่งคิดนะว่าจะไปฟอกฟันดีไหม อืม แต่ว่าผมมาคิดอยู่อย่างหนึ่งว่า ผมรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเราฟอกฟันแล้วฟันแม่งขาวจั๊วอะมันจะดูแบบไม่เป็นธรรมชาติอะพี่บิ๊ก คือไอ้ที่ขาวจั๊วคือทำวีเนียร์ทำไอ้เชี่ยเคลือบกระเบื้อง อันนั้นคือขาวจั๊วแบบว่าโอ้โหมึงเป็นดาราแบบว่าไฮเอ็นมันต้องการดูแพงงั้นน่ะแต่ว่าฟอกฟันเนี่ย มันแค่ปรับโทนจากแบบว่าเหลืองจนขึ้นมาดูธรรมชาติเล็กน้อยมันทำได้แค่นั้นพี่บวงมันไม่มีทางขาวจั๊วมันจะธรรมชาติกว่า ผมนึกว่าการฟอกนี่คือมึงก็กัดได้จนถึงแบบว่าขาวแบบสีขาวแบบจั๊ว มันกัดได้ ถ้าเกิดว่ามึงจะกัดหลายๆรอบกัดซ้ำๆใช้น้ำยาแรงๆมันทำได้ แต่ถ้าเกิดว่ามึงไปทำแค่ครั้งเดียวอ่ะมันได้แค่แบบว่าลดโทนเหลือง ซึ่งผมต้องการแบบนั้น ผมไม่ได้ต้องการแบบที่มันขาวโจ๊ะแล้วมันดูไม่ธรรมชาติ ผมแค่อยากจะให้มันดูสะอาดขึ้น มันไม่ดูแบบ Snoop Dogg D.O.W.G มากไปขนาดนั้น เพราะว่าผมแบบจัดมาหนักอันนี้คือที่ผมตั้งใจว่ากลับไปแล้วจะไปดูแลตัวเองสักเล็กน้อยนะขอบคุณทุกท่านมากเลยทันตแพทย์ที่พิมพ์มาให้ข้อมูลกันหลังไมค์นะเป็นบุญกับผมมากเนี่ยผมเอาบุญมาแจกไอ้เชี่ย แล้วอีกเรื่องหนึ่งนี่มีคนถามที่ว่าฝรั่งเนี่ยจำได้ไหมตอนที่ไปต่างประเทศกันไป Work and Travel อ่ะฝรั่งเขาบอกว่าทำไมแปรงฟันต้องบ้วนน้ำด้วยเวลาเขาแปรงเขาไม่บ้วนน้ำพี่บิ๊กจำได้ไหมคุ้นเหมือนคุ้นเจเรมี่อ่ะกูจำได้ว่าตอนไปอเมริกาเนี่ยมีฝรั่งคนนึงเขาบอกว่าทำไมคุณแปรงฟันแล้วคุณบ้วนน้ำกูก็เลยลองแปรงแบบไม่บ้วนน้ำคือก่อนแปรงก็ไม่ได้อมน้ำนะก่อนแปรงก็คือบีบยาสีฟันใส่ปุ๊บแล้วก็แปรงเสร็จก็แค่คายยาสีฟันทิ้งแปรงแห้งแล้วก็แบบนอนแบบนั้นพี่บิ๊กเคยทำไหมผมเคยทำแต่ผมไม่ชอบเลยพี่บวงผมรู้สึกว่าผมไม่อยากให้มันมีสารเคมีอะไรตรงนี้มันเข้าไปในคอหรือต้องกินเข้าไปด้วยผมก็คิดว่าขจัดคราบออกไปถ้าส่วนใหญ่ก็เพียงพอแล้วสำหรับผมแต่ผมไม่รู้ว่าแบบนี้ดีหรือเปล่านี่ต้องให้ทันตแพทย์มาตอบผมก็ไม่รู้ว่าไม่มีความรู้คือสุดท้ายผมก็ไม่รู้ไงว่าไอข้อมูลชุดเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่มันจริงหรือเปล่ากับการที่ทำแบบนั้นมันดีกว่าในเรื่องของการรักษาความสะอาดของช่องปากหรือเปล่าแต่ผมจำได้ว่าช่วงแรกๆที่ผมทำผมก็ไม่ชอบนะเพราะว่าเราคนไทยเราก็ชินกับการบ้วนยาสีฟันออกตลอดใช่ปะให้แบบว่ามันรู้สึกว่าข้างในมันไม่เหลืออะไรแต่ผมจำได้ว่าผมทำไปประมาณอาทิตย์นึงแล้วมันก็รู้สึกเฉยๆแหละก็คือทำได้ต่อแล้วผมก็เลยทำไป3 เดือนตอนที่อยู่ที่อเมริกาแต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างกับก่อนหน้ายังไงนะต่างกับการแปรงแบบบ้วนยังไงแล้วก็กลับมาเป็นแบบบ้วนใช่ไหมตอนนี้ก็คือก็ล้างไม่ได้แบบว่าใช้แบบนั้นมาจนถึงวันนี้ก็กลับมาเป็นแบบบ้วนปกติแต่บางทีกูจะแบบว่าไม่ได้บ้วนออกหมดเหมือนแค่กลัวนิดเดียวแล้วก็คายออกให้ข้างในมันยังเหลือแบบยาสีฟันติดฟันอยู่นิดนึงเอาว่าประมาณนั้นสำหรับผมเนี่ยขัดฟันก่อนแล้วก็แปรงฟันให้ดีแปรงข้างในข้างนอกแล้วก็อีกอันนึงหลายคนก็อาจจะไม่เป็นก็คือแปรงลิ้นหรือซื้อที่ขูดลิ้นมานะอันนี้ก็ช่วยเรื่องลดกลิ่นปากได้ค่อนข้างเยอะบางคนยังไม่มีนิสัยนี้เลยผมก็ค่อนข้างแปลกใจเรื่องของโคนลิ้นอะไรพวกเนี้ยมันเก็บสะสมแบคทีเรียเยอะมากต้องมีที่แปรงลิ้นด้วยใช้ที่แปรงลิ้นผมมีที่ขูดลิ้นเลยผมจะมีอันแบบว่าติดตัวเลยที่ผมใช้ประจำก็บางอันมันก็จะแบบไม่ถูกมือใช้แล้วมันก็ไม่ค่อยเข้าก็ต้องหาอันที่มันใช้ได้เนี่ย3 อันเนี้ยผมว่ามันบางคนที่มีนิสัยแค่แปรงฟันอย่างเดียวนะแล้วพอมึงมาเจออย่างเงี้ยมันอาจจะดูเยอะไปแต่สำหรับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่มึงต้องค่อยๆเอาเข้าตัวเองมันไม่ได้เยอะไปหรอกแต่ว่ามันไม่สามารถมีอะไรมาทดแทนได้จากการที่มึงจะต้องใช้ไหมขัดฟันจากการที่มึงจะต้องแปรงฟันครบทุกด้านแล้วก็ใช้ไอ้ที่แปรงลิ้นหรือที่ขูดลิ้นเนี่ยมันต้องมีผมว่าควรจะแล้วพี่บิ๊กจะไปเข้าคลินิกไหนคลินิกเย็ดตูดปะมีเหรอคลินิกเชี่ยชื่อเย็ดตูดไม่มีพี่บวงไอ้เชี่ย
เอ้าช่วงนี้กำลังมาแรงเลยนะ ที่ซาอินเข้าไปโปรโมทอ่ะ Yes Tooth ไม่ใช่ คลินิกทำฟันชื่อ S Tooth เหรอ Yes Tooth กับ Yes ตูดไม่เหมือนกันนะพี่บวง เอ้านึกว่ายาตูด เอาพี่บวงอ่านต้องมีแบบ Yes ต้องมีตัวสอนนิดนึงไม่ใช่ Yes Yes แบบ Tooth เหรอ ผมไม่ได้ไป Yes Tooth นะ เพราะว่าที่มีคนติดต่อคุยกันนี่ไม่ได้คุยกับทาง Yes Tooth เขาไม่ได้ติดต่อมาพี่บวงก็เลยเดี๋ยวไปเจ้าอื่นแท อ๋ น อ อืม เออ ไม่ได้ทำคอนเทนต์เน้นไปทำความสะอาดทำความสะอาดฟันทำความสะอาดปาก อืม นี่ก็เอามาฝากเป็นถ้าเกิดว่าทันตแพทย์ดูแล้วบิ๊กบวงพูดประเด็นตรงไหนผิดไปให้ข้อมูลอะไรผิดเนี่ย รบกวนแก้ให้เราด้านล่างเลยนะครับ ผมก็ไม่อยากจะมอบสิ่งที่ผิดไป อันนี้เท่าที่ผมคุยกับหลายๆท่านแล้วอยากจะเอามาแชร์เล็กน้อย ครับ แล้วพี่บวงไปดูภาพยนตร์มาอาทิตย์เนี้ยแชร์หน่อยดิแบ็กรูมเป็นไงวะ คนก็ถามมาทั้งอาทิตย์เลยว่าแบ็กรูมเป็นยังไงบ้าง ไอ้เชี่ยคือ กูดูหนังแนวเนี้ย ปีนี้เรื่องที่ 2 แล้ว เพราะว่าปีแรกก็เรื่องแรกก็ดู Iron Lung ใช่เปล่า อ๋อ มันเป็นแนวแบบ คือใช้คำว่าอะไรดีวะ มันเป็นเหมือนหนังแนวสยองขวัญ แต่ว่าไม่ได้เน้นแบบความน่ากลัว แต่เน้นบรรยากาศอะมันไม่ได้เน้นตุ้งแช่หรือตัวปีศาจแต่มันเน้นบรรยากาศ แล้วก็เน้นเรื่องของการเล่าเรื่องราวว่าในจักรวาลนั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็กูชอบมาก คืออันนี้ส่วนตัวนะ กูชอบมากเลย กูรู้สึกว่าผู้กำกับคนเนี้ยแม่ง คือก่อนไปดูเนี่ย มันก็ไปดูรีวิว ไม่ได้ดูรีวิวหนัง แต่ดูรีวิวผู้กำกับ คือรีวิวผู้กำกับประมาณว่าไอ้ผู้กำกับคนนี้เป็นคนที่แบบว่าอายุยังน้อย20ต้นๆเอง แล้วก็เป็นอารมณ์แบบว่า100 ปีจะมีคนแบบนี้สักคนหนึ่งเป็นแบบ prodigy อะไรเงี้ย เฮ้ย แล้วกูก็แบบไอ้เชี่ยมันจะขนาดนั้นเลยเหรอวะ แล้วมาขนาดนั้น แต่ ไหม ว่าพอเข้าไปดูอ่ะเฮ้ยมันรู้สึกว่าแบบไอ้เชี่ยจริงว่ะ โอ้ คือหนังแบบเนี้ยไม่ได้ดูมานานมากแล้ว อันนี้สำหรับส่วนตัวกูนะ คือกูรู้สึกว่าหนังในปัจจุบันน่ะ แม่งพยายามเหมือนเคี้ยวแล้วก็ป้อนให้มึงอ่ะ เพื่อให้มึงอ่ะเข้าใจเรื่องราวของหนังได้แบบละเอียด แต่ว่าหนังเรื่องเนี้ยมันไม่มีการเคี้ยวให้มึงเลยเว้ย มันเหมือนว่าแบบแม่งมาวางเอาไว้อะแล้วแบบมึงอยากแดกมึงก็แดก มึงไม่อยากแดกก็ช่างแม่ง คือวิธีการเล่าเรื่องราวมันอ่ะมันค่อนข้างเหนือชั้นมาก แล้วในฐานะคนดูอ่ะ มันก็คือถ้าสมมุติว่าสมองมึงแม่งไม่คิดตามอ่ะ มันก็คือเหมือนว่ามันมาวางแล้วมึงไม่เลือกที่จะไม่แดก มันก็เรื่องของมึงก็อาจจะดูไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามึงมานั่งคิดตามอ่ะกูว่าผู้กำกับมันมีวิธีเล่าเรื่องให้มัน make sense เพราะว่าจริงๆไอการทำแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้ทำได้ง่ายนะคือถ้าเป็นผู้กำกับที่คิดว่าเฮ้ยกูจะไม่เล่าเรื่องราวแบบตรงๆให้คนดูฟังผ่านบทพูด แต่กูจะถ่ายทอดเรื่องราวผ่านซีเควนซ์ของแต่ละฉาก หรืออะไรที่มันเป็นสัญลักษณ์ในฉากแต่มันทำได้ไม่ดีอ่ะมันจะกลายเป็นว่าคนดูมันก็จะไม่เข้าใจเลยว่าแบบไอ้เชี่ยมึงต้องการจะสื่ออะไรวะแต่ว่าผู้กำกับคนเนี้ยมันมีวิธีการสื่อสารข้อมูลที่มันอยากจะสื่อผ่านซีเควนซ์ของอาจจะเป็นรูปภาพหรือเป็นซีเควนซ์ของเป็นลำดับของภาพเคลื่อนไหวหรือว่าใช้สัญลักษณ์ต่างๆที่มึงดูแล้วมึงแบบมึงพยายามจะเข้าใจแล้วก็เข้าใจได้ในหนังทันทีว่ามันต้องการจะสื่ออะไรแล้วกูก็ชอบตรงที่มันสร้างบรรยากาศที่อึดอัดคือกูอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบผีตุ้งแช่มากกูไม่ชอบการที่แบบว่าอยู่ๆมึงโผล่มาแล้วก็แบบแฮ่แล้วก็มีเสียงดังๆเพื่อให้มึงตกใจอ่ะกูรู้สึกว่ามันเป็นความกลัวที่มันดูมันราคาถูกอ่ะกูจะชอบอะไรที่มันเป็นบรรยากาศที่มันอึดอัดที่ดูแล้วแบบตอนแรกๆมึงนั่งดูอยู่เงี้ยแล้วมึงรู้สึกแบบมันต้องหดตัวมันรู้สึกมันอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยกูจะชอบหนังแนวนี้มากแล้วเรื่องนี้แม่งทำได้ดีมากแล้วตอนสุดท้ายอ่ะที่แบบว่ามันเป็นช่วงพีคของหนังอ่ะไอ้เชี่ยมันดูแล้วแบบเชี่ยมันอึดอัดมากอ่ะมันแบบกูรู้สึกว่าแม่งทำดีมากเลยคนที่ไปดูด้วยรีวิวเหมือนเราไหมหรือว่าแตกต่างหลากหลายรีวิวหลังจากที่ดูเพราะไปดูหลายคนนี่ใช่ไปดูกันหลายคนแล้วก็หลากหลายเจนด้วยก็คือกูอายุเยอะสุดใช่ไหมแล้วก็เรียงลำดับไปมีกิฟต์มีไนท์มีแทนแล้วก็มีน้องชื่อน้องมีนเขาก็น่าจะแบบ20ต้นๆน้องมีนก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่
น้องไม่ชอบ อะไรแบบนี้ หรือว่าถ้าแบบไม่อินกับหนังแนวนี้มันก็จะไม่ชอบ อ๋อ กูไม่ชัวร์แต่รู้สึกว่าไนท์ก็บอกว่าไนท์ก็รู้สึกชอบอะไรอย่างงี้มั้ง อืม รีวิวฉีกๆนะ ไม่ได้แบบว่าเป็นเอกฉันท์ ใช่ แล้วพี่บ่วงเคยเล่นเกม Backroom มาก่อนไหมอะมันมาเอามาจากเกมเนี่ยสำหรับคนที่เขาไม่ได้เล่นเก ไม่ ม เค เนี่ย ย จำเป็นจะต้องเล่นเกมก่อนไหมแนะนำยังไงว่า เฮ้ย ไม่ต้องเล่นเกมก็ได้ไปดูอย่างเดียวก็เข้าใจหรือว่าเล่นเกมมาดีกว่ามันแนะนำไง? คือจริงๆอะมันไม่ใช่มาจากเกม มันมาจาก เขาเรียกว่า อินเทอร์เน็ต Law อะพี่บิ๊ก หือ? พี่บิ๊กรู้จัก SCP ไหม? ยังไงไม่รู้จักเล่าเผื่อคนทั้งบ้านด้วย คือ SCP เนี่ย กูก็ไม่รู้จะอธิบายได้ละเอียดหรือเข้าใจหรือเปล่านะ แต่ SCP มันเป็นเหมือนเรื่องเล่าที่คนมันแต่งขึ้นในอินเทอร์เน็ตอะ อ๋อ เหมือนที่ชื่อฝามั ต้มที่กูเล่นกับลุงจี เออ ๆ ๆ มันประมาณนั้น คือถ้าจะให้เปรียบเทียบหรือว่าพูดให้คนยุคก่อนๆเห็นภาพ มันเหมือนกับเรื่องราวที่ชาวบ้านเล่าต่อๆกันมา แต่ว่าอันเนี้ยเป็นในยุคไฮเทค ก็คือเล่ากันบนอินเทอร์เน็ต คือเมื่อก่อนอาจจะมีแบบเรื่องของ ถ้าเป็นเมืองไทยก็คือผีกระสือ เอผีกระอ ๆ ๆ หัง ผีปอบ คือเป็นตำนานพื้นบ้าน เออ ๆ แต่ว่า SCP เนี่ยเป็นเหมือนแบบสิ่งที่มันเป็นยุคไฮเทค มันอยู่ในเน็ต คือมันก็จะมีเป็น เขาเรียกว่า Entity หรือว่าสิ่งหนึ่งที่มันมีพลังเหนือธรรมชาติ เออ มึงอาจจะเป็นสัตว์ อาจจะเป็นสถานที่ อาจจะเป็นอะไรสักอย่าง เข้าใจแล้ว นึกออกใช่ไหม? อืม ซึ่งพอมันเป็นอะไรก็ได้ที่มันมีอะไรที่มันเหนือธรรมชาติเนี่ย สถานที่มันก็รวมอยู่ในนั้นด้วย อา แล้วไอ้ Backroom เนี่ยมันก็เหมือนเป็น SCP ชนิดหนึ่ง ก็คือเป็นสถานที่ที่มันดูจะมีพลังเหนือธรรมชาติ อะไรแบบเนี้ย เป็นสิ่งที่มันผิดปกติ อเอา อ เรียกว่าเป็นตำนานพื้นบ้านที่เล่าขานกันในอินเทอร์เน็ต แต่มันเป็นเรื่องแต่งนะ มันไม่ใช่เรื่องจริง อืม แต่พอมันเป็นเรื่องแต่งปุ๊บ มันก็มีคนแบบ เฮ้ย สนใจในเรื่องพวกนี้ แล้วก็อาจจะมีคนมาแต่งเพิ่มเติม มันก็เลยเหมือนเป็นการสร้าง Lore ขึ้นมา อืม แล้วพอ Lore มันเยอะมากๆ เนี่ย ก็เลยมีคนหยิบมาทำเป็นสื่ออื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมหรือเป็นหนังอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยแหละ เข้าใจแล้ว อืม ก็ ประมาณนั้น ไม่รู้ว่าทางบ้านจะเห็นด้วยกับพี่บวกไหมนะ เอางี้ดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการแบบว่า bias ความคิดเห็นเนี่ย ใครที่ดู Backroom ไปแล้วเนี่ย ใครที่ชอบเนี่ยพิมพ์ 1 ใครที่ไม่ชอบพิมพ์ 2 ให้แบบว่าคนอื่นที่เผื่อจะไปตามดูจะได้เห็นว่า รีวิวจากคนทางบ้านที่ดูแล้วเนี่ย เห็นด้วยหรือเห็นต่างกับพี่บวกขนาดไหน แนะนำให้ไปดูนะ กด 1 ถ้าเกิดว่าเฉย ๆ กด 2 ไว้น้อง นี่ไงเห็นไหม? เฮ้ย โอ้โฮ 1 มาเยอะนะ ไอ้ สามแต่สี่ ก็มี 2 แซม ๆ มา ไอ้ 3-4 นี่ขอให้โดนตัดกระเจี๊ยวนะครับ 6-7 นี่โดนแน่นอน ไปทั้งพวงไข่ อืม เอากัน 1 เยอะนะ แต่ 2 ก็มี เรียกว่า 2 ก็มี แล้วก็มีพวกเด็กเปรตที่ไม่ได้ดูแต่เสือกอยากพิมพ์อะไรมั่วซั่วก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าไม่รู้เรื่องแล้วไอ้เหี้ยหลัง ๆ เป็น 6-7 หมดแล้ว พัง แต่ว่าอย่างที่บอกแหละ บางทีมันแบบเรื่องราวมันไม่ได้เฉลยชัดเจนว่าอะไรเป็นอะไร อืม มันเหมือนๆ ๆ มันให้คนดูมานั่งคิดตามอะ มันแค่แบบ มันเหมือนอารมณ์ว่ามึงเป็นเหมือนนักสืบอะ อืแล้วม ๆ มันก็ให้หลักฐานมึงมา แล้วให้มึงไปตัดสินเอาเองว่า เรื่องราวทั้งหมดอะมันประติดประต่อด้วยกันเป็นยังไง อืแค่นั้นน่ะ ม หนังมันจะเป็นประมาณนั้น แล้วมีเรื่องอื่นที่ไปดูอีกไหม? หรือว่าดูแค่ Backroom อาทิตย์นี้? อาทิตย์นี้ดูแค่ Backroom อาทิตย์นี้ไม่ ดู ไม่ได้ออกไปทำอะไรอีก อ๋อ แต่ว่ามีเมื่อคืนไปวันเกิดพี่เคมา เป็นไง? อืม ก็ คือกูอะเป็นคนที่ไม่กินแอลกอฮอล์เยอะอยู่แล้ว ตั้งแต่เหตุการณ์แบบวันสงกรานต์ที่กูอ้วกแตกอ้วกแตนอะ กูก็เลยไม่ได้อะไร แต่ว่าคนอื่นเขาก็ ชักจะเละ เละเลยเหรอ? คือพี่เคนี่มีอยู่ช็อตหนึ่ง ก็คือถือขวดเบียร์ เออ แล้วก็กระดก แล้วก็ พัว พัว ภายในขวดเดียว What ทำไมอะ? แล้วคือไอ้คที่ือ พูออกมานี่เป็นเบียร์หรือเป็นอ้วก? ก็ผสม ๆ กัน เชี่ย พี่เคนี่เขารุ่น อายุมากกว่าเราด้วยเหรอ? ผมไม่เคยเจอ 40 40 โอ้โฮ 40 เมื่อคืน คน 40 ทำแบบนี้นี่ร่างแกกา๊ยง มันฟื้นแก๊ง ยากนะ แก๊ง We Are Soul เก่าอะ แก๊งรับทราบอะ เขาก็จะอายุประมาณ 40 อืม แล้วพี่บวกไม่พั๊วไปกกับ็ เขาอะ? ไม่ ผมพอแล้ว คือผมแบบเข็ดแล้วอะ ตั้งแต่แบบเคยโดนไปรอบหนึ่งที่แบบมันแบล็กเอาต์ไป ก็เลยเข็ดกับแอลกอฮอล์แล้ว
แต่พี่บ่งกินหน้าแดงๆถ่ายรูปมา อ๋อก็ผมจะชอบกินเป็นแบบพวกเบียร์หวานๆน่ะแบบโฮกาเด้นโรเซ่อะ โอ้โห แล้วผมเป็นคนคออ่อนไง ผ มี ม ค กิน ลาส กระ อะ ป๋องเดียวก็หน้าแดงแล้ว เชี่ยโฮการ์เด้นโรเซ่นะพี่บวงควงระดา ชอบกิน ผมไม่ชอบกินของขมไง ผมไม่ค่อยเข้าใจแบบว่าคนที่กินเบียร์กินเหล้าเท่าไหร่อ่ะมันขมอ่ะมันไม่อร่อยสำหรับผมอ่ะ แต่ถ้าเป็นเบียร์หวานๆเป็นเหล้าหวานๆแบบเหล้าบ๊วยอย่างเงี้ยกินได้ก็กิน แบบนานๆกินทีไปเจอกับคนอื่นๆ ก็กินสังสรรค์เป็นบรรยากาศอ่ะ แล้วเวลาพี่บวง แต่ เมา ว่าสนุกมาก เวลาพี่บวงเมาเนี่ย เมาจากฤทธิ์แอลกอฮอล์เนี่ย มันส่งผลไงกับเซ็กพี่บวงเคยเทสระบบไหม โอ้ไม่ได้เลย คือ เคี้ยว มันจะแบบไม่เอนจอยเลย อ้าวจริงเหรอ ไม่ดีเหรอทำไมวะ ใช่สำหรับกูนะ กูไม่รู้เพราะอะไรกูรู้สึกว่ามันไม่มีสติเท่าไหร่อ่ะ มันไม่สามารถควบคุมร่างกายได้ แล้วกูเป็นคนคออ่อนด้วยอะกูเคยลองแบบ กินเหล้าแค่เป๊กเดียวอ่ะ อืม คือมันไม่ใช่ว่าจู่มันไม่แข็งนะ อ่า แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันไม่เสียวมันไม่เอนจอยเลยอ่ะ ไม่ดีนะ คือเหล้าไม่เวิร์กความรู้สึกของการ เหล้า เมา ไม่เวิร์กสำหรับผม แต่ว่าสำหรับผมอ่ะ ผมรีวิวดอกไม้สนุปด็อกคือถ้าเกิดว่ามึงเมาดอกไม้สนุปด็อกเนี่ยเซ็กมึงอะคูณแบบ300%นะพี่น้อง เอ้ยแต่ที่กูไม่เคยลองฮะ โอ้เสียวจัดเลยพี่บวงไอ้เชี่ย ใช่เหรอ โอ้โหบอกให้ แตกต่างขนาดนั้นเลยเหรอ มันแตกต่างพี่น้อง อืม ก็สำหรับผมว่าผมจะไปทางนั้นมากกว่าค่อนข้างแบบว่าพริ้วๆสบายๆ โอ้แต่ปกติผมก็เสียวอยู่แล้วว่าไม่ได้อะไรมากหรอก ก็ปกติก็เสียอยู่แล้วก็โอเค ไม่ต้องไปลองนะพ่อแม่พี่น้องคนทางบ้าน ผมไม่สนับสนุนนะ ผมแค่เอาประสบการณ์มาแชร์เฉย อุ้ยแต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็สนุกดี ได้เจอพี่ๆในวงการหลายๆคน เจอใครกันนอกจากพี่เคเพราะว่าผมส่วนตัวผมไม่ได้ตามยาโซผมก็จะไม่รู้จัก ก็จะมีพี่เคใช่ไหมมีพี่เจง มีพี่หลุยแลบอิทนาวอ่ะ อืม แล้วก็มีพี่อิสระใช่ปะมีพี่จอร์ดมีคนนั้นเขาชื่ออะไรนะ ที่เขาทำรายการคืนพุธมุดผ้าห่มอ่ะ ผมจำชื่อเขาไม่ได้ใส่แว่น ผมก็ไม่ได้ดู ช่องแชทอะรู้อยู่แล้ว นั่นแหละ ก็คือเจอหลายคน พี่ต้นกล้า แล้วก็มีพี่ต้นกล้าใช่พี่ต้นกล้า แล้วก็มีเดอะดวงพี่ดวง เดอะดวงกับเขาสนิทกับแก๊งนี้ ผมเป็นบิ๊กแฟนพี่งานพี่เถอะดวง ผมเคยสะสมงานพี่แกแบบเยอะมากตอนสมัยที่แกเอามาเขียนงานช่วงวิกพีคผมว่างานแกโคตรดีเลย แล้วไม่รู้แกหยุดเขียนแล้วพี่บวกมีคุยกับแกบ้างไหมเนี่ยอยากคุยกับพี่เดอะดวงส่วนตัวเหมือนกันนะ ไม่ค่อยได้คุยเลย ผมไม่ คือผมอะเอาจริงๆนะเมื่อวานอะเกือบไม่ได้ไป ผมเป็นคนที่พี่บิ๊กก็น่าจะรู้ ผมเป็นคนที่ผมไม่กล้าคุยกับใครที่ผมไม่รู้จัก แล้วผมอะรู้จักแล้วก็สนิทจริงๆอะกับแค่พี่เจง ซึ่งพี่เจงเนี่ย ผมเริ่มมาสนิทก็เพราะว่าพี่เจงเขาคุยถูกคอกับไนท์แล้วก็ไปเจอกันบ่อย ก็เลยเริ่มสนิทใช่ไหมแต่ว่าเวลาพี่เจงชวนไนท์ไปไหนอะไนท์ก็จะชวนผมไปด้วย มันก็จะเป็นเหมือนเป็นทอดๆกันไป แต่ว่าก็จะไม่ค่อยได้ไปเจอคนอื่น เพราะว่าก็จะไปงานพี่เจงไงแบบวันเกิดพี่เจงชวนไปนู่นไปนี่ก็จะไปเจอกัน แต่ว่าเมื่อวานอ่ะมันเป็นวันเกิดพี่เคแล้วตอนแรกอ่ะพี่เคเขาก็ไม่ได้ชวนกู ตอนก่อนเมา แต่ว่าพอเขาเมาเขาไปตั้งแต่2 ทุ่ม แล้วเขาก็เริ่มเมาตอนประมาณ3 ทุ่มแล้วเขาก็เลยแบบว่าโทรไปบอกไนท์แบบอย่าลืมชวนไอ้บ่วงด้วยนะไนท์ก็เลยโทรมาชวนกูตอนแบบ4 ทุ่มคือกูกำลังจะนอนแล้ว กูก็เลยแบบไปดิคือกูเป็นคนเกรงใจไงคือถ้าเขาไม่ชวนกูก็ไม่อยากไปแบบกลัวแบบว่าเขาจะมองว่าแบบเฮ้ยไม่ชวนแล้วมึงมาทำไมทั้งที่กูก็รู้อยู่แล้วว่าเมื่อวานอ่ะวันเกิดพี่เคกูก็ไป แล้วพอไปถึงอ่ะพี่เคเขาเมาแล้วใช่ไหมเขาก็เลยมาคุยกับกูว่าแบบเฮ้ยตอนแรกอ่ะพี่ก็ไม่กล้าชวน เพราะพี่ก็ไม่รู้ว่าบ่วงอ่ะคิดยังไง เพราะว่าพี่เคยคุยกับบ่วงรอบนึงพี่จำได้เลย ตอนนั้นวันเกิดพี่เจงมั้งพี่ถามบ่วงว่ารอยสักบ่วงอ่ะมาจากไหนแล้วตอนที่บ่วงอธิบายให้พี่ฟังอ่ะหน้าบ่วงเหมือนแบบคิดในใจว่าแบบเฮ้ยไอ้เชี่ยนี่มึงมายุ่งอะไรกับรอยสักกูวะพี่เจงเขาพูดกับกูไม่ใช่พี่เคเขาพูดกับกูแบบนั้นกูก็บอกว่าไม่ใช่พี่ผมไม่ได้คิดอะไร แต่ผมอาจจะเป็นคนที่ผมแบบว่าเป็นอินโทรเวิร์ตอ่ะผมไม่ค่อยกล้าคุยกับใครเป็นคนหน้าดุไงคือเหมือนแบบตอนแรกพี่เคเขาก็แบบเกรงใจแต่พอเขาเมาแล้วเขาแบบ
กล้าคุยไง อ่า กูก็แบบกูก็พูดตรงๆว่ากูไม่ได้อะไรเลย แต่กูอ่ะเป็นคนที่มันไม่ใช่แค่ขี้เกรงใจอย่างเดียว กูเป็นคนที่แบบว่าพอมันมีดราม่าหลายๆรอบอะบางทีกูไม่รู้ว่าคนอื่นอ่ะเขาคิดกับกูยังไง เขาเกลียดห นึ น้าก ออก เรา ไหม หรือเปล่าเขาอาจจะไม่ชอบ เอ หน้า อ เราอะไรอย่างงี้ไหม เขาอาจจะไปเห็นดราม่าในอินเทอร์เน็ต แล้วเขาก็รู้ว่าแบบเอ้ยไอ้เชี่ยนี่หน้าตาแบบนี้ชื่อนี้ความคิดมึงเป็นแบบนี้เฮ้ยกูไม่ชอบหน้าแม่งเลยว่ะ คือกูไม่รู้ไง อืม ว่าใครคิดยังไงกับกู อืม กูเลยไม่กล้าคุยกับใครเว้ย โอ้ ถ้าส โอ ม เค มุติว่าเขาไม่มาทักกูก่อน กู อ่า กูจะไม่กล้าเลย มันไม่ใช่ว่าหยิ่ง หรือว่ากูไม่ชอบหน้าคนอื่น แต่กูเป็นอารมณ์แบบกูกลัว ว่าแบบ กูไปคุยกับเขาทั้งๆที่เขาไม่ชอบกู อ่า แล้วเขาก็คงคิดในใจว่าแบบไอ้เชี่ยนี่มาทักกูทำไมวะ กูพยายามเลี่ยงไม่คุยกับมึงอะไรแบบเนี้ย อืม อันนี้ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งว่า คือพี่ดวงเนี่ยก็เจอบ่อยนะ เพราะว่าเขาอยู่แก๊งนี้ไง อืม เวลาพี่เจงชวนไหนชวนกูไปกูก็เห็นเขานั่งกินเหล้ากันแต่กูไม่กล้าคุยกับเขา อื แบบมี ม นานๆคุยกันทีแบบว่าเล่นเกมในวงเล่าอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าคือพอคนอื่นเขาเข้ามาทักอ่ะ มันก็เลยทำให้เราสบายใจขึ้น เพราะเมื่อวานพี่เคเขาก็เข้ามานั่งคุย อ่า พี่หลุยเนี่ยก็คือคุยกันก่อนหน้านี้อยู่แล้วตอนที่ไปรายการเสทนาของแกอะ มันก็เลยเริ่มสนิทกัน อืม แล้วพี่ต้นกล้าผมไม่ชัวร์ว่าต้นกล้าเขาเป็นพี่หรือเป็นน้องผมอ่ะผมอายุ36ใช่ไหมเรียกว่าคุณต้นกล้าแล้วกัน เรียกแบบให้เกียรติคือเขาก็เข้ามานั่งคุยเขาบอกว่าเนี่ยผมอ่ะเพิ่งเล่น POE 2ได้3 วัน อ่า แล้วเห็นเจงเขาบอกว่า เอ้ยบ่วงเล่นเยอะเหรอผมบอกใช่ครับใช่ครับอะไรอย่างงี้ ก็เลยนั่งคุยกันนิดหน่อย แต่ว่าในงานน่ะ เพลงมันก็ดัง อ๋อ มันเป็นร้านปิด แล้วก็แบบมีวงดนตรีเล่น คือเพลงมันดังก็พยายามคุยอยากคุยกับเขานะ อืม แต่ว่าพอเพลงดังปุ๊บมันก็คุยแล้วมันไม่ค่อยได้ยิน ก็คุยกันได้แป๊บหนึ่งแต่ว่ามันก็ดีนะที่เขาเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าพี่อิสระหรือพี่จอร์จเงี้ยเวลาเขาเห็นหน้าเขาก็ทักตลอด มันก็เลยทำให้เราแบบเรารู้สึกสบายใจขึ้นว่าอย่างน้อยๆเขาไม่ได้เกลียดขี้หน้าเรา พี่บวกคิดมากเกินไปพี่เขา อืม ก็น่าจะเป็นคนอัธยาศัยดี ผมก็ติดตามงานพี่เขาหลายๆคนนะ อืม หวังว่ามีโอกาสจะได้มีโอกาสไปทักทายนะพี่บวง เชื่อ ใช่ อืม ก็เดี๋ยวเขาก็น่าจะชวนไปกินกันอีกแหละ คือมันมีอยู่อย่างหนึ่งด้วยก็คือเหมือนพี่เคเนี่ยเขาเล่าว่าวันเนี้ยมันมีบอสลง คือ ใน POE มัน เหร มี อ คนอยู่คนหนึ่งไม่ ไม่ใช่ ใช่ใน POE อ่ะ เมื่อวานในงานวันเกิด อ่ะฮะ คือมันมีคนอยู่คนหนึ่งที่กินเหล้าเก่งมาก พี่เคบอกว่าคนเนี้ยเขานับถือเลยเขาพยายามชนมากับทุกคนในวงการแล้ว ไม่มีใครสู้เขาได้เขาว่าเขาก็แข็งพอตัวแล้ว เชี่ย แต่ว่าคนเนี้ยคือกูไม่พูดชื่อแล้วกันกูเกรงใจ เอ้า คนเนี้ยเขาให้ว่าเป็นที่ 1เลยเขาไม่เคยแบบว่าเอาลงเลย แต่กูไม่รู้ว่าเขาอยากให้พูดชื่อหรือเปล่าไงกูไม่พูดชื่อแล้วกัน แล้วเขาบอกว่าวันเนี้ยเขาจะเอาให้ลงให้ได้ เชี่ย บอส ตาย ตัว ไป นี้ ข้า ต้อง งปราบให้ได้ แล้วที่บอกว่าเป็นบอสเนี่ยเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้มางานบ่อยๆด้วย ต้องเป็นงานใหญ่เขาถึงจะมาทีหนึ่งแล้วปรากฏว่าอะไรรู้ป่ะ ปรากฏว่าเป็นไง ประมาณตีสองตีสามเขาบอกว่าบอสบอกว่า กูยอมแพ้ก็ได้พอดีพรุ่งนี้กูมีธุระตอนเช้า คือแบบว่ายอมแพ้ด้วยแบบว่าโดนสภาพสังคมบีบบังคับอะไม่ได้ยอมแพ้เพราะว่าแพ้จริงๆอะพี่เคเขาก็เลยแบบ ไอ้เชี่ยคือกูตั้งใจจะปราบบอสไงถึงขนาดว่าแบบ ไอ้ที่ว่ากระดกเบียร์อยู่แล้วอ้วกพุ่งอะก็เพราะว่าแบบร่างกายมันไม่ไหวแล้ว มันไม่เอาแอลกอฮอล์แล้วอะ ใจสู้ เขาคือเขาจะปราบบอสนี่บอกเลยว่า เชี่ย มันก็เลยมาเป็นภาพที่บอกว่ากระดกเบียร์แล้วอ้วกไปด้วย ครั้งสุดท้ายที่ผมเห็นเพื่อนพยายามจะแบบว่าปราบบอสใจสู้เนี่ย มันเป็นภาพของเพื่อนเก่าผมคนหนึ่งที่กินเพียววิสกี้18 วินาทีพี่บวง ตอนที่กินก็คือเรียกว่าใครต้องการมาเนี่ย เรียกว่ารุ่นน้องคนไหนที่ว่ามึงเก่ง เหมือน มึง กูจะจำได้นะเพื่อนคนนี้ ถ้ามึงเก่งเจ๋งอ่ะ มึงเข้ามา แล้วมึงกระดกกี่วิของกูอ่ะคูณ2เชียร์เห็นแม่งเอาวิสกี้ขึ้นมาก็โดนไปผมจำได้ว่า น่าจะมี18 วินาทีพี่บวง แบบว่าก่อไปก่อกลืนนะตัดภาพไปครึ่งชั่วโมงถัดไป ภาพที่ผมเห็นคือผมไม่ได้เป็นคนกินแอลกอฮอล์ผมไม่ได้ไปร่วมสังสรรค์อะไรกับเขาผมเป็นสนูปด็อกผมก็นั่งชิวๆอยู่แบบริมบ่อน้ำแต่ว่าผมว่ามีสติตลอดเวลาไง คุณนึกภาพว่า
สมมุติว่า4 ทุ่มคุณเห็นการดวลกันของคนที่แม่งเก่งเจ๋งอะแบบว่า แบบนี้ครึ่งชั่วโมงถัดไป ผมหันไปที่เพื่อนคนนี้ เพื่อนผมคนนี้เนี่ย นอนอยู่บนพื้นหญ้ากางเกงยีนเนี่ย มาอยู่ที่ข้อเข่า แล้วตรงรูทวารเนี่ย มีขี้ท้องเหลวอะสำลอกมากรอกกรอก แบบว่าสติของเจ้าตัวอะหมดไปแล้ว แต่ว่าน้ำขี้ออกมาเรื่อยๆปรอกเป็นออโตเมติก นี่คือสภาพของคนที่เก่งเจ๋งที่กูเจอครั้งล่าสุดที่กินแอลกอฮอล์เป็นไงพี่บง เก่งเจ๋ง กูยังจำเหตุการณ์นั้นได้ ได้เหตุการณ์นั้นได้เหรอะพี่บงจำอะไรได้บ้าง คือต้องบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นเหตุการณ์ตอนมหาลัยครับ อืม ก็คือ10 กว่าปีแล้ว อ่า แล้วผมถ้าจะให้พูดตรงๆ คือตอนนั้นอะผมกับพี่บิ๊กอะยังไม่ได้คืนดีกัน ไอ้ทะเลาะกันนะ ยังทะเลาะกัน ไม่ได้คุยกันนะ ผมอะก็อยู่ในวง คืออันนั้นอะมันยังไม่ได้ผ่านเหตุการณ์ตอนสงกรานต์เหตุการณ์ตอนสงกรานต์เนี่ยสำหรับผมมันเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตให้ผมแบบว่าก็เลิกกินแอลกอฮอล์ไป5 ปี แล้วกลับมากินก็คือแบบนานๆกินที อืม ตอนนั้นคือผมก็เรียกว่าก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ ก็เก่ง ก็ เจ๋ง รู้ อะ ตัวแหละไม่ได้กินแอลกอฮอล์เก่ง ผมยอมรับนะว่าผมไม่ได้กินแอลกอฮอล์เก่ง แต่เวลาเห็นเพื่อนเขากินน่ะ เราก็ไปกินกันกับเขา อืม ผมว่าจำได้ดี ผมว่านั่งอยู่ในวงเลย พี่บงอยู่ในวง แม่ง เหรอ ทุบโต๊ะแม่งทุบโต๊ะแล้วแม่งก็บอกเลย น้องคนไหนกินเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่กินคูณ 2 เออ ไอ้เชี่ยน้องแม่งมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งแม่งหยิบเหล้ามากระดกไป9 วิ หน้าแม่งซีดเลย สัตว์ แต่คือแบบว่าศักดิ์ศรีรุ่นพี่มันค้ำคอไง เออ มือก็ต้องกระดกไปอะ เออ ก็กระดกไป18 วิไอ้เชี่ยแบบที่พี่บิ๊กเล่าเลย18 วิจริงๆครับ เออ ทุกคนแม่งแบบเชี่ยตบมือโอ้โหมึงทำได้ไงวะ เออ ผ่านไปไม่เท่าไหร่เท่านั้นแหละ คือผมอะก็ยังนั่งกินอยู่ในวงเหล้าไงพี่บิ๊กอยู่ข้างนอกใช่ไหมพี่บิ๊กเห็นว่าแบบเพื่อนมันไม่ไหวแล้วมันออกมาทำอะไร แต่ผมยังไม่เห็นตอนนั้นนะ เออ ผมไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น เออ POV ของผมมุมของผมอะคือผมก็เมา ก็ เออ กินกันจนดึก จนผมไม่ไหวแล้วผมก็กลับมานอน คือสถานการณ์มันคือไปค่ายกันครับ เออ อารมณ์ประมาณว่าเด็กมหาลัยไปค่ายกัน ใช่ แล้วเป็นค่ายลูกเสือ มันไม่ใช่ที่พักหรู เออ ๆมันเป็นที่พักแบบ จับ โร กัง ง ไง น ไอ้ อ เชี่ น ย แบบเหมือนโรงนอนทหารน่ะ เออ ที่แบบว่านอนเบียดๆกันหลายๆคน แล้วก็เป็นแบบพัดลมอะ อืม ผมก็แบบไอ้เชี่ยกูก็เมาแล้วกูไม่ไหวแล้วกูขอไปนอนก่อนแล้วกัน ก็คำเตียงผมไป ผมนอน ผมกำลังจะสิ้นสติแล้ว เสียงสุดท้ายที่มีเข้ามาในรูหูผมนะ คือบอกว่าบ่วงมึงอย่าขยับตัวเด็ดขาดข้างๆขี้แตก กูจำได้ว่าเสียงอะมันเข้ามา แต่สมองกูมันไม่ไหวแล้ว คือมันจะชัตดาวน์แล้ว อืม คือมันก็ประมวลผลว่าโอเคไอ้เหี้ยกูห้ามขยับตัว แล้วมันก็วืบไปเลย กูก็หลับไปเลย อืม แล้วก็ตื่นมาตอนเช้า ก็คือกูเดินไปแปรงฟัน เออ กูเปิดประตู แล้วกูหันไป แม่งเป็นกองสีดำๆ อยู่กองหนึ่ง ซึ่งตอนแรกกูแบบกองเหี้ยอะไรวะนึกว่ากองขยะ แม่งคือแมงวันเว้ย แม่งเป็นก้อนใหญ่ๆอ่ะ แม่งเป็นกลุ่มก้อนแมงวันอ่ะ ที่กูแบบ ไอ้เชี่ยแมงวันมันมาทำอะไร แล้วพอมันมีคนเดินไปใกล้ๆแมงวันมันก็แตกรังออกพึงออกมา เป็นก้อนขี้ก้อนหนึ่งไอ้สัสกูแบบ ไอ้เหี้ยหมาที่ไหนมาขี้วะคือกูไม่รู้เรื่องไง เออ แล้วพอเวลามันผ่านไปมันก็เหมือนแบบว่าข่าวลือในค่ายอ่ะนึกออกว่า อันนี้มันเป็นอีเวนต์ใหญ่ที่มันยังไม่ค่อยมีคนรู้ว่าเหตุการณ์จริง ๆ มันเกิดอะไรขึ้น เออ ข่าวลือมันก็เริ่มสะพัดว่าแบบไอ้เชี่ยก้อนนี้มันมาจากไหน อืม จนมันมาประติดประต่อว่า อ๋อ ไอ้18 วินั่นแหละ มันมาทำให้เกิดก้อนนี้ เออ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็คือ แม่งเป็นสิ่งหนึ่งที่กูก็ยังงงมาถึงปัจจุบันนี้ อืม คือสุดท้ายครับ เจ้าของเรื่อง18 วิเนี่ย อืม เขาเลือกที่จะทำลายหลักฐานโดยการเอาอิฐไปทับ เขาไม่เลือกที่จะเอาน้ำไปสาดไปล้างให้มันหายไปนะ คือมึงเอาอิฐไปทับ เรื่องนี้เนี่ย พี่ พี่บอก ว่าไง เรื่องเนี้ยมันต้องเป็นกู เพราะว่าคนที่อยู่ในสถานการณ์ตอนนั้นน่ะ มีมันกับกูไอ้เหี้ยคือ กูเนี่ยเป็นคนเอาเรื่องนี้มาเล่ากูจำได้ไอ้เหี้ยหลังจากที่ค่ายนี้มันจบไปแล้ว ก็คือผมอะไม่ได้ไปร่วมแก๊งกินเหล้าเพราะว่าผมไม่กิน ผมเป็นสายสนุกแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงไม่รู้อะผมไปนอนก่อน
แต่ว่าหลังจากที่ไอ้เชี่ยเนี่ยมันนอนรูทวารสำรอกขี้อยู่สักพักหนึ่งตรงแถวกอหญ้าเนี่ย ก็มีเพื่อนเนี่ยก็ลากศพแม่งมานอนข้างๆกูในโรงแล้วแม่งอยู่ข้างๆกู แล้ววันรุ่งขึ้นเป็นวันปิดค่าย ทุกคนก็เดินทางกลับสตาฟส่วนใหญ่ก็ไปดำเนินกิจกรรมกับน้องๆหรือไอ้เฮียเนี่ยนอนเป็นเหมือนซอมบี้ไร้สภาพอยู่ข้างๆกูตื่นสายด้วยกัน2 คนก็ตื่นขึ้นมา แล้วพอแม่งตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ก็ไปยืนอยู่ข้างหน้าก้อนขี้แล้วมันก็ถามว่าเชี่ยพี่บิ๊กเอาไงดีวะเชี่ยกูทำไงกับไอ้เชี่ยนี่ดีวะกูบอกเอ้าเชี่ยมึงก็ไปเอาน้ำเชี่ยอะไรมาราดเนี่ยมึงเดินไปที่ห้องน้ำเนี่ยมีขันน้ำเยอะแยะมึงก็ตักน้ำมาราดกูก็แนะนำมันไปอย่างนั้นแล้วกูนึกว่ามันจะฟังกูก็เดินไปแปรงฟัน แล้วพอกูแปรงฟันเสร็จปุ๊บกูก็เดินกลับมาที่โรงนอนเอาของมาเก็บ กูไม่เห็นการเอาน้ำมาราดแต่กูเห็นอิฐก้อนใหญ่ๆเนี่ยวางแปะขี้ซึ่งมันเป็นทางเดินพี่บวกมันเป็นทางเดินที่คนมันต้องเดินผ่านอยู่แล้วอะปกติอะแล้วทางแม่งเรียบๆเนี่ยอยู่ดีแม่งมีอิฐ8 เหลี่ยมแม่งแปะอยู่ตรงพื้นคำถามก็คือว่ามึงแก้ปัญหาแบบเนี้ยมันอาจจะช่วยเรื่องของการแบบผักชีโรยหน้าไงแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะคนเช็คสถานที่เขาก็ต้องมายกไอ้เหี้ยอิฐเหี้ยนี้ออก แล้วมึงไม่คิดถึงคนที่เขาต้องเคลียร์ไอ้เหี้ยอิฐก้อนเนี้ยไอ้หมากไอ้เหี้ยแล้วมึงจะให้กูไปล้างเหรอกูก็แบบเอาเฮ้ยมึงทำไมทำแบบนี้วะมันบอกโอ้โหเชี่ยมันไม่มีเวลาแล้ววะเดี๋ยวน้องมาเห็นอะไรเงี้ยมันก็แบบคนมันลนลานที่บอกมันบอกว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบเหมือนกับอยู่ในสภาพแบบหมาสะดุ้งอ่ะก็แบบชิมว่าไงดีกูน้องๆมาเห็นขี้เนี้ยมันก็อิฐมาแปะไว้แล้วก็เดินไปข้างๆหน่อยมันก็จะมีถังขยะก็เห็นไอ้ขี้กางเกงยีนของแม่งอะที่แม่งใส่เมื่อคืนเนี่ยแม่งโยนทิ้งลงไปทั้งตัวเลยสั่นนี่คือสภาพแล้วกูบอกโหเชี่ยมึงทำบาปนะมึงทำแบบเนี้ย คือพี่บิ๊กเรียนจบไง อืม พี่บิ๊กจบไปแล้วเรียนจบไปแล้ว พี่บิ๊กรู้ไหมว่ารุ่นน้องอ่ะแม่งไปค่ายนั้นอีกรอบตอนมันไปจัดงานรับน้อง แล้ว อิดยังอยู่ไอ้สัตว์ปีถัดไปอ่ะ ไอ้อีที่แปะขี้ไว้นะ ยังอยู่ กูอ่ะเรียนจบช้าไงพี่บิ๊กอ่ะเรียนจบไปแล้ว รุ่นพี่บิ๊กจบไปแล้ว กูไปกับรุ่นน้องอิดยังอยู่ไอ้เหี้ย แสดงว่ามันไอ้เหี้ยขี้ท้องเหลวแม่งอะกลายเป็นกาวไปแล้วอะเหมือนกับว่ามันทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวเชื่อมระหว่างซีเมนต์กับอิฐเหรอ กูก็ไม่รู้ ว่าปัจจุบันมันเป็นยังไง ชีวิตเศร้าแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย บทสรุปของคนที่เก่งเจ๋งก็คือเลิกกินเหล้าไปประมาณ5 ปีกูจำได้สัตว์ชีวิตแบบโอ้ยไม่ไหวแล้ว จริงๆ กูจำได้ว่าเรื่องราวมันรายละเอียดมันมีเยอะกว่านั้น อืม ก็คือ เพราะว่าตัวของผู้ก่อเหตุเนี่ย มันไม่มีสติแล้ว ตอนนั้นน่ะมันไม่มีสติแล้ว แต่ว่าที่มันกลับมานอนอยู่บนเตียงได้อ่ะ เพราะว่ามันมีคนเอากางเกงอ่ะ ถอดออกแล้วเอาไปทิ้งถังขยะ แล้วก็แบบว่าเอาอะไรมาใส่ให้มั้งมาช่วย ซึ่งกูจำได้ว่า คนที่ช่วยอ่ะเขาเล่าให้ฟัง ว่า แล้วเป็นผู้หญิงเรียบร้อยคนหนึ่ง คือกูจำได้ว่าในเหตุการณ์อ่ะคนที่ไปช่วยอ่ะอันนี้กูไม่รู้นะเพราะว่ากูนอนไงแต่ว่ามีคนมาเล่าให้ฟังก็เป็นเพื่อนๆกันอ่ะมาเล่าให้ฟังคือมีผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็มีผู้ชายอีก2 คนมั้งที่แบบช่วยกันแบบจะทำยังไงกับสภาพของเขาดี เพื่อนเขาก็เป็นเพื่อนเราอะไรแบบเนี้ยแล้วผู้หญิงก็แบบเป็นผู้หญิงเรียบร้อยอ่ะกูจำได้ว่าอ๋อไม่ได้ถอดกางเกงไปทิ้งสุดท้ายคือเขาตัดสินใจว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีก็คือเอากางเกงที่อยู่ตรงข้อเข่าอ่ะใส่กลับเข้าไปทั้งที่ก็ไม่ได้ล้างตูดไม่ได้อะไรให้นะคือเหมือนแบบว่ามันเพราะแต่ละคนมันก็เมาอ่ะมันคือแบบกูก็อยากจะนอนแล้ว สมองกูก็ไม่ไหวแล้วก็คือใส่กลับเข้าไปให้ทั้งที่แบบยังเลอะอยู่อย่างนั้นน่ะยังไม่ได้ล้างแล้วก็แบบตรงกางเกงยีนปลายขามันก็แบบเปื้อนอ่ะเพราะว่ามันแบบขามันสะบัดไปโดนไงแล้วเขาก็ลากมานอนข้างๆกูใกล้ๆกันเลยเหตุการณ์มันเลยเชื่อมกันว่าไอคนที่ช่วยนั่นแหละเป็นคนที่บอกกูก่อนที่กูจะแบบว่าสมองมันจะชัตดาวน์ไปว่าแบบอย่าพลิกตัวนะข้างๆขี้แตกมันมีคนกูจำได้ว่ามีคนมาถามกูว่าพี่บิ๊กทำไงดีจะช่วยยังไงดีกูบอกว่ามึงเก่งเจ๋งปล่อยแม่งนอนจมกองขี้ตรงนี้ไปใหม่สัตว์ไอ้ขี้มึงเก่งเจ๋งนะไอ้คำแนะนำก็คืออย่าไปสนใจแม่งแต่ว่าก็ดีที่แบบมีกัลยาณมิตรที่ดีไงเขาก็ช่วยนะลากกลับมาลงนะแล้วมานอนข้างๆแถวๆเราไอ้ขี้ก็เหม็นทั้งโรงเรือนไม่เพราะเขาบอกว่าคนที่ช่วยอ่ะเขาบอกว่าสภาพตอนนั้นน่ะก็คือมันเหมือนว่ามึงนึกออกป่ะว่าตรงนี้เป็นกำแพงอ่ะแล้วมึงนอน
ขาเนี่ยมึงนอนแบบว่าถ่างอยู่ แล้วมึงก็หลังพิงกำแพง และระหว่างขามึงอ่ะก็มีก้อนขี้อยู่ โอ้โห แล้วกางเกงยี my นเนี่ย god มันก็อยู่ตรงปลายขาไง อ่า แล้วมันก็นอนอยู่อย่างเงี้ย อ่า มันเหมือนมันนอนพิงอย่างเงี้ย อ่า แล้วเพื่อนแบบมาเห็นเพราะว่าแบบดึกตื่นมาฉี่เข้าห้องน้ำ อืม มันนอนพิงลงนอนอยู่ อืม มันก็เลยแบบต้องคุยกันว่าแบบมันต้องช่วยสักหน่อยอ่ะมันไม่ไหวอ่ะ ภาพที่ เออ ภาพที่กูจำได้คือ อย่างที่เล่าไปเป็นภาพเดียวเป็นภาพตอนที่มันนอนตะแคงแล้วกางเกงอะอยู่ตรงข้อเข่า แล้วเหมือนสติของผู้บังคับสมองเนี่ยมันหายไปแล้ว แต่ว่า ส่วนของลำไส้เล็กก็ยังทำงานอยู่ อันนั้นคือภาพที่กูจำได้กูนั่งดูแม่ง ดูเป็นปรากฏการณ์แบบค่อยๆแบบสำลอกปักออกมาแล้วกูดูให้ยมึงตื่นหรือเปล่าวะมึงตั้งใจปะเนี่ยมึงตั้งใจขี้เปล่าไม่คือหน้าแม่งอะคือแบบวิญญาณแม่งหลุดออกไปแล้วแต่ว่าลำไส้เล็กแม่งยังทำงานอยู่ออกค่อยๆบ้วนขี้ออกมานั่นคือที่ผมจำได้ อย่าไปทำนะน้องไอ้ที่พวกคนเก่งเจ๋งอะสภาพดูไม่ได้กูบอกเลย คือเรียกว่าเป็นอุทาหรณ์ อุทาหรณ์ คือแอลกอฮอล์เนี่ย กินได้แต่พอดี เอาให้แบบว่าเราเสพบรรยากาศนะ แบบคุยสนุกแบบเอ่อเรียกว่าเอาไว้ break the ice อะแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องกินเยอะ เพราะว่ามันหลายๆเรื่องมันไม่ใช่แค่เรื่องของแบบการที่สุขภาพเราย่ำแย่ หรือว่าเราจะไปทำอะไรที่มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับกาลเทศะของสถานที่เท่าไหร่ มันยังมีเรื่องของการขับรถแล้วมันอันตรายด้วย ใช่ จริงๆไอ้เรื่องแอลกอฮอล์เนี่ยมันมีอีกเรื่องหนึ่งพี่บิ๊ก เรื่องไหน ที่ก็อยากจะเล่าไว้เป็นอุทาหรณ์อันนี้เป็นเรื่องของผมเองเลย ว่าไง คือเป็นการเจอกันครั้งแรกของผมกับพี่ศิลป์ โอ้ อันนี้ก็เป็นเรื่องเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว เป็นยังไง อาจจะมีพี่ศิลป์ก็ดูอยู่ คือพี่ศิลป์น่ะเขาเป็นคนหนึ่งที่ก็เป็นคนดูอะไรอย่างนี้แหละ แล้วอยู่ๆเขาก็ทักมาในเพจเขาก็บอกว่า เอ้ยเขาแนะนำตัวเขาบอกเขาชื่อศิลป์นะเขาแบบว่าชอบดูผมเล่นดอทมากเลย แล้วเขาก็ชอบดูแบบสตรีมเมอร์หลายๆคนเล่นดอท แล้วเขาอยากจะชวนผมไปกินข้าว แล้วก็แบบไม่ได้ชวนผมอย่างเดียวคือชวนหลายคน ตอนนั้นมีผมมีแม็กลาก่อย แล้วก็มีพี่แบงค์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดมีประมาณนี้จำไม่ได้ว่ามีคนอื่นอีกหรือเปล่าก็ไปกินข้าวกัน ก็ไปกันที่ร้านอาหารเป็นแบบ คือแม่งเป็นครั้งแรกที่กูกินร้านอาหารแนวไฟน์ไดนิ่งอ่ะแม่งเป็นร้านอาหารหรูเลย แล้วไอ้ร้านอาหารเชี่ยเนี่ย แม่งก็มีสิ่งที่เรียกว่า wine pairing ก็คือมันจะมีเป็นเหมือนคนที่เอาไว้เสิร์ฟไวน์โดยเฉพาะ เป็นเด็กเสิร์ฟที่ถ้าเห็นมึงจิบไวน์นิดหน่อยแม่งจะเข้ามาเท แล้วกูอ่ะมีโรคที่แม่งเป็นโรคจิตส่วนตัวอย่างหนึ่งก็คือ กูไม่ชอบเห็นอาหารเหลืออยู่ตรงหน้า ถ้าสมมุติว่าอาหารมันเหลือกูจะต้องกินให้หมด เพราะว่าเมื่อก่อนกูกินอาหารเหลือแล้วกูโดนแม่ตีไง กูก็เลยเป็นโรคจิตคือกูติดนิสัยมาไอ้นี่แล้วมาเจอกันกับแบบคนที่แม่งแบบว่าแม่งเห็นกูจิบไวน์ปุ๊บแม่งลินไวน์ไอสัตว์กูก็แดกไวน์แม่งก็ลินกูก็แดกแม่งก็ลิน กูก็เกรงใจกูก็แบบไอ้เชี่ยมึงลินทำไมวะกูก็แดกให้หมดแม่งก็ลิน แล้วกูไม่รู้ เพราะว่ากูไม่เคยกินแบบร้านอาหารหรูๆหรือไฟน์ไดนิ่งไงที่แบบว่ามันจะมีบริการแบบเนี้ยไอสัตว์แล้วกูก็คออ่อน กูกินจนกูแบบว่ากูนิ่งไปสักพักจนแบบว่าเขาคุยกันอยู่กูก็ไม่รู้เรื่อง แล้วอยู่ๆไอ้เชี่ยอ้วกไม่ขึ้นมาแล้วกูรู้แล้วว่าอ้วกไม่ขึ้นมาแล้ว อยู่ในร้านหรู พยายามจะลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำอยู่ร้านหรูนะกูจำได้ว่ามื้อนึงหัวนึงแม่งแบบ 3-4 พันอ่ะอ้วกไม่ขึ้นมากูแบบกูลุกขึ้นมา แล้วกูก็รีบเดินไปตรงกลางร้านแล้วกูก็ถามว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนครับเด็กเสิร์ฟแม่งก็บอกว่าอ๋อห้องน้ำไปทางนี้ครับตอนที่แม่งบอกว่าห้องน้ำไปทางนี้ครับคืออ้วกกูพุ่งเป็นเหมือนกอดซิลล่าปล่อยเลเซอร์กลางร้านอ่ะ เชี่ย แบบเนี้ยกลางร้านอ่ะ เฮ้ย แล้วเด็กเสิร์ฟมันก็แบบไอ้เหี้ยแล้วพี่สินก็แบบไอ้เหี้ย แล้วนึกออกว่าเจอกันครั้งแรกอะ แล้วทำไงอ่ะ คือพี่สินเขาก็คือตอนนั้นกูเมากูไม่รู้เรื่องแล้ว พี่สินเขามาเล่าให้ฟังว่าแบบเขาก็เลยรีบเช็คบิลแล้วก็ออกไปเลย แล้วก็แบบว่าพาอ้วกมา แล้วพี่หมูไม่เสียค่าปรับอะไรเงี้ยเหรอเชี่ยมึงไปอ้วกอยู่ร้านไฟน์ไดนิ่งอ่ะเสียค่าปรับปะ กู เนี่ย ก็ไม่รู้ไงว่าสุดท้ายแล้วมันแบบเสียค่าปรับอะไรยังไง นั่นเป็นครั้งสุดท้ายไหมที่พี่บวงแบบว่าหรือว่าเป็นเหตุการณ์สงกรานต์ที่ทำให้เราแบบไอ้เชี่ยเราไม่ควรจะกินแบบไม่รู้ลิมิตตัวเองแบบเก่งๆ เป็นเหตุ แบบ การ นี้ ณ์สงกรานต์ที่ทำให้แบบว่ากูหยุดกิน ไม่ใช่อันนี้เหรออันนี้ก็ดูเจ็บปวดนะโอ้โหไปเจอกับรุ่นพี่ คืออันเนี้ยเรายังแบบว่ามีสตินิดนึงอ่ะคือมันเมาแต่มันยังมีสติไงแล้วมันอ้วกเสร็จมันก็จบ
แต่ว่าไอ้ที่เหตุการณ์สงกรานต์นั้นคือมันหนักมาก คือกูแบบว่ากูภาพตัดเลย โดนปี้ไหม กูนึกว่ากูโดนปี้ จริง ๆ แล้วอะ แล้ว เพราะ จ ว่า ริง ๆ ก แล้ว ู เป็น อะ ไง? จำได้ กูจำได้ว่ากูหยิบมือถือขึ้นมา อืม แล้วมือถือแม่งบอกว่า 23:15 กูจำได้แม่นเลย อืม แต่ว่าคนในเหตุการณ์น่ะ แม่งบอกว่า กูยังยืนเต้นอยู่จนถึงเที่ยงคืนอะ คือมันเป็นแบบว่างานสงกรานต์ตรงไอ้ Route 66 อะ เออ กูยืนเต้นอยู่อย่างงั้นน่ะ เอ๊ะ แต่ว่าสมองกูมันตัดไปตั้งแต่ 21:00 แล้วเว้ย แล้วกูอะรู้ตัวอีกทีก็คือประมาณ 02:00 กูลืมตาตื่นมา เหลือกางเกงในตัวเดียว โดนปี้ กูอะนึกว่ากูโดนปี้ไอ้สัตว์ น่าจะโด แต่ น ว่า ปี ไม่ ้ ได้โดนปี้ ไม่ มึง ม่ รู้ได้ไง โดน มึง ปี้ ไม่โด มึงรู้ได้ไงมึงไม่โดนปี้? ก็กูถามเรื่องราวปะติดปะต่อไงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถามกับเพื่อน ๆ คือกูลืมตาตื่นมา แล้วกูตื่นมาในบ้านของเพื่อนที่กูไม่ได้เจอมา 10 ปี คือตอนแรกอะกูไม่ได้คิดว่ากูโดนปี้ด้วย ตอนแรกกูนึกว่ากูตายแล้ว What? มันเป็นเพื่อน มันเป็นเพื่อนกลุ่มสวนกุหลาบที่กูสนิท เอที่กูอ แบบว่าไปแข่งดอทด้วยกันน่ะ เออ ฟอร์มทีมไปแข่งดอทอะ เออ แต่ว่าไม่ได้คุยกันมาเป็น 10 ปีแล้วอะ เออ มึงนึกออกเปล่า? อืม กูนึกว่ากูตายแล้วไอ้สัตว์ ตื่นมาเห็นเพื่อนแม่งนั่งคุยกันอยู่ เฮ้ย เหี้ย บ่วงแม่งจะตายเปล่าวะ เหี้ย อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วกูปวดหัวมาก แล้วกูก็ค่อย ๆ ประติดประต่อเรื่องราวว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น อืม อะไรแบบเนี้ย คือกูอะไปเที่ยวกับรุ่นน้องที่ A-BAC แต่ว่าบังเอิญว่าเพื่อนกูกลุ่มนั้นน่ะ แม่งก็ไปเที่ยวที่เดียวกัน ไปเจอกัน แล้วไอ้ตอนที่กูไม่ไหวแล้วอะ ก็คือเพื่อนที่สวนกุหลาบอะก็มาเจอ อืม แล้วรุ่นน้องที่ A-BAC แต่ละคนก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ก็คือเมาหนัก แยก รุ่น ย้า น้อง ย เขาก็เลยแบบคุยกับเพื่อนกูว่าแบบ ฝากพี่บ่วงได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย เขารู้ว่าเป็นเพื่อนสนิทสมัยสวนกุหลาบไง อา คุยกันเขาบอก ฝากได้ ก็เลยฝากเพื่อนแก๊งสวนกุหลาบ อา เออ คือ แล้วแบบ ตื่นมาเห็นแต่กางเกงในนี่น่าจะโดนปี้นะพี่บ่วง ไม่โดน ไอ้สัตว์ มึงรู้ได้ไง? ก็ แล้ว คื มัน อ เหลือแต่กางเกงใน เห อ ตุ ะ ไม่ ที่ทำให้เหลือแต่กางเกงใน คือกูอ้วกใส่เสื้อ ใส่กางเกง คือเสื้อจากชุดนักศึกษาแม่งเป็นเสื้อสีน้ำตาลอะ อืม เพื่อนกูแม่งเลยบอกว่า ไอ้เชี่ย มันเก็บไว้ไม่ได้จริง ๆ มันต้องทิ้ง อ๋อ มันเน่าแล้ มาว ก คือก็ทิ้งหมด รองเท้าตอนแรกก็ยังอยู่เป็นรองเท้าแตะ แล้วโบกแท็กซี่ก็ไม่มีใครเอา เพราะว่าสภาพคือมันไม่ไหวแล้วอะ สกปรก แท็กซี่ โสโครก ไม่มีใครเอา แม่งก็เลย เออ เพื่อนกูเลยบอกว่า มันเลยต้องเรียกมอไซค์ แล้วมันน่ะให้กูนั่งตรงกลาง แล้วตัวมันเองอะกอดกูกับพี่คนขับ ไอ้เชี่ย มันพอเหรอวะพื้นที่ พี่บ่วงนั่งคนเดียวมันก็เต็มแล้ว มันก็เป็นเพื่อนที่แบบว่าตัวเล็ก ๆ ไง มันก็เลยพอ แล้วคือก็ตอนซ้อนมอไซค์อะ มันก็เหลือแค่แบบกางเกงในอะ เสื้อกับไอ้เชี่ยอะไรมันก็ไปหมดแล้ว แต่ว่ารองเท้ายังอยู่นะ แต่ด้วยความที่ขากูมันก็ลากไปกับพื้นอะ รองเท้าแม่งก็เลยหายไปด้วย คือกูเลยกลายเป็นว่ากูเหลือแต่กางเกงในตื่นมา ไม่ ไม่ อั แส นนั้ บ นน่ะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้กูแบบว่ากูหยุดกินแอลกอฮอล์ไป 5 ปี ไม่แสบเหรอ? มีรู้สึกแสบ ๆ ไหม? ไม่แสบตูด แต่ว่า ไม่แสบนะ เป็นครั้งแรกเลยที่กูเข้าใจคำว่า Hank เป็นยังไง เป็นยังไง? คือกู Hank ไป 3 วัน อืม แล้วตอนแรกกูนึกว่าแบบ คือกูอะเคยได้ยินคำว่า Hank ว่าแบบเวลาไปกินเหล้าแล้วปวดหัว แล้วกูก็ก่อนหน้านั้นน่ะ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นน่ะ กูไม่เคยไปกินเหล้าแล้วปวดหัวเลยไง อืม กูก็เลยงงว่าไอ้อาการ Hank เนี่ยมันเป็นอะไรวะ เป็นยังไงวะ หรือว่ามันมีจริง ๆ เหรอ? เพราะกูไม่เคยเป็น กูว่ากูก็กินเยอะนะ อืม แต่ว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นน่ะ กูก็เลยเข้าใจว่าอาการ Hank มันเป็นยังไง แล้วตอนที่กูเป็นน่ะ กูเป็น 3 วันติดเลย คือกู 24 ชั่วโมงผ่านไปอะ นอนตื่นมาแม่งก็ยังเป็นอยู่ กูก็เลยแบบ ไอ้เชี่ย คือสมองกูมันพังไปแล้วเหรอ? มันโดนแอลกอฮอล์ทำลาย กูจะเป็นอย่างงี้ไปตลอดชีวิตเหรอ? คือกูยืนแล้วหัวแม่งก็หมุนไม่หยุด อย่างเงี้ย กูก็ตกใจเหมือนกัน เพราะมันเป็นครั้งแรก อืม กูก็เลยเข็ด คือที่เข็ดอะเพราะว่าจากอาการ Hank เนี่ยแหละ แม่งแบบทำอะไรไม่ได้เลย เชี่ย อันตรายนะพี่บ่วงจริง ๆ ถ้าไม่ได้เพื่อนดีก็ หรือจริง ๆ แล้วพี่บ่วงอาจจะโดนปี้ก็ได้ พี่บ่วงไม่รู้ไง เพราะว่ามันหนัก ไม่ มาก โดน ไม่โดนพี่บิ๊ก มึงไม่มีอะไร ตู จะ ด ไป มันก็ยัง ไม่มีเลือดออกมาจากตูด ไม่มีอาการแสบตูด ไม่มีอะไรทั้งสิ้น อ้าว เขาอาจจะใส่สารหล่อลื่นดี กระเจี๊ยวไม่ใหญ่มาก อะไรอย่างเงี้ย พี่บ่วงไม่มีทางรู้ได้เลยอะ การที่พี่บ่วงสูญเสียการควบคุมตัวเอง หรือความทรงจำไปประมาณ 6-8 ชั่วโมงแบบรุนแรงเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง พี่บ่วงไม่สามารถรู้ได้เลยผมบอก อ้าว ถ้าอย่างงั้นมันก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ ก็ผมไม่เจ็บ แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันก็ไม่มีผลกระทบอะไรกับชีวิตผม เพียงแต่ว่ามันเป็นอุทาหรณ์ให้คนอื่นได้เห็นว่า คุณอาจจะโดน swerve curve ได้นะ การที่คุณไม่มีลิมิต หรือไม่มีความรับผิดชอบในการเอนจอยชีวิตเนี่ย กินแอลกอฮอล์เนี่ย มันต้องมีลิมิตไงพี่บ่วง ผมเนี่ย
เล่าเนี่ยเด็กๆเนี่ยเคยเล่นอย่างเงี้ย แล้วก็ข้ามผ่านช่วงเวลาของความสนุกความเมามันการแบบว่าเก่งเจ๋งกับเพื่อนไปแล้ว แต่ว่าหลังจากที่ผมหยุดแอลกอฮอล์ผมเปลี่ยนมาเป็นสายแบบ Snoop Dogg D.O.G เนี่ยไม่มีสักหนึ่งวันเลยที่ผมควบคุมตัวเองไม่ได้ ผมใช้แบบว่ามีลิมิตตลอดเป็นบทเรียนแล้วโตขึ้นแล้วไงมันก็แบบโตขึ้น อืม ไม่แต่สรุปก็คือถ้าสมมุติว่าผมโดนปี้แต่ว่าผมไม่ได้รู้สึกอะไร มันก็ไม่มีใครเสียหายเหรอ ก็วินทุกฝ่ายถ้าพี่บวงไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนอะ แล้วงี้ถ้าสมมุติผมไปผับผมไปรอผับปิดหาผู้หญิงที่แบบเมาไม่รู้เรื่องแล้วอะไรอย่างงี้แล้วก็มาปี้ อ้าว โดยที่เขาอาจจะไม่ยินยอมอะไรอย่างงี้ แต่ว่า อ้าว ตื่นมาเขาก็ไม่รู้สึกอะไร จูผมมันไม่ได้ใหญ่มากไง มันไม่ได้ทำให้แบบว่าอวัยวะเพศเขาฉีกขาดเงี้ยก็วินไหม ไม่วินถ้า หรือ เขา แบบ ไม่ นั้นแบบ เขาปฏิเสธ เอา อะ แบบนั้ เขา นเรียกข่มขืนเหรอ ยังเขาเรียกข่มขืน ไม่ ดิ เขา เชื่ ไม่ อ ปฏิเสธเขาไม่รู้เรื่อง ไม่ได้นะ คือมันต้องคอนเซนต์มึงต้องได้ มึงต้องมีคอนเซนต์ด้วย อ้าว เขา ไอ้สัตว์แล้วทำไมตะกี้เหตุการณ์ตะกี้ที่พี่บอกว่าถ้ากูโดนปี้ตูดแล้วก็วินเนี่ยไม่มีใครเอาเรื่องอะทั้งที่กูให้คอนเซนต์ไม่ได้ทำไมมัน นั่นคือพี่บวงพูดเมื่อกี้เนี่ยเราไปย้อนดูดิคนที่ไม่เอาเรื่องคือพี่บวงเขาบอกชิวๆพี่บวงบอกอย่างงี้สบายๆอันนี้ก็โอ ไม่ เค กูบอกว่ากูไม่รู้ อ้า มั วน จะ ถ้า ไปรู้ได้ไงก็มันแบ็คเอาท์อ่ะ มันไม่รู้ด้วยซ้ำ ถ้าสมมติว่าคืนนั้นพี่บวงโดนปี้จริงๆอะเนื้อเรื่องที่พี่บวง ทำอะไร ได้ ไม่ได้กูไม่มีหลักฐานไง เพื่อนมึงบอกว่า ถ้าสมมุติว่าคืนนั้นกูโดนปี้แล้วมันมีหลักฐานมันก็คนละเรื่องไงแบบ พี่ เฮ้ย บอก เชี่ยมึงมาปี้กูตอนกูไม่มีสตินึกออกปะ พี่บวงจะเอาเรื่องไหมสมมติว่าไอ้เพื่อนที่มึงเกาะมาตอนนั้นน่ะคือสภาพพี่บวงไม่มีเสื้อแล้วมีแต่กางเกงในรองเท้าหลุดกางเกงหลุดไปถูกไหมกลับมาบ้านเพื่อนอ่ะแล้วเพื่อนบอกว่าเฮ้ยตอนที่กูพยายามเอามึงจะลงจากรถตอนนั้นกูเมามากกูก็เลยเหนื่อยกูเลยเดินขึ้นบ้านไปก่อนกูทิ้งมึงไว้แล้วไอ้เคียวินคนนั้นน่ะแม่งก็แบบถงเกงแล้วก็ซอยมึงอยู่ข้างริมถนนนั้นน่ะอ่ะเชื่อแต่ว่ากูพยายามมาช่วยมึงกูช่วยไม่ทันมันเสร็จแล้วมันก็ขับขึ้นวินกลับบ้านไปเงี้ยกูเลยพยายามกอบกู้ร่างมันกลับมาบ้าน แต่ว่ากูทำเต็มที่แล้วนะเพื่อนอย่างเงี้ยมันมาเล่าอย่างเงี้ยมึงฟังมึงตื่นขึ้นมามึงจะเอาเรื่องไหม ก็ต้องเอาเรื่องดิไม่ ไม่ ย บ อ อก ม เอาเรื่องนะไม่ยอมนะข่มขืน อ แต่ว่าไม่แสบ หรือ นะ มันยังถ้าสมมุติมันไม่แสบไม่มีอาการเจ็บปวดแล้วเขาใส่ถุงยางไม่ได้ติดโรคอะไรอะ พี่บอกเขาแจ้ง แบบ พี่ นี้ วินไหม ไม่วินดิกูก็ไม่ยอมกูก็ต้องเอาเรื่อง หน้ามึงเหมือนจะโอเคอยู่ตลอดเวลาพี่บวง ไม่โอเคมันเกี่ยวกับหน้าที่ไหนอะมันอยู่ที่ข้างในเนี่ยพี่บิ๊ก เอาเห ห รอ น้ามันยังไงมันก็ต้องอยู่ที่ว่ากูไม่โอเคดิ ไม่ หรือ ไม่ มัน โอ โอ เค เค นะ อะมันโอเคไหมอะ มันก็แล้วแต่พี่บวงโดนไม่ใช่ผมมันสบายอยู่แล้ว ผมเป็นคนฟังเรื่องราวผมก็โอเค ไม่ แต่ ถ้า เพื่อน ผมว่าถ้าไปถามใครมันก็ไม่โอเคทั้งนั้นน่ะเนี่ยเพราะตะกี้ขนาดแค่ผมแบบพลิกเรื่องราวว่าถ้าสมมติผมไม่ได้เป็นเหยื่อ ผมเป็นคนที่ไปหาเหยื่อ ผมไปปี้ผู้หญิงที่แบบเขาไม่รู้เรื่องอ่ะ อืม เขาไม่ได้ปฏิเสธนะ แต่เขาแบ็คเอาท์ไปแล้วอ่ะเขาไม่มีสติแล้วเขาให้คอนเซนต์ไม่ได้แต่เขาก็ไม่ปฏิเสธ พี่ยังบอกแล้วว่าแบบนี้ผมโดนแล้วผมไปข่มขืนคนอื่น ไม่จริงสุดท้ายแล้วมันก็ต้องไปดูที่ผู้เสียหาย ถ้าเกิดผู้เสียหายเขาแบบว่าบังเอิญคนนั้นเขาเป็นแฟนคลับพี่บวงอะแล้วเขาแบบเขามีความคลั่งไคล้รูปห้องเขาแบบเต็มแปะด้วยพี่บวงเต็มไปหมดเลยเชื่อแล้วเขาเป็นคนแบบว่าพยายามมาตะล่อมพี่บวงเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาโดนพี่บวงปี้เขาบอกแฮปปี้มีความสุขเขาดีใจก็สถานการณ์มันก็คลี่คลายใช่ปะล่ะมันสุดท้าย ผม อยู่ ว่า ที่ น่าสนใจนะ ผู้เสียหาย ถ้าสมมุติว่าผมปี้เสร็จแล้วผมฆ่าทิ้งอะไม่รู้แต่ว่าหลังจากนั้นเขาจะคอนเซนต์หรือเขาจะมองว่ามันเป็นการข่มขืน แล้วตอนนั้นเขาแบ็คเอาท์ไปแล้ว ตามถ้าเกิดว่าเอาตามแบบว่าการคดีสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันก็คือว่ามึงไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้ว่าเขาโอเคกับมึงไหมแต่การที่มึงโดนจับได้ว่ามึงเป็นฆาตกรเนี่ยเขาก็จะอนุมานไปก่อนแล้วว่า มึงน่าจะข่มขืนด้วย ข่มขืน มึงก็โดนไป2 เด้งเพราะว่ามันพิสูจน์ไม่ได้ อืม เว้นเสียแต่ว่า คือไอ้ฆาตกรรมเนี่ยมันโดนอยู่แล้วมันชัดเจน ใช่ แต่ว่าข่มขืนนี่ก็ต้องโดนด้วยอ่ะ เว้นมันอยู่ ทั้งๆที่ พี่บัวเขาต้องสู้ไงสู้คดีว่าเฮ้ยมันมีแชทเซลคุยกันหรือเปล่า ห้องน้องเขามีรูปพี่บวงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าพี่บวงสู้คดีได้ว่า ในส่วนของเซลเนี่ย มันไปตามปกติไม่มีปัญหาโดนแค่ฆาตกรรมอย่างเดียวมันก็ต้องไปสู้ที่หลักฐานใช่ปะล่ะ ขนาดว่าเขาไม่รู้เรื่องแล้วนะ ยังถือว่าเราไปทำอะไรเขาเหรอเขาไม่รู้เรื่องอ่ะ ไม่รู้ดิมันสุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดว่ามันคนหนึ่งมันพูดไม่ได้อะมันก็อยู่ที่พยานหลักฐานพี่บวงไปสู้ไง แล้วแบบนี้การทำแท้งอ่ะไอ้พวกที่เขาบอกว่าเอ้ยสนับสนุนการทำแท้งเพราะว่าแบบมันยังไม่เป็นคนมันยังไม่รู้เรื่องอ่ะ ทำไม แบบนี้มันใช้ข้อเหตุผลนี้ได้อ่ะมันฟังขึ้นอ่ะ เดี๋ยวมันมาเรื่องนี้ยังไงวะพี่บวง
มันเป็นคอนเซปต์เดียวกันเปล่าก็คือแบบการที่มึงไปทำอะไรกับสิ่งที่มันไม่มีสตินะตอนนั้นน่ะมันไม่รู้เรื่องอะมันไม่ใช่คอนเซปต์เดียวกันเหรอ คนละคอนเซปต์ดิเพราะว่าระหว่างที่แบบมึงมีจิตใจแล้วกับมึงยังอยู่ในจิ๋มคนอื่นอ่ะมันก็อาจจะมีความต่างกันนะ แต่ว่าตอนนั้นมึงไม่มีสติไง มึงมีจิตใจก็จริงแต่มึงไม่ได้มีจิตใจตลอด24ชั่วโมงใช่ไหมล่ะคนเราอะ ใช่ไงแต่ว่าจิตใจมึงมีแต่ว่าการควบคุมสติมึงไม่อยู่เดี๋ยวแอลกอฮอล์ออกไปสติมึงยังอยู่ แต่ว่าไอ้ แต่ว่า ทา กู ทา ฆ่าร ก มึงก่อนที่มึงจะมีสติไง ก็คือกูทำอะไรมึงตอนมึงไม่มีสติ ตอนนั้นมึงไม่รู้เรื่อง แล้วกูก็ฆ่ามึงทิ้งเลย มึงไม่มีสิทธิ์ที่จะกลับมารู้เรื่องแล้ว มันไม่ใช่เหตุการณ์คล้ายๆกันกับการทำแท้งเหรอ ไม่เหมือนกันนะสำหรับกูอะมันเหมือนเหรอวะไอ้เชี่ยเหมือนตรงไหนวะ ก็คือตัวอ่อนมันยังไม่มีสติอะแต่ถ้ามึงปล่อยเอาไว้เดี๋ยวมันก็มีสติ แต่มึงไปฆ่ามันตอนที่มันยังไม่มีสติไง มันไม่มีสิทธิ์ที่จะมีสติแล้ว มันไม่เหมือนกันตรงไหน มันไม่เหมือนกันตรงที่ว่าไอ้สตินั้นน่ะมันยังไม่ได้ฟอร์มขึ้นมาเลยพี่บวง แต่ว่าไอ้มนุษย์เนี่ยสติมันฟอร์มมาแล้ว มันมีตัวตนมันมี identity แล้ว มันมีแบบว่ากายหยาบของมันที่อยู่บนโลกนี้แล้ว ต่างไหม มันก็ต่างกันตรงนั้น แต่ว่าณตอนนั้นมันเป็น2 identity ที่มันไม่มีสติทั้งคู่นึกออกใช่ไหม อืม เออ ก็ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเคสที่มันเกิดขึ้น การกระทำมันเกิดขึ้นตอนที่มันไม่มีสติทั้งคู่ อืม แล้วการกระทำนั้นก็ทำให้หลังจากนั้นมันไม่สามารถมามีสติได้แล้วทั้งคู่ ถ้าจะบอกว่ามันไม่เหมือนกัน มึงต้องหาข้อเหตุผลมาหักล้าง หรือเปล่า ก็ กับ คือ การที่บอกว่าอันหนึงมันเคยมีอีกอันหนึงมันไม่เคยมี กูว่ามันอาจจะเป็นเหตุผลที่มันน้ำหนักมันไม่ค่อยมีไหม ไม่มียังไงวะพี่บวกไอ้เชี่ยสำหรับกูมันมีนะการที่มึงมีตัวตนกับมึงไม่มีตัวตนนะมึงยังอยู่ในจิ๋มอยู่อะความทรงจำมึงยังไม่ฟอร์มชื่อมึงยังไม่มีเลยเฮียมึงนอนเป็นทารกอยู่เลย กับไอ้เชี่ยมึงทำงาน มีลูกมีเต้ามีเพื่อนมีชีวิต มีความทรงจำอะไอ้เชี่ย2อันนี้นี่คุณค่าชีวิตแม่งไม่เหมือนกันนะสำหรับกูอะ อย่างนี้แสดงว่าถ้าสมมุติว่ามึงเกิดมาเป็นผัก อ่า คือหัวใจมึงเต้น ปอดมึงสามารถหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปได้ แต่ว่าสมองมึงไม่ทำงาน มึงพิการอ่ะ อืม ก็คือกูสามารถปี้มึงได้ เพราะว่ามึงไม่เคยมีการฟอร์มความทรงจำ ถ้าเกิดว่ามึงเกิดมาแบบว่าไม่มีความทรงจำไม่มีสมอง ก็คือมีแต่ มี ร่าง สมองแต่สมองมันตายไง มันเป็นแบบแรเคสอะใช่ไหม เป็นแรเค สมอง ส มันตายแต่หัวใจมึงยังทำงาน สมองมันมีปัญหา พี่บวก เออ สามารถย่ำยีได้หรือไม่ โดยที่ไม่ได้รับ เออ คอนเซนต์เพราะว่าเขาให้คอนเซนต์ไม่ได้ อืม เคสนี้จะเหมือนกับการทำแท้งหรือไม่นี่คือคำถามพี่บวกถูกไหม มันคล้ายๆไหม ไอ้เชี่ยนี้ไม่รู้อ่ะความรู้กูไม่ถึงแล้วอันเนี้ยมันยากไปละ กูว่าจุดตัด ปะ มัน ล่ะ คงจะอยู่ที่กฎหมายว่ามันรองรับว่าแบบไหนถึงจะเรียกว่าเป็นคนที่กฎหมายคุ้มครองไหม ใช่ มันอยู่ที่ว่าเราจะมาตกลงกันยังไงว่าแบบไหนได้แบบไหนไม่ได้ เออ แต่ว่าถ้าย้อนไปกรณีคือ คนไม่มีสติกับทารกในครรภ์น่าจะมีความแตกต่างนะพี่บวงเชี่ยจะบอกว่าเหมือนกันก็คงจะยาก อืม ถูกปะล่ะ อืม เหมือนที่เดฟชาเพลบอกอะคนเข้ามาในบ้านมึงยังมีสิทธิ์ยิงเลย นี่คนอยู่ในจิ๋มมึงไม่มีสิทธิ์ฆ่าวะ อืม เหี้ยขนาดเข้ามาในบ้านมึงยังมีสิทธิ์ยิงเลยนะพี่บวงถ้าเกิดว่ามีคนบุกเข้ามาในบ้านมึง แล้วเข้ามาในบ้านมึงมีสิทธิ์ข่มขืนไหม ถ้ามีคนบุกเข้ามาในบ้านมึงมีสิทธิ์ข่มขืนไหมอันนี้คำถามดีนะ ยิงได้ฆ่าได้ข่มขืนได้ไหม ไม่ได้ แต่ฆ่าได้นะ เพราะว่าฆ่ามันเป็นการระงับเหตุได้ มันพออ้างได้ แต่ข่มขืนนี่มันไม่ใช่การระงับเหตุ มันเป็นการสร้างเหตุใหม่ อันนี้อธิบายดีไหมตอบได้ไหม ถ้าพี่บิ๊กจะไปปล้นบ้านคนอื่น อ่า แล้วพี่บิ๊กโดนจับปี้ ความสามารถในการปล้นบ้านหลังนั้นของพี่บิ๊กมันก็หายไป มันไม่เรียกว่าเป็นการระงับเหตุเหรอ แต่ว่ามึงสร้างเหตุใหม่ไง คือมึงโดนระงับ แต่ว่าจริงๆแล้วมึงไม่ต้องปีก็ได้ มึงทำได้ก็คือมึงไล่กูออกไปให้กูไม่ปล้นบ้านมึง แต่ว่าที่กูต้องฆ่ามึงเพราะว่ามึงไม่ยอมหยุด แต่ว่าการที่มึงจับกูปี้เนี่ย
มันเป็นเหตุใหม่แล้วก็คือแทนที่มึงจะระงับกู ไม่มึงเลือกจะข่มขืนกูแทน อันนี้ไม่ได้ ไม่ระงับโดยการเลือกที่จะข่มขืนไงไม่เลือกที่จะยิงไงเพราะกูคิดว่าจะยิงมึงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะปล้นบ้านกูต่อ หรือจะจับมึงข่มขืนมึงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะปล้นบ้านกูต่อ คือกูมีทางเลือกไหมหรือว่ากูต้องยิงมึงอย่างเดียวกูข่มขืนมึงไม่ได้ เชื่อมันมีเคสแบบนี้เปล่าวะ ไม่รู้ผมก็ลองถามไปเรื่อย มีไหมทางบ้านไอ้เชื่อมันซับซ้อนมันยากว่ะ มันเป็นข่าวแบบโฮกส์อะเป็นข่าวที่คนแบบแต่งขึ้นมาว่าแบบมันมีโจรเข้าไปปล้นบ้านแล้วแบบเจ้าของบ้านแม่งจับข่มขืนเลย ไม่ยิงทิ้ง แต่มันไม่ใช่ข่าวจริงนะมันเป็นโฮกส์ที่แบบว่าคนแม่งเอามาเล่าเป็นข่าวโจ๊กอะถ้ากูจำได้มันเคยมีแบบไอ้นี่อยู่ สมมติเลย เอาเหตุการณ์ที่พี่บวงยกตัวอย่างมามันอาจจะดูเป็นไปได้ยาก แต่ถ้าเกิดว่ามันไปเกิดเหตุ มันอาจจะดูเอ็กซ์ตรีม ถ้าเกิดมันเป็นเหตุการณ์จริงอะถ้าเกิดว่ามันเป็นเพื่อนมึง มันเป็นเพื่อนมึงที่นอนอยู่บ้านเฉยๆแล้ววันดีคืนดีเนี่ย มีคนบุกลุกเข้ามาในบ้านจะเข้ามาขโมยของ แต่ว่าเพื่อนมึงตัวใหญ่กว่า แล้วเพื่อนมึงจับไอ้เหี้ยโจรน่ะข่มขืน แล้วสุดท้ายเนี่ย เรื่องบานปลายตำรวจมาลงจับทั้งสองคนไปเพื่อจะไปดำเนินคดี พี่บวงจะตัดสินเคสนี้ยังไง ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นผู้พิพากษาบวง โอ้โหมันพูดยากเลยมันขึ้นอยู่กับกฎหมายอ่ะกฎหมายแต่ละประเทศแม่งก็ต่างกันขนาดกฎหมายแต่ละรัฐในอเมริกาไม่ยังต่างกันเลยใช่ปะ ก็เอาแบบวิจารณญาณพี่บวงว่า ผมคิดว่ามันต้องไปทางนี้ โหผมรู้สึกว่าถ้าข่มขืนแล้วปล่อย ผมจะตัดสินให้เจ้าของบ้านไม่ผิด ทำ เพ ไม ราะ อะ ถือว่าเป็นการระงับเหตุ ระงับ แต่ เห ว่า ตุ ถ้าข่มขืนแล้วยังจับเอาไว้เนี่ย เป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยว มึงข่มขืนก็ถือว่าเป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วปะวะ มันแบบว่ามันเหมือนพี่บิ๊กพยายามวิ่งไล่ไอ้เชี่ยโจรนี่ออกจากบ้านอ่ะ แต่พี่บิ๊กวิ่งนานมากๆอ่ะ แบบนั้นเรียกว่าเป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยวไหมมันใช้เวลานานอ่ะ ไม่ ไม่ได้เป็นการบังคับเหรอ ถ้าเกิดว่า อันนี้มันจะคล้ายๆกับเคสข่าว2 อาทิตย์ที่แล้ว ไอ้ที่มีวินกับตชดยิงกันนะพี่บวง เราไม่ได้คุยกันเรื่องข่าวนี้ คล้ายๆไหม ผมว่ามันอาจจะเทียบเคียงได้ อาจจะไม่ใช่เรื่องข่มขืนอะแต่ว่าเรื่องเนี้ยพี่บวงผมยังไม่ได้ถามพี่บวงคิดยังไงเอาเคสจริงก็ได้พี่บวงว่า เรื่องไหนเรื่องไอ้ตชดนะ ตชดที่ไปยืนอยู่ตรงวิน แล้วก็พูดคุยกันมีปากมีเสียงอะแล้ววินก็ยันอะตชดถอยกลับไป อันนี้เคสจริงเลย คือถ้าถามผมถ้าผมเป็นผู้พิพากษาแน่นอนผมไม่ใช่ผู้พิพากษาผม อันนี้ผมต้องย้ำก่อนผมไม่ใช่ผู้พิพากษาผมไม่ใช่นักกฎหมาย ผมไม่ได้รู้กฎหมาย แต่ว่าถ้าให้ผมเป็นผู้พิพากษาผมจะตัดสินว่าคนยิงผิด เพราะอะไร ไอ้เชี่ยมึงกลับไปดูคลิปเด้มันไม่ได้ยิงนัดเดียวนะ มันยิงหมดแม็กเลย เพราะฉะนั้นน่ะมึงจะบอกว่าป้องกันตัวไม่ได้ เกินกว่าเหตุ เกินกว่าเหตุสำหรับกูอ่ะ อ้าว คือถ้ามึงจะยิงป้องกันตัวมึงหยิบปืนขึ้นมายิงขึ้นฟ้า กูคิดว่ามึงเล็งไปที่คนน่ะ ยังเกินไปเลย คือถ้ามึงไปดูคลิปอะคือแม่งแบบ อย่างนี้เลยมันอย่างเงี้ย ปังมึงบอกป้องกันตัวมันไม่ใช่แล้ว ก็คือต่างกรรมต่างวาระ ใช่ปะล่ะ ใช่ ทำเกินไปเพราะฉะนั้น การที่โจรมันเข้าไปปล้นบ้านพี่บวงอันนี้กลับมาเคสสมมุติละพี่บวงไปข่มขืนเขาไม่ได้ไอ้เหี้ยเกินกว่าเหตุ คือทำเกินไปได้ยังไง ถ้าสมมุติว่ามึงคิดถ้าสมมุติว่าบรรทัดฐานของมึงคือยิงแม่งตายมึงทำได้ มึงข่มขืนมันทำไมจะทำไม่ได้วะ ก็ยิงตายไม่ได้ไงพี่บวงยังบอกเลยว่าเมื่อกี้ยิง ตายไม่หมายถึงว่าอันนั้นมันเป็นกรณีอยู่ข้างนอกบ้าน แล้วมันแบบว่ามันมีวิธีอื่น แต่อันนี้คือมึงเป็นเจ้าของบ้านแล้วมึงมีสิทธิ์ป้องกันถ้าสมมุติมึงมองว่าการป้องกันเนี่ยมึงสามารถยิงแม่งตายได้ถ้ามึงยิงแม่งตายได้กฎหมายยังให้แค่มึงไปปี้มันนิดๆหน่อยๆทำไมกฎหมายไม่ให้มันต้องดูบริบทว่าแสดงว่าในมุมของกฎหมายมองว่าการไปปี้มันรุนแรงกว่าการยิงแม่งเลยเหรอต้องบอกว่าการข่มขืนมันไม่ได้ช่วยระงับเหตุมันเป็นต่างกรรมต่างวาระมันเหมือนกับตอนที่
ไม่ถ้าสมมุติว่ามันก็ย้อนกลับไปอ่ะถ้าสมมุติว่าพี่บิ๊กไปปล้นบ้านหลังนึงแล้วพี่บิ๊กโดนจับเย็ดตูดอ่ะ อ่ะ พี่บิ๊กมีสิทธิ์ที่จะไปไปปล้นบ้านคนอื่นต่อปะล่ะถ้าไม่มีสิทธิ์มันก็เป็นเหมือนการระงับเหตุวิธีหนึ่งนะ มันก็ไม่มีสิทธิ์ไง แต่ว่ามันสามารถระงับเหตุโดยที่ไม่ต้องปี้ได้ไงพี่บวงก็คือไล่ออกไป เอ้ามันระงับเหตุได้หลายแบบไงหนึ่งในวิธีการก็คือจับปี้แม่งเลย ได้แต่ว่ามันเป็นกรรมใหม่ มันเป็นเหตุการณ์ใหม่ที่พี่บวงทำความรุนแรงเพิ่ม ทั้งที่มันมีการระงับเหตุแล้วก็คือมึงจับเอาไว้ก็ได้ มึงล็อกเอาไว้แล้วมึงโทรเรียกตำรวจ มึงจะไปปี้มันทำไมไอ้ไปพาร์ตปี้นี่ไม่เกี่ยว งั้นมันก็บอกได้ว่างั้นมึงจะไปยิงมันทำไมมึงก็ล็อกเอาไว้แล้วมึงก็แจ้งตำรวจทำไมมึงยิงได้อ่ะ ผม ทำไม ว่า กฎหมายบางรัฐแม่งให้ คือในมุมกูอะการที่มึงจะยิงคนที่บุกลุกเข้ามาในบ้านมึงได้เนี่ย มันก็ต้องดูว่ามันสมควรแก่เหตุไหมไม่ใช่ว่า มันเป็นแบบว่า สมมุติว่าเป็นโจรเด็กโง่ๆเดินเข้ามาแบบว่าอะไรเงี้ยแล้วมึงแบบมึงเป็นผู้ใหญ่ปะมึงเดินเข้ามามึงสาดกระสุนปัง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 อย่างเงี้ยมันก็คือไม่สมเหตุสมผลแต่ถ้าเกิดว่ามึงเป็นผู้หญิงตัวเล็กอยู่ในแฟลตอยู่ในคอนโดคนเดียวเงี้ยแล้วเป็นพี่บวงหนวดเฟิร์มๆมาเลยเชี่ยเดินมาพร้อมแฉลงเงี้ยผู้หญิงยิงพี่บวงอ่ะก็คือมันต้องการจะระงับเหตุเลยเพราะว่ามันไล่ไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้เลย ผมว่ามันต้องดูดีเทลอะไรมากมายในการที่จะตัดสินใช่ปะล่ะเอาอันนี้แฟร์ไหม ก็แฟร์ อ่าโอเคก็แสดงว่า ถ้าม องตรงกัน ถ้าสมมุติว่ามันบริบทมันมีบริบทที่ทำให้แฟร์แบบนี้ ก็คือเหตุการณ์คือพี่บิ๊กเนี่ยนอนอยู่ในบ้านกับภรรยา แล้วก็มีโจรเนี่ยเข้ามาโจรแม่งพกปืนมาด้วย แล้วแม่งก็บุกเข้ามาในบ้านพี่บิ๊กพอเข้ามาปุ๊บแม่งก็เอาปืนจ่อพี่บิ๊กเลยบอกว่ากูจะปี้เมียมึง แล้วก็โยนกุญแจมือให้เมียมึงอ่ะจับมึงใส่กุญแจมือ แต่ว่าตอนที่โจรมันกำลังจะปี้เมียพี่บิ๊กเนี่ยพี่บิ๊กสามารถแบบทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะพี่บิ๊กเป็นฮูดินี่พลิกสถานการณ์กลับมาสามารถเอาปืนไปจ่อไอ้เหี้ยโจรนั่นได้บอกว่างั้นกูปี้มึงแทนแล้วกันอันนี้บริบทมันได้ไหมคือมึงแบบมึงกำลังจะโดนหยามเกียรติมึงก็เลยเลือดขึ้นหน้าก็เลยแบบมึงเอาคืนทำได้แต่ผมว่าอาจจะมีความผิดแล้วก็ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นความผิดนั้น สมมุติว่ามันได้กระทำชำเราคนในครอบครัวผมไปแล้วผมแบบว่าเลือดขึ้นหน้า บันดาลโทสะผมว่าเต็มที่ก็คือ ใช้เป็นเหตุในการลดโทษ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องโดนลงโทษอยู่ดีก็ต้องโดนลงโทษอยู่กับกรรมนี้อยู่ดี ทีนี้ย้อนกลับไปที่เคสจริงก็คือเคสของตชด.กับพี่วิน ผมก็มองเหมือนพี่บวงว่ามันเป็นต่างกรรมต่างวาระว่าวินก็แสดงความเป็นนักเลงใช่ปะล่ะแบบว่าสร้างเรื่องสร้างปัญหาให้คนอื่นทำผิดกฎหมายหลากหลาย แล้วส่วนตชด.เนี่ยก็เรียกว่าบันดาลโทสะทำเกินกว่าเหตุ เกินเส้นของการป้องกันตัวไปเยอะสิ่งที่มันดูน่าแปลกใจกับเคสเนี่ยก็คือสังคมเวลาอ่านข้อมูลมันชอบพยายามมาเทคไซด์ไงว่าฝั่งไหนถูกกูอยู่ข้างคนชนะแต่ว่าในความเป็นจริงมันไม่ได้ว่ามันต้องมีฝั่งคนชนะฝั่งหนึ่งแพ้อะไรเงี้ยมันอาจจะต่างคนต่างผิดก็ได้มึงไม่ต้องเทคไซด์เลยมึงพยายามจะเข้าใจสถานการณ์ว่าเฮ้ยเรื่องแบบเนี้ยในมุมของประชาชนส่วนมากที่มองเข้าไปมันมีเรื่องอะไรที่เราต้องปรับแก้ไขเพื่อให้เราอยู่กันอย่างปลอดภัยบ้างสำหรับกูเนี่ยโอเคความทะเลาะเบาะแว้งกัน2คนเนี่ยก็อย่างที่เราพูดไปแต่อีกประเด็นหนึ่งที่คนมันไม่พูดถึงก็คือทำไมสังคมเรามันถึงมีเหมือนกับจิ๊กโกอะไรแบบเนี้ยปริมาณมากตอนที่เราเรียน A-back ก็มีเรื่องของพวกแก๊งแท็กซี่ที่มันแบบว่าคุมเป็นโซนๆถ้ามึงเป็นแท็กซี่ที่อื่นเข้ามาหรือมึงแบบขับแก๊ปอะไรเงี้ยเหี้ยเสี่ยงโดนกระทืบโดนชนด้วยมันมีคนแบบเนี้ยเยอะอยู่พอสมควรที่มันทำงานบริการอะไรพี่บงใช่ไหมพี่บงมองเหมือนผมไหมหรือว่ายังไงคือเอาจริงๆอ่ะไอ้คำถามแบบเนี้ยผมถามผมก็รู้อยู่แล้วแหละว่าคำตอบมันคืออะไรคือจริงๆกับการที่มึงยิงอ่ะเหตุการณ์มันเกิดแค่ชั่วคู่ไงมึงตัดสินใจว่ามึงต้องยิงแต่ว่าการปี้อ่ะมันเป็นโปรเซสไงโจรมันบุกเข้ามาในบ้านมึงอ่ะป่ามึงจะจับมันปี้ได้ให้โปรเซสมันนานแค่ไหนมันไม่เหมือนแบบมึงยิงเพื่อป้องกันตัวใช่ไงคือมึงจะจับมันปี้อ่ะคือภัยมันไปจากตัวมึงนานแล้วใช่ไงแต่ว่าคำถามผมเนี่ยที่ผมถามเนี่ยผมอยากจะวัดว่าคนดูเนี่ยมันจะมีสักกี่เปอร์เซ็นต์
ที่สามารถแบบใช้ตรรกะและเหตุผลมาตอบได้ ไม่ใช่ อ่า สแปมแค่ว่าไอ้บ่วงมึงถามอะไรวะเอ้ยมึงถามน่ารำคาญ เออ คืออันเนี้ยผมก็ต้องพูดตามตรงว่า มันก็เป็นโซเชียลเอ็กซ์เพร์เมนต์นะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างชัดเจนนะว่า ประสิทธิภาพของคนในช่องแชทเรามันเป็นยังไง โดนชกอีกแล้ว ก็คือ เชี่ เรี ย ยกง่ายๆว่าถ้าสมมุติว่าช่องแชทแม่งไปอยู่ในสถานการณ์ของตชดกับวินมอไซค์อ่ะแทนที่มันจะแบบว่ามีมันสมองที่จะคลี่คลายสถานการณ์ได้อ่ะมันก็ไปจบตรงที่โดนตชดซาโวอ่ะเพราะว่ามึงไม่มีความสามารถในการที่จะแบบมานั่งตั้งสตินิดนึงแค่มึงโดนเลดเบสนิดนึงมึงก็แบบเฮ้ยชี้มึงถามชี้อะไรวะไอสัตว์แม่งน่ารำคาญชิบหายเลยวะไอชี้เปลี่ยนเรื่องได้ปะแบบเนี้ย อ้าวโดนไป บาง ดิ ทีคนเรามันต้องมีเรื่องพวกนี้ป่าวะ มันต้องมีเรื่องแบบว่าเทสความอารมณ์อะไรอย่างงี้บ้าง โดยเฉพาะว่าเรื่องที่ผมถามแม่งเป็นเรื่องที่สมมุติขึ้นมาเพื่อที่จะคือโฟกัสของรายการมันคือการถกเถียงกันอยู่แล้วอะ เออ แต่คุณยังไม่สามารถที่จะแบบว่าตัดอารมณ์แล้วก็มานั่งถกเถียงกันด้วยเหตุผลได้อะ อืม คุณยังมานั่งแบบว่า escalate อารมณ์ขึ้นไปอะมันก็ค่อนข้างชัดเจนปะ ว่า ว่าจริงๆแล้วถ้าคุณอ่านข่าวแล้วคุณใส่อารมณ์ไป ถ้าคุณเป็นคนในข่าว คุณก็ซีม่องเท่งเหมือนกัน เชื่อ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ยิงคนอื่นเพราะเพื่อบันดาลโทสะอย่างงี้เหรอ ใช่ สุดท้ายมันก็แบบว่า แทนที่มันจะแบบต่างคนต่างไปอะแล้วมันก็ใช้ชีวิตกันต่อไป อืม มันก็แบบเป็นแบบ พี่เคยเห็นมีมไอ้ Nigger Moment ป่ะ คือ ต่างประเทศอะ ยังไงวะนิกเกิลโมเมนต์เป็นยังไงพี่บง Nigger Moment มันคือแบบคนดำ2คนมาเจอกัน แล้วก็แบบว่าต่างฝ่ายต่างไม่พอใจกันแล้วก็หยิบปืนขึ้นมายิงอะแล้วมันก็ตายทั้งคู่อะแล้วมันก็ตัดภาพไปอีกโมเมนต์หนึ่งก็คือ เป็นคนดำคนหนึ่งเดินมา แล้วไปเจอกับคนขาว คนดำมันก็ด่าคนขาวรัวๆเลยไอ้คนขาวมันก็บอกว่าไอ้เชี่ยกูแค่หันหลังแล้วก็ใช้ชีวิตของกูต่อไปก็ไม่มีอะไรแล้วแม่งก็เดินไป เสียงของแบบคนพากย์มันก็ขึ้นมา นี่ก็โมเมนต์ ไม่เคยเห็นไอ้เหี้ยไม่เคยเห็นอันนี้ มันเป็นมีมแบบว่าของแบบการ์ตูนในทีวีสมัยก่อน ทุกวัน ของ นี้ ต่างประเทศ ทุกวันนี้เราสามารถพูดคำว่านิกเกอร์ออกสาธารณะได้นะพี่บงพูดได้ไหมไม่มีปัญหานะ กูมันก็พูดไม่ได้หรอก อ้าวพี่บงเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ อ้าวพี่พีก็พูดเหมือนกันอ่ะ อ้าวโดนแล้วดิทำไงอะ อ้าวแล้วทำไมคนดำพูดได้วะ เออทำไมคนดำพูดได้ทำไมเราพูดไม่ได้ นิกเกอร์พริวิเลจหรือเปล่า what โดนละพี่บงไปอเมริกาโดนตัดกระดอ อ้าวไอ้สัตว์ โดนตัดกระดอ โดนปี้ แต่ว่าถ้าคนทำแบบนี้ไม่เป็นไรนะคนกูเห็นภาพคนดำมานั่งทำแบบนี้ล้อคนเอเชีย ไม่มีใครว่าเลย ไม่ แล้ว ได้ ถ้ากูเป็นคนเอเชียกูทำแบบนี้ล้อได้ไหมกูเป็นคนเอเชีย ได้ กูเป็นชิงชองพริวิเลจ ชิงชองพิวเวลจคือมึงล้อได้ กู ใช่ สา ไหม มารถทำแบบนี้ได้ มึงสามารถ กูล้อได้ ล้อคนในเผ่าตัวเองได้ มันก็แปลกนะพี่บง อ๋อ เฮีย แต่มึงล้อคนอื่นไม่ได้ มันแปลกนะอันนี้จริงๆกูว่ามันแปลก แต่คนดำมันล้อคนขาวว่าแบบพวกแครกเกอร์อะไรพวกนี้ได้นะ ได้ ใช่ อ้าว อันนี้คือ nigger privilege ยังไงวะเนี่ย nigger privilege ไหม มันแปลกไหม แปลก คนดำเรียกคนขาวว่าแบบแครกเกอร์ปกติ หรือแบบล้อคนเอเชียได้ แต่ว่าคนอื่นล้อคนดำไม่ได้ เพราะว่าสมัยก่อนโดนกดขี่ กูว่ามันเป็นความแปลกที่มันควรจะถูก normalize ในยุคเรา ก็คือถ้าเป็นในสมัยก่อนเนี่ย แล้วมึงห้ามคำแบบนี้เพราะมัน sensitive มาก อันนี้กูเข้าใจ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้มันยังเหมือนเดิม กูว่าอันนี้แปลก ในมุมกูนะ พี่บงคิดว่าไงเรื่องนี้ พี่บงมองต่างไหม กูคิดว่าสุดท้ายมันคือ การเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กูว่าคนเราอ่ะ มันมีสิ่งที่เรียกว่า power play อยู่อ่ะ คืออะไร power play มันเหมือนกับปฏิสัมพันธ์ของคนในสังคมว่าคนคนหนึ่งจะมีสิทธิ์มากกว่าคนอื่นในสังคมได้ยังไง โดยมันขึ้นอยู่กับหลาย ๆ อย่าง แล้วไอ้ power play หรือปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนเนี่ย มันมีตั้งแต่ระหว่างคน2 คน ระหว่างคน2 กลุ่ม ระหว่างคน2 ประเทศนึกออกไหม ซึ่งไอ้ N word คำเนี้ยมันเป็น power play ระหว่างเผ่าพันธุ์ไง2 เผ่าพันธุ์ คือมันเป็นชนกลุ่มใหญ่ ที่แบบว่า narrative หรือว่าบริบทมันดันให้มาเป็นแบบนี้ ก็คือคนดำสามารถล้อคนอื่นได้ แต่คนอื่นล้อคนดำโดน cancel
มันก็เป็นสิ่งที่มันค่อนข้างแปลกในเผ่าพันธุ์ของเรานะ แต่ว่ามันก็มีให้เห็นในหลาย ๆ บริบท อืม อย่างแบบผู้หญิงบอกว่าแบบผู้ชายหารค่าข้าวเป็นพวกลูเซอร์ เออ แต่ว่าถ้ากลับกันอะไรแบบเนี้ย ผู้หญิงขอหารค่าข้าวเองก็บอกว่า อ๋อ แสดงว่าผู้หญิงไม่ชอบผู้ชาย โอ้ เนี่ยมันก็เป็น power play ระหว่างคนสองกลุ่มก็คือผู้ชายกับผู้หญิงใช่ไหม แต่ว่าผู้ชายกับผู้หญิงอะมันมีบริบทของ power ที่แตกต่างกันจริงๆ ในขณะที่คนขาวกับคนดำในยุคปัจจุบันมันไม่มีบริบทนั้น อันนี้คือความต่าง หรือว่าพี่บุ๋มมอง ก็ ต่าง ใช้ในเรื่องของอดีตที่เคยโดนกดขี่ข่มเหงไง เป็น guilt trip โดยใช้แบบเรื่องราวในอดีต ใช่ไงแต่ว่าสุดท้ายแล้วมึงใช้ไปถึงจุดหนึ่งอ่ะมันก็ต้องหมดสิ้นป่ะวะเพราะว่าไอ้บริบทนั้นมันหมดไปแล้ว มันเป็นแค่สตอรี่แล้วในปัจจุบันคือ ทุกวันนี้คนดำจำนวนมากก็ มีชีวิตที่ดีกว่าเรา สัตว์รวยกว่าเราอะไอ้เชี่ยมีชีวิตดีกว่าเราอ่ะ ก็ใช่ไง อืม เราเลยสามารถพูดนิกเกอร์ตอนนี้ได้ไง อันนี้พูดได้นะ คือถ้าย้อนกลับไปสัก15 ปีกูว่าต่อให้เราอยู่ในประเทศไทยไม่ได้อยู่ในอเมริกา โดน ก็โดนแคนเซิลนะ ช่องโดนปิด ไลน์นี้เป็น เรื่องพวกนี้ สุดท้าย มันมีหลายเนเรทีฟมันมีหลายบริบทมากมันเหมือนถ้าพูดถึงดาราหรืออินฟูในไทยเมื่อก่อนแค่พูดคำหยาบมึงก็โดนเหยียดแล้วถูกปะ ใช่ใช่ แต่ว่าเวลามันเปลี่ยนไปบริบทมันเปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้มึง โอ้โหก็พูดคำหยาบก็จูก็จิ๋มก็เจียวหีควยอะไรอย่างงี้ มันก็มีบริบทของมันที่มันใช้ได้อะ อืม ใช่ไหม คนหนึ่งที่ normalize เรื่องนี้ให้กับประเทศไทยก็น่าจะเป็นจันแดงนะ จานแดง ถ้าเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนก็น่าจะเป็นจานแดง จันแดงที่โหดนะพี่บุ๋งหรือว่าเขาความสามารถในการพูดคำหยาบแบบว่า คือมันเป็นการพูดคำหยาบที่มันไม่ดูหยาบอะหรือมันยังดูหยาบอยู่แต่ว่ายังไงเขาไม่แบบว่ากูไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น หรือมันยังไงพี่บุ๋งมองเรื่องจันแดงไง อืม คือแกอาจจะมีความเข้าใจในแก่นของหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนามากกว่าคนทั่วไป จริงเหรอวะใช่เหรอวะ ไม่รู้กูก็ไม่รู้ ยังไง มันอาจ ใน จะเป็นอย่างนั้น ในมุมพี่บุ๋งมันยังไง ก็เขาคือเขาใช้คำหยาบในเชิงการสอนธรรมะไม่ใช่เหรอ อืม คลิปดัง ๆ ของเขาไอประโยคที่เขาบอกว่าธรรมะแท้ไม่มีคำปลอบใจอะไรแบบเนี้ย หรือการ อืม กระตุกจิตกระชากใจ อะไรพวกเนี้ย มันไม่ได้เป็นการที่เขาพยายามที่จะแบบพยายามสื่อพยายามสอนเกี่ยวกับหลักธรรมะเหรอ การที่เราพูดคำว่าแบบว่ากูชอบเย้ควยๆหีๆเนี่ยถ้าเกิดว่าจิตใจมึงมันขุ่นมัวมันก็เป็นปัญหาที่ตัวมึงไม่ใช่เป็นปัญหาของกูไอ้ช็อตว่าเนี่ยใช่ไหม อืม เฮียถือว่าโหดอยู่นะ มันก็กูก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงไหมในใจเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรลึกขนาดนั้นเขาอาจจะแค่แบบว่าเป็นเหมือนแบบ คนมีอายุคนหนึ่งที่อยากจะกวนตีน คนอื่นๆเหมือนดร.โสพลอาจจะเป็นแบบนั้นกูไม่รู้ไงใครจะไปรู้ว่าคนสมองคนอื่นมันคิดอะไรวะ เป็นไปได้นะพี่บุ๋งอายุมากๆน่าจะเป็นทรงแบบว่าจันแดงไหมหรือว่าเป็นแบบดร.โสพลเป็นไปได้ไหมเคยเห็นตัวเองอ ก็ นา มี คต ความเป็นไปได้นะ มีคนเป็นไปได้นะ อืม เป็นจุดสูงสุดหนึ่งที่ผมว่าหลายๆคนอาจจะใฝ่ฝันที่ว่ามึงสามารถเป็นตัวของตัวเองได้100%โดยที่มึงไม่ต้องมานั่งแคร์ว่าสังคมจะมองไงกับมึงอะไรเงี้ยผมว่าหลายๆคนครับเป็นจุดความฝันของหลายๆคนนะฮะอันนี้คุยโอ้โหเชื่อคุยเรื่องอะไรมันยาวมากเลยครับผมยากมากเลย มันมาจากวันเกิดพี่เคเหรอ มาจากวันเกิดพี่เคแล้วก็เป็นเหตุการณ์ เอาจริงๆเรื่องวันเกิดพี่เคนี่ยังไม่จบเลยนะ มีอะไร ให้ กัน พูดต่อได้ มันมีอะไร มันมีอีกเรื่องหนึ่งคืองานวันเกิดพี่เคเนี่ย มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งสวยมากเลย แล้วตอนแรกกูก็แบบ ไอ้เชี่ยผู้หญิงคนนี้มันเป็นใครวะ คือเขาสวยมาก แล้ววันนี้กูตื่นมา ก็แบบรูปที่เมื่อวานเขาถ่ายมันก็ขึ้นฟีดก็คือพี่ทับทิมเว้ย แต่มึงนึกออกป่ะว่ากูโตมาในยุค VR So กูจำหน้าพี่ทับทิมได้แต่กูจำหน้าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ แล้วกูก็มานั่งดู จริงๆมันคือกูไม่รู้นะว่าพี่ทับทิมเขาไปทำหน้าอะไรมาหรือเปล่าแต่ถ้าดูโครงจริงๆมันเป็นหน้าเดิมเพียงแต่ว่าวิธีการแต่งหน้าของเขาในสมัยก่อนกับในสมัยเนี้ยมันคนละวิธีการกันเดี๋ยวนี้ก็คืออัปเกรดขึ้นไปอีกคือแค่แบบการแต่งหน้ามันก็แบบว่ามันดูเป็นคนละคนแล้วยังไงแล้วแปลกดีเหมือนกันที่แบบว่า
มันเห็นคนคนเดียวกันในเวลาต่างกันแล้วแม่งแบบจำไม่ได้ว่าเป็นใคร เอาจริงคือผมไม่ค่อยเห็นพี่บวงชมผู้หญิงสวยนะน้อยมากเลยที่พี่บวงจะบอกว่าใครสักคนหนึ่งสวย ล่าสุดที่ผมได้ยินนี่ก็คืออาสาอากิระละแล้วก็ข้ามมาเป็นพี่ทับทิมเลย โอ้ พี่บวงแบบว่า เอ ไม่ อ ค่อยชมผู้หญิงคนไหนสวยเลยนะเพราะอะไรเพราะพี่บวงไม่บอกเหรอหรือว่าเทสพี่บวงมันแบบหายากมากคือมึงต้องสวยจริงต้องยังไง มันก็แค่ไม่พูดแหละ เอาจริงๆผมก็เห็นผู้หญิงสวยเยอะโอ้โหปัจจุบันก็เทคโนโลยีการแพทย์ก็ไปถึงไหนแล้ว สมมุติว่า ผู้หญิ ทุก งสวยๆก็เยอะ สมมุติว่าโสดกันหมดเลยเนี่ย ตอนนี้ผู้หญิงสไตล์พี่บวงที่พี่บวงชอบเนี่ย ถ้าเกิดว่าจีบเนี่ยเขาไม่มีแฟนอ่ะ คนไหนที่มันตรงสเปคพี่บวงในปัจจุบันเนี่ยต้องประมาณไหน ตรงประมาณไหน โห โดนใจ เอาแค่ พี่บ รู ว ป ง ร่างหน้าตาเหรอ เอาแค่แบบรูปร่างหน้าตายังไม่รู้จักนิสัยไงเพราะว่ามันแบบว่าตัดสินแบบโดยเปลือกก่อน แบบไหนที่โดนใจพี่บวงอย่างพี่ทับทิมอันนี้คือถือว่าสวยโดนใจพี่บวงแต่ที่พี่บวงพูดมาเนี่ยผมว่าโดนละ ใช่ผม อ่ะ ถ้าพูดตามตรงผมยอมรับเลยว่า คือสวยเขาสวยอะแต่ อ่ะ ว่าพอรู้ว่าเป็นพี่ทัพทิมผมก็แบบรู้ว่ามันไม่น่าจีบได้มันดูไม่เหมาะไงไม่รู้ อุ้ยแล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช่เป็น มันเหมือน พี่ มันเป็นความรู้สึกแปลกๆอ่ะอธิบายไม่ถูก เหมือนเจอดาราก็เราก็คิดว่าไม่ได้ เอ นั่น อ ถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นแบบไหนที่ทรงพี่บวง มันก็ทรงพี่ทัพทิมมาแหละ ไม่มีตัวอื่นให้เลยเหรอ แนวนั้นน่ะเขาก็ดู ผมไม่รู้มันเป็นแนวไหนอ่ะ คือถ้าเป็นแนวฝรั่งสวยๆก็เยอะนะ โห แนวแบบพี่บิ๊กเคยเห็นพวกก็อตเกิร์ลของฝรั่งพวกอ่ะ อะไรคือ ที่เขาจะ God แบบว่า แต่งหน้าขาวๆทาลิปสติกดำตาดำใส่เสื้อดำๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็ชอบแนวนั้นนะ แนวแบบเหมือนอีโมแบบสาวดุเหรอ หุ้ย หุ้ย มันก็ดูแบบเซ็กซี่ดีอะไรอย่างเงี้ย ใครเป็นกอล์ฟเกิร์ลนะฮะพี่บวงชอบแบบนี้นะฮะผมบอกเลย ก็มันดูแบบว่าสวยดีนะ แต่คือสุดท้ายแล้วมันก็พึ่งเครื่องสำอางค่อนข้างเยอะไง คือสำหรับผมอะจริงๆมันก็มีอีกความรู้สึกนึงนะว่าผมไม่ค่อยชอบผู้หญิงที่แต่งหน้าเยอะเท่าไหร่อ่ะ ทำไม เพราะผมรู้สึกว่าที่ผมสังเกตนะ ผู้หญิงที่แต่งหน้าเยอะๆอะถ้าเราเห็นแบบระยะไกลๆอ่ะไม่ได้มานั่งคุยกันต่อหน้า กับมานั่งคุยกันต่อหน้าเนี่ยแม่งคนละคนเลยนะ มันเห็นดี ไอ้ เท เมื่อ ล วานที่ผมเห็นพี่ทัพทิมอ่ะ อ่า ก็คือผมเห็นไกลๆคือแบบเขาอยู่กับเพื่อนไงผมเห็นสวย แต่ว่าผมคิดว่าถ้าสมมุติว่าเขามานั่งแบบต่อหน้ามันจะเป็นคนละคนเลย ทำไมวะ เพราะว่าผมมาเจอแบบนี้เยอะมาก ทำไม ผู้หญิงที่แบบเห็นไกลๆแล้วนะสวยอ่ะเพราะแต่ว่าพอมาอยู่ใกล้ๆแล้วมันไม่สวยอ่ะ อ๋อ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะอะไร คือสุดท้ายแล้วอ่ะเครื่องสำอางอ่ะ แม่งคือแป้งเว้ย อ่ะ แล้วถ้าคุณมาอยู่ใกล้ๆอ่ะแล้วคุณเป็นคนสายตาดีอ่ะผมเป็นคนสายตาดีไง มันไม่เหมือนผิวหนังนะเว้ยแป้งอ่ะ มันจะเห็นเลยว่าหน้ามึงมันเต็มไปด้วยแป้งแล้วมันแบบไอ้ชิบมึงเอาแป้งมาติดหน้าตัวเองทำไมวะมันจะมีความรู้สึกแบบนั้นอะในหัวผมอะ ถ้ามันเยอะเกินไปมันดูไม่ธรรมชาติแล้วมันดูแบบว่า เราไม่รู้เลยว่าข้างหลังแป้งคืออะไรประมาณนี้อ่ะความกลัว ใช่ มันไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ว่าข้างหลังแป้งมันคืออะไร แต่ว่าเราเห็นว่ามันมีแป้งติดอยู่บนหน้า มันผิดป รู้ ก สึก ติ เหมือนแบบมันผิดปกติอะมันไม่ใช่ผิวมนุษย์อะ ถ้าเกิดว่าเยอะ มัน อย่า จะ งนั้น เป็น ก็ เหมือนขุยๆอะ ผมอธิบายไม่ถูกอะแล้วมันทำให้ผมรู้สึกหยิ่ยอะมันทำให้ผมรู้สึกว่าแบบเชี่ยทำไมคุณต้องพยายามเสียเวลาเสียเงิน แล้วก็หน้าพังเพื่อจะแต่งหน้าทั้งที่แม่งก็ไม่ได้ทำให้คุณสวยขึ้นวะผมว่าผู้หญิงแบบมันก็มีความสวยในธรรมชาติอะคือถ้าเขาแค่ดูแลผิวไม่ต้องบำรุงขนาดว่ามึงเป็นเจ้าหญิงอะผิวคนทั่วไปอะให้มันเป็นผิวมนุษย์มันก็ดูสวยแล้วอะ ใช่สำหรับผมอะนะ อันนี้โดนไม่ได้โดนแขวน ก็เลยเป็นแบบนั้นไง 5x มันเนี่ยอันนี้ 5x มัน อ้าวโหยนี่มันไม่นับว่าเป็น preference เหรอ เป็น preference ผมว่าไม่มีปัญหา ก็คือเราก็สามารถบอกได้ไงว่าเราชอบหรือไม่ชอบแบบไหน ผมก็ไม่ชอบผมพูดตรงๆผมชอบแบบว่า ผมไม่ได้บอกว่าผู้หญิงแต่งหน้าเป็นคนชั่วนะ แต่ว่าถ้าถาม preference ผมไงถาม preference ผมแค่บอกว่าผมไม่ชอบ แต่ถ้าคุณจะแต่งมันก็เรื่องของคุณคุณก็ยังเป็นคนหนึ่งในสังคมใช้ชีวิตในสังคมได้ปกติเป็น preference เฉยๆmy body my choice นะถูกต้องนะฮะก็แล้วแต่ความชอบคุณถ้าคุณคิดว่าแบบนี้คุณมั่นใจคุณก็จัดไปแต่นี่พี่บวงก็แค่บอกให้ทราบว่าในมุมของคนดูมันก็มีทั้งคนที่เขาอาจจะโอเคกับคนที่เขาสังเกตเห็นนะแต่ว่าเราไม่ได้บอกคุณตรงๆว่าไอ้เชี่ยแบบนี้มันไม่ดีกับคุณนะอะไรเงี้ยคุณต้องแบบลดบางคนชอบไง
เอ ก็ อ ถ้าบางคนชอบมันก็ perfect match ใช่ไหมล่ะ คน อา ชอบคนแต่งหน้ากับคนที่ชอบแต่งหน้า อืม ผมแค่ไม่ชอบคนแต่งหน้า มันก็ ถ้าคุณแต่งหน้า ผมก็แค่รู้สึกแปลกๆ เฉยๆ อะ แต่ว่าอันนี้ผ มั ม น อยาก ก็ จะ แค่ บอ น ก ั้น คุยเรื่องของสเปกผู้หญิงเนี่ย คือ ผมกับพี่บวกเนี่ยมองเรื่องสเปกผู้หญิงต่างกันมากเลยนะ เราไม่เคยชอบผู้หญิงคนเดียวกันเลยพี่บวก คือคนที่ ใช พี่บวกชอบกับคนที่ผมชอบเนี่ย เอ มัน อ มันไม่เค ไม่ ย เป็นแบบนั้นเลย ใช่เปล่า? ตอนที่ผมบอกว่า เฮ้ย ผมชอบคนนี้นะ พี่บิ๊กก็จะแบบ ใช่เหรอวะ ไอ้เชี่ยคนนี้นี่คือน่ารักเหรอ? เออ เหมือนกัน พอพี่บิ๊กบอกว่า เฮ้ย จีบคนนี้อยู่ หรือแบบ เฮ้ย คนนี้กูชอบ ผมก็จะแบบ ไอ้เชี่ย พี่บิ๊กมึงคนนี้ เหรอวะ มึง ใช่เหรอวะ? เอ เอ อ อ เป็นแบบนั้นนะ เราไม่เคยชอบผู้หญิงแบบว่าทับลายกันเลยพี่บวก อืผม ม ผมอยากพูดมากเลย มีคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงแบบว่าตรงสเปกผมมาก แล้วผมไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะ แต่ว่ามันเป็นสไตล์ที่ผมชอบอะ ผมไม่รู้ว่าคนทางบ้านหรือพี่บวกรู้จักไหม? อืม รายการเทพลีลา อืม เมื่อก่อนจะมีผู้ดำเนินรายการผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณอิ๋ง คุณอิ๋งเทพลีลา ไม่รู้ว่าคนทางบ้าไนม่ รูแต่้จักถ้าเปล่า? ผมเซิร์ชชื่อตอนนี้ แล้วถ้ามันไม่ใช่สเปกผม แล้วผมทำหน้าแบบ ใช่เหรอวะพี่บิ๊ก อ้าว ก็แมล้ัวน กแต่ ็คือผมไปบุลลีเขาอะดิ ไม่ ก็ ไม่ใช่บุลลี ก็คือแล้วแต่ความชอบคนไง แต่ผมแค่จะบอกว่าสำหรับผมอะ ผมชอบผู้หญิงแบบนี้ ผมไปเซิร์ชดูแล้วกัน อ้าว เดี๋ยว จะ มี ไป ปั ดญู หา มันไม่มีปัญหาหรอกพี่บวง ถ้าผมเซิร์ชดูแล้วผมแบบ ไอ้เชี่ย ใช่เหรอวะพี่บิ๊ก นี่ไม่ใช่สเปกผมเลยนะ มันก็ โอ้ ผมก็โดนเลย อ้าว ก็แล้วแต่อะ ผมก็แค่บอกว่า เฮ้ย เขาชื่ออะไรนะ ผมอ่านชื่อเขาถูกไหมอะ? ผมไม่แน่ใจว่ะ มีคนบอกว่าเขามีลูกแล้ว ใช่ มีลูกแล้ว ก็หมายถึงว่าตอนที่เมื่อก่อนที่เราเริ่มดูรายการอะ ผมจะชอบสไตล์ประมาณนี้ อืก็พูดได้ ม ทุกวันนี้เราพูดถึงดาราอย่างแบบแอน ฮาทเวย์ ตอนนี้เห็นเหมือนเห็นท้องแล้ว ไม่รู้ท้องจริงหรือเปล่าอะ ลงคลิปอะ ดาคนรา ที่ 3 นะพี่บิ๊ก มี เอ ท้อง อ จริงหรือเปล่า? อ้าว ไอ้เชี่ย เราก็พูดถึงแอน ฮาทเวย์ สวยได้ ถูกเปล่าล่ะ เขาก็มีลูก มีอะไรใอชย่า่ งเงี้ย หมายเพรถึาะ งว่าเราชอบแบบนี้ ผู้ชมอะ ก็เขาสวย มันจะผิดตรงไหน? เออ มันก็ไม่มีปัญหาอะไร อันนั้น ผมว่าเราชอบประมาณนั้น ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นแบบ ไทป์ ที่ผู้ชายส่วนใหญ่เขาชอบ อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ดิ ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยอืม มีใครชอบแบบผม ผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็น niche market หรือเปล่า แต่นี่คือเราบอกแบบบอกเล่าให้ฟังว่า เราชอบอันนี้ อืม อืม ไม่เหมือนกัน คนเราไม่เหมือนอิก๋ัง นนะ ชินวัตร คนละ นั่นไม่ใช่ นั่นคุณอุ๊งอิ๊ง เนี่ย หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะ ก็ลองกดดู ผมชอบประมาณนั้น อะ คุยเรื่องข่าวอืดีกว่าพี่ม วง พอแล้ว เรื่องอะไรเนี่ย พี่เคใช่ไหม? คุยเรื่องพี่เค งานวันเกิด อา วันเกิดพี่เค ข่าว โอ้โฮ นี่เราคุยกันไปเยอะนะ ข่าวยังไม่ได้คุยเลย เชี่ยเอ้ย อัปเดตเร็ว ๆ เราเห็นพี่เสก ของเราออกมาจากคุกแล้วพี่บวง พี่เสกออก พี่ติ๊กเตรียมเข้า พี่เสก เราคุยกันเนี่ย ตอนนั้นตอนที่พี่เสกกำลังจะเข้า แล้วตอนนี้พี่เสกเข้าไป เออ 1 ปี 1 เดือน ออกมาแล้ว อืม คือหลายคนมองเรื่องนี้ยังไงไม่รู้อะ แต่สำหรับผมชื่นชมมาก ผมอยากแบบปรบมือให้กำลังใจโคตร ๆ กับ เอ่อ ความรับผิดชอบที่พี่เขามีให้กับสังคม แล้วก็พยายามต่อสู้อยู่มา แม้รู้สึกว่าชีวิตพี่เสกอาจจะดีกว่าคนอื่น ค่อนข้างเยอะ ถ้าไปอยู่ในคุกอะ แต่ก็แสดงความรับผิดชอบกับความผิดพลาดที่เขาทำไป แล้วก็ออกมาสัญญาว่าจะเป็นคนที่ เป็นคนใหม่ เป็นเสกคนใหม่ ตั้งใจทำงาน อืม ไม่แบบว่ากินเหล้าเมายานะ แล้วก็แบบว่ามีความก้าวร้าว ไปแบบข่มขู่ตำรวจ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ควร เป็นภาพที่ไม่ดีนะ ก็เป็นกำลังใจชื่นชมพี่เสกมาก ๆ แล้วก็ประจวบเหมาะกับวันเดียวกันที่พี่ติ๊กกำลังจะ พี่ติ๊ก ชิโร่ เข้า น่าจะเข้าแล้วเปล่าวะ มันน่าจะจบแล้วมั้งคดีอะ ใช่ เพราะว่าอันนี้อ้างอิงจากข่าว ในข่าวบอกว่าถูกตัดสินไม่รอลงอาญา ติดคุก 4 ปี แต่ว่า ลดโทษเหลือ 2 ปี เพราะว่า พี่ติ๊กแบบว่าให้การเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นการช่วยเหลือรูปคดีอะ อา เทล่าดที่โทษ ผมเข้าใจ ลดโทษ 2 ปี ไม่รอลงอาญา แต่ที่ว่าคนเขามีถกเถียงกันเล็ก ๆ น้อย ๆ คือ ในข่าวมันเขียนว่าศาลเนี่ย เพราะว่าศาลเห็นว่าไม่สามารถตกลงค่าเสียหายกันได้ ก็เลยทำให้พี่ติ๊กเนี่ยไม่ได้รับการแบบว่าลดโทษหรืออภัยไปมากกว่านี้ คนมันก็เลยเถียงกันว่า อืม เฮ้ย คนที่เป็นผู้เสียหาย ครอบครัวผู้เสียหายอะ เรียกราคาแพงเกินไปหรือเปล่า? คนมันทะเลาะกันอยู่ในกลุ่มพี่บวงว่า เฮ้ย เบลมได้ไหม มึงเบลม
คนในครอบครัวที่เขาเสียไปได้ไหมว่ามึงเรียกราคาสูงเกินไปพี่ติ๊กเขาก็พยายามจะรับผิดชอบกับสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปแล้วทำไมยังต้องจับเขาเข้าคุกแล้วก็โดนคนทัวร์ลงถล่มใหญ่เลยว่าเอ้าไอ้เชี่ยมึงไม่มีความรับผิดชอบในการกินเหล้าเมายาขับรถไปชนคนอื่นเขาตายอ่ะถ้าเขาจะเรียกมึง10 ล้านเขาเรียกไม่ได้แล้วคนในครอบครัวเขาเสียไป แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็มีคนคุยว่า ประเด็นคือว่าเราควรจะให้มันมีการต่อรองเรื่องค่าเสียหายกับคดีแบบนี้ไหมในมุมพี่บ่วง เพราะว่าถ้ามันสามารถต่อรองเรื่องค่าเสียหายกันได้เนี่ยกับเคสแบบเนี้ยมันจะกลายเป็นว่าคนมีฐานะ สามารถไม่ต้องรับโทษได้ ใช่หรือไม่ อืม น่าสนใจนะ พี่บ่วงมองเรื่องนี้ยังไง โยงกลับไปเรื่องทำแท้งได้ไหม ได้มันเกี่ยวตรงไหนนะ คือ ไอตอนที่ผมพูดเรื่องทำแท้งเอพิโซดที่แล้ว มันจะมีคนส่วนหนึ่งที่แบบว่ามาพูดแย้งว่าแบบเอ้ยก็มันผิดพลาดไปแล้วอ่ะ อ่า ทำไมมันจะต้องให้เด็กมารับกรรม อืม ถ้าพ่อแม่มันไม่พร้อมแล้วมันผิดพลาดไปแล้ว จะมาบอกว่าแบบเอ้ยก็อย่ามีเพศสัมพันธ์กันดิ อืม มันไม่ได้ เพราะมันเห็นมันเกิดไปแล้วไง ผม อ่า จะโยงโดยการแบบเนี้ย ก็คือ เอ้า เมาแล้วขับก็จริง มันก็เกิดไปแล้วอะชนคนตายคนมันก็ตายไปแล้ว ก็ชุบชีวิตกลับมาไม่ได้แล้วอะ อ่า ทำไมจะต้องให้เขาเข้าคุกวะ ได้ไหม กับตรรกะที่ว่าแบบ ก็มันเกิดขึ้นแล้วอะยังจะให้มีคนมาเดือดร้อนเพิ่มทำไม คนเรามันย้อนเวลาไม่ได้ มันชุบชีวิตคนไม่ได้ ไม่ได้ดิ อ๋อ ก็คือตรรกะที่ว่าแบบเกิดขึ้นไปแล้วก็แล้วกันไปมันไม่ได้นะ เอามาอ้างไม่ได้ คน ดิ เรามันต้องมีความรับผิดชอบใช่ไหม คือไอ้เรื่องของเมาแล้วขับเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ในสังคมนะ เพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อผู้อื่นแบบที่มึงเป็นผู้บริสุทธิ์เลยอะแล้วถ้าเกิดว่าบทลงโทษมันไม่ชัดเจนอะแล้วไหนจะเป็นเรื่องของการที่ประเทศนี้แม่งมีสามารถยัดใต้โต๊ะเหี้ยได้อีกอะมันก็จะกลายเป็นว่ามันก็มีผู้บริสุทธิ์อะเสียชีวิตไปเรื่อยๆไงมันไม่สามารถ อืม ในมุมกูอ่ะกูคิดว่ามันแฟร์แล้วที่จะมีความรุนแรงในการลงโทษ หรือว่าห้ามปรามไม่ให้คนมันทำแบบนี้ โดยที่มันไม่ควรจะมีการใช้เงินแก้ไขได้ว่าถ้าเกิดว่ามึงเคลียร์ค่าเสียหายได้มันก็ควรจะจบในมุมกูอะแต่กูไม่รู้ไงว่าพี่บวกมองมุมนี้ยังไง ก็ผมก็มองแบบเดียวกันนะ กับเรื่องของการทำแท้งก็คือ มันต้องมีความรับผิดชอบอะ อืม แต่บางคนมันมองว่าการทำแท้งมึงไม่ต้องมีความรับผิดชอบก็ได้ แต่ในกรณีขับรถชนคนมันต้องมีการรับผิดชอบไง อ๋อ ผมเลยงงไงว่าสรุปแล้วตรรกะผมผิดหรือตรรกะคนเหล่านั้นผิด กับการที่ผมใช้มาตรฐานเดียวกัน แต่เขามี2 มาตรฐาน แต่เขากลับมองว่าของผมเนี่ยเป็นความคิดที่แปลก ในทั้งที่จริง ๆ แล้วมันก็คือเรื่องของความรับผิดชอบเหมือนกัน แล้วผมพูดดักได้เลยว่า ถ้าสมมุติคุณบอกแค่ว่าเอาแต่ว่าเด็กในท้องมันยังไม่มีความคิดมันไม่มีใครเสียหาย ผมก็จะบอกว่า อันนี้คุณอาจจะต้องไปดูเพิ่มเติมนะ การทำแท้งเนี่ยเด็กในท้องไม่ได้รับการเสียหายก็จริง แต่ว่าอย่างน้อยๆแม่เด็กได้รับความเสียหายนะ การที่คุณทำแท้งมันไม่ได้หมายความว่าร่างกายของผู้หญิงไม่เป็นอะไรนะ แบบนี้มันก็ไม่ต่างกันกับการขับรถแล้วเมาแล้วขับ แล้วมันทำให้มีคนสูญเสียชีวิต หรือว่ามีคนบาดเจ็บปะผู้หญิงก็ต้องบาดเจ็บจากการทำแท้งเหมือนกันแล้วถ้าทำบ่อยๆไม่มีความสามารถในการมีบุตรได้เนี่ย อันนี้มันก็เป็นทรามาที่มันมีผลกระทบต่อจิตใจไปตลอดชีวิตได้เหมือนกันนะ อืม คือถ้าสมมุติว่าตรงนี้คุณไม่มองเนี่ย แล้วคุณเอาแค่ว่า คุณมาบอกว่าความคิดผมมันมีความผิดพลาดอ่ะ อืม ผมว่าคุณก็ต้องกลับไปคิดหรือเปล่า อืม ถ้าสมมุติว่าถ้ามีอีกคนนึงบอกว่างั้นก็ต้องให้ผู้หญิงคอนเซนต์มันก็จะเป็นกรณีเดียวกับการที่ให้ญาติของผู้เสียหายสามารถต่อรองเงินได้ใช่ไหมก็ญาติของผู้เสียหายคอนเซนต์ว่าโอเค ความผิดมันเกิดขึ้นไปแล้วเรารับเป็นเงินแล้วกันคุณไม่ต้องถูกลงโทษ มันก็แบบเดียวกันกับผู้หญิงคอนเซนต์ว่าจะไปทำแท้งไหมมันมีปาร์ตี้ใดปาร์ตี้หนึ่งที่มันเสียผลประโยชน์อะแต่มันมาคอนเซนต์อะ เข้าใจ ถูก อันนี้พี่บวงเปรียบเทียบถูก แล้วถ้าเกิดว่าพี่บวงมีแนวคิดที่ไม่เห็นด้วยกับการทำแท้งเนี่ย แล้วในเรื่องของเมาแล้วขับเนี่ย พี่บวงคิดว่า พี่บวงอยากให้มันมีการเจรจา เพื่อแก้โดยค่าเสียหายไหมหรือ ไม่อยาก ผมไม่อยาก เพราะผมมองว่าแบบนั้นเงินก็ซื้อชีวิตได้ คนรวยแม่งก็ได้เปรียบแล้ว อย่างนี้แบบว่าถ้ามึงเป็นแบบทายาทตระกูลแบบพันล้านหมื่นล้าน
ชีวิตหนึ่งแม่ง10-20 ล้านโอ้โหมึงขับชนคน100 คนมึงยังจ่ายไหวอ่ะถูกไหมใช่ อื เข้าม ใจ คือผมเห็นด้วยกับพี่บ่วงในประเด็นของไม่ควรจะมีการดีลเรื่องค่าเสียหายได้ ในบางกรณีนะ ผมก็ไม่ได้พูดรวมไปถึงทุกเคสทุกอุบัติเหตุอาชญากรรมหรอกผมคงตอบหมดไม่ได้ แต่ในเรื่องข อื อง ม การทำแท้งเนี่ย มันอาจจะแตกต่างในเรื่องของความเป็นส่วนตัวกับสังคม ที่ผมมองต่างกับพี่บ่วง คือ อืม มันเป็นการตัดสินใจของชีวิตที่อยู่ภายในตัวมึง กับชีวิตที่เป็นชีวิตนอกครอบครัวมึง หรือเป็นกับผู้อื่น อันนี้ที่ อื ต่าง ม ในมุมผม อืม คือเด็กในตัวเรา ผมว่า อย่างที่หลายคนอาจจะมอง กูไม่ได้คิดว่าชีวิตเล็ก ๆ ที่ยังไม่ได้เกิดมา มันมีค่ามากขนาดนั้น เพราะฉะนั้น อืม ถ้ามันอยู่ในตัวมึง ในระยะเริ่มแรก มึงน่าจะมีสิทธิ์ในการที่จะเลือกที่จะไป ซึ่งมันต่างกับชีวิตของคนอื่นในสังคมที่เราอยู่ร่วมกัน อันนี้คือในมุมกู ในเรื่องของทำแท้ง อืม มันแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ว่าที่พี่บ่วงพูดเมื่อกี้ผมเห็นด้วย ผมเข้าใจ อืม อันนี้เข้าใจกันไหม? เราก็มองตรงกันไหม? ก็เข้าใจตรงกันนะ อืม แล้ว โทษไม่รอลงอาญา 2 ปีของพี่ติ๊กชิโร่ เหมาะสมแล้วไหม? กับการทำให้คนเสียชีวิต 2 ศพ 2 หรือ 3 นะ ผมจำไม่ได้แล้ว 2 ศพ เอาจริง ๆ ผมว่าแค่คนเดียว มันก็ควรจะเกิน 4 ปีแล้วนะ อันนี้ 2 คนมันก็ เรียกว่าน้อยแล้ว โทษน้อยมากแล้ว กับ เรี สิ ย่กว่งทาี่ น้อยมาก อืม อืม ผมเห็นด้วยนะ คือมันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงจริง มันเป็นเรื่องร้ายแรงที่คนสังคมเรายังไม่ให้การตระหนักมากขนาดนั้น ผมคิดว่า อืม มันเป็นเรื่องอันตราย แล้วมันเป็นภาพที่อย่างน้อย ๆ ก็คือช่วยเตือนสติให้กับคนจำนวนมากได้ว่า ชีวิตมึง แทนที่มึงจะเป็นศิลปินแบบ รุ่นก๊อด อยู่ไปแบบสบาย ๆ มึงต้องมาพลาดอะไรกับเรื่องแบบนี้ มันก็น่าเสียดาย แต่ว่า อืม ก็นะ คนจะมองว่า บทลงโทษน้อยไปหรือมากไป ก็เรื่องของกฎหมายแล้วกัน แต่สิ่งที่เราเห็นกันเป็นประจักษ์ตา ก็คือ เชี่ย เห็นพี่ติ๊กเข้าคุกสลับกับ พี่เสก อืม คือไอ้กรณีเมาแล้วขับเนี่ย ผมพูดตามตรงว่า ถ้าใครที่รู้จักผมอะ เคยไปสังสรรค์ด้วยกันน่ะ จะรู้ว่าผมพูดจริง นี่ผมไม่ได้พูดโกหก แล้วผมทำแบบนี้มาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแล้ว ผมจะบอกเพื่อนผมเสมอว่า ถ้ากินเหล้าอะมึงอย่าขับรถเลย การเมาแล้วขับเนี่ยแม่งเป็นอะไรที่แบบมันเสี่ยงมากกับตัวมึงเอง แล้วกับคนอื่นที่มันไม่รู้อีโหน่อีเหน่ โดยเฉพาะกับเพื่อน ๆ หลายคนที่แบบว่า ผมรู้ว่าเขามีเงินน่ะ แล้วในยุคปัจจุบันที่แบบมันมีบริการอย่าง You Drink I Drive อะ คือ มึงยอมเสียเงินดีกว่าการที่แบบว่ามันไปเสี่ยงอะ มันเป็นเรื่องที่คนแม่งมองข้ามเยอะมากเลยนะ ไอ้การเมาแล้วขับเนี่ย แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่มึง ถ้ามึงพลาดปุ๊บชีวิตมึงพังเลยอะ แบบภายในเสี้ยววินาทีอะ แล้วมันสามารถแก้ไขได้หลายขั้นตอนมาก หลายวิธีมากอะ เพราะฉะนั้นน่ะผมก็จะเตือนอยู่ตลอดว่าแบบ เฮ้ย มันไม่คุ้มเสี่ยงเลย แบบอย่าคิดว่าเราไหว อย่าคิดว่าแบบ เฮ้ย เราไม่ได้เมามาก คือมันหลาย เรียกว่า ความเสี่ยงมันเยอะเกินกว่าที่มันจะเสี่ยง ใช่ สำหรับผมอะนะ อืม แล้วผมก็จะพยายามเตือนอยู่ตลอด มันไม่คุ้ม อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องแสดงความเสียใจย้อนไปถึงผู้เสียหาย ผู้สูญเสีย ไม่ใช่แค่กับเคสของพี่ติ๊ก มันมีอีกเป็น 100 เป็น 1,000 เป็น 10,000 เคสในประเทศไทยในทุก ๆ ปี แล้วก็ อืม รู้สึกแย่กับพี่ติ๊กที่ต้องมาเจออะไรกันแบบนี้ด้วย มันก็คือสูญเสีย ไม่ใช่แค่หน้าที่การ ใช่ งาน อิสรภาพ แล้วเงินทั้งหมด ชื่อเสียง อะไรเงี้ย ที่มัน มึง คนที่ยังแบบว่ามองเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่นน่ะ มึงพยายามแบบจินตนาการเป็นพี่ติ๊กหน่อย มึงจะรู้ว่า ความเสียหายมันรุนแรงมากเกินกว่าที่มันควรจะต้องเป็น ถ้าเกิดว่ามึงแค่วางแผน หรือว่าควบคุมตัวเองให้มากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องของความรับผิดชอบ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องนี้ตอนหลัง อืม ไปข่าวต่อไปครับ มีคนส่งเข้ามาในกลุ่มบิ๊กบ่วง ถามพี่บ่วงเรื่อง มันมีอันหนึ่ง เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เอ่อ นักเรียน
โรงเรียนนี้เดี๋ยวผมปวดฉี่พี่บงจะนั่งคุยกับคนทางบ้านพี่บงจะนั่งชกกับคนทางบ้านไปก่อนไหม เข้าห้องน้ำก่อนด้วยพาเข้าห้องน้ำ พักห้องน้ำไหมเดี๋ยวมาคุยเรื่องโรงเรียนหนึ่งในภาคเหนือเนี่ยกำลังจะมีเขามีเงื่อนไขออกมาแล้วมันเกิดการถกเถียงว่า อีกหน่อยเนี่ย คนที่อยากจะไว้ผมยาวแล้วอยากจะแต่งตัวตามเพศสภาพเนี่ย สามารถทำได้ถ้าเกิดว่าเกรดมึงเกิน 3.00 โอเคเข้าห้องน้ำก่อน ปวดฉี่ปุ่มเปิดให้ดูข่าวนี้เลยนะฮะจากเพจนักเรียนเลวเพจนักเรียนเลวเขาเพิ่งโพสต์เมื่อ2 วันที่แล้ว รูปโพสต์เขียนว่า โรงเรียนให้แต่งกายได้ตามเพศสภาพวางเงื่อนไขเกรดมากกว่า 3.00 เนื้อความก็ลองไปหาอ่านกันเองนะฮะ แต่ว่าตัวประเด็นเนี่ยอยู่ตรงนี้ เนื้อหาระบุว่านักเรียนที่ประสงค์จะไว้ผมยาว หรือแต่งกายตามอัตลักษณ์ทางเพศของตนเองเนี่ยโรงเรียนจะพิจารณาอนุญาตเป็นรายบุคคลตามเงื่อนไข4ข้อ 1. เกรดเฉลี่ยเกิน 3.00 2. ความประพฤติดีไม่มีประวัติถูกหักคะแนน 3. มีจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรม 4. ปฏิบัติตามระเบียบและข้อตกลงของโรงเรียนอย่างเคร่งครัดเป็นโรงเรียนหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วคนก็ถกเถียงกันว่า บางคนบอกว่าเฮ้ยดีนะเป็นการกระตุ้นให้เด็กมันมีความรับผิดชอบ จะได้สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ คนอีกกลุ่มหนึ่งก็ไม่เห็นด้วย พี่บวงเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย คือถ้าสมมติว่าผมอยากจะแต่งหญิง อ่า ผมต้องได้เกรด 3.0 มีความประพฤติดีก่อน ไม่งั้นห้าม ใช่ เพราะผมมีอัตลักษณ์ทางเพศเป็นผู้หญิง ใช่ แล้วถ้าสมมติว่าผมเป็นผู้ชาย ผมมีอัตลักษณ์ทางเพศเป็นผู้ชาย แต่ผมแต่งตัวแบบผู้ชายไม่ได้ ถ้าผมเกรดไม่ถึง 3 ก็คือถ้าเกรดไม่ถึง 3 แล้วผมเป็นเด็กผู้ชายแบบชายแท้ปกติ ผมต้องโดนบังคับแต่งหญิงเหรอห้ามแต่งตรงตามอัตลักษณ์ ผมเข้าใจถูกปะวะ ไม่ใช่ดิพี่บวงก็คือถ้าเกิดว่ามึงอยากจะ อ้าว แต่งให้ไม่ตรงกับเพศมึงอะมึงอยากจะเปลี่ยน ไม่เขาแค่ไม่ได้บอกว่าแต่งให้ไม่ตรงกับเพศเขาบอกว่าแต่งให้ตรงกับอัตลักษณ์ทางเพศไม่ใช่เหรอ ก็ถ้าผมเป็นเด็กผู้ชายอัตลักษณ์ทางเพศผมเป็นผู้ชายอ่ะ แต่เกรดผมไม่ถึง 3อ่ะ มันก็ไม่มีสิทธิ์ที่ผมจะแต่งเป็นเด็กผู้ชายปะ ไอ้ที่พี่บวงมึงศรีถนนชัยไงไอ้เชี่ยเขาไม่ได้หมายความอย่างนั้น อ้าวเขาไม่ได้หมายความแบบนั้นแล้วทำไมเขาเขียนกฎไว้แบบนั้นน่ะ ก็แสดงว่าเขียน กู ไม่ ว่า ดี แบบเนี้ยน่าสนใจกว่านะ ยังไง ถ้าสมมติว่ามึงเป็นเด็กผู้ชาย แต่ว่ามึงเกรดไม่ถึง 3มึงความประพฤติไม่ดีมึงโดนบังคับแต่งเป็นเด็กผู้หญิง What the กูว่าเนี่ย fuck น่าสนใจกว่าอีก ก็เฮียแล้วพี่บวงก็ยิ้มไม่ได้ดิก็เฮียแล้ว เอ้ามันไม่ต่างกันเหรอเอ้ยมันไม่เหมือนกันเหรอ ไม่เหมือน ก็ นะ ถ้ามึงเป็นผู้หญิงอ่ะ อัตลักษณ์มึงเป็นผู้หญิงในใจมึงเป็นผู้หญิงอ่ะ อืม แต่ว่าเกรดมึงไม่ถึง 3มึงโดนบังคับให้แต่งเป็นผู้ชายอ่ะ มึงต้องเกรดถึง 3ไอ้แบบนี้ไม่เหมือนกันเหรอ ก็ถ้าเด็กมึงเป็นเด็กผู้ชายอ่ะ แต่เกรดมึงไม่ถึง 3มึงก็ต้องโดนบังคับให้แต่งเป็นคนละอัตลักษณ์ทางเพศอ่ะ ก็คล้ายๆ เพียงแต่คำถามคือว่าเราเห็นด้วยกับ มันคล้ายได้ไงมันกรณีเดียวกันเลยนะ ก็ใช่ไง แล้วพี่บวกเห็นด้วยไหมที่โรงเรียนจะทำแบบนี้สมมติว่าจะแอพพลายใช้ทุกโรงเรียนเลย พี่บวกว่ามันดีหรือไม่ดี ถ้าใช้กับทุกโรงเรียนใช้กับเด็กทุกคน ผมว่ามันอาจจะเป็นไอเดียที่เวิร์กก็ได้นะใครจะไปรู้ไอ้เชี่ยมันเป็นการสร้างความกดดันทางสังคมให้เด็กมันต้องตั้งใจเรียนอ่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามันกดดันมากเกินแล้วมันแบบว่าสลิงแตกเป็นจ็อกเกอร์แล้วมันปี้กันเองอะมันมั่วไปหมดอะ
กูว่าก็ยังดีกว่าบรรทัดฐานของสังคมปัจจุบันปะ มันเหมือนว่ามึงก็อาจจะต้องเลือกแบบว่า lesser evil อ่ะ Lesser Evil เหรอ มึงคิดว่ากับการที่ให้เด็กแม่งแบบว่ากดดันต้องแข่งขันกันเรียนจนมันมีเด็กส่วนหนึ่งฆ่าตัวตาย กับปล่อยให้เด็กแม่งไม่ทำเฮี้ยอะไรเลยวันๆปี้ๆกันไป แล้วก็แบบว่ามานั่งแบบกูทำแท้งได้แล้วก็ทำแท้งหรือว่าแบบเชี่ยไม่มีเงินทำแท้งด้วยซ้ำมันก็แบบปั๊มเด็กแว้นออกมาอย่างเงี้ย กูว่าอย่างแรกมันอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำนะคือมึงก็อาจจะต้องแบบว่ายอมให้แม่งมีเด็กเครียดฆ่าตัวตายบ้างอ่ะแต่ว่าสังคมมันไปข้างหน้าได้มันพัฒนาไปได้อ่ะ ก็จริงนะ ถ้ามองในมุมของคนบริหารประเทศมึงมองภาพใหญ่มึงไม่มีจิตใจที่มึงเข้มแข็งพอที่จะตัดสินว่ามันควรจะใช้วิธีนี้นะถึงแม้วิธีนี้ไม่จะมีเด็กตายไปบ้างจากความเครียดแต่ว่าประเทศมันยังพัฒนาไปได้ดีกว่ามึงปล่อยแล้วมึงก็ไม่กล้าตัดสินใจอะไรมึงไม่อยากเป็นคนมือเปื้อนเลือดแล้วประเทศมันก็แบบลงเหวไปเรื่อยๆคนมันก็โกงกินกันไปเฮียแม่งก็จ่ายตังค์ส่งสวยแม่งก็สอบเฮียอะไรก็ไม่รู้กูแก้ข้อสอบแบบเนี้ย แล้วมันก็สุดท้ายก็มานั่งคิดว่าแบบไอ้เฮียทำไมประเทศกูแม่งแย่ลงวะแต่ว่าพอมีคนมาแบบทุบโต๊ะว่าแบบเฮ้ยเฮียมันต้องเป็นอย่างนี้นะเพื่อให้ประเทศเรามาพัฒนาไปได้มึงกลับไม่เอาสรุปนโยบายในการที่เด็กมีความประพฤติดีเนี่ย จะสามารถมีอิสรภาพในการไว้ผมยาว และเปลี่ยนเครื่องแบบตัวเองให้เป็นอีกเพศหนึ่งได้เนี่ย พี่บวงคิดว่าควรทำ กูว่ามันไม่ใช่ว่าควรทำทั้งหมดหรอกแต่ว่าเราเอาโมเดลนี้มาทำกับอย่างอื่นก็คือ ถ้าสมมติเด็กมันมีความประพฤติดีแล้วมันตั้งใจเรียนมึงอาจจะมี privilege อะไรให้มันไม่ใช่ว่าแบบมึงมาบังคับให้มันแบบว่าแต่งผิดเพศพี่บอกว่ามันควรจะมีรางวัลอะไรที่โรงเรียนมอบให้ มันควรจะมีแล้วเมื่อก่อนมันมี ซึ่งก็คือ แต่ปัจจุบันมันไม่มีไง เมื่อก่อนมันคืออะไรวะ กูว่าเมื่อก่อนมันมีในเรื่องของแบบความภูมิใจว่าโอเคกูเป็นเด็กเรียนดีหรือกูเป็นเด็กหัวกะทิกูสอบเข้าโรงเรียนนู้นได้โรงเรียนนี้ได้กูสอบเข้ามหาลัยนู้นได้มหาลัยนี้ได้เมื่อก่อนมันมีอยู่เยอะนะไอความภูมิใจในสถาบันความหยิ่งหรือว่าความแยกชนชั้นกันกูพูดตามตรงว่ามันก็เป็นการแยกชนชั้นนะปัจจุบันมันหายไป แต่มันก็พอมานั่งย้อนคิดระหว่างไอแบบเมื่อก่อนกับไอแบบปัจจุบันอันไหนมันดีกว่ากันกูว่าแบบเมื่อก่อนมันก็ดีกว่า แต่ว่าส่วนตัวกูมองไม่เหมือนพี่บวงในเรื่องนี้ กูมองว่าไครทีเรียในการมีเกรดมันยังเป็นระบบเดิมที่มันไม่ได้สะท้อนความสามารถของคนทั้งหมด ถ้าเกิดว่ามึงเป็นคนอีกสายหนึ่งมึงอยู่โรงเรียนเงี้ยมึงไม่ได้เป็นเด็กเรียนเก่งแต่ว่ามึงอาจจะเป็นศิลปิน การที่มึงได้รับการทรีตกับโรงเรียนไม่เหมือนกันกูคิดว่ามันยังไม่แฟร์ถ้าระบบเกรดมันไม่ได้สะท้อนความสามารถหรือวินัยในตัวเด็กจริง อันนั้นมันไม่เป็นปัญหาที่ระบบไหมมันไม่ได้เป็นปัญหาที่ตัวเด็ก คือมึงก็ต้องไปแก้แบบว่าเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรความแม่นยำของระบบการเกรดไม่ใช่ว่าปล่อยเกรดซึ่งมันยากมาก ไปซึ่งมันยากมากที่เกรดมันจะสะท้อนความรับผิดชอบของตัวเด็ก เพราะว่าเกรดมันยังอิงอยู่กับวิชาภาษาไทย วิชาภาษาอังกฤษ วิชาเลขอะไรเงี้ย ซึ่งมึงอาจจะไม่ได้เป็นคนเก่งวิชาการก็ได้ แต่มึงอาจจะเป็นคนมีความรับผิดชอบ อะไรอย่างเงี้ย แต่มึงก็หัวสมองมึงไม่ทันคนอื่นตามแนวข้อสอบ แล้วการที่มึงมีไครทีเรียแบบนี้เนี่ย มันอาจจะผลักให้เด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้เป็นคนแข่งขันสูง แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนมีความรับผิดชอบเนี่ยเขาถูกปฏิบัติไม่เท่ากัน ในมุมกูมองว่ารางวัลพวกนี้มันควรจะเป็นเรื่องของแต่ละครอบครัวเป็น personal ที่ไม่ได้มาจากระบบของโรงเรียนมากกว่าเพื่อคือไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะไอการที่โรงเรียนมันมีรางวัลแต่ว่าไอรางวัลที่เป็นการไว้ผมยาวหรือการแต่งตามเพศสภาพกูคิดว่ามันวัดกันที่คะแนนเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันหยาบมากถ้าคะแนนมันสะท้อนความรับผิดชอบหรือความประพฤติจริงๆไม่เบสออนศักยภาพความสามารถในการเก่งภาษาหรือเก่งศิลปะของมึงเนี่ยกูว่าอันนั้นไม่แย่แต่ว่าทุกวันนี้กูรู้สึกว่าระบบการให้เกรดของประเทศไทยเรามันยังไม่สะท้อนตัวตนของเยาวชนหรือเด็กมากขนาดนั้นก็เลยคิดว่ากูไม่เห็นด้วยถ้างั้นจริงๆมันไม่ใช่ปัญหาที่ระบบอันนี้แต่มันเป็นปัญหาที่ระบบการให้เกรดใช่
เออ แล้วเรายังหาวิธีการให้เกรดเด็กแบบที่มันแฟร์กับคนทุกเผ่าไม่ได้ ก็เลยคิดว่าโรงเรียนแค่โอบรับแล้วก็ปลุกปั้นสร้างเยาวชนที่ดี โดยที่ไม่สร้างแผลให้มากที่สุด แล้วปล่อยให้ คือยังไงแล้วแรงกดดันมันมาในเรื่องของการมีอนาคตการสอบอะไรเงี้ยกูว่าที่ผ่านมาชีวิตแม่งก็กดดันชิบหายไว้ตอนเรียน ถ้าเกิดว่ามันยังมีเงื่อนไขเพิ่มเข้ามาอีกอะมันก็ยิ่งยากขึ้นไปอีกสำหรับกู แล้วมันไม่ได้เป็นแบบว่า เป็นรางวัลที่แบบเชี่ยดีเลิศประเสริฐศรีขนาดนั้นนะกูว่ามันไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่สำหรับกูคิดว่า เรื่องไว้ผมยาวกับเรื่องการแต่งตัวเนี่ย บางทีถ้าเราไม่ให้มันเป็นรางวัล ปล่อยให้มันเป็นเรื่องปกติอะคนมันจะไปเด็กมันจะไปสนใจเรื่องเนี้ยน้อยลงด้วยซ้ำมันเหมือนกับ เราเรียนโรงเรียนชายล้วนนะพี่บวง ถ้าเกิดว่ามึงเรียนโรงเรียนชายล้วนเนี่ย มึงมีความกดดันกับการเห็นเพศหญิงมากกว่าที่มึงอยู่สหะถ้าเกิดว่ามันให้มันใช้ชีวิตอยู่เป็นปกติอะมันควรจะเป็นเรื่องปกติที่มึงแต่งตัวหรือว่าไว้ผมได้เว้ยมึงจะได้ไปโฟกัสเรื่องอื่น ในมุมกูมองแบบนี้ คือกูกำลังคิดว่า ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีการลงโทษเด็กที่ได้คะแนนน้อย แต่มันมีการให้รางวัลเด็กที่ได้คะแนนดี มันเป็นการสร้างความกดดันของเด็กจริงๆเหรอวะ กูว่ามันควรจะ ก็ ลง ในเมื่อมึงไม่ได้โดนลงโทษ คะแนนน้อยควรโดนลงโทษไงก็ลงโทษแบบเดิมก็คือมึงไม่ผ่านชั้นอะไอ้เชี่ยมึงตกวิชานั้นอะไรเงี้ยก็ว่าไปก็ระบบเดิมอะ แบบนั้นมันไม่กลายเป็นว่ามึงก็จะมีแรงกดดันมากกว่าปะถ้ามึงจะโดนลงโทษ อันนี้มันเป็นการที่มึงสร้างข้อกำหนดว่าถ้ามึงทำถึงมึงได้รางวัลนะ แต่ถ้ามึงได้น้อยมึงก็ไม่ได้โดนลงโทษไง มึงแค่ไม่มีสิทธิ์ นึกออกปะกับอีกแบบหนึ่งคือ มึงไม่มีรางวัลอะแต่เกณฑ์คือถ้ามึงทำได้ต่ำกว่าเกณฑ์มึงโดนลงโทษ ไอ้แบบไหนดีกว่ากัน แบบที่ให้รางวัลเป็น motivation หรือให้การลงโทษเป็นแรงกดดันให้เด็กมันต้องถีบตัวเอง คำถามดีมากเลยคำถามพี่บวงดีมากเลย ระหว่างเด็กไม่ถึงเกรด1แล้วตกซ้ำชั้น กับเด็กไม่ถึงเกรด3แล้วไม่ได้อิสรภาพในการเป็นตัวของตัวเอง ใช่ไหมอันนี้คือคำถามพี่บวงถูกไหม ใช่เพราะว่าถ้ามองว่าการลงโทษมันเป็นการกดดันเด็กเกินไปเด็กมันเครียดเอางั้นก็ไม่ได้ลงโทษนะ แต่ว่าให้รางวัล หรือว่ามันจะกลายเป็นว่าคนที่ไม่ได้รับรางวัลแม่งก็เหมือนเป็นการโดนลงโทษไปโดยปริยายไหมไอ้แบบนั้นไหม มองเป็นมุมแบบคอนเซอร์เวทีฟก็คือ เงื่อนไขการผ่านเกรด1โดยที่มึงไม่แบบติดศูนย์อย่างเงี้ยมันเป็นเหมือน low minimum requirement ที่มึงจะต้องพยายามให้มึงมีความรับผิดชอบ เข้าเรียนให้ครบ ส่งกันบ้านเข้าสอบ แค่มึงมีตรงนี้เนี่ย มึงก็ไม่ต้องติดชะงักการลงโทษละแต่ว่าไอเกณฑ์การได้ 3.00 เนี่ย มันเป็นกรอบที่มันเป็นเหมือน high standard ที่ทุกคนจะต้องพุชไปให้ถึง ซึ่งมันไม่ใช่อาจจะทุกคนนะที่มันจะพุชตรงนี้ได้ การที่มึงจะให้เด็กทุกคนผ่านเกรด1ทุกวิชา มันอาจจะง่ายกว่าให้เด็กทุกคนนะได้เกรด3อืม หรือเปล่า อันนี้คือผมลองคิดเร็วๆนะ ได้ไหมถ้าผมอธิบายแบบนี้ คือแต่ว่ามันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่มีช่องแชทพิมพ์มาเหมือนกัน แล้วผมก็เคยได้ยินมาเยอะกับการที่เรียกว่า การให้รางวัลมีผลดีกว่าการลงโทษ ก็คือถ้าจะให้เลือก2ระบบอะระบบหนึ่งบอกว่าถ้าไม่ถึงเกรด3คุณก็ไม่ได้ไร แต่ว่าถ้าเกินเกรด3ไปคุณได้รางวัลนะกับอีกระบบหนึ่งก็คือ ถ้าเกรดคุณน้อยกว่า1คุณโดนลงโทษนะ ระบบแรกมันจะดีกว่า น่า ในมุม สนใจ ของจิตวิทยา ถ้าจะทำแบบ ผม นั้น ถึงได้บอกไงว่า ไอเชี่ยจริง ๆ ไอที่มัน นำเสนอมาว่า เอ้ยถ้ามึงจะได้เกินเกรด3ไปอ่ะแล้วมึงก็จะแบบได้สิทธิ์อะไรสักอย่างที่คนอื่นมันไม่ได้อ่ะมันเป็นอะไรที่มันก็ฟังดูดีนะ เพียงแต่ว่ามันไม่ควรจะเป็นแบบว่าสิทธิ์ในการเลือกแต่งตัวตามเพศสภาพมึงอ่ะมันควรจะเป็นอย่างอื่นที่มันทำให้มึงรู้สึกแบบมึงเอิดได้อ่ะว่าแบบเอ้ยเชี่ยกูมันเหมือนอารมณ์แบบพี่บิ๊กตั้งใจเรียนแล้วพี่บิ๊กได้เกียรตินิยมแหละได้เหรียญอ่ะ มันก็คือเราอวดได้ว่าแบบเฮ้ยเชี่ยเรามุมานะ เราบากบั่นมาทำให้มันประสบความสำเร็จนะ อะไรแบบเนี้ย ผมเห็นด้วย ผมเห็นด้วย อืม ทั้งระบบคะแนนที่อาจจะไม่สะท้อนตัวตนเด็กจริง ๆ แล้วก็รางวัลที่อาจจะไม่เหมาะสม มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของทรงผมหรือการแต่งตัวที่มันควรจะเป็นรางวัล แต่มันมีรางวัลมันดี พี่บวงพูดอย่างนี้ อืม แล้วระบบเดิมอะของการไม่ถึง1ซ้ำชั้นอันเนี้ย พี่บวงคิดว่าควรเอาออกไหม
เห็นมีคนบอกว่าจริงๆระบบนี้มันเอาออกไปนานแล้วนะ แต่ผมก็ไม่รู้จริงหรือเปล่า เหรอ ไอ้ระบบที่ว่ามันซ้ำชั้นอะ เอาอ คือ อ ไป คื แล้ อ ว ใน เหรอ มหาลัยถ้ามึงได้ 0 มึงก็ต้องเรียนใหม่ อันนั้นมันก็คือการซ้ำชั้นในระดับมหาลัย ใช่ แต่ว่าในระดับประถมกับมัธยมมันไม่มีแล้วเปล่า? มีคนบอกว่าเอาออกไปแล้ว จริง นี่ เป ผ ล่าม ไเนี่ ม่ ย ทราบ ทุกวันนี้ไม่มีการซ้ำ มี ชั้ คน น แล้ว บ เหรอ? อกว่าออกนานแล้ว อืม ก็ดีนะ ถ้าอย่างงั้นน่ะพี่บวง ถูกไหม? ถ้า ไม่ เกิ แต่ ด ว่า คือก่อนหน้าเนี้ยมันมีข่าวที่แบบเดี๋ยวเนี้ยคุณครูมหาลัยบ่นกันเยอะว่า ไอ้เชี่ยเด็กนักเรียนระดับมหาลัยมึงจบ ม. 6 มา บางคนแม่ง ไม่มีศั คู ก ณ ย เล ภา ข พ หารเลขไม่เป็น อืม อันเนี้ยมันมาจากระบบแบบว่าไม่มีการซ้ำชั้นแล้วเปล่า? ก็คือแบบเด็กแม่งไม่ไหวอะ มันไม่ผ่านอะ แต่มึงก็ปล่อยมันผ่าน แล้วมันก็ไปเรียนชั้นต่อไป แล้วความรู้ของชั้นก่อนหน้ามันยังไม่มี ชั้นต่อไปมันก็เรียนไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว มันไม่มีพื้นฐานอะ มันเป็นแบบนั้นไหม? โอ้โฮ ใช่ ๆ แต่ว่าพอมันคุยไปอย่างงี้แล้ว มันกลายเป็นว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนมาก แล้วผมรู้สึกว่าระบบการศึกษาเราพยายามจะหาอยู่ว่าทางไหนมันเวิร์กที่สุด มันยังหาไม่ได้ไงว่า การที่มึงจะมีระบบหนึ่งแล้วมันแบบตอบโจทย์เด็กทุกคน ทุกปัญหาของเด็กมันก็คงจะไม่มีอะ แต่ว่ามันก็เป็นอย่างที่พี่บวงพูดไง แต่ผมพูดเลยว่าเรื่องเนี้ย ผมไม่มีสติปัญญามากพอที่จะหาโซลูชันที่ดีที่สุด แม่งยากว่ะเรื่องแบบเนี้ย เอาตรงๆ ผมรู้สึกว่า ผมมองในมุมมองของประเทศนะ มันไม่มีทางที่มึงจะมีระบบการศึกษาที่แม่งจะ ตอบโจทย์หมด ฟิต ตอบโจทย์กับเด็กทุกประเภท Fit for all คือสุดท้ายแล้วอะ ในระดับประเทศอะ มึงต้องมองว่าปีหนึ่งอะ มึงต้องการหมอกี่คน มึงต้องการวิศวะกี่คน แล้วมึงก็ต้องไปนั่งดูว่าหมอกับวิศวะเนี่ยมึงต้องมีความรู้อะไร อืม แล้วมึงก็ต้องออกแบบการศึกษาให้มันสามารถผลิตคนประเภทนี้ไปได้ แล้วมึงก็ต้องยอมปล่อยคนที่แม่งไม่ฟิตกับรูปแบบเนี้ย เพราะว่าประเทศมึงต้องการคนแบบเนี้ย ดีกว่าการที่มึงจะมานั่งคิดว่าแบบ เฮ้ย เชี่ย ปีนี้เด็กเกิดกี่คน แล้วเป็นเด็กประเภทไหนกี่คน แล้วพยายามที่จะออกแบบการศึกษาเพื่อที่จะฟิตให้กับเด็กทุกคน อืม คือกูว่ามันทำไม่ได้ ณ ตอนเนี้ยมันยังทำไม่ได้ มันเลยอาจจะต้องเลือกระบบที่แบบ มันอาจจะไม่ได้ฟิตกับเด็กทุกคนนะ แต่ว่ามัน ฟิตกับระบบ ส่งผลกับระบบประเทศให้มันพัฒนาไปได้ อืม นึกออกใช่ไหม? เข้าใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกูว่าอย่างน้อยๆ มันก็ยังมีโรงเรียนอื่น ๆ ที่มันรองรับกับเด็กประเภทต่าง ๆ ถึงแม้มันอาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะ อย่างเช่นแบบพวกเพาะช่าง อย่างเงี้ย อามึ มึงไปสายศิลปะ มึงก็ไปเรียนแบบว่าบางโรงเรียนได้ มึงไปสายช่าง มึงก็ไปเรียนบางโรงเรียนได้ มันก็ยังมีที่มันรองรับ อา มันไม่ได้แบบว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ มึงจะต้องเรียนแบบ Mainstream มึงต้องไปสายวิทย์ จบ ม.ปลาย แล้วมึงไปต่อแบบมหาลัยอย่างเดียว อืม มันก็อาจจะยังมีทางเลือกอื่น ค่อน ทีนี้ ข้าง มันก็เลย ยาก เป็นปัญหาว่า มึงจบ ม.ปลายมา มึงไปเรียนมหาลัย มึงไปเรียนคณะที่แม่งต้องใช้เลข มึงบวกลบคูณหารไม่ได้ แล้วมึงจะไปเรียนแคลคูลัสยังไง? ใช่ หรือเรื่องภาษา มึงแบบว่าภาษาแม่งเละเทะมาก ไอ้เหี้ย มึงจบศิลป์คำนวณมา มึงภาษาไม่ได้เลย มันก็เป็นปัญหาอีก อะไรแบบเนี้ย ยากนะ ใช่ คือเอาตรงเปล่า แม่งมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟัง ซึ่งมันอาจจะฟังดูเหมือนว่าผมเล่าแล้วมันเป็นการอวดความสามารถตัวเองนะ เฮ้ย แต่ว่าในมุมหนึ่งก็คือมันฟังแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เชี่ย มันเป็นความล้มเหลวของระบบการศึกษาหรือเปล่า? เฮ้ย ยังไง? พี่มิกรู้ไหมว่า ตอนที่เรียนมหาลัยอะ อืม หน้าห้องสอบวิชา Stat 101 อะ เออ ไอ้วิชาสถิติอะ เออ มันมีเพื่อนผมคนหนึ่ง มันแบบโรคมากเลย อา ผมก็ถามมันว่ามันเป็นไร? มันบอกว่ามันลืมเอาเครื่องคิดเลขมา เออ ผมก็เลยเอาเครื่องคิดเลขให้มันไปเลย โอ้โฮ พี่วง ใจมันอย่างกับทะเล เพราะว่าผมทำได้ไง ไม่มีเครื่องคิดเลขผมก็ทำได้ คือสำหรับผมอะมันง่ายขนาดนั้นน่ะ เชี่ย ไอ้เหี้ย Stat 101 มันง่ายสำหรับเด็กสายวิทย์มากอะ แต่ว่าสำหรับเด็กที่แม่งไม่ได้เรียนวิทย์คณิตมาอะ คือต่อให้แม่งมีเรื่องเครื่องคิดเลขอะ แม่งก็ยังทำไม่ได้อะ เออ ใช่ คือสำหรับผมอะยังไง ๆ แม่งไม่มีทางได้ต่ำกว่าเออะ ผมไม่เข้าใจเลยว่าคนที่ได้ต่ำกว่าเออะแม่งเกิดขึ้นได้ยังไง? เพราะว่าไอ้ตอนเรียนเลข ม.ปลายอะ แม่งยากกว่า ใช่ Stat 101 แบบคนละระดับเลย ใช่ไง แต่ว่าสุดท้ายแบบคนในห้องมันก็แบบได้กัน C บวก อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เราเห็นเลยไงว่า เฮ้ย เชี่ย คือความเข้าใจในเรื่องของการคำนวณอะ มันคนละระดับเลยอะ คือมันไม่ได้เป็น คือผม
ย้ำอีกครั้งว่าผมไม่ได้จะเล่าเพื่อจะอวดหรืออะไรนะ แต่ว่าไอ้สแตท101ใน A-BAC ที่เรียนตอนนั้นน่ะ มันแค่บวกลบคูณหารไง นึ ใช่ กออกใช่ปะ ใช่ คือผมไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขหรอกผมก็คูณได้ว่าแบบ13คูณ15ได้เท่าไหร่ ผมคูณในกระดาษทดได้อะ แต่ว่าอันนี้แหละมันคือความคำว่าพื้นฐานว่าเด็กเข้ามาเรียนในระดับมหาลัยแต่ไม่มีพื้นฐาน แล้วมันก็เป็นปัญหาในระดับมหาลัย เพราะว่าระดับมหาลัยอาจารย์เขาก็คาดหวังว่าเด็กมันต้องมีพื้นฐานมาแล้วเขาจะได้สอนขั้นแอดวานซ์ได้ไง เขาไม่มีเวลามาสอนขั้นพื้นฐานแล้ว นึกออกไหม เข้าใจ แล้วพอเขาต้องเอาเวลามาสอนขั้นพื้นฐานเนี่ยขั้นแอดวานซ์เขาไม่ได้สอนไอ้เช่นแล้วไปขั้นแบบว่าเจาะลึกไปอีก พอมึงเลือกเอกอ่ะมันก็ทับถมไปเรื่อยๆมันเป็นปัญหาที่มันทับถมไปเรื่อยๆเป็นเหมือนดินพอกหางหมูอ่ะ มันก็เลยเป็นคำถามว่าแล้วระบบการยกเลิกการซ้ำชั้นในสมัยมัธยมเนี่ย มัน โอเคไหม ถ้าเราจะมองแบบว่าเช่นบางชีวิตก็ต้องปล่อยไปเหรอเลยยังไงพี่บ่วงสุดท้ายแล้ว ไม่ซึ่งอีกอย่างหนึ่งอ่ะคือถ้าพี่บิ๊กบอกว่าเฮ้ยเชี่ยเด็กบางคนมันคำนวณไม่เป็นจริงๆนะเว้ยผมก็จะบอกว่าเฮ้ยเชี่ยกูว่าระดับสมองคนน่ะ ต่อให้มันจะไม่ใช่คนที่โดยธรรมชาติแล้วมันเก่งคำนวณน่ะกูว่ามันสมองคนมันต้องเป็นบวกลบคูณหารมึงเข้าใจปะ ใช่มันเป็นพื้นฐานที่มึงต้องมี ถ้ามึงเป็นเด็กศิลป์น่ะถ้ามึงเป็นเด็กศิลป์น่ะมึงเลยบวกลบคูณหารไม่ได้กูจะมองว่าแบบไอ้เชี่ยมึงข้ออ้างแล้วมึงไม่ใช่เด็กศิลป์แล้วกูว่าเด็กศิลป์นี่แม่งบวกลบคูณหารได้อ่ะแม่งก็มีมันต้องมีพื้นฐานไงแล้วถึงเป็นพื้นฐาน มันมีความต่างระหว่างมึงเป็นเด็กศิลป์กับมึงเป็นคนโง่อ่ะถ้าจะพูดตรงๆอ่ะ ไอ้โดนแล้วดวง มัน ไอ้ ไม่ เหี้ย ได้เว้ยคือไม่รู้อ่ะมันเหมือนมึงเป็นเด็กสายวิทย์อ่ะแล้วมึงจะบอกว่ามึงไม่เป็นศิลปะเลยอ่ะไม่ได้เว้ยไอ้เชี่ยอย่างน้อยๆอ่ะพื้นฐานการผสมสีอ่ะมึงก็ต้องพอเป็นเปล่าวะ ได้นิดหน่อย ถ้ามึงเป็นเด็กสายวิทย์แล้วมึงบอกว่ามึงไม่เข้าใจว่าเฮ้ยเชี่ยสีแดงกับสีน้ำเงินผสมกันเป็นสีม่วงมันไม่ใช่ข้ออ้างเว้ยมึงเป็นคนโง่ไอ้สัตว์ นึกออกปะ เข้าใจ เนี่ยบางทีมันเป็นแบบเนี้ยที่แบบว่าเฮ้ยเชี่ยบางคนมึงโง่แล้วมึงไม่ขวนขวายแต่มึงจะมาบอกว่าแบบเฮ้ยเชี่ยการศึกษามันไม่ฟิตกับกูเว้ยกูเก่งศิลปะกูไม่เก่งเลขกูไม่เก่งคำนวณไอ้เชี่ยกูย้ำอีกครั้งมึงเป็นคนโง่ไอ้สัตว์มึงไม่ใช่ว่ามึงไม่เก่งเลขหรือมึงไม่เก่งศิลปะก็พื้นฐานมันต้องมีไงแล้วแล้วสรุปยังไงสรุปซ้ำชั้นต้องเอามาอยู่เอากลับมาไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่บ่วงเป็นนายกรัฐมนตรีกูคิดว่าจริงๆมันควรจะมีเอากลับมาไม่งั้นอ่ะมันก็เป็นปัญหาดินพอกหางหมูไปเรื่อยๆหลายๆชั้นหลายๆชั้นกูก็เห็นอย่างนั้นนะเอาจริงๆไม่รู้ว่าคนมันจะมองคอนเซอร์เวทีฟหรือเปล่าแต่กูว่าเรื่องเนี้ยมันเริ่มเห็นปัญหาที่มันไปพ่อกับเด็กมหาลัยจำนวนมากที่แม่งสะกดภาษาไทยไอเชี่ยบางทีประโยคนึงสั้นๆพิมพ์คุยกับกูเด็กแบบเด็กเจนอัลฟาเจนซีกูต้องมานั่งแก้คำผิดมึงประมาณ 6-7 คำมันไม่ควรจะเยอะขนาดนั้นไอ้เหี้ยถ้าเกิดว่ามึงเป็นเด็กรุ่นกูมึงโดนหยิกหัวนมหลุดแล้วไอ้เหี้ยเรียนภาษาไทยมึงผิดเยอะขนาดเนี้ยมันควรจะแบบแล้วมีคนถามมีช่องแชทถามว่าเฮ้ยเชี่ยแล้วเป็นคนโง่แล้วมันผิดเหรอผมก็จะบอกว่ามึงเป็นคนโง่นะมึงไม่ผิดเลยแต่มึงก็ไม่มีสิทธิ์มาเรียกร้องอะไรในชีวิตถ้าคนฉลาดแม่งจะหน้าที่การงานพัฒนาแม่งจะสามารถหาเงินได้เยอะชีวิตแม่งพัฒนาไปแล้วมึงบอกว่ามึงเป็นคนโง่มึงผิดเหรอวะมึงไม่ผิดแต่มึงจะไปเรียกร้องอะไรแบบคนฉลาดแม่งมีไม่ได้มึงก็ต้องใช้ชีวิตเต่าถุยไปไอ้สัตว์ใช่ก็ถ้ามึงเลือกว่าไอ้เชี่ยกูเป็นคนโง่กูก็เลยโง่อยู่อย่างเงี้ยแทนที่มึงจะแบบเฮ้ยเชี่ยกูไม่โง่เว้ยกูถีบตัวเองกูตั้งใจเรียนกูไม่ว่าจะเชี่ยอะไรก็ตามกูขวนขวายไอ้สัตว์มันต้องเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าใช่มันต้องสู้ไม่ว่ามึงจะเป็นใครก็ตามบนโลกเนี้ยมันต้องเป็นอย่างนั้นเว้ยชีวิตมันต้องสู้หน่อยซาได้มากเว้นเสียแต่ว่าสมองมึงแบบไม่ปกติแบบมึงพิการอะไรเงี้ยในอีกกรณีนึงนะแบบเป็นเคสแยกอันนี้เราเข้าใจได้ปัญหาก็คือในไทยแม่งแบบไอ้เชี่ยเป็นคนโง่แล้วผิดเหรอแล้วมันก็ลองอูแวแล้วก็แบบว่างอมืองอเท้าแล้วมันก็รอให้คนอื่นมันจะประเคนของนู่นของนี่ให้มันเป็นไปได้ในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้หรอกทุกคนมันก็ต้องขนขวายทุกคนมันก็ต้องแข่งแย่งชิงดีกันน่ะถ้ามึงเป็นคนโง่มึงก็ยิ่งต้องขยันกว่าคนอื่นเพราะคนอื่นแม่งฉลาดแม่งเรียนรู้ที่อะไรแป๊บเดียวมันก็ไปแล้วแต่มึงโง่มึงต้องใช้เวลาเยอะมึงยิ่งต้องขยันนะเด้ ไม่ใช่ว่ามันทั้งแบบไอ้ยี่กูผิดหรอวะ
เนี่ยเวลาที่มึงเสียไปมานั่งคิดว่าแบบเฮ้ยกูผิดเหรอวะแม่งมึงก็โดนคนอื่นแซงไปอีกแล้ว ใช่ แล้วเรื่องอืม ของการศึกษาเนี่ยยังมีอีกประเด็นหนึ่งนะ ถามแบบเร็วๆเลยเพราะว่ามันมีคนเขียนโพสต์ขึ้นมา เพราะว่ามันมีข่าวดราม่าแบบว่าเด็กมันได้การบ้านนะพี่บวงผมรู้ว่าพี่บวงเห็นหรือเปล่าเด็กได้รับการบ้านเยอะเกินแล้วผู้ปกครองแบบมันทนไม่ไหวแล้วมาโพสต์ลงแบบไอ้มั่งไอ้สัตว์มึงไอ้ระบบการบ้านเนี่ยมึงพอทีเถอะกูไม่มีปัญญาในการสอนลูกกูยกเลิกออกไปเลยได้ไหมให้เด็กมันแบบว่าใช้ชีวิตปกติมีโลกนอกโรงเรียนบ้างให้มันกลับมาเล่นบอลอยู่กับที่บ้านบ้างไม่ใช่แบบให้การบ้านแบบเยอะชิบหายเลย แล้วก็คนก็เลยเริ่มเสนอแล้วเอาระบบการบ้านออกไปเลยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่บวงมองเรื่องนี้ยังไงมันมองง่ายไหมหรือเรื่องนี้มันซับซ้อนมันก็คือประเด็นที่ผมเพิ่งพูดไปประเด็นตะกี้แหละ แต่มันแค่อัพสเกลไปเป็นระดับโลก ก็ถ้าประเทศไทยมึงยกเลิกระบบการศึกษาไปบางส่วนมึงยกเลิกระบบการบ้าน แต่ว่าประเทศจีนประเทศไต้หวันประเทศสิงคโปร์แม่งไม่ได้ยกเลิกระบบแต่แม่งอัดให้เด็กแม่งต้องทำอย่างนั้นอีกพาไปอีก20 ปีเป็นไง ก็คนไทยแม่งก็ขายที่ดินให้คนจีนไงไอ้สัตว์แล้วมึงก็เห็นแกร็บจีนแม่งมาขับในไทย แล้วมึงก็มีคนไทยถ่ายรูป โดยใช้มือถือของจีน โดยใช้มือถือของอเมริกา แล้วมึงก็ใช้อินเทอร์เน็ตของชาวต่างชาติแล้วมึงก็ถามว่าแบบเฮ้ยเฮียทำไมแกร็บจีนแม่งมาขับในไทยได้วะเฮ้ยเฮียทำไมแถวห้วยขวางแม่งมีคนจีนเต็มไปหมดเลยวะไอ้สัตว์ก็มึงโง่แล้วคนอื่นแม่งฉลาดอะไอ้สัตว์ไอ้เฮียเอ้ย แต่มึงโง่ไงมึงก็เลยไม่เข้าใจไงว่าความโง่ของมึงอ่ะมันทำให้คนอื่นอ่ะมาแดกมึงหมดแล้วเพราะมึงโง่ไงเฮียใช่ปะชีวิตคนไทยมันเศ มั ร้าน ก็เป็น พี่บ ลู วง ปที่มันไม่รู้จบอ่ะทีนี้มึงสไปรัลเลยอ่ะ ไม่ควรจะเอาออกไปนะการบ้านต้องมีให้เด็กพัฒนาตัวเองนะพี่บวงคือประเทศไทยอ่ะมันตามหลังคนอื่นอยู่เยอะอะพี่บิ๊กแล้วก็ถ้าจะเอาอย่างที่กูพูดก็คือถ้ามึงโง่อยู่แล้วอ่ะมึงก็ยิ่งต้องขยันอ่ะอืม คือถ้าคนอื่นไม่ขยันเท่าไหร่มึงต้องขยันมากกว่านั้นอีกอ่ะแต่มึงเลือกที่มึงจะขี้เกียจอีกอ่ะมันก็ตัวใครตัวมันอ่ะ เชื่อตัวใครตัวมัน สเก นะ ลประเทศมันเป็นแบบนั้นเนี่ยสเกลคนลากย่ามันก็คือตัวใครตัวมันอ่ะ พี่บวงไม่รู้สึกว่าตอนสมัยเรียนการบ้านเยอะไปนะแม้จะหรือว่าพี่บวงมองว่าก็ให้มาดิก็กูไม่ส่ง ไม่รู้สึ อ่ะกูไม่ทำ เคยทำกันบ้านเลย เอ้าไอ้เหี้ยไอ้บ้าไอ้เหี้ย อ้าวอย่างน้อยๆกูหาทางลัดไงกูรู้ตัวว่ากูเป็นคนขี้เกียจกูหาทางลัดว่ากูจะสามารถผ่านตรงนี้ไปโดยที่กูไม่ทำการบ้านได้ยังไง ทำไง แต่กูไม่ได้ผ่านไปที่สมองโล่งนะกูผ่านไปแล้วสมองกูมันยังมีความรู้อ่ะ เอาพี่บวงทำไงพี่บวงแชร์คนทางบ้านหน่อยดิ เอ้าถ้าทำอะไรได้ดีอ่ะมันก็บอกกันฟรีๆไม่ได้หรอก โหโดนสเวิร์ฟเคิร์ฟก่อนเลยเชี่ย ไม่แค่โอนเงินมาก็พอ โอ้โหจะไปรู้ความลับต้องโอนเงินนะ เออ เชื่อเอ้ย โห ก็คือการบ้านมีเลยดีแล้ว แล้วถ้าเกิดว่ามึงไม่อยากทำมึงก็ต้องหาทางเอาตัวรอดคือมันเป็นแรงบีบให้คนมันเอาตัวรอด อันนี้พี่บวงมองว่าการบ้านมันมีข้อดีตรงนี้เหรอ คือกูมองว่าไอ้เชี่ยฉากหนึ่งที่ในการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่กูอ่านแล้วตอนเด็กๆกูรู้สึกว่ามันไม่เมคเซนเลย แต่พอโตมาแล้วกูรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเชี่ยคนเขียนมันจีเนียสว่ะคือฉากไหนรู้ป่ะ ฉากไหน คือฉากสอบนินจาในนารูโตะ ฉาก ที่ ไหน มันเป็นฉากสอบที่แบบแข่งกันว่าใครโกงได้เก่งกว่ากันอ่ะ โอ้โอ้จำได้จำได้จำได้จำ ไอ้ ได้ เชี่ยในชีวิตจริงอ่ะมันเป็นแบบนั้นนะเว้ยในชีวิตจริงอ่ะอย่างน้อยๆในไทยก็คือ มึงแข่งกันว่าใครโกงแล้วไม่โดนจับ บางครั้งอ่ะมันแบบมันคือเส้นบางๆระหว่างมึงละเมิดกฎหมาย มึงใช้อำนาจ มึงมีทรัพย์สิน มึงบาลานซ์อ่ะมันคือแบบนั้นเลยเว้ยเออ ก็จริงนะแต่ถ้าเกิดว่ามึงพูดถึงเป็นสเกลเด็กนะ ถูกไหม เอาสเกลแบบชีวิตที่ใช้กันเลยอะแต่ว่าในสเกลเด็กอะมันยังไม่เข้าใจหรอกคือกูว่าเด็กอะคอนเซปต์ของการโกงข้อสอบอะมันก็แค่ว่ามึงโกงข้อสอบอะมันถูกผิดอะมันขาวดำชัดเจน อืม แต่ว่าพอมึงโตขึ้นมาแล้วอะบางทีแม่งแบบ เรื่องพวกนี้มันบาลานซ์ด้วยตัวแปรหลาย ๆ อย่าง จนมึงไม่สามารถบอกได้ว่าไอ้เชี่ยนี่ถูกหรือผิดเนี่ยมันเป็นเรื่องเทาๆที่มันอาจจะแบบเทาน้อยเทามากอะ ถ้าอย่างนั้น ผมเข้าข่าวที่เป็นข่าวใหญ่ในอาทิตย์นี้เลยแล้วกันพี่บวง เราจะเข้าเรื่องทุจริต ผมว่าพี่บวงน่าจะไม่พลาดข่าวนี้แน่นอน พี่บวงน่าจะเห็น อืม นี่ฮะ จากคุณธนาพัฒน์ติรังกูลนะฮะเขาเขียนเอาไว้ก็คือเป็นภาพเนี่ย อาจจะมองไม่เห็นชัดมาก แ
แต่เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือมีเหตุการณ์บุกทลายแหล่งโกงสอบราชการท้องถิ่นนะฮะทำรัฐเสียหายเนี่ยหลายพันล้านเข้าไปจับข้าราชการจำนวนมากนะทำธุรกิจแก้ผลคะแนนเรียกรับเงิน 3.5 แสนถึง 8 แสนแล้วแต่ตำแหน่งราชการต่างๆจะทำข้อสอบได้เท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ว่าเจ้าหน้าที่พวกนี้เนี่ยที่เป็นข้าราชการไทยเนี่ยจะเข้าไปปรับแต่งคะแนนในคอมพิวเตอร์ให้ตรงกับยอดที่ได้รับมาแล้วเป็นขบวนการกันแบบใหญ่เป็นแก๊งทำกันมานานทำรับเงินกันแบบโอ้โหเป็นล่ำเป็นสันเรียกว่าโดนจับทีเดียวนะเสียวกันทั้งประเทศไทยพี่บวงไอเชี่ยตอนนี้เป็นข่าวใหญ่แล้วก็นายกก็ออกมาเดือดดาลเลยพี่บวงว่าเราต้องเอาเรื่องเอาราวนะแต่ว่ายังไม่เห็นเลยว่าจะจับใครผิดได้แล้วผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยสำนักข่าวก็เริ่มเปิดข่าวกันเรื่อยๆว่ามันไม่ใช่แค่ตรงนี้แต่ว่าเขาไปจับได้ว่าไอ้โรงพิมพ์ที่พิมพ์ไอ้ข้อสอบชุดแก้เนี่ยเขาบุกไปจับที่สมุทรปราการ เป็นบริษัทเดียวกันกับที่พิมพ์ไอ้เหี้ยบัตรเลือกตั้งที่มีบาร์โค้ดหลุดออกมาล่าสุดเมื่อ4 เดือนที่แล้วพี่บง เดี๋ยวขออนุญาตอ่านข่าวของคุณธนาพัฒน์นิดนึงนะเขาบอกว่านี่เป็นภาพที่น่าเวทนาที่สุดนะนาทีที่ตำรวจบกปปปกับปปชเนี่ยบุกทลายเครือข่ายทุจริตแก้ข้อสอบข้าราชการท้องถิ่นเพราะคนที่นั่งแก้ข้อสอบและทุจริตกันอยู่เนี่ยก็คือพนักงานราชการหญิงที่ยอมรับกับตำรวจว่าใช่ค่ะหนูทำงานอยู่อบตแห่งหนึ่งมาที่นี่เพราะเพื่อนๆชวนกันมาทำคาดว่าเป็นเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นด้วยกันคลิปนี้ตำรวจถ่ายไว้ในระหว่างเข้าตรวจค้นโดยขอให้เธอเนี่ยสาธิตวิธีการโกงข้อสอบให้ดูจะเห็นว่าบนโต๊ะคอมซ้ายมือจะเป็นกระดาษข้อสอบของคนที่จ่ายเงินซื้อตำแหน่งทราบภายหลังว่าเป็นสำเนาถ่ายมาจากตัวจริงและส่วนหนึ่งก็จะเป็นแผ่นเฉลยคำตอบชุดต่างๆจากนั้นก็จะเปิดคอมเพื่อเข้าไปในโฟลเดอร์ที่ตั้งไว้สำหรับคนที่จ่ายเงินซื้อตำแหน่งซึ่งในนั้นจะระบุ ID เลขที่สอบเอาไว้เมื่อคลิกเข้าไปก็จะพบกระดาษคำตอบอิเล็กทรอนิกส์ของผู้ทุจริตแล้วเธอก็จัดการแก้ไขคำตอบในนั้นให้อยู่ในเกณฑ์ผ่านที่ระบุเอาไว้ให้ตรงกับคะแนนที่ประกาศผลสอบก่อนหน้านี้ทันทีก่อนจะส่งคำตอบเหล่านี้ไปยังหน่วยงานส่วนกลางที่ดูแลการตรวจอีกครั้งถ้าฟังจากการแถลงข่าววันนี้คงเอาผิดไล่บี้ย้อนหลังไม่ยากหากไปตรวจที่กระดาษต้นขั้วเพียงแต่มันจะมีการเล่นแร่แปรธาตุฝนให้ใหม่อีกทีหรือไม่คงไม่ทราบและกระดาษคำตอบที่พบเฉพาะรอบนี้คือ 9,000 รายชื่อนะเฉพาะงวดนี้แต่เปิดโควต้ารับตำแหน่งราชการเนี่ยมีแค่ 6,000 ก็เรียกว่ามึงทำเตรียมทำเผื่อกันแบบเรียกว่าไม่รู้ว่ามันมีคนสอบเข้าไปจริงๆไหมไอ้เหี้ยไอ้หมักไอ้สัตว์นะฮะแล้วเท่าที่ดูเนี่ยไม่รู้ว่าทำกันมานานแค่ไหนแล้วจนเพื่อนๆอบตชวนมารับจ็อบกันแบบชิวๆนะไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาด่าจริงๆมันน่าอายและจุกแทนอันนี้เป็นความคิดเห็นของคนคนหนึ่งนะฮะแล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยส่งมาให้ผมหลังไมค์ก่อนที่ผมจะขึ้นไลฟ์เนี่ยย้อนกลับไปข่าวจากมติชนออนไลน์เนี่ยอันนี้เมื่อกุมภา12นะพี่บวงความบังเอิญเลือกตั้ง2569เนี่ยมีพิรุษตั้งแต่ก่อนจะเริ่มเลือกตั้งแล้วนะแต่มันมีข้อ5พี่บวงที่เขาวงกลมมาให้ผมเอาไปเพ่งดูข้อ5นี่คืออะไรฮะข้อ5นี่คือเขียนว่าหนึ่งในความบังเอิญในเลือกตั้ง2569เนี่ยโรงพิมพ์อาสารักษาดินแดนที่มีนายกองใหญ่อนุทินชาญวิรากูลเป็นผบ.อส.เนี่ยประมูลได้งานพิมพ์บัตรประชามติมันมีความเกี่ยวข้องกันไหมเนี่ยผมก็เริ่มสงสัยเริ่มงงแล้วทีนี้เดี๋ยวนะคุณอนุทินนี่เขาเป็นใครนะ คุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่32ของประเทศไทยพี่บงอ้าวเหรอโอ้ ชัดเจนนะตอนนี้ออกมาด่าเอ้ยไอ้พวกชังชาติไอ้พวกแบบว่าเป็นตัวถ่วงของชาติพวกนี้ต้องจับอะไรเงี้ยเขาก็ออกมาตอนนี้โหนายกเดือดจัดเลยพี่บวงแล้วทีนี้เรากลับเข้าไปคุยเรื่องของข้อสอบนารูโตะเลย มันจะเชื่อมได้ไหมเนี่ยไอ้เชื่อพี่บวงเอายังไงกับข่าวนี้ยังไง
ผมขอยกข่าวนี้ตีคู่กับอีกข่าวได้ไหม ข่าวไหน ที่พี่บิ๊กบอกว่าข่าวเนี้ยไอ้เชี่ยแม่งโกงกันแบบลืมมาก ไม่มีชื่อคนที่จะโดนลงโทษเลย อืม แต่ว่าอีกข่าวหนึ่งข่าวฟอเร็ก อ่า มีชื่อหลาเลยนายตึ๊ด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  อ่า แล้วก็พิมพ์กำกับต่อมาด้วยนะ อ่า ยังไม่ได้มีการพิสูจน์ว่าทำผิดนะ อ่า แค่เห็นเส้นเงินโอนเข้าไปเฉย อ่า ๆอันนั้นยังไม่ได้พิสูจน์นะ ว่ามึงทำผิดหรือเปล่า คืออาจจะผิดหรืออาจจะไม่ผิด แต่ยังไม่พิสูจน์เลย ชื่อนามสกุลแม่งมาเลย แม่งพักไหนแม่งมาเลย เออ ไอ้เหี้ยข่าวนี้ คือมีการตรวจกันแล้ว มีการเด้งกันแล้ว อืม มีการหากันแล้วว่าทำผิดแน่ อืม ๆ ไม่มีชื่อคนจะโดนลงโทษ ฮะ พี่ ง บ ง วก ไหม แล้วมันยังไงอะพี่บวกเนี่ยก็ มันจะชีวิตมันเป็นคือการโกงข้อสอบไหมหรือว่า มันเป็นเรื่องของการเอาตัวรอดส่วนบุคคลกับระบบนี่คนละเรื่องกันหรือยังไงพี่บวกจะยังไงเนี่ย มันก็คือการโกงกันนั่นแหละ อืม มันก็แค่นั้นน่ะ แล้วมึงก็ทำตามปิบ ข่าว ๆ ทำ นี้ อะไรไม่ได้ พี่บวกไม่รู้สึกเศร้าหรือว่าไม่มีคอมเมนต์ไหนที่ไอ้เชื่อตำแหน่งราชการเราเมืองไทยเนี่ย แม่งต้องมานั่งซื้อตำแหน่งกัน4-5-6 แสนไม่มีใครทำข้อสอบแล้วไอ้เหี้ยเอาแล้วก็เข้าไปถ ผ อ ม น ว่า ทุน ที่น่าสนใจมากกว่าคือพรรคสีน้ำเงินน่ะ ไม่เคยมีอำนาจเลยปะอันนี้เป็นครั้งแรกที่เขามีอำนาจไหม พรรคสี หรือ น้ำ ว่า เงิน จริงๆพรรคสีน้ำเงินเคยมีอำนาจขึ้นมาแล้ว พรรคสีน้ำเงินเคยร่วมรัฐบาลไงที่ผ่านมาพี่บวงก่อนหน้านี้ก็คือไปร่วมกับ ร่วมรัฐบาลแต่ว่าไม่ได้เป็นตัวใหญ่ใช่ไหม แต่ก็ได้กระทรวงใหญ่ๆ คุณอนุทินก็นั่งมหาดไทย เขามีอำนาจ แต่ว่าไม่ได้เป็นนายกแค่นั้นเอง ต้องตอบว่าคนจำนวนมากในพรรคสีน้ำเงินเนี่ยมีอำนาจในเมืองไทยมาตลอด อย่างยาวนานก คือ ระ ผม จาย กำลังคิดว่า หลากหลายกระทรวง ว่าอันนี้มันเป็นการโยกย้ายเอาคนที่ไม่ใช่คนของตัวเองออกไหม ยังไงนะ ก็ยังไงมันก็โกงกันต่ออยู่แล้ว มึงนึกออกปะคือมึง เออ มึงมีคนที่โดนเด้งไปอ่ะ มันก็ต้องมีคนที่เข้ามาเป็นตัวแทนใช่ปะล่ะ อ๋อล้างเหรอล้างไพ่เหรอ ไอคนที่โดนเด้งไปอ่ะ มันก็คือคนที่ไม่ได้ขึ้นตรงกับพรรคเขาไง หรือไม่ได้ขึ้นตรงกับคนของเขาอะไรอย่างงี้ไหมมีความเป็นไปได้ไหมผมไม่รู้ theory crafting อันเนี้ย แล้วก็เอาคนใหม่เข้ามาก็เป็นคนใหม่ที่ เพราะยังไงมันก็ ไอเชี่ยมึงคิดว่าอีกอาทิตย์หนึ่งมันจะไม่กลับไปโกงกันเหรอ มันก็กลับไปโกงกันเป็นเรื่องปกติอ่ะ อ๋อ ใช่ พี่ ไหม วงคิดไปอีกหนึ่ง ไม่รู้เลยว่า สเต็ปว่าทำไมถึงมีคนออกมาแฉ ว่า ว่าอะไรอย่างงี้ จริงๆเขาไม่เคยมีอำนาจที่แท้จริงหรือเปล่า เขาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของอำนาจ แต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่เขาเพิ่งมามีอำนาจว่าจะโละแผงเก่าได้ไหม ผมไม่รู้ผมเดา ผมก็แบบมั่วไปเรื่อยอะ อ๋อผมก็ไม่รู้ไงว่ามันจะเป็นไปได้ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดอีกมุมหนึ่งก็คือไอ้เชี่ยแต่ถ้าเกิดว่ามึงมีอำนาจในการที่จะปิดเรื่องเนี้ยมันก็ดีกว่าเพราะว่าพี่บวงเพราะว่ามึงเปิดมานี่มึงเสียเลยนะไอ้เชี่ยไม่เสียเหรอวะหรือว่า ก็เสียอยู่แล้วไอ้สัตว์ เปิ ก็ ด คือ มาก็ไม่เสียนะ ก็ ถ้าสมมุติว่าคุณจะปัดขี้ไปให้คนอื่นน่ะ มันก็อาจจะเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นก2 ตัวไง คือถ้ามึงโละแผงเก่า แล้วมึงเอาคนที่ขึ้นตรงกับมึงมาเป็นแผงใหม่ แต่มึงไม่เปิดเผย มึงก็อาจจะได้แค่การโละแต่ว่าถ้ามึงวางหมากมาว่ามึงโละแผงเก่าด้วย แล้วมึงก็ทำเป็นว่าแบบเฮ้ยเหี้ยอันนี้ฝีมือใครวะเนี่ย กูไม่เอานะการโกงกินน่ะ แล้วมึงก็สอดใต้โต๊ะเป็นคนของมึงมาโกงต่อ มึงก็ยิงปืนนัดเดียวได้นก2 ตัวป่ะ คือมึงโละของเก่าด้วยแล้วมึงได้สร้างภาพด้วยว่ามึงเป็นคนที่มึงไม่โอเคกับการโกงกินนะ แบบเนี้ย มีความเป็นไปได้ไหม แต่ว่าตำแหน่งมันยิบย่อยมากเลยนะพี่บวงมึงมันจะถึงขั้นที่ว่ามันทำเพื่อราชการตัวเล็กตัวน้อยแล้วมันก็คงไม่ขนาดนั้นน่ะถ้าเกิดว่ามันจะทำกันมันก็คือ เป็นเรื่องของตำแหน่งใหญ่ๆไหมไอเหตุการณ์นี้มันคือเหตุการณ์ของข้าราชการท้องถิ่นต่างจังหวัดตำบลอำเภอตัวเล็กตัวน้อยอะ ตัวเล็กตัวน้อยมันโดนเปลี่ยนจริงเหรอ ผมว่าหน้างานมันอาจจะไม่โดนเปลี่ยนนะ สรุปแล้วเรื่องนี้นี่ ต่อให้สาวไปว่ามีใครซื้อชื่อมึงอยู่ในระบบ แต่ว่าไม่มีใครโดนให้ออกนะอย่างเงี้ยพี่บวงจะบอกว่าสุดท้ายแล้วแม่งจะอยู่กันนั่งกันหน้าสลอนเหมือนเดิม แล้วระบบก็รันไปแบบว่าไอ้เหี้ยข้าราชการเมืองไทย ผก็คิดว่ามันเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าอย่างน้อยๆที่เห็นข่าวที่มีชื่อในข่าวจริงๆว่าโดนเด้งก็มาผมอ่านอยู่ ตอนนี้ เออ มันก็มีแค่คนเดียวปะ ก็เรื่องมันยังไม่ได้แบบว่าดำเนินไปไกลมันข่าวเพิ่งวัน2 วันเองมันยังแบบเพิ่งเริ่มต้นน่ะเราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วมันจะแบบกินไปถึงไหนอะ เอาจริงนะพี่บิ๊กถ้าจะเปลี่ยนตัวเล็กด้วยมันหมายความว่าอะไรรู้ปะ แปลว่า ก็ อะไร ไอตัวใหม่ที่จะเข้ามามึงก็ต้องมาจ่ายเพิ่ม เม็ดเงินมันก็เพิ่มขึ้น
มันก็เปลี่ยนก็ดีแล้วตัวเล็กอะ เชี่ยก็คือ คน เรีย ละ กว่า 500,000 300,000 500,000นะพี่บิ๊กก็ถ้าตัวเล็กมันจะเปลี่ยนน่ะมันก็แบบอ้ำแบบนี้เปล่า ไม่แล้วพี่บูไม่ไอ้เชี่ยที่คนชาวบ้านเขาช็อกกันคือไอ้เชี่ยมึงทำกันเป็นกิจจลักษณะมีโรงพิมพ์เฮียอะไรแบบเป็นจริงเป็นจังคนในราชการทำอะหลายคนเขาช็อกนะเขาตกใจแบบโคเมืองไทยเป็นอย่างงี้ใช่ไง มันก็อารมณ์แบบว่าตำรวจไปตรวจพัทยาแล้วก็แบบไอ้สัตว์ไม่มีกะหรี่นะ แล้วคนก็แบบอ้าวใช่เหรอวะไม่มีกะหรี่เหรอ มันก็แบบเดียวกันปะคือมันก็รู้อยู่แล้วว่าในเมืองไทยมันมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ มันก็เหมือนแบบมึงแกล้งช็อกเฉยๆอ่ะ ผมเห็นข่าวนี้แล้วผมอยากจะร้องเพลง Happy Birthday ให้กับรัฐบาลไทยฟังเลยแต่เป็น Happy Birthday เวอร์ชันลุงจี ลุงจีเขาร้องแฮปปี้เบิร์ดเดย์ว่าอะไร Happy Birthday to you Happy Birthday โอ้โห to you โอ้ใช่เหรออันนี้คือเมื่อวานไหนเขาก็ไม่ได้แฮปปี้เบิร์ดเดย์พี่เคแบบนี้นะ ไม่ Happy Birthday อย่างเงี้ยเหรอ เขาก็ร้องเพลงก็ตบมือยิ้มแย้มแจ่มใสปกตินะ ผมนั่งอยู่โต๊ะเดียวกัน สุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันจะไม่มีผู้ต้องได้รับความผิดหรือว่าถ้ามีก็เล่นกันตัวเล็กๆเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะเป็นเรื่องอีกหนึ่งเรื่องที่ปกติของสังคมไปอย่างนี้แหละพี่บงสรุปอันนี้ส ใช่ รุป เดี๋ยวมันก็พอข่าวมันเงียบพอคนมันลืมก็กลับไปทำกันแบบเดิมมะ แล้วเมื่อไหร่เวลาเราคุยเรื่องเอ่อเมาไม่ขับเคารพกฎหมาย ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นกับสาธารณะเนี่ย อันนั้นเราจริงจังมากพี่บงแต่พอเรื่องนี้เราแบบเราไม่ค่อยจริงจังเลยเราจะโดนเขามองว่าเฮ้ยมึงไม่แบบว่าไม่มีจุดยืนหรือเปล่าไอ้บิ๊กไอ้บวงสองคนเนี้ยมันยังไงเนี่ย ผมก็พูดมาตลอดนะว่าเรื่องนี้จริงๆผมก็จริงจังนะ อืม แล้วก็จริงๆในหลายๆไลฟ์หรือในหลายๆวาระผมก็พยายามบอกนะว่า ในความเห็นของผมไม่ได้จะบอกว่ามันจะเป็นโซลูชันแต่ผมก็พยายามบอกว่าในความเห็นของผมมันก็มีวิธีแก้นะ อือฮึ เพียงแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้พูดตรงๆไง อ๋อ เข้าใจ ว่ามันพูดตรงๆยากนะ ใช่ เพราะฉะนั้นบางทีมันก็แบบ ก็ถ้าสมมุติคุณจะบอกว่าผมไม่มีจุดยืนทั้งที่ผมพยายามสื่อไปแล้วเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาที่ตัวผมไง อืม แต่มัน ใช่ อาจจะเป็นปัญหาที่ตัวคุณอาจจะเป็นปัญหาที่ตัวคุณที่ว่า คุณเองก็เป็นคนปกติไม่ได้มีเวลามาดูผมตลอด คือคุณอาจจะบอกว่าแบบเฮ้ยเฮียก็มึงไลฟ์ทุกวันมึงแม่งคุยกันที3-4 ชั่วโมงกูจะไปมีเวลาตามดูมึงได้ยังไงวะ เออ มันก็คุณก็พูดถูกนะ แต่ว่าก็ถ้าคุณไม่ได้ดูผมทั้งหมด แล้วผมพูดไปแล้วอ่ะคุณจะมาบอกว่าผมไม่มีจุดยืน ผมก็แค่ค้านเฉยๆว่าจริงๆไม่ใช่นะ ผมก็พยายามบอก ชัดเจน ว่าผมพูดว่าอะไร ว่าเรื่องนี้เราคุยไปแล้ว เออผมว่าเรื่องนี้มันคือ คนมันก็น่าจะรู้กันได้เยอะอยู่แล้วว่า มันไม่ใช่แค่ระบบราชการ ไอ้เรื่องแบบเนี้ย มันเป็นหลากหลายหน่วยงานที่สำคัญในเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นระบบยุติธรรม ตำรวจ ทหาร ไอ้ความแบบว่าโสมมน้ำดำแบบเนี้ย มันก็ยังคงเกิดขึ้น แล้วก็เป็นปัญหาเรื้อรังที่ถ้าเราไม่ช่วยกันส่งเสียงหรือว่าสะท้อนหรือว่าช่วยกันเปลี่ยนค่านิยมเนี่ย เราก็ต้องจมกันลงไปเรื่อยๆนะ ก็ถือว่าไม่มีใครไม่รู้หรอกมั้งแต่ว่าส่วนใหญ่มันคงรู้แล้วอะแต่มันก็เรียกว่า อืม บางคนก็ใช้ข้ออ้างว่าไม่มีจะแดกก็เลยต้องเข้าร่วมอะไรประมาณนี้ ก็สุดแล้วแต่เชื่อภาพออกมามันก็จะเป็นแบบเนี้ย เศร้าๆร้องเพลง Happy Birthday มัน ดีก คือ ว่า ไซเคิลแหละ ผมว่าถ้าสมมุติว่าทำความเข้าใจกับความเป็นไปได้ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทำอะไรหลังจากนั้นอ่ะ หลังจากที่คุณเข้าใจอ่ะมันแล้วแต่ moral compass ของคุณอ่ะ คุณจะเฉยๆคุณจะตักตวง หรือคุณจะพยายามฝืนกับสิ่งที่มันฝืนไม่ได้ มันก็แล้วแต่คนนะ ผมว่า ตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องของปัจเจก ก็ติดตามกันต่อไปนะฮะ ดูว่าความหน้าด้านมันจะไปสุดที่ตรงไหนกับระบบเรา ผมพูดได้เพียงสั้นๆว่า ณตรงนี้เนี่ย มันก็คือบิ๊กบ่วงนั่งคุยกัน2 คน เราก็เป็นคนตัวเล็กๆในสังคมที่นั่งคุยกัน แล้วถ้าเราพอจะพูดหรือว่าได้ก็คือ ถ้าคุณตั้งใจฟังเรานิดหนึ่งเนี่ย เราก็แค่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับ
ทุกๆคนที่พยายามจะอยู่ร่วมกับสังคมอย่างสุจริตชนมากที่สุด มีคนจำนวนไม่น้อยพี่บวกที่เป็นข้าราชการที่ดูเรา พิมพ์มาเล่าให้ผมฟังว่า เชี่ยตอนผมไปสอบข้าราชการนะพี่แม่งหนักสาดแม่งเอาคนของตัวเองมาลงนะ แม่งโกงกันอย่างนั้นแม่งยัดกันอย่างนี้ แต่ผมก็พยายามผมก็โกงได้นะพี่แต่ผมไม่ได้ทำนะ แต่ผมว่าผมโกรธมากผมเห็นแล้วผมเครียดมากเนี่ยคือเขาพิมพ์มาระบายอะไรเงี้ยผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับ คนที่พยายามจะอยู่ในระบบนี้ แล้วก็อยู่แบบ ใช้คำว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีอย่างที่อดีตนายกอุ๊งอิ๊งเคยพูดไว้นะครับเชี่ยเอยก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่พยายามจะไม่เอาเปรียบผู้อื่น พยายามจะทำทุกสิ่งที่ถูกต้องแม้มันจะอยู่ยากเสียเหลือเกินในสังคมนี้ไอ้เชี่ยเฮ้ยมีอะไรพี่บงจะพูดอะไรประเด็นนี้อีกไหม น่าจะไม่มีนะครับประเด็นนี้ ถ้าไม่มีเนี่ยผมต้องไปเข้าเรื่องอื่นแล้วเพราะว่าข่าวนี้มันเตรียมเยอะมากมันจะไม่ได้คุยเลยเชื่อผมต้องตัดออกหลายข่าวเลย อีกอันหนึ่งที่ก่อนที่ผมจะเข้าเรื่องประเด็นความรับผิดชอบและสามัญสำนึก มันมาจากข่าวที่ผมเห็นดราม่าช่องเฟซบุ๊กคุณบอยตุ๊ดรีวิว วิจารณ์พี่หนุ่มกรรชัยว่า มึงเอาเรื่องเด็ก Gen Z ปี้กันมาออกทำไม3-4 เทปพี่น้อง แล้วพี่หนุ่มก็บอกว่าอ้าวมึงไม่มีรีโมทเหรอรีโมทมันก็เปลี่ยนช่องดิมันกูก็ทำเรื่องของกูไปเรื่อยอะไรเงี้ยคนก็ถกเถียงกันไปมาๆพี่บอกเห็นดราม่านี้ไหม เห็น ผมตอนแรกผมว่าจะเอาอยากจะแบบมานั่งอ่านดราม่านี้แบบละเอียดเลยแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีเวลาละผมถามพี่บวงเลยแล้วกันว่าในเรื่องเนี้ยพี่บวงอยากจะพูดประเด็นอะไรบ้างว่าเฮ้ยคุณบอยวิจารณ์แบบไม่มีเหตุผล วิจารณ์แบบไม่มีมารยาทหรือว่าพี่หนุ่มเป็นคนมีชื่อเสียงที่แตะต้องไม่ได้ห้ามถูกวิจารณ์พาทัวร์ลงอะไรอย่างงี้พี่บวงมองประเด็นเรื่องนี้ยังไงที่คุณบอยวิจารณ์โหนกระแส ผมคิดว่า ขอคิดก่อนนะ ยากไหมเรื่องนี้ จริงๆมันมีรีแอคชั่นแบบทันทีทันใดอยู่แล้วแหละ หลังจากที่อ่านข่าว แต่พยายามจะคิดว่ามันจะมีมุมไหนที่ผมอาจจะมองข้ามไป อ่าฮะ คือถ้าสมมุติว่าจะเอารีแอคชั่นแรกเลยที่อ่านข่าวก็คือแบบ ถ้าผมเป็นพี่หนุ่มผมก็คงคิดแบบพี่หนุ่มอะ ว่าแบบแล้วมึงไม่ไปดูช่องอื่นวะ มันเหมือน ก็ผมพยายามคิดว่าถ้าเป็นตัวผมเองไง ถ้าแบบสมมุติผมเล่นเกมนี้อยู่อะแล้วไม่มีคนมานั่งบอกว่าแบบเฮ้ยทำไมผมไม่ไปเล่นเกมอื่นวะไอ้เชี่ยผมก็คงบอกว่าแบบแล้วแต่มึงไม่ไปดูช่องอื่นวะ สมมติผมเล่นดอทอยู่แต่คุณอยากดู League of Legends อะมันก็แบบแต่คือช่องอื่นเขาก็สตรีม League of Legends กันอยู่นะ อะไรแบบเนี้ยแต่ผมก็เข้าใจในมุมของคนดูอีกว่า คนดูก็อาจจะไม่ได้อยากดูคนอื่นสตรีม League of Legends คนดูก็อาจจะอยากดูผมสตรีม League of Legends นึกออกใช่ไหมใช่ มันก็จะเป็นคนละอารมณ์กันอีก มันก็เลยแบบว่า แล้วเป็นยังไง นี่แหละ มันเป็นประเด็นการถกเถียงของคำว่าขอบข่ายของความรับผิดชอบของคนในสังคม โดยเฉพาะประเด็นของการที่ถ้ามึงเป็นรายการที่มีคนติดตามจำนวนมากระดับประเทศเนี่ย มึงต้องมีความรับผิดชอบกับสังคมขนาดไหน มึงสามารถทำเรื่องของมึงได้มากน้อยแค่ไหน หรือพูดง่ายๆคือสมมติว่าบิ๊กบวงวันนี้คนดูไม่เยอะเป็น niche market ตลาดเล็ก แต่ถ้าวันหนึ่งมึงเติบโตไปสเกลแบบโหนกระแส คนดูไลฟ์มึง300,000 คน แล้วมึงนั่งคุยเรื่องกระเจียวอย่างเงี้ยกันทุกวันเนี่ย แล้วมีฟีดแบ็กคนแม่งด่าว่าไอ้เชี่ยมึงระดับนี้แล้ว ผมก็เลยเริ่มงงแล้วว่า ขอบข่ายของคำว่าความรับผิดชอบเนี่ย ที่ผมต้องมีกับสังคมเนี่ย มันต้องเข้ามาในตัวผมเมื่อไหร่วะ มันต้องมีไหม ใช่ไหมพี่บิ๊กคิดแบบกูเลยกูก็คิดว่าแบบเฮ้ยเฮียถ้าเอาไว้รายการเราแม่งคนดูเยอะๆเป็นแบบว่าท็อป2ท็อป3ของประเทศไม่เอาท็อป1ก็ได้ แล้วก็ยังมานั่งคุยเรื่องกระเจี๊ยบกันอยู่มันก็จะมีคนมาบอกว่าแบบเฮ้ยเฮียมึงเป็นรายการที่คนดูเยอะขนาดนี้ทำไมมึงไม่ไปพูดเรื่องที่มันดีๆวะกูก็คงจะคิดว่าแบบเอ้าไอ้เฮียก็กูอยากทำแบบเนี้ยก็ถ้าจะให้กูทำแบบนั้นกูเลิกทำดีกว่า กูก็คิดแบบนั้นนะ
มันคิดค่อนข้างยากมากเลยนะในมุมผมอะเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นรายละเอียดของคำว่าความรับผิดชอบซึ่งมันเป็นเหมือนสิ่งที่สังคมอะมันพยายามจะขีดเส้นให้ซึ่งกันและกันว่าเราควรจะทำแบบนั้นแบบนี้เหมือนสังคมมันพยายามจะเสือกกันแต่ถามว่ามันเป็นเส้นที่มันถูกผิดมากไหมมันก็ตอบยากอะว่าตรงไหนมึงควรทำยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามาทำความเข้าใจกับคำว่าความรับผิดชอบเนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก มันเป็นประเด็นที่ผมมาขึ้นหัวไลฟ์ในวันนี้พี่บวง อืมคือเอาเรื่องนี้ก่อน เรื่องของการdrama ตุ๊ดรีวิวกับพี่หนุ่มโหนกระแสเนี่ย ผมคิดว่าอืมที่คุณบอยติชมหรือว่าคอมเมนต์ไปอะมันก็ไม่ผิดแล้วผมว่าเขาก็พิมพ์ด้วยความสุภาพในมุมของเขาแล้ว ถ้ามันจะไม่ถูกใจผู้คนที่เห็น ทุกคนก็สามารถแย้งประเด็นได้ อันนี้ผมไม่มีปัญหา แล้วการแย้งประเด็นของพี่หนุ่ม ผมก็ไม่มีปัญหาเช่นกัน สิ่งที่ผมอยากจะติสังคมคือ มันเกิดเป็นกระแสถาโถมตีกลับไปที่คุณบอยรุนแรงมาก แล้วมันกลาย ทัว เป็น ร์ล ว่า งกันด่าทอ พอทัวร์ลงปุ๊บเนี่ย มันไม่ได้คุยกันบนประเด็นของการพูดคุยแล้ว แต่ว่ามันเริ่มไปเอาเรื่องส่วนตัวเขามาล้อเลียน อืม เป็นการโจมตีตัวบุคคล ระดับสเกลประเทศที่ทำกันเพื่อความสนุกสนาน เห็นคนในหลากหลายโซเชียลมีเดียเอาเรื่องส่วนตัวมาล้อเล่นกัน จากการที่มึงจะคุยกันบนประเด็นว่า เฮ้ย ความรับผิดชอบของคนมีชื่อเสียงขอบข่ายมันตรงไหน เรื่องนี้สลายหายไป แล้วมึงก็มาคุยกันว่าอ้ายเชี่ยมึงเขียนรีวิวคนอื่น มึงอะไรอะวิจารณ์คนอื่น ก่อนหน้านี้ก็ไปวิจารณ์พี่หญิงรัฐาในเอ่อซีรีส์ทนายปีศาจว่าฉีดโบท็อกซ์จนหน้าผากไม่ขยับเหี้ยอะไรเงี้ยก็เลยไปคุยกันเรื่องนั้นเกินไป แล้วก็โจมตีส่วนบุคคลซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม แล้วผมไม่อยากจะผลักดันประเด็นตรงนี้ ว่าถ้าคุณอยากจะกระโดดเข้ามาในโลกของการวิจารณ์หรือว่าติชมอะไรพวกเนี้ย มันก็ต้องมีเส้นของคำว่า เรื่องส่วนตัวที่มึงไม่ควรจะเข้าไปมึงก็คุยกันบนประเด็นความคิดอะคือเรื่องที่ผมพยายามจะพูดหลายรอบอะแต่คนก็จะมองว่าก็ทำไมก็สิทธิ์กูอะกูอยากจะด่าอย่างงั้นซึ่งก็โอเค ก็เป็นสิทธิ์ของมึงที่มึงอยากจะล้อใครอะไรยังไงอะแต่ว่าประเทศมันไอ้เหี้ยมันแบบ Happy birthday to you กันอยู่เหี้ยมันแบบคุยเอ้ยอันนี้คือส่วนคอมเมนต์ของผมที่ผมอยากจะฝากไว้ แต่ว่าที่ผมอยากจะชวนมาก็คือว่า พอมันเกิดประเด็นนี้ขึ้นมา ผมไปดูของคำว่าความรับผิดชอบ แล้วผมไปเจอเซตคำอธิบายอันหนึ่งที่มันน่าสนใจมากพี่บวง อืม ผมถามพี่บวงก่อนความรับผิดชอบ คืออะไร นิยามของคำว่าความรับผิดชอบของพี่บวง ที่มันจะแอพพลายใช้กับทุกคนได้มากที่สุด ไม่ได้บอกว่าพี่บวงถูกนะ อันนี้เราคุยเรื่องที่มันค่อนข้างยากแล้วเราคุยเป็นเชิงปรัชญานะเพราะมันเป็นเรื่องของความหมายการตีความ แต่ว่าเรามาแชร์กันว่า จากเขาเรียกว่าอะไรเป็นสามัญสำนึกโดยทั่วไปเนี่ย เรามองมันยังไง แล้วความหมายที่ลึกกว่านี้มันมีตรงไหนบ้างอ่ะพี่บวง ความรับผิดชอบเหรอ ขอคิดแป๊บนึงเอ่อเชี่ยนี่เป็นคำถามที่ยากมากเลยนะ ความรับผิดชอบคืออะไร ผมว่าความรับผิดชอบเนี่ย แม่งเป็นเหมือน มันเป็นทางเลือก อย่างแรกเลยมันเป็นทางเลือก น่าสนใจมาก เริ่มมาน่าสนใจ จ มาก ริง ๆ อ่ะ มึงไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ ไอ้ความรับผิดชอบเนี่ย แต่ว่าทำไมมึงถึงต้องมี เพราะว่า ถ้ามองในระยะสั้นเนี่ย การที่มึงจะต้องเป็นคนที่รับผิดชอบเนี่ย เป็นเชี่ยอะไรที่โง่มาก อะฮะ มันเป็นทางเลือกของคนโง่เว้ย What? แต่ว่าถ้ามึงคิดแค่เนี้ยคือมึงคนที่โง่ มึงเป็นคนที่โง่กว่า เพราะว่าถ้ามองในระยะยาวเนี่ย เออ ความรับผิดชอบ เป็นสิ่งที่คนไม่อยากทำแต่เมื่อทำแล้วอ่ะ มันจะส่งผลดี โดยรวมต่อตัวเองและสังคมรอบข้าง อืม แล้วยิ่งมึงเป็นคนที่มีภาระมาก ยิ่งมึงเป็นคนที่มีอำนาจมาก
ยิ่งมึงเป็นคนที่มีบารมีมากคำพูดการกระทำความคิดของมึง ส่งผลกระทบกับคนหมู่มาก ความรับผิดชอบของมึงอ่ะมันก็จะยิ่งมีแมกนิจูดที่มันมากคำว่าแมกนิจูดผมไม่รู้ภาษาไทยแม่งต้องใช้คำว่าอะไร หมายความว่าถ้ามึงไม่มีความรับผิดชอบอ่ะมึงก็จะส่งผลกับผู้คนมากขึ้น มันก็คือคำพูดของอังเคิลเบน เชี่ย พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง คือมึงไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะไอ้คำว่าความรับผิดชอบเนี่ย ซึ่งผมบอกตรงๆว่าจริงๆผมก็เป็นคนที่โคตรเกลียดความรับผิดชอบเลย ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันมากินเวลากับคนขี้เกียจอย่างผมไปอย่างมากอ่ะ ผมคือคนขี้เกียจอ่ะมันจะแบบความรับผิดชอบมันเหมือนเป็นคริปโตไนท์อ่ะนึกออกไหมแต่ว่า พอมันได้ใช้ชีวิตผ่านมาเรื่อยๆได้เข้าใจแล้วว่าไอ้เหี้ยเราไม่มีความรับผิดชอบเนี่ย ไม่ได้ มันเหมือนในมุมนึงอะมันเป็นทางเลือก มันกึ่งโดนมัดมือชก มันก็เลยต้องมี พี่บุ๋มเป็นคนมีความรับผิดชอบไหมทุกวันนี้ ผมว่าถ้าจะให้คะแนนตัวเอง ผมเป็นคนมีความรับผิดชอบในระดับเต็ม10เนี่ย ผมได้สัก6.5 คือเรียกว่าผ่านเกณฑ์มาไม่มาก แต่ว่าก็ผ่านเกณฑ์มาเพราะว่ามันต้องมี ข้อเสียมันมีไหมทำไมคนถึงไม่อยากมีความรับผิดชอบ โอ้แน่นอนอยู่แล้ว พี่บิ๊กเคยได้ยินคำว่าความรับผิดชอบต่อตัวเองและผู้อื่นไหม เพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะมันเป็นการกระทำที่มึงจะต้องเสียแรงเสียเวลาไป แต่คนอื่นได้ประโยชน์ไง มันถึงมีคำว่าความรับผิดชอบต่อส่วนรวม หรือความรับผิดชอบต่อผู้อื่น กูถึงได้บอกไงว่า มันคือทางเลือก แล้วถ้ามองในระยะสั้นอ่ะ มันเป็นทางเลือกที่โง่มาก ก็คือมึงจะทำสิ่งที่มึงต้องเสียเวลา หรือแม้แต่มึงต้องเสียเงิน หรือแม้แต่มึงต้องเสียใจ ไปทำไม ในเมื่อมึงไม่ได้ผลประโยชน์ แต่คนอื่นได้ ในระยะสั้นเป็นทางเลือกที่โง่เว้ย แต่ว่าถ้ามึงมองไปในระยะยาวเนี่ย บางครั้งเนี่ย ชีวิตของสัตว์สังคมที่ทุกคนแม่งเชื่อมโยงกับทุกคนเนี่ย Butterfly Effect หรือว่าผลของการกระทำของมึงอ่ะ มึงไม่มีทางรู้เลยว่าวันใดวันหนึ่งไอ้ความรับผิดชอบของมึงเนี่ย มันจะย้อนกลับมาทำให้ชีวิตมึงดีขึ้น หรือไอ้การปล่อยปละละเลยเรื่องบางอย่างที่มึงควรจะทำแต่มึงไม่เลือกที่จะไม่ทำเพราะมึงไม่ได้ผลประโยชน์มันไปกระทบคนอื่น พอมึงปล่อยปละละเลย แล้วมันมาแหวงเย็ดตูดมึง คือมึงไม่รู้ อันเนี้ยผมว่าเป็นถ้าจะให้คิดก็คือความหมายของความว่าความรับผิดชอบแบบยังไม่ได้ลึก คือมันก็ต้องไปคิดกันมากขึ้นแหละ ถ้าจะให้มานั่งวิเคราะห์ พี่บวกตอบน่าสนใจมาก แม้จะไม่รู้คำถามมาก่อน และไม่ได้คุยกันมาหลังไมค์ให้นั่งคิดสดๆยังคิดได้ขนาดนี้ ผมเนี่ยต้องไปนั่งรีเสิร์ชนั่งค้นคว้าแล้วก็พยายามพูดคุยกับตัวเองจดมาเหมือนบันทึกแล้วก็มานั่งทบทวนว่า เรามีมุมมองกับเรื่องนี้ยังไงวะหลังจากที่ได้เห็นดราม่าของพี่หนุ่มกับพี่บอย แล้วสิ่งที่ผมได้คือ ตอนแรกผมยังไม่ค้นคว้าหาข้อมูล ผมเอาพื้นฐานความรู้สึกก่อน ว่าผมคิดกับคำว่าความรับผิดชอบยังไง สิ่งที่ผมเขียนลงไปในกระดาษคือ ผมเขียนว่าความรับผิดชอบคือ การเข้าใจยอมรับและปฏิบัติตนในหน้าที่หรือบทบาทที่ตัวเองมีอยู่ อันนี้เป็นขยักแรก แล้วขยักที่สองคือ แล้วเราก็ต้องตระหนักถึงผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเราด้วย จากการตัดสินใจของเรา หรือการที่เราละเลย ถ้าเราตระหนักถึงผลที่จะเกิดขึ้นแล้ว ประกอบกับการเข้าใจยอมรับและปฏิบัติตนในหน้าที่เนี่ย เมื่อมันมี2 พาร์ทเนี่ย ผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นความหมายโดยพื้นฐานที่คนส่วนใหญ่น่าจะเข้าใจเหมือนกัน ว่าคำว่าความรับผิดชอบมาอธิบายแบบนี้ แต่พอผมไปรีเสิร์ชเนี่ย ว้าวมากพี่บุ๋งเอางี้ดีกว่าผมจะมาแชร์คนทางบ้าน ผมอยากจะให้คุณทำความเข้าใจกับคำว่าความรับผิดชอบเนี่ย เป็นในเชิงของความต่างของภาษาแล้วกัน เอายกตัวอย่างมาแบบเล็กๆไม่ต้องเอาหลายตัวอย่าง มองมาเป็นแบบภาษาอังกฤษแตกรากคำของมันกับมองมาเป็นแบบภาษาไทยเนี่ย ความหมายมันจะไม่เหมือนกัน ถ้าเรามองเป็นแบบภาษาอังกฤษนะ
คำว่าความรับผิดชอบมันมาจากคำว่าภาษาอังกฤษเอ่อคำว่าความรับผิดชอบในภาษาอังกฤษใช้คำว่า responsibility ใช่ ซึ่งมันมาจาก2คำประกอบกันคือมาจากคำว่า response บวกกับคำว่า ability อืม มันมีคนอธิบายความหมายเนี่ยไว้อะน่าสนใจมาก แล้วผมเคยนำเสนอเรื่องราวของคนนี้ไปแล้ว ในหลายไลฟ์ที่ผ่านมา ชื่อของเขาคือวิกเตอร์แฟรงโคลวิกเตอร์แฟรงโคลเป็นนักจิตวิทยาหรือเป็นจิตแพทย์คนหนึ่งที่โด่งดังมาก แล้วผมรู้สึกว่าเมืองไทยพูดถึงเขาน้อยเกินไป ผมอยากให้หลายๆคนลองไปรีเสิร์ชชื่อเขาแล้วก็ดูเขา คนนี้เป็นคนที่เคยอยู่ในสถานกักกันนาซีพี่บวงแล้วใช้ชีวิตรอดมาได้ เขาเข้าใจความกลัวความทุกข์ความโกรธ ความอดทน ความไร้สิ้นความหวังของมนุษย์ และสุดท้ายเขามาเป็นจิตแพทย์ แล้วคุณวิกเตอร์แฟรงเคิลเนี่ยเคยให้คำนิยามของคำว่า ความรับผิดชอบฮะ ฉุกเฉินว่ะ อะไรกันเลย ขอเวลา2 นาที ได้ ฝนตก ผมตากผ้าไว้ ไป เดี๋ยวรีบมาเลย พี่บัวไปเก็บผ้า อ้าวแล้วกูจะได้อธิบายต่อไหมเนี่ยเข้มข้น ต่อเลย ไม่ได้ดิรอมึงกลับมาก่อนงั้นผมร้องเพลง Happy Birthday ให้คนทางบ้านฟังก่อนนะ Happy Birthday to you Happy Birthday to your โอ้โหไอ้เหี้ยฝนตกไปเก็บผ้า นั่งรอพี่บวงก่อนนะ ขอบคุณคุณไบนารี่บาวนะฮะ อัปเดตเรื่องไต้หวันหน่อยครับ อัปเดตเรื่องอะไรฮะ แล้วมึงเก็บผ้า อัน เร็ นี้ ว เป็นตัวอย่างของความรับผิดชอบแบบสดๆร้อนๆเลยนะ แต่มันอาจจะเป็นความรับผิดชอบระดับเล็กไง อ๋อมึง คือ เก็บ ถ้ามึงไม่มีความรับผิดชอบมึงก็นั่งไม่สนใจผ้ามึงก็เปียกไง มึงเก็บมาทั้งราวเลยเหรอ มันเร็วจังวะ หรือมันมีแค่2-3ตัว ก็รวบทีเดียว อ๋อ โอเค เรากลับมาที่คำนิยามของคำว่าความรับผิดชอบของคุณวิกเตอร์แฟรงเคิลพี่บงพร้อมไหม ครับ คุณวิกเตอร์แฟรงเคิลบอกว่า เขาอยากจะอธิบายคำว่า responsibility เนี่ย แยกออกมาตามรากศัพท์ของมันก็คือ response กับ ability หรือมันคือความสามารถในการเลือกตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ พี่บวง คล้ายๆกับที่พี่บวงพูดเมื่อกี้ที่บอกว่ามันเป็น option response แปลว่าการตอบสนอง ability คือความสามารถในการตอบสนอง คุณวิกเตอร์บอกว่า เวลาเราเจอเหตุการณ์ในชีวิตเนี่ย มันคือสิ่งเร้าที่เกิดขึ้น แล้วความรับผิดชอบมันคือ reaction ของเราหรือการกระทำของเรา ที่มีต่อสิ่งเร้าต่างๆในชีวิต ระหว่างสิ่งเร้ากับการกระทำของเรามันมีช่องว่างเล็กๆอยู่ ไอ้นี่แหละ มันคืออิสรภาพในการเลือกที่จะทำและมันคือคำว่าความรับผิดชอบเขาบอกว่าคนที่ไม่มีความรับผิดชอบเนี่ย จะปล่อยให้สิ่งเร้าเนี่ยควบคุมพฤติกรรม ให้อารมณ์ควบคุมพฤติกรรม เมื่อมึงเจอสิ่งเร้าต่างๆ อันนี้คือคนที่ไม่มีความรับผิดชอบ แต่คนที่มีความรับผิดชอบเนี่ยคือคนที่เมื่อเราเห็นเหตุการณ์อะไรแล้วแต่เนี่ย มันมีสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย มึงไม่เลือก react มึงไม่เลือกตอบสนองตามอารมณ์ของมึง แต่มึงเลือกตอบสนองตามเหตุและผลว่ามันควรจะเป็นแบบไหน พี่บุ๋มเข้าใจไหมคำอธิบายตามรากภาษาอังกฤษเข้าใจยากไหม ความสามารถในการควบคุมการตอบสนอง อันนี้คืออธิบายในเชิงของรากภาษาอังกฤษ แต่ถ้าเกิดว่าอธิบายในภาษาไทยเนี่ย มันจะค่อนข้างคนละความหมายเลย ผมไม่แน่ใจพี่ผมเคยได้ยินคนที่พูดว่า ความรับผิดชอบคือการแยกแยะที่จะเลือกรับผิด แล้วก็เลือกรับชอบพี่ผมเคยได้ยินประมาณนี้ไหมคำนี้ไม่เคยฮะ พี่บอกว่ามัน make sense มากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่าเราจะแยกความหมายออกมาจากภาษาไทยคำว่ารับผิดกับรับชอบเหรอ
มันก็ถ้าจะให้คิดในมุมนี้มันก็พอจะ make sense นะ มัน รับ make ผิด มัน make sense กับความหมายแรกที่ผมอธิบายไปยังไง มันเชื่อมกันไหมผมว่ามันค่อนข้างยากถ้าเกิดว่ามึงจะตีความจากภาษาไทยอะ ผมว่ามันเป็นพาร์ทของคำว่ารับผิดอะที่มัน make sense แต่ไอ้คำว่ารับชอบมันดูไม่เกี่ยวเท่าไหร่อ่ะ ผมก็ไปนั่ง นึกออ คิ ก ด ใช่ไหม ผมเข้าใจคือผมไปนั่งคิด คือสำหรับผมถ้าจะให้ตีความของภาษาไทยเนี่ยคำว่ารับผิดชอบมันหมายถึง ชอบที่จะรับผิด คือควรที่จะมีการรับผิด เมื่อคุณทำผิดนึกออกใช่ไหม แค่นั้นก็คือมีความรับผิดชอบแล้ว ไม่ต้องเป็นแยกรับผิดกับรับชอบพี่บงมองอย่างนี้ ใช่ ผมว่ารับชอบมันแบบมันไม่รู้อ่ะมันดูไม่ค่อยเข้าฮะสำหรับผมนะ แล้วถ้าเกิด ไม่ ตี เก็ตเฉย แล้วกับผมตีความอย่างนี้ได้ไหมรับผิดคือการยอมรับส่วนผิดที่เกิดจากตัวเรา ส่วนรับชอบเนี่ย คือการยอมรับส่วนที่ถูกหรือส่วนที่ดี ที่มันเกิดขึ้นจากสิ่งเนี้ย แม้มันจะไม่ได้เกิดจากตัวเรา หมายความว่า มันอาจจะเป็นความชอบ หรือมันอาจจะมาจากสิ่งอื่นที่ไม่จากตัวเราก็ได้ มันอาจจะเป็นผลจากคนอื่นก็ได้ ๆอืม คือรับ อันนี้ ใน ผม ส่วน ผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้น คือเนี่ย อืม พอเราแยกตีความด้วยบริบทต่างกันด้วยต่างภาษาเนี่ย ความหมายมันก็ไม่เหมือนกัน แล้วพอผมไปนั่งอ่านบทความของคุณวิกเตอร์แฟรงเคิลเนี่ยเขาบอกว่าความรับผิดชอบมนุษย์เนี่ยมันแบ่งออกมาเป็น3ระดับตามจิตวิทยา ระดับแรกคือความรับผิดชอบต่อตนเอง personal responsibility ก็คือเราเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง 100%เราไม่ต้องรอให้ใครมาลิขิตชีวิตเรามันไม่มีพระเจ้าอยู่หรอก เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นปมในชีวิตสุขภาพความคิดหรืออารมณ์เนี่ยเส้นทางชีวิตมึงในอนาคตเนี่ยมึงเนี่ยมีความรับผิดชอบที่มึงจะดูแลชีวิตมึงให้มันไปในทางที่มึงอยากจะไปมาเป็นออปชันที่มึงเลือกที่จะต้องมีกับตัวเอง อันนี้คือวงแรกของคำว่าความรับผิดชอบที่มนุษย์มี วงที่สองความรับผิดชอบต่อผู้อื่นเป็น professional เป็น เฮ้ย มึงลอกคำพูดกูมาเลยนี่หว่าไอ้วิกเตอร์ ใช่เหรอวิกเตอร์ลอกพี่บวงมาเหรอ เมื่อกี้กูพูดนะ ความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น ถูกต้อง แต่ว่าวิกเตอร์นี่ตายเป็นปุ๋ยไปแล้วเฮียนานแล้วพี่บวง ไอ้เชี่ยคุณก็เป็นได้นะฟิโลโซเฟอร์อ่ะ ข้อที่สองนะฮะความรับผิดชอบต่อผู้อื่นหรือ professional responsibility เนี่ยคือความรับผิดชอบต่อหน้าที่บทบาทและพันธสัญญาต่อส่วนรวมต่อคนรอบข้าง ไม่ใช่กับตัวมึง ไล่ไปตั้งแต่กับลูกกับคนในครอบครัวกับสังคม กับโรงเรียน กับประเทศกับโลกใบนี้อะไรอย่างนี้ก็เป็นได้ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเริ่มไปเข้ากับคำถามของกรณีของเคสพี่หนุ่มแล้วว่า มันแอพพลายใช้กับคนมีชื่อเสียงมากน้อยแค่ไหน แล้วพอผมอ่านไปเรื่อยๆเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วไอโซน2เนี่ยมันมีการแยก ไอคำว่าความรับผิดชอบต่อผู้อื่นเนี่ยมันมีแบบผู้อื่นแบบ professional กับอีกแบบหนึ่งที่เป็นเหมือน 2.1 หรือเป็น 3 ก็ได้เนี่ย คือความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวมที่มันแยกออกมาจากอาชีพ ไอ้เชี่ยก๊อปปี้คำพูดกูอีกแล้ว เขาปีอีกแล้วเหรอ วิกเตอร์ไอ้สารตะกี้กูเพิ่งพูดเลยความรับผิดชอบต่อตนเองความรับผิดชอบต่อผู้อื่นความรับผิดชอบต่อสังคมอุ้ยนี่กูไม่มีการยัดใต้โต๊ะไปดูข้อสอบไปเปลี่ยนคำตอบไหมเนี่ย ความต่างก็คืออะไร ผมจะพยายามตีภาพให้มันเห็นมากขึ้นสำหรับคนที่ฟังอยู่แล้วอาจจะไม่เข้าใจ คือความรับผิดชอบต่อผู้อื่นในเชิงบทบาทและหน้าที่ profession เนี่ย มันเป็นตามตำแหน่งแห่งหนที่มึงอยู่ มึงทำอาชีพอะไร มึงเป็นใครโรของชีวิตมึงมีอะไรบ้าง มึงมีความรับผิดชอบตรงนั้น แต่ส่วนของส่วนรวมที่มันเป็นส่วน social responsibility เนี่ย มันเป็นภาพรวมต่อสังคม มันเป็นการตระหนักว่าการกระทำของเรามันจะส่งผลกระทบต่อส่วนรวมมากน้อยแค่ไหน เช่น ไม่ว่ามึงจะทำอาชีพอะไรก็ตามเนี่ย มึงอาจจะมีความรับผิดชอบแตกต่างกันออกไป แต่มึงต้องเคารพกฎจราจรเหมือนกัน มึงต้องระมัดระวังการกระทำของมึงที่จะเอฟเฟกต์คนอื่นเหมือนกัน แม้จะต่างอาชีพต่าง profession กัน ทีนี้ผมขมวดปมกลับมาว่าในมุมของเหตุการณ์ที่คุณบอยตุ๊ดรีวิวคอมเมนต์พี่หนุ่มเนี่ย
ผมมองแบบนี้ผมไม่ได้บอกว่าผมถูกนะ แต่พอผมอ่านสิ่งที่คุณวิกเตอร์ พยายามจะแตกรายละเอียดออกมาแล้วผมมองว่า พี่หนุ่มไม่มีความรับผิดชอบในฐานะของ profession ที่จะต้องทำตามความต้องการของคนอื่น เพราะว่านี่คือรายการโหนกระแส นี่คือรายการของเขา บทบาทเขาก็คือพูดคุยกับคนอื่นให้มันแฟร์ที่สุดนำเสนอข้อเท็จจริงที่มันดีที่สุด แล้วก็เคลียร์สะสางประเด็นให้มันชัดเจนที่สุดอะตรงเนี้ยเขาก็ทำหน้าที่เขาทำความรับผิดชอบของเขาอะได้ดีแล้ว แต่ไอ้ขยักของคำว่าความรับผิดชอบต่อสังคมอะเป็นเหมือนความรับผิดชอบของคนมีชื่อเสียงที่มึงจะเป็นตัวอย่างที่ดี ไม่สร้างเอฟเฟกต์ที่แย่ต่อผู้อื่น ตรงนี้ผมว่ามันคือจุดที่คุณบอยอาจจะพยายามจะติชมว่า ในฐานะที่มึงเป็นคนที่มี power ของสื่อ หรือชื่อเสียงมาก ๆ เนี่ย อาจจะเอาพลังอำนาจตรงนี้ไปใช้แบบว่าในบางครั้งมันไร้สาระเกินไป อย่างเช่นกรณีของข่าว น้องฟาริดาอะไรเนี่ยพี่บวงถ้าเกิดว่าพูดบนภาพเนี้ยเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงพี่บวงตีกลับมาได้เลย ตะกี้ผมเพิ่งคิดได้อย่างหนึ่ง ว่า ที่มันทำให้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่พี่บิ๊กพูดตะกี้เนี่ย มันอาจจะลืมจุดนี้ไปสักนิดนึง คือ ก็คือคุณต้องอย่าลืมว่ารายการของพี่หนุ่มเนี่ย คนที่มีอำนาจจริงๆ ไม่ใช่พี่หนุ่ม แต่เป็นคนดู ทำไมอะ ก็ถ้าสมมุติว่าเป็นใครก็ไม่รู้ทำรายการแบบพี่หนุ่มไม่มีคนดู คุณคิดว่าจะมีใครไปติชมไหม ก็ ไม่มีถูกปะ อา เพราะว่ามันเป็นจุดหรือต่อนที่บอกว่าอ้าวก็เขามีอำนาจ เพราะว่าคนดูเยอะ แต่จริงๆมันไม่ใช่ มันคือ เพราะคนดูเยอะเขาเลยมีอำนาจ ถูกปะมันต้องมองกลับกัน แล้วถ้าสมมุติว่าคุณไปบอกว่าเฮ้ยไอ้เชี่ยมึงต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม มึงต้องทำเรื่องที่มันจะลงสังคมเด้แต่คุณไปยึดติดว่าพี่หนุ่มมีอำนาจแต่จริงๆไม่ใช่จริงๆคือคนดู แล้วพี่หนุ่มเปลี่ยนคอนเทนต์รายการ แล้วคนดูไม่ดูอำนาจก็หายไง ก็ถึงได้บอกว่าจริงๆอำนาจอยู่ที่คนดู แล้วมันก็กลายเป็นว่าอ้าวแล้วอย่างนี้คุณจะไปรับผิดชอบพี่หนุ่มไหมล่ะถ้าสมมุติพี่หนุ่มเปลี่ยนคอนเทนต์แล้วรายการไม่มีคนดู แล้วลูกน้องพี่หนุ่มที่ต้องพึ่งรายได้จากสปอนเซอร์ คุณไปรับผิดชอบเขาได้ไหม อืม อ้าวทีนี้มันก็กลายเป็นว่า โอ้กูไปละพี่หนุ่มก็เหงาตูดเลย แต่จะบอกว่าพี่หนุ่มไม่มีอำนาจเลย มันก็ดูขัดแย้งข้อเท็จจริงไหมพี่บวงเขามีชื่อเสียง อำนาจของพี่หนุ่มคืออำนาจในการเลือกว่าจะเอาคอนเทนต์อะไรมาอยู่ในรายการอำนาจพี่หนุ่มมีแค่นั้น อันนั้นคือความรับผิดชอบของพี่หนุ่ม ซึ่งความรับผิดชอบของพี่หนุ่มที่มีก็คือ1คือต่อคนดูก็จริง แต่2คือต่อคนที่ทำงานเบื้องหลัง3คือต่อสัญญา คุณมีสัญญาอะไรบ้างไลโอโฆษณาอะไรต่างๆ คุณไม่ได้นึกถึงความรับผิดชอบพวกนี้ด้วยเลยหรือ อันนี้มันก็ต้องเป็นเรื่องที่ไปคิด น่าสนใจ อืม น่าสนใจมากที่พี่บวงตอบมา มันมีหลายขยักมากกับคำว่าความรับผิดชอบ ที่อันไหนมึงจะต้องโคเอาไว้ แล้วการที่พี่บวงบอกว่า มันคือออปชันที่มึงจะเลือกมีเนี่ยเป็นส่วนสุดท้ายที่ผมว่ามันพอจะทำให้คนที่ฟังอยู่พอได้เห็นภาพว่า นี่ประโยคนี้เลยที่ผมจดมา ความรับผิดชอบไม่ใช่ภาระหรือโซ่ตรวนที่ทำให้เราอึดอัด แต่คือกุญแจสู่อิสรภาพที่แท้จริง เพราะว่าความรับผิดชอบคือเครื่องบ่งชี้อำนาจในการควบคุมพี่บวงเข้าใจประโยคนี้ไหม อืม แปลความได้ไหมกูว่าประโยคนี้มันเข้าใจยากว่ะมันดูแบบปรัชญา ความรับผิดชอบคือเครื่องบ่งชี้อำนาจในการควบคุม มันก็คือตัวเลือกไงใช่ไหมมึงมีตัวเลือกมากแค่ไหน มึงมีอำนาจมากแค่ไหน คือตะกี้ที่ผมพูดมาผมไม่ได้หมายความว่าพี่หนุ่มไม่มีอำนาจนะ ผมว่าในมุมนึงพี่หนุ่มก็มีอำนาจมากกว่าคนทั่วไป แต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นอำนาจที่เหนือกว่าคนดูทั้งหมดของพี่หนุ่ม แล้วก็สิ่งที่มันสนับสนุนกับคำพูดของผมมันก็มีให้เห็นได้ชัด เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าพี่หนุ่มไม่เคยมีดราม่า
อื มัน ม ก็มีดราม่าที่พี่หนุ่มเคยโดน อืม อันนั้นน่ะแบบเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าพี่หนุ่มไม่ได้แบบว่าแบบ invulnerable หรือว่าใครทัวร์ลงไม่ได้ ถ้าพี่หนุ่มพลาดอะคนดูพี่หนุ่มก็พร้อมจะแดกพี่หนุ่มเหมือนกัน อืม ผมบอกให้ เพราะฉะนั้นน่ะ เรื่องเนี้ยมันคือการคานอำนาจ ระหว่างตัวพี่หนุ่มเองและคอนเทนต์และคนดู แต่คนทั่วไปอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงคนดูเยอะอะแล้วก็ไปมองมุมกลับไง จ อื ริง ๆ ม อำนาจอยู่ที่คนดู แต่ว่าคุณไปฝังว่าอำนาจอยู่ที่พี่หนุ่ม แล้วคุณก็ไปคิดว่าพี่หนุ่มต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม จริง ๆ ไม่ใช่ ความรับผิดชอบของพี่หนุ่มมันมีเยอะกว่าคนอื่นก็จริง แต่มันถูกจำกัดไว้มากกว่านั้นมาก อืม เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เห็น ใช่ แล้วสุดท้ายคำพูดของ Uncle Ben ก็พี่บุ๋งยังยืนยันว่ามันถูกต้องไหม กับการที่จะมีคนบอกว่า พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งเนี่ย มันยังใช้ได้ไหม หรือว่ามันไม่เมกเซนส์? มันยังใช้ได้ ยังใช้ได้ มันยังใช้ได้จริง เพราะว่ามันมีคนในประเทศนี้ที่มันมีอำนาจจริง ๆ แล้วมันไม่มีความรับผิดชอบ ถ้าจะพูดถึงเรื่องความรับผิดชอบ พูดถึงเรื่องอำนาจเนี่ย เอาพี่หนุ่มมาใช้เป็นตัวอย่าง ผมว่าไม่เหมาะ ต้องเอาใคร? ตะกี้เขาชื่ออะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้ คุณอนุทิน ชาญวีรกูลเหรอ? อ๋อ เขาเป็นใครนะ? นายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทย อ๋อ อุ๊ย เรามีนายกมา 32 คน 32 คนแล้วนะ เชื่อ อันนี้ถามชื่อเฉย ๆ ไม่เกี่ยวกับเรื่องอำนาจตะกี้ที่เราพูด ทีนี้ ถามชื่อเฉย ๆ ประเด็นที่มันน่าสนใจต่อไปก็คือ คำว่าสามัญสำนึกที่มันดูเหมือนจะมีคนใช้กันเยอะมากเลย แต่ผมอยากจะมาทำความเข้าใจกันมากขึ้น ผมว่าตอนนี้คำว่าความรับผิดชอบแต่ละคนก็น่าจะเริ่มเห็นภาพมากขึ้นแล้วว่า มันไม่ใช่แค่การแบบว่า มึงก็รับผิดชอบดิ มึงรับผิดชอบดิ แต่ว่า โอ้โฮ ความรับผิดชอบมันมีหลายตอนมากพี่หมวก มันแบบว่า แล้วแต่มุมตีความเหมือนกับคำว่าความโง่ หรืออะไรงี้ที่เราเคยพูดคุยกัน ทีนี้ อืม อีกคำหนึ่งที่น่าสนใจคือคำว่าสามัญสำนึกที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า common sense แล้วเราก็ชอบพูดกันว่าพอเราเจอคนที่แบบว่าไม่ค่อยฉลาดหน่อย เราก็จะบอกว่า เชี่ย มึงมี common sense เปล่าวะเนี่ย ไอ้เหี้ย แม่งแบบเป็นเรื่องเข้าใจง่ายมากเลยเนี่ย อืม common sense คืออะไร? แล้วมันเป็นเรื่องที่ควรมีไหม? แล้วมันมีข้อเสียไหม? อะไรอย่างเงี้ย พี่บ่วง common sense คืออะไรในมุมพี่บ่วง? common sense คืออะไรเหรอ? ก็ถ้าจะตีความคำว่า common มันก็ต้องหมายถึงสิ่งที่คนในยุคนั้น สมัยนั้น ในบริเวณนั้นเข้าใจใกล้ ๆ กันไหม? เรียกว่าในคนส่วนใหญ่อะ ในวินยูชนส่วนใหญ่มันเข้าใจอะ มันเลยเป็นอะไรที่มัน common มันเลยเป็นอะไรที่มันสามัญไง มันพบเจอได้ทั่วไป ส่วนเซนส์หรือสำนึกก็คือเป็นเหมือนกับ ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ความสามารถในการแยกแยะว่าอะไรควร อะไรไม่ควร อะไรถูก อะไรผิด อะไรแบบเนี้ย ถ้าเอามารวมกันก็คือ ความสามารถพื้นฐานในการแยกผิดชอบชั่วดีของกลุ่มคนในบริเวณนั้น ในช่วงเวลานั้น ๆ เพราะว่าต่างสถานที่ก็มีขนบธรรมเนียม วัฒนธรรม ประเพณีต่างกัน ต่างช่วงเวลาก็มีขนบธรรมเนียม ประเพณี วัฒนธรรมต่างกัน ถ้าจะให้ยกตัวอย่างชัดเจนก็คือ ในช่วงเวลาหนึ่งในอดีต ในบางพื้นที่ คุณสามารถแต่งงานกับเด็กผู้หญิงอายุ 9 ขวบได้ เป็นขนบธรรมเนียมประเพณี หรือเป็นสิ่งที่มันเป็นสามัญในช่วงเวลานั้น ในสถานที่นั้น เออ ใช่ไหม? มันก็ถือเป็น สามั common ญ sense สำนึ ข ก องช่วงนั้น ใช่ ว่าทำได้ แต่ว่าในปัจจุบันมันอาจจะไม่ได้มี ใน ชุด ใน ควา ป ม ระเทศ คิด ไทย ชุด ใน ความ ใน คิด พ.ศ. นี้มันอาจจะไม่ได้มีชุดความคิดแบบนี้ หรือไม่เป็นที่ยอมรับแล้ว ใช่ไหม? อืม เนี่ย common sense เป็นหนึ่งในคำที่คนน่ะหยิบยกมาใช้โจมตี หรือใช้ แอตแท็ก ซึ่งกันและกันเยอะเวลาคนถกเถียงกัน แล้วผมเห็นเยอะมาก แล้วพอมาทำความเข้าใจเราจะเห็นว่าจริง ๆ แล้วคำนี้มีข้อจำกัดอยู่เยอะมากพอสมควร ที่ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนึกภาพตาม ๆ กันไป พี่บ่วงอธิบายมาตรงกับที่ผมนั่นแหละ แต่ว่าเอาที่ผมแบบว่าตามนิยามมาเลยแล้วกัน common sense คือความสามารถในการใช้เหตุผลพื้นฐานจากประสบการณ์และความเข้าใจทั่วไป เพื่อประเมินสถานการณ์และตัดสินใจอย่างเหมาะสม โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยความรู้เฉพาะทาง หรือการวิเคราะห์ที่ซับซ้อน
มันคืออืม เรื่องทั่วไปที่มึงควรจะเข้าใจในเวลานั้น ข้ออืม เสียมันคือ มันใช้กับเรื่องที่ซับซ้อนไม่ได้พี่บวง อืม ถ้ามึงเอา common sense ไปใช้กับเรื่องซับซ้อนนะ มันจะกลายเป็นหายนะที่เกิดขึ้นกับมวลมนุษยชาติ อืม เรามาดู5ข้อจำกัดของคำว่า สามัญสำนึกกันเนี่ย ข้อแรก สามัญสำนึกมักขัดแย้งกับความจริงทางวิทยาศาสตร์และสถิติบ่อยครั้ง หลายครั้งที่สามัญสำนึกเกิดจากประสบการณ์ส่วนบุคคลที่มองเห็นด้วยตาเปล่า หรือเรื่องที่ผิวเผิน อืม เช่น เราอาจจะมีความคิดว่า เชี่ย ประเทศเราแม่งคอร์รัปชันเยอะต้องคอร์รัปชันต้องจับแล้วต้องประหารต้องทรมานเอาไม้แหย่เข้าไปในรูตูดแม่ง ตัดกระโปรงมันออกมา จะไปเครียดหลังกลางพารากอน อะไรอย่างนี้ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะไม่ได้เวิร์กง่ายๆแบบนั้นตาม common sense มึง เพราะว่าถ้าเกิดว่าพอมึงลงไปดูเรื่องของความประพฤติของมนุษย์เนี่ย มันอาจจะเป็นในเรื่องของความสม่ำเสมอความเที่ยงตรงของการบังคับใช้กฎหมายสำคัญมากกว่าโทษที่แรง ซึ่งมันจะช่วยลดอาชญากรรมได้จริง อะไรแบบเนี้ย common sense ของเราบางทีมันใช้แล้วมันอาจจะไม่เวิร์กในความเป็นจริง อันนี้คือข้อจำกัดข้อแรก ข้อที่สอง สามัญสำนึกคือเครื่องมือส่งต่ออคติและแนวคิดแคบๆ อย่างที่พี่บ่งยกตัวอย่างมาเมื่อกี้ มีหลากหลายความคิดที่มันเป็นเซตข้อมูลจากความเชื่อศาสนา ที่มันเคยถูกในยุคหนึ่ง แล้วมันเคยถูกเพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรม มันเป็นสิ่งที่คนแม่งเชื่อทั้งยุค แต่พอยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่กลายเป็น common sense แล้ว อย่างเช่น อย่างที่พี่บุ๋งพูดเมื่อกี้ หรือ มียุคสมัยหนึ่ง ถ้ามึงเจอกระเทยเนี่ย มึงเอาหินปากระเทยเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ มึงช่วยพระเจ้ากำจัดพวกคนบาปไป หรือว่าถ้ามึงเจอพวกคนนอกรีดมารศาสนาเนี่ย มึงฆ่าแม่งคนยุคหนึ่งมองว่า มึงทำสิ่งที่ดีต่อพระเจ้านะ อันนั้นอ่ะ เคยเป็น common sense ของแบบทั้งอาณาจักรไอ้เหี้ย แต่ว่ามันใช้กับยุคสมัยใหม่ไม่ได้ มันมี common sense อีกอันหนึ่งนะ ที่ผมก็เห็นมันเปลี่ยนในช่วงชีวิตผมเลยนะ อันไหน ก็คือ เข้าไปดูหนังในโรงภาพยนตร์เนี่ย ก็ต้องลุกขึ้นยืนเพื่อที่จะเหยียดขาเหยียดเส้นสายหน่อย แต่ปัจจุบันเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคนเราเนี่ย คือออกกำลังกายกันเยอะอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเหยียดเส้นกันอยู่แล้ว ก็เลยนั่งกันสบายใจ ก็เป็นการเปลี่ยนผ่านของ common sense ที่เราเห็นด้วยตาเนื้อของเราเองในช่วงชีวิตของเราเลยนะ ด้วยกายหยาบของเราเห็นเลยว่ามันเคยเป็น common sense ในยุคหนึ่ง แล้วมันก็เปลี่ยนไปแล้วตอนนี้มันไม่ใช่ common sense อีกแล้ว มันก็เป็น common sense ของคนยุคนี้ไง common เพราะ sense ว่า common sense มันคือ ใช่ สำนึกทั่วไปของคนในยุคนั้นในเวลานั้น เพราะฉะนั้นcommon sense มันไม่ใช่เซตข้อมูลข้อเท็จจริงตายตัวที่ทุกคนเข้าใจเหมือนกันแล้วมึงจะบอกว่าไอ้เหี้ยมึงเป็นคนฉลาดมึงต้องมี common sense หรือว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่มันกลายเป็นว่า common sense มันมีข้อจำกัดเยอะมากไงพี่บงวันนี้มึงอาจจะคิดว่ามึงถูก วันหน้ามึงอาจจะผิดก็ได้ อีกตัวอย่างหนึ่งคือ ในยุคสมัยก่อนเนี่ย ผู้หญิงฉลาดหรือผู้หญิงที่มีความกบฏเนี่ยเขามองว่าเป็นแม่มด แล้วอันนี้ก็เป็น common sense เลยของทั้งยุค แบบว่าเป็น100 ปีของคริสตจักรไอ้เชี่ยกูตรงในประวัติศาสตร์เชี่ย คือขนาดว่าเมืองไทยยังต้องมีคำนิยามของคำว่าล่าแม่มดอะ มันมาจากอันนั้น ทั่วไปเข้าใจ มันมาจากอันนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง common sense นะ ซึ่งเนี่ยคุณเห็นไหมว่า เวลาเราจะใช้คำว่าสามัญสำนึกเนี่ย ข้อจำกัดมันเยอะมากเลยนะเว้ย เพราะว่าแม้มันจะเป็นความเข้าใจพื้นฐานที่มึงพอจะแบบว่าเอามาบลับเอามาใช้ด่ากันได้ แต่มันใช้ได้กับเฉพาะเรื่องพื้นฐานจริงๆอย่างเช่น มึงเห็นไฟมันร้อน common sense คือมึงอย่าเอามือไปจับไฟไอสัตว์อะไรประมาณเนี้ย อันเนี้ยมันคือ common sense แต่ว่ามันเอาไปใช้กับเรื่องซับซ้อนไม่ได้นะต้องระวังนะพี่พิษพี่พิษบอกว่าเดี๋ยวเรื่องยืนอันนี้กูไม่ตีว่าเป็น common sense นะกูว่ามันอยู่ในส่วนของ social norm เพราะมันเป็นนอมของประเทศเรากูว่าอันนี้ตีความไม่ตรงนิดหน่อยพี่บงถกเถียงได้อันนี้น่าสนใจนะระหว่างคำว่า common sense กับ social norm มันมีความต่างกันไหม
ราะว่าจริง ๆ ในความหมายมันก็คือ สิ่งที่คนส่วนใหญ่ในสังคมนั้นๆ มันรู้ว่ามันต้องทำอะมันมีความต่างกันไหม ผมว่ามันมีภาพคล้ายๆกัน แต่ว่าอาจจะใช้ต่างบริบทsocial norm ก็คือเป็นพฤติกรรมของสังคม common sense ก็คือเป็นเหมือนเรื่องของปัจเจกการตัดสินใจที่ based on สังคม มีความใกล้ๆกัน ใกล้ๆกัน เรื่องเดียวกัน ผมว่า social norm มันเป็น subset ของ common sense ยังไง ถ้าคิดไวๆนะ ยังไง common sense คือวงใหญ่ social norm คือวงเล็กที่อยู่ข้างในวงใหญ่อีกทีหนึ่ง หรือ common sense อยู่ข้างในแล้ว social norm ไม่ common sense วงใหญ่กว่าใช่ผมเห็นด้วย ใช่ ผมเห็นด้วย อืม ข้อที่ 3 อันนี้เรากลับมาเรื่องของสามัญสำนึก ปรากฏการณ์ต่างๆ ที่ฉันคิดว่าใครๆก็คิดแบบนี้เนี่ย หลายคนเข้าใจผิดว่าสิ่งที่คนรอบตัวเชื่อ คนทั้งโลกก็ต้องเข้าใจแบบนั้นเหมือนกัน อันนี้เป็นอีกข้อจำกัดหนึ่งของสามัญสำนึก เพราะว่า อืม พอมึงคิดว่าอันนี้คือเซตความรู้ที่ถูกต้อง โดยที่มึงไม่ดูสังคมรอบนอกมึงเลยเนี่ย หลายคนหลายสังคม ไม่ว่าจะเป็นมุมของศาสนาหรือการเมือง เราคิดว่าสิ่งที่เราเข้าใจเนี่ย ถูกแล้ว เพราะมันเป็น common sense ของเผ่าเรา แต่พอมึงดูนอกเผ่ามึง อ้าวไอ้เชี่ยมันไม่ได้เป็น common sense ของคนอื่นนี่หว่า อ้าวไอ้สัตว์มึงไม่กินหมูนี่หว่า เอ้า จริง ๆ หมูมันกินไม่ได้เหรอเกิดความเข้าใจผิด เกิด หรื ค อ วาม แบ เข้า บ ใจ ไอ้สัตว์มึงไม่กินเนื้อนี่หว่า เอ้า จริง ๆ เนื้อมันกินได้หรือไม่ได้เนี่ยใช่ไหม ใช่ นึกว่ากินได้มาตลอด ใช่ ถ้ามึง อืม มึงนึกภาพว่ามึงเป็นเด็กมุสลิมที่เกิดอยู่ในแบบเมืองมุสลิมที่ทั้งชีวิตมึงเจอแต่มุสลิม แล้วก็ถูกจำกัดการรู้สื่อแบบว่าไม่เห็นโลกภายนอกเลย มึงก็นึกว่าไอ้เชี่ยหมูแม่งมันสัตว์ประหลาดแม่งแบบสกปรกแม่งแดกไม่ได้ไอ้เชี่ยพระเจ้าโกรธมาก แต่พอมึงออกมาจากประเทศมึงเล็กๆอะเอ้าเชี่ยแม่งแดกกันทั้งโลกเลยเชี่ยมันดูปกติมากเลย อันนี้ก็เป็น อืม อาจจะเป็นส่วนของ common sense ที่แปลกๆ เป็นยกตัวอย่างนะ อาจจะไม่ได้ตรงมาก แต่ว่าข้อที่ 3 มันหมายถึงว่า มันทำให้เราเข้าใจคลาดเคลื่อนกับความเป็นจริงทั้งหมด เพราะว่าแค่มันจริงในหมู่เล็ก ๆ ของมึง มันไม่ได้จริงกับคนอื่น เซนส์มึงมันไม่ได้ใช้กับทุกคนได้ประมาณนี้ ข้อที่ 4 มองเห็นผลลัพธ์ย้อนหลังแล้วคิดว่ามันง่าย ๆ อันนี้เป็นอีกข้อจำกัดหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น เวลามึงเห็นคนทำอะไรผิดพลาดแล้ว มึงก็จะชอบบอกว่า เอาไอ้เชี่ยเรื่องแค่นี้มันคิดไม่ได้วะไอ้เชี่ยทำไมมึงไม่ทำแบบนี้วะ เพราะว่ามึงมาเห็นตรงผลลัพธ์ที่มันเสียไปแล้ว มันผิดพลาดไปแล้ว แต่ว่ามึงไม่ได้มองของคนที่มันเข้าไปผิดพลาด มันเหมือนกับว่าพี่บวงยืนมองคนเดินอยู่ในเขาวงกตอะนึกภาพออกไหม อืม มึงเห็นแล้วว่ามันควรจะเดินแบบนี้ แต่ว่าไอ้เหี้ยคนนี้แม่งเดินอยู่ในเขาวงกตมันไม่เห็นแบบมึงไง แล้วมึงอาจจะเอา common sense ของมึงในฐานะของคนที่อยู่หลังผลลัพธ์แล้ว ไปตัดสินคนที่มันกำลัง แบบว่ากำลังกรุยทางใหม่กำลังเพิ่งเห็นอะไรใหม่ๆ common sense มันก็มีข้อจำกัดในการใช้ตรงนี้ด้วย เวลาเราจะไปตัดสินคนอื่นทำอะไรผิดพลาด ว่าไอ้เชี่ยมึงไม่มี common sense เหรอวะ ซึ่ง ต่อให้มึงคิดว่ามึงเป็นคนมี common sense แต่ว่าในชีวิตมึงก็มันจะต้องมีเรื่องผิดพลาดอะไรที่ไอ้เหี้ยสำหรับคนอื่นมันดูเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ว่ามึงไม่มีประสบการณ์ไง มึงเข้าใจไหม ใช่ พี่บวงแบบไปจีบสาวเนี่ยพี่บวงก็ยืนแบบตัวม้วนเลยเชี่ยไปไม่ถูกเลยไม่รู้ต้องทำยังไงต้องบีบตรงไหนอะไรเงี้ยพี่บวงไม่รู้ พี่บวงก็ได้แต่เลตาแอบมองนมเขาอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นความที่เฮ้ยคนข้างนอกเขามองเฮ้ยพี่บวงทำไมมันเก่งกันวะไม่ต้องเก่งกันหรอก อันนี้คือผมยกตัวอย่างให้พี่บวงเห็นภาพไหม เห็นภาพอ่ะ เห็นภาพนะอันนี้ข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายก็คืออคติทางความเชื่อและทางการเมืองจำนวนมากเนี่ย ใช้คำว่า common sense เป็นอาวุธในการควบคุมคนในเผ่าตัวเอง และ อืม โจมตีทำร้ายคนอีกฝั่งหนึ่ง มาอย่างสม่ำเสมอ ก็คือไอ้อาวุธของคำว่าสามัญสำนึกนี่แหละ ที่เราใช้ตีกันไปกันมา เพราะฉะนั้นอีกครั้งหนึ่งผมอยากจะให้ทุกคนระมัดระวังการใช้คำว่าเอ้ยเชี่ยมึง common sense เว้ยเชี่ยเรื่องแค่นี้มึงไม่เข้าใจเหรอวะ บางทีมันมีข้อจำกัดในการใช้เยอะอยู่พอสมควรพี่บวง อืม และวิธีการแก้
หรือสิ่งที่มันดีกว่าคำว่า common sense คืออะไรฮะ ใช้ตรรกะเหตุผลน่ะ หรืออะไร 1 ในตอนของ 69 Podcast ควย คิด วิเคราะห์ และแยกแยะ อืม พี่บุ๋มเคยอธิบายเรื่องนี้ไปอย่างยาวเหยียดแล้ว ถ้าใครที่สนใจไปกดดูย้อนหลังได้ เป็นสิ่งที่ดีกว่า ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย ไลฟ์เนี่ยมันควรจะมันมากนะพี่บุ๋ม เพราะว่าข่าวที่ผมเตรียมเอาไว้ที่จะฝึกการคิด วิเคราะห์ แยกแยะเนี่ย ผมเตรียมเอาไว้เยอะมาก ก็คือข่าว ผู้อพยพอีก 5 ข่าว ข่าวใหญ่ โอ้โฮ มากต่างประเทศ แต่ว่าตอนเนี้ยมันหมดเวลาแล้วไอ้เชี่ย กูไม่สามารถที่ ไป จะ นั่งคุยเรื่องวันเกิด เรื่องปี้โจรเข้าบ้าน ผมฝากตรงนี้เอาไว้ให้ผู้คนไปทบทวนเกี่ยวกับเรื่อง ความหมายของคำว่าความรับผิดชอบในหลากหลายมิติ แล้วก็ความหมายของคำว่า สามัญสำนึก แล้วเดี๋ยวไลฟ์หน้าที่ผมกลับไปเมืองไทยเนี่ย ผมอยากจะชวนทุกคนมาใช้ความสามารถที่เรียกว่าคิด วิเคราะห์ แยกแยะกันแบบยากเลย ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะว่าเรากำลังเห็นปรากฏการณ์ที่คล้าย ๆ กับตอนเหตุการณ์ 9/11 เหตุการณ์ที่บินลาเดนหรือเปล่าไม่รู้ คนมุสลิมหลายคน อย่างเช่นพี่โตซิลิฟูลเชื่อว่าไม่ใช่ฝีมือของบินลาเดน แม้บินลาเดนจะบอกว่าไอ้เหี้ยกูส่งไปเองไอ้สัตว์ไอ้หมากมึงคุยอะไรอะ อืม แต่ว่าบางคนเขาก็ไม่เชื่อไง เหตุการณ์ 9/11 เนี่ย เกิดกระแสเกลียดชังมุสลิม อิสลามโฟเบีย รุนแรงทั่วโลก ผมว่าน่าจะเป็น ไม่ใช่ครั้งแรกอะแต่เรียกว่าเป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดในยุคสมัยเราแล้วกันนะ อืม ตอนนี้เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าใกล้เคียงกัน แต่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่อิสลาม แต่เป็นกับผู้อพยพต่างเชื้อชาติ ที่เรากำลัง ใช่ เรากำลังงงว่า เรากำลังโดน propaganda ฝั่งตะวันตกโจมตีอีกแล้วหรือ เรากำลังถูกฝั่งเกลียดชังคนอพยพ ใส่ความใส่สื่อมาฝั่งเดียว หรือมันคือสถิติ มันคือผลลัพธ์ที่เราเห็นจริง ๆ ว่า คนเหล่านี้เป็นคนอันตราย คนมุสลิมเป็นคนอันตรายจริงหรือไม่ ความคิดความเชื่อทางศาสนามันหล่อหลอมให้คนเป็นคนอันตรายจริงหรือไม่ เราจะไหลตาม propaganda อันนี้ หรือมันคือแฟกต์ว่าแม่งอันตรายจริง ๆ อันเนี้ยมันต้องใช้การคิดวิเคราะห์แยกแยะเยอะมากพี่บวง อืม แต่เราจะมาคุยกันในไลฟ์ครั้งหน้า ไลฟ์ครั้งนี้ ตัดเข้า Q&A ครับ การที่แอดมินกลุ่มอะไรสักอย่างปล่อยปละละเลยให้กลุ่มเต็มไปด้วยสมาชิกแปลกๆ คนใช้เฟซหลุมและโพสต์คอมเมนต์ท็อกซิกแบบนี้ถือว่าแอดมินไร้ความรับผิดชอบหรือไม่ คิดว่าไม่นะ ถ้าสมมุติว่าเขาต้องการจะสร้างกลุ่มให้มันเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว อืม มันก็คือความต้องการของเขาอยู่แล้วปะ ใช่ Q&A ทำไมคนลงแดงแบบนี้บาปไหมครับ ผมขอถาม อะไรวะ? ทำให้คนลงแดงแบ ทำ บ ให้ นี้ คนลงแดง อ๋อ ก็คืออาทิตย์นี้ยังไม่พูด เดี๋ยวไปพูดอาทิตย์หน้า ถ้าพูดเรื่องนี้กูบอกเลยว่าอีก 2 ชั่วโมงที่ผมเตรียมไว้อะ โอ้โฮ ยาวนะ แต่ว่าเรื่อง คือเรื่องผู้อพยพเนี่ย มันพูดเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องใหม่ไปอีกสักพักหนึ่ง แล้วมันจะเป็นเรื่องใหญ่แน่นอน คือผมนั่งคิดอยู่ก่อนที่จะไลฟ์อะว่ามันควรจะชื่อตอนว่า ความรับผิดชอบสามัญสำนึก หรือมันควรจะชื่อตอนว่าผู้อพยพ คือเรื่องมันใหญ่พอๆกันเลยสำหรับผมอะ เพราะฉะนั้น ใช่ ในเมื่อมันพูดวันนี้ไม่ได้ ก็ไปพูดคราวหน้าก็ได้ ไม่เป็นไร อืม อืม Q&A คิดว่ากรุงเทพจะน้ำท่วมไหมครับ? ก็คุณพูดไทม์ไลน์ไหนอะ? อีก 300 ปีเหรอ? หรือว่าอีก 3 ปี? มันก็พูดยากอะ เชื่อ แต่ผมว่า ใช่ คิดว่า ถ้าใช้คำว่าจะท่วมไหมอะ ก็คงต้องบอกว่าน่าจะท่วมนะ น่าจะท่วมนะ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่อะ ผมว่า ทำไมสัง เออ คม อา ไปเลย พี่บิ๊กว่าไง? ไม่มีอะไร ๆ
ทำไมสังคมถึงมองว่าการมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงอายุ 10 ถึง 15 ปีถึงผิด ทั้งที่ธรรมชาติทำให้เพศหญิงช่วงอายุนั้นสามารถตั้งครรภ์ได้ ก็คือเริ่มมีประจำเดือน หรือเพราะมนุษย์ผิดธรรมชาติ เพราะว่ามนุษย์ผิดธรรมชาติครับ เราพ และ ยา มัน ยาม ไม่ได้ผิดธรรมชาติตั้งแต่เรื่องของการมีเพศสัมพันธ์กับเด็ก มันผิดธรรมชาติตั้งแต่เราต้องมีเสื้อ เราต้องตัดผม เราต้องมีบ้านอยู่ อะไรแบบนี้ เรามีการโหวตเพื่อใครจะได้เข้ามาเป็นนายก ใครจะได้เข้ามาโกงกิน มันผิดธรรมชาติมาในหลายระดับ ในหลายรูปแบบ ในหลายมิติอยู่แล้วครับ มนุษย์อะ สังคมมนุษย์พยายามควบคุมความเป็นธรรมชาติ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ควบคุมแบบนี้ มึงก็ต้องอยู่แบบทากทะเลที่เอากระเจี๊ยวแทงกันแล้วใครจะท้องอ่ะ คือ มึงก็ไม่ต้องมีกฎหมายควบคุมการฆ่ากัน หรือว่าข่มขืนกันไอ้พวกเนี้ย มันก็เป็นธรรมชาติไงไอ้เชี่ยแต่ว่ามึงจะเอาสังคมแบบไหนอ่ะ มึงก็เอาสังคมแบบมึงฆ่ากันได้ หรือ คุณ อยากได้แบบธรรมชาติคุณก็ไปดู National Geographic อะ ไอ้แบบที่แบบว่าสิงโตมันไปไล่แดกควายอะควายมันก็ยังร้องโอ้แล้วสิงโตมันก็แดกไส้ควายอยู่แบบนั้นนะครับ ก็อันนั้นมันก็เป็นธรรมชาตินะ อืม อ นั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมเราต้องควบคุมให้เราชายชะกันไม่ไปไล่ปี้เด็กวัย10 ขวบถึง12 ขวบหรือ15 ขวบ เพราะว่าธรรมชาติมันน่ากลัวน้อง เราอย่าอยู่กันแบบธรรมชาติเลยไอ้เหี้ย ใช่ อืม Q&A บรรลุนิติภาวะทำไมต้อง18ล่ะครับ เราเคยคุยเรื่องนี้กันไปแล้วว่า อายุที่เหมาะสมเนี่ย มันควรจะเป็นเท่าไหร่ แล้วคำตอบที่ชัดเจนน่ะมันก็ไม่มีหรอก มันเปลี่ยนไปตามยุคสมัย แล้วผมคิดว่ามันจะขยับได้ เพราะว่า เด็กในสมัยก่อนกับเด็กสมัยนี้ ความรู้ความเข้าใจต่างกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่เราเคยคุยกันไปนะคือ ต่อให้มันขยับมันก็ขยับไปไม่มากกว่านี้ มันก็ขยับแบบบวกลบแบบบวกลบ2บวกลบ3อะ หรือบวกลบ5ผมคิดว่า ซึ่งที่ผมกับพี่บุ๋งเคยคุยกันไปอะคือ ถ้ามันจะขยับนะ มันควรจะขยับขึ้นอีกเล็กน้อย อือฮึ เออ ซึ่งมันก็ตอบยากนะพี่บุ๋ม เพราะว่าคนเรามันมีความรู้เยอะขึ้นนะเว้ย แต่ทำไม ใช่ เราถึงอยากให้คนเรามันบรรลุนิติภาวะช้าลงวะ หรือว่ายังไงที่ผ่านมา มันผิดพลาดกันเย คื อะ อ เกิ จ นไป? ริง ๆ แล้วอะ ถ้าสมมุติว่าคิดกันตามหลักว่า ปัจจุบันคนเรามันเข้าถึงความรู้ได้มากขึ้น เร็วขึ้น จริง ๆ ตัวเลขมันต้องลดลงด้วยนะ ใช่ไหม? แต่ว่าพอเราไป ดูแบบประวัติศาสตร์ และดูภาพยนตร์น่ะ เราดูเห็นคนสมัยก่อนที่แบบอายุ 14 อะ แล้วมันแบบมันแต่งงานกันแล้วตามประเพณีหมู่บ้าน คือไอ้เด็กเหี้ยนั่นมันยังไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไร พี่หมวก คือแบบความรู้มันน้อยมาก แล้วเราเจาะลึกเข้าไป แล้วก็จะเห็นความผิดพลาดของการปฏิบัติกันของเยาวชนที่มันไม่มีความรู้อะ คือครอบครัวมันแตกสลาย มันพังเพราะความโง่ ความไร้เดียงสาเยอะไง ผมว่า อืม มันก็ยังเป็นเรื่องเดิมอยู่ว่า แม้ความรู้ความเข้าใจมันจะเยอะขึ้นน่ะ แต่เด็กมาก ๆ มันยังไม่มีวุฒิภาวะมากพอในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ อะ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า เราถึงบอกว่า มันควรจะแบบบวก 2 บวก 3 อะ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าเราถูกนะ แต่ความรู้สึกมันบอกแบบนั้น อืม อืม พี่บ่วงกินกาแฟหรือเปล่าครับ? แล้วชอบกินกาแฟอะไรมากที่สุดครับ? ไม่กินครับ ผมไม่กินกาแฟเลย ไม่ชอบของขม ไม่ขม อะ พี่ ไรขมบวง นิด ๆ หน่อย ๆ ก็ไม่ชอบ หอโอ้โฮ ม กาแฟนี่ตัวขมเลย อ้าว แล้วเวลาพี่บวงดูดกระดอ ขี้เปียกไม่ขมเหรอ? ไม่เคยดูดกระดอพี่บิ๊ก ไปเอามาจากไหน? Q&A มีข้อแนะนำหรือวิธีเข้าหาเพื่อนต่างเพศให้ง่ายเหมือนเพศเดียวกันไหมครับ? ไม่มี สำหรับผมไม่มี พี่บิ๊กน่าจะมี ผมว่ามันไม่มี กับการ เข้าหาคนต่างเพศให้ง่ายเหมือน ผมคิดว่าการเข้าหาคนเพศเดียวกันมันง่ายโดยธรรมชาติของมัน มันแบบว่ามันเป็นกลไกของมันว่ามันง่ายอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าหา อา คนต่างเพศ ผมรู้สึกว่า มันมีความยาก โดยธรรมชาติที่มึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ถามว่ามันยากมากยากน้อย อันนี้คุยกันได้ เราลดความยากได้ แต่ว่ามันไม่เท่ากัน เออ ในมุมกูอะ อืม สงสัยส่วนตัวครับ ไอ้หมากนี่คือใคร? นายสมัคร สุนทรเวช เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยท่านหนึ่ง แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเป็นคนที่เท่าไร อืม ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าสเคงสัย ยมีคน อา เคยมีคนทำคลิป ถ้าเกิดว่าสงสัยไปหาคลิปได้ครับ ก็คือเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่ง ก็คือ
เอ่อนายทักษิณชินวัตรแต่ว่าเป็นคลิปที่ตัดต่อนะ ไม่น่าจะใช่คลิปจริงนะ อืม ก็คือเป็นคลิปล้อเลียนเสียงนายทักษิณชินวัตรพูดถึงนายสมัครสุนทรเวชประมาณว่าไอหมักไอสัตว์ทำไมมึงเงียบไปวะกูงง กูจ่ายให้มึงตั้งเยอะ อะไรประมาณนี้ครับ พี่บิ๊กกับพี่บ่วงมีลูกด้วยกันจะตั้งชื่อว่าอะไรเชี่ยอะไรเนี่ย ไม่เอาฮะ What the fuck เอ่อปัจจัยอะไรทำให้ชนชาติหนึ่งจะบ้ากีฬาได้ ผมรู้สึกบ้านเราไม่มีกีฬาที่คั่งกันหนักๆแบบต่างชาติ ปัจจัยอะไรที่ทำให้ชาติหนึ่งคั่งกีฬาได้มากๆ ผมว่าปัจจัยของออปชันในการเลือกใช้ชีวิตมีผลสำคัญมาก ถ้าเกิดว่าออปชันในชีวิตมึงไม่เยอะเนี่ย การละเล่นไม่กี่อย่างมันก็จะเป็นพอชั่นใหญ่ที่มีความสำคัญและได้รับการยอมรับในสังคมนั้น แต่เมื่อไหร่ที่มึงออปชันเยอะเนี่ยคนมักจะกระแตกกระสานสร้างเซนไปทำอย่างอื่น ได้ไหมพี่บ่วง มันขึ้นอยู่กับแต่ละยุคแต่ละสมัยด้วยแหละ เอาจริงๆสมัยก่อนกูว่าประเทศเราก็คลั่งมวยนะ มันก็มียุคที่ประเทศเราคลั่งกีฬาใดกีฬาหนึ่งนะ กูกูเกิดไม่ทันอ่ะ หรือกูยังเด็กกูจำไม่ได้ แต่กูจำได้ว่าเคยมีผู้ใหญ่เล่าให้ฟังว่าแบบเมื่อก่อนแบบไอ้เชี่ยเขาทรายกาแล็กซี่ต่อยทีนึงคือแบบบ้านเมืองแม่งเงียบอ่ะ ทุกคนทุกบ้านแม่งแบบกลับบ้านดูเขาทรายต่อยเชี่ยอะไรเงี้ย อืม มันก็มีช่วงเวลา ก็คือสมัยก่อนมันไม่มีอะไรให้ทำเยอะไงเช่นมันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างอะที่มึงจะมานั่งไฮป์กันได้อะมันก็เป็น ก็จริง ก็เป็นเหตุผลหนึ่งเป็นเหตุผลหนึ่งแล้วกัน อืม อืม อีกสักนิดหน่อยแล้วกันนะโอ้โหนี้มีเราQ&A กันเยอะๆหน่อยแล้วกันเพราะว่าเราคุยกันยาวมากเลยพี่บัวเชื่อ ขอบคุณคุณพจน์น้อยเหรอฮะสำหรับ19โดด้วยครับขอบคุณครับ ขอบคุณคุณ Realistic Bangkok ด้วยนะ20 บาทแล้วก็อีกหลายๆท่านที่ไม่ได้อ่านนะวันนี้คุยกันแบบเมามันมาก การช่วยตัวเองโดยใช้สื่อลามกถือเป็นการนอกใจแฟนไหมครับ มีแฟนแล้วทำไมยังช่วยตัวเอง การที่มีแฟนแล้วทำไมยังช่วยตัวเองอาจจะเป็นเรื่องปัจเจกครับ เพราะว่าสำหรับผมเนี่ย ผมมองว่าการช่วยตัวเองกับการมีเพศสัมพันธ์มันเป็นคนละเรื่องกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่จะมาทดแทนกันได้นี่คืออย่างแรก อย่างที่สองผมก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นการนอกใจนะอ้าวพี่บวงแต่ เพ ว่า ราะผ พี่ ม บวง สามารถแยกแยะได้ พี่บวงจินตนาการนะพี่บวงปี้ผู้หญิงคนอื่นอยู่แล้วพี่บวงก็สาวกระดอพี่บวงอ่ะอย่างเงี้ยมันคิดถึงคนอื่นนะมัน ถ้าสมมุติว่าผมปี้แฟนผมแต่ผมคิดถึงคนอื่น ผมคิดว่าผมกำลังปี้คนอื่นอยู่อันนี้นอกใจไหม เอาแล้วก็เนี่ยคำถามเขาถามไงว่ามันไม่ใช่การนอกใจเหรอถ้าเกิดพี่บวงไม่นอกใจ ก็ พี่บวง กู ก็ กูคิดว่ามันไม่ใช่การนอกใจไงใช่ไหม การนอกใจ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับบรรทัดฐานของแต่ละคน การนอกใจคืออะไรในมุมพี่บวง ก็คือมึงอยากจะไปคบกับคนอื่น มันไม่ใช่แค่มึงอยากจะไปปี้กับคนอื่นอ่ะการไปปี้มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนึกออกใช่ปะ อ้าวแล้วถ้ากูไปปี้คนอื่นกูไม่นอกใจเหรอ ไปปี้อะนอกใจแต่ว่าถ้าอยากยังไม่นอกไงถ้ามึงไปปี้แล้วอ่ะมึงนอกใจแต่ถ้ามึงอยากไปปี้แต่มึงไม่ได้ไปอ่ะมันยังไม่นอกใจไงหรือถ้ามึงไปคบกับคนอื่นมึงไปแอบคุยกับคนอื่นมันก็คือนอกใจไง ผมว่า ถูกไหม ผมว่าคำว่านอกใจก็คือ มึงอยู่นอกอาณาเขตของใจที่ตกลงกันไว้ ถ้ามึงตกลงกับคู่มึงว่ายังไง แล้วมึงไม่ทำตามอันนั้นคือมึงนอกใจเขาไปแล้ว ถ้าคู่มึงบอกว่า ปี้ฉันห้ามนึกถึงคนอื่น ห้ามชักว่าวโดยที่ดูภาพโป๊คนอื่น ถ้าข้อตกลงไปแบบนี้ แล้วคุณทำคุณก็นอกใจ แต่ถ้าเกิดว่า มันไม่ได้ตกลงกันแบบนี้ มันก็อยู่ที่ว่าคุณตกลงกันแบบไหนอย่างเงี้ย ผมว่าครอบคลุมทุกเคส โอ้มัน make sense ในระดับหนึ่งแต่สุดท้ายมันอาจจะเป็นอะไรที่มัน เป็นคำนิยามที่มันไม่สามารถทำจริงได้ เพราะว่าคุณไม่สามารถอ่านใจคู่ของคุณได้ว่า ตอนที่ปี้กันนะคู่ของคุณคิดถึงคนอื่นหรือเปล่า คุณก็บอกว่าเฮ้ยตอนปี้กูคิดถึงกูอย่างเดียวนะห้ามคิดถึงคนอื่น แล้วคู่ของคุณก็บอกว่าได้ แต่ว่าในหัวของคู่ของคุณเนี่ยก็คือคิดถึงคนอื่นอย่างเดียวเลย ใช่ไหม ก็คือเขานอกใจไงแต่เขาปิดบังไง ใช่ แต่ว่ามันไม่มีใครรู้ไง เพราะฉะนั้นในเชิงของการพูดคุยอ่ะพี่บิ๊กก็ตัดสินได้ว่าอันนั้นมันเป็นการนอกใจ แต่ว่าในเชิงปฏิบัติจริงๆอ่ะมันทำไม่ได้ ผมก็เลยคิดว่ามันไม่ practical ถ้าถามมาขนาดนี้แล้วมันก็ควรจะแนะนำวิธีที่ practical ไหม
วิธีที่ practical คืออะไรผมคิดว่าตราบใดที่มันไม่มีแอคชั่นมันออกมาจากสมองแล้วมันเป็นแอคชั่นแล้วอะว่ามันนอกใจอะมันก็คือยังไม่นอกใจไงมันยังอยู่ในใจไงมันเลยใช้คำว่านอกใจไงคือมันเป็นแอคชั่นแล้วก็คือคุณไปปี้คนอื่นแล้วคุณไปคุยกับคนอื่นแล้วคุณไปจีบคนอื่นแล้วมันเป็นแอคชั่นมาแล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้ามันยังอยู่ในใจอะมันก็ไอ้เหี้ยคุณจะไปแคร์อะไรวะอ๋อคุณจะไปรู้ได้ไงว่าแฟนคุณที่คุณปี้อยู่อะเขาก็แบบไอ้เหี้ยคนเมื่อวานคุยใหญ่กว่านี้เยอะอยู่ที่การ คุณก็ไม่รู้ น่าสนใจเราตีความว่านอกใจไม่เหมือนกัน อืม Q&A ฮะ ขอบคุณคุณฟ็อก130สรุปเรื่องเขาชนไก่พี่พิษโดมาอันนี้จริงไหมครับ ไม่จริงนะ ไม่จริงนะ เอเวลินมาโนด ปฏิเสธข้อกล่าวหา พี่บิ๊ก พี่บิ๊กบอกว่า อ่า พี่บิ๊กบอกว่า เวลาพูดเรื่องอื่นพี่บิ๊กสติดี แต่พอพูดเรื่องเขาชนจะไก่สลิงแตกทุกที ต้องรอเอเวอร์ลินมาโนทุกที อันนี้เป็นหลักฐานมาตัวหรือไม่ อันนี้มึงอ่านหรือมึงพูดจากใจเนี่ยเชี่ย อ่านพี่พิษพิมพ์ พี่พิษ กู มา คอนเฟิร์มได้ เอเวลินมาโนดเอเว สา ลิน บาน มาโน ด้วย ด เกียรติของลูกเสือ เอเวลินมาโนดเอเวลินมาโนดเอเวลินมาโนด เอา Q&A ผมเป็นผู้ชายถ้าโดนแฟนลักหลับมีคลิปเป็นประจักษ์ผมสามารถแจ้งความได้ไหมครับ ก็คิดว่าน่าจะแจ้งความได้ แต่ถามว่ามันจะเป็นผลดีหรือผลเสียมากกว่า ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นผลเสียมากกว่านะ เอ้าทำไมอะพี่บวงมึงโดนลักหลับจากอ้าวสมมติว่าพี่บวงลักหลับผมอะผมก็ไปแจ้งความจับพี่บวงอะพี่บวงทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ถ้ามึงโดนผู้ชายลักหลับกูว่ามันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามึงแฟนมึงเป็นผู้หญิงอ่ะ แล้วแฟนมึงลักหลับ แล้วมึงโดนถ่ายคลิปแล้วมึงไปแจ้งความอ่ะ กูว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ นอกจากตำรวจมันจะไม่สนใจที่อะไรแล้วตำรวจมันก็ยังเห็นเจี๊ยวมึงอีกว่าแบบเอ้ยเจี๊ยวมึงเล็กนิดเดียวกูถึงได้บอกว่ามันน่าจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดี อ้าวเชี่ยพี่บวงสมมุติว่า ผมอยู่โรงเรียนสมัยประถมมัธยมอะแล้วผมโดนคุณครูคณิตศาสตร์อะที่เป็นแบบคุณป้า แอบจับกระด ไอ้ อ สัตว์ว่าคนละกรณีก็กรณีตะกี้มันคือแฟนลักหลับอะ อ๋อ อันนี้มึงมาเป็นคุณป้าแล้วมึงแบบว่าไปล้วงเด็กมันก็โอ้โห คือความหนักหน่วงมันคนละขั้นแล้ว คนละกรณีนะคนละกรณี ถ้าเป็นแฟนไม่เป็นไรนะ ผู้ชายไม่เหมือนผู้หญิงเหรอโอกาสที่เราจะได้รับความเห็นใจจะน้อยลงไปหน่อย ตาม อืม มาตรฐาน คิดว่า สังคม เอ่ออีกคนละสัก2คำถามแล้วกันที่ผมสบาย อืม ๆนี่ผมไลฟ์สุดท้ายนะก่อนบินกลับไทยนะผมไลฟ์นี้ผมบินกลับไปไทยนะ พี่บิ๊กจะบินแบบว่ากระพือปีกมาเลยเหรอ ไม่ดิขึ้นเครื่องบินไปดิ อ๋อ สมมุติว่าวันหนึ่งพี่บ่วงไปกินเหล้าด้วยกัน2 คน แล้วมีฝ่ายหนึ่งเมาหนักมากจนขี้แตก พวกพี่จะช่วยอีกฝ่ายไหมครับ หรือจะรังเกียจไม่ช่วยหรือยังไงครับ แล้วคิดว่าต้องสนิทกันขนาดไหนถึงจะช่วย ก็ช่วยกันก็ช่วยแบบว่า ก็ช่วยอยู่แล้วนะ เอ คือ อ เอาจริงๆผมว่ามันไม่ต้องเป็นเพื่อนที่สนิทมากๆผมก็ช่วยนะ ก็ช่วยตามน้ำมาแต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบว่าโอ้โหจะไปเช็ดตูดล้างตัวให้มึงขนาดนั้นนะก็เรียกว่าลากมึงไปที่ที่ปลอดภัยอ่ะพยายามแบบว่า ส่งมึงให้แบบกูรู้สึกว่ามึงปลอดภัยแล้วอ่ะแล้วที่เหลือมึงก็ไปจัดการเองประมาณนี้ อืม ใช่ปะล่ะมันก็เรียกว่าการช่วยแล้ว เอ่อ พี่บวงมา คนที่บันทึกตารางชักว่าวกล้าพูดได้เหรอว่าตัวเองไม่มีความรับผิดชอบ ไม่ผมก็ถึงได้บอกไงว่าผมมีความรับผิดชอบในระดับ 6.5/10 อะก็ความรับผิดชอบในระดับหนึ่งไง พี่บิ๊กคิดยังไงกับดราม่า #Save ทับลานมันไม่ใช่ว่าผมไม่เห็นนะข่าวเนี้ยแต่ว่ามันคอมพลีเคทเกินมันซับซ้อนเกินพี่น้องผมยังไม่รู้ว่าผมควรจะตัดสินใจยังไงผมพยายามจะฟังหลาย ๆ ฝ่ายก่อนเรื่องนี้มันผมไม่รู้รายละเอียด มันเลยทำให้ผมไม่สามารถพูดได้ว่าใครถูกใครผิด ก็เลยเป็นเรื่องหนึ่งที่รู้ว่ามันเป็นข่าวใหญ่แต่ไม่ได้หยิบมาพูด พี่บงรู้เรื่องไหมเนี่ยเซฟทับลาน เมื่อวานดูอยู่ พี่บงพอจะพูดได้ไหม ก็อย่างที่พี่บิ๊กบอกแหละกูรู้สึกว่ามันเรื่องมันค่อนข้างซับซ้อนอ่ะ แล้วในข่าวมันก็ไม่ได้นำเสนอหลายๆเรื่องที่มันอาจจะเป็นปัจจัยในการมานั่งคิดนะ อืม คือไอ้เซฟทับลานเนี่ยมันคือมันมีสถานที่หนึ่งก็คือไอ้ตรงบริเวณทับลานอ่ะ
ที่มันมีประกาศจากทางการว่าเขาประกาศให้บริเวณตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติ ทีนี้ไอ้บริเวณที่เป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติอ่ะคนน่ะเข้าไปตั้งรกรากไปทำกินไม่ได้ มันถือเป็นการบุกรุกมันผิดกฎหมาย แต่ประเด็นที่มันทำให้เรื่องมันเป็นปมขึ้นมาก็คือ ตรงนั้นเนี่ยก่อนที่จะประกาศให้เป็นอุทยานแห่งชาติอ่ะมันมีคนอยู่กันอยู่แล้ว มันก็เลยเกิดคำถามไงว่า เอ้าไอ้เชี่ยมึงไม่รู้เหรอว่ามันมีคนอยู่แล้ว แล้วอยู่ๆมึงไปประกาศคนเหล่านั้นแม่งก็กลายเป็นว่าทำผิดกฎหมายไปโดยปริยายเหรอต้องโดนบังคับให้แบบหนีไปที่อื่นเหรอ โดนไล่ที่ แล้วถ้าเขาเป็นโดนไล่ที่แล้วถ้าเขาเป็นคนที่แบบเป็นชาวบ้านยากจนเป็นตาสีตาสาแม่งก็ลำบากเขาอีก มันก็เลยมีการออกมาบอกว่างั้นเดี๋ยวจะเอากลับไปเป็นพื้นที่ปกติ ให้ชาวบ้านอยู่ได้ ก็คือจะปลดสถานะของการเป็นอุทยานออก แล้วพอจะปลดปุ๊บ มันก็มีคุณทรายสมุทรใช่ไหมเปลี่ยนนามสกุลมาแล้ว คุณทรายสมุทรก็มาบอกว่าแบบ เอ้ย ไม่ได้ดิ คือให้มันเป็นอุทยานแห่งชาติอะถูกแล้ว แต่ว่าก็มีคนมาแย้งคุณทรายสมุทรอีกบอกว่าคุณอย่ามาสารแหน คุณน่ะไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร ตรงนั้นน่ะมันเป็นพื้นที่ของชาวบ้านมาก่อน แล้วอยู่ๆไปประกาศให้เป็นอุทยานชาวบ้านเขาก็เดือดร้อน มันก็ต้องย้อนกลับไปเป็นเหมือนตอนที่ยังไม่ได้เป็นพื้นที่อุทยานน่ะถูกแล้ว อันนี้มันก็เลยเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมา แล้วพี่บวงมีโซลูชันไหมในเรื่องเนี้ยเพราะผมก็ไม่ได้ตามผมก็ไม่รู้ อย่างที่ผมบอกอะผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะว่าผมว่าในข่าวมันก็ไม่ได้พูดถึงในหลายๆประเด็นที่ผมคิดว่ามันเป็นใจความสำคัญเหมือนกันนะ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าจะแจ้งให้ตรงนั้นมันเป็นอุทยานแห่งชาติเนี่ยมันมีความสำคัญอะไร แล้วถ้ามันมีความสำคัญมากๆแล้วมันไปกระทบต่อชาวบ้านเนี่ย จริงๆแล้วมันก็มีวิธีอื่นนะ ก็คือทางการอาจจะหาพื้นที่ที่ให้ชาวบ้านไปตั้งรกรากใหม่ แล้วอำนวยความสะดวก ก็คือเรียกว่ามีการเวรคืนพื้นที่แล้วให้เงินแบบว่าสมเหตุสมผลมันก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาหนึ่งนี่ทำไมไม่ทำแบบนั้น หรือว่าไอตอนที่มึงไปประกาศเนี่ย มึงไม่มีการสำรวจเลยเหรอว่าตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ที่มันมีคนไปตั้งรกรากทำกินอยู่ทำไมอยู่ๆมึงไปประกาศเลย ตรงนี้มันไม่ได้มีคำอธิบายที่มันชัดเจนไงมันมีหลายเรียกว่าขยักที่มันไม่ชัดเจน ผมก็เลยไม่รู้ว่าตรงนี้มันควรจะต้องมองยังไง ที่ผมพอจะทราบคือเมืองไทยมันมีปัญหาเรื่องของสปกนี่แหละการแจกที่ดินทำกินให้กับเกษตรกรทั้งหลายแล้วสุดท้ายแล้วด้วยสภาพความต่างชั้นของเศรษฐกิจของชนชั้นเนี่ยแทนที่คนมันจะได้พื้นที่สปกไปหรือว่าพื้นที่แบบว่าในอุทยานในป่าอะไรเงี้ยหลายๆพื้นที่เนี่ยมันก็มีการเอาไปขายในทุนแล้วก็เรียกว่า ประเภทของที่ดินที่คนไทยถือทุกวันเนี้ยมันมั่วซั่วตัวเหล็กมากเพราะว่าวิธีการจัดการของรัฐบาลมันยังไม่ชัดเจนมากพอทำให้มันมีการซื้อขายเปลี่ยนมือผิดวัตถุประสงค์มั่วไปหมดแล้วก็ไม่มีใครลงมาแก้ไขปัญหาอันนี้แบบจริงจังเพราะว่ามึงก็แต่เหนื่อยกับการพะวงว่ามึงจะโดนแทงตรงไหนก็เลยไม่มีใครมาพัฒนาประเทศเรื่องมันก็เลย ในความเข้าใจผมคิดว่าเมืองไทยมันมีเรื่องแบบนี้ซับซ้อนเยอะมาก ซึ่งจริงๆแล้วมันแก้ไขได้ถ้าเกิดว่ามึงทำงานตรงไปตรงมา แต่ว่าอันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของแซมทับลานนะผมพูดแบบโดยรวมๆว่า มันมีพื้นที่ที่มันอย่าเรียกว่ามึงจะต้องเป็นแบบ pro human หรือมึง pro nature อะมันก็ต้องเอาให้มันแฟร์ทุกฝ่าย ก็ดูเป็นเหตุเป็นผลไปอะจะดีกว่าเรื่องนี้ ไม่ต้องเข้าข้างอะไรยังไง ถ้ายังไม่รู้ ขอบคุณคุณ30จึกกึกนะฮะ67 บาท กลับไทยนานครับกลับไทยนานไหมครับ มีแพลนทำอะไรบ้างกลับไทย2 เดือนครับ มีแพลนก็เยอะเลย อยากจะไปทำฟันไปอยู่กับที่บ้านออกกำลังกาย พบเจอเพื่อนๆ แล้วก็ตั้งใจว่าจะเดินสายดูบ้านนะแพลนของผมชีวิตต่อไปคือซื้อบ้านของตัวเอง ก็แล้วก็มีอะไรเล็กๆน้อยๆครับประมาณนี้ไปเรื่อย ขออนุญาตถามความเห็นพี่บวงในเรื่อง conditional love พอดีเจอคลิปแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นโรคตายระยะสุดท้าย อยู่กับลูกพิการติดเตียงมองไม่เห็นสื่อสารไม่ได้ พี่บวงคิดว่าแบบนี้ condition นี้คืออะไร ยังไงนะฮะ ไม่ค่อยเก็ตคำถาม มันก็ค่อนข้างชัดเจนว่า condition นี้มันคือก็เขาเป็นแม่ลูกกันนะ อืม ไม่เข้าใจคำถามนะ Q&A
คิดยังไงกับการที่อาชญากรอายุลดลงเรื่อยๆ ในหลาย10 ปีมานี้ครับ ในพื้นที่ไหนอะสถิติมันคือทั่วโลกเลยหรือเปล่า ก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันทั่วโลกไหม แต่ว่าที่เมืองจีนนี่ก็เยอะ เยอะขึ้น อืม คือเราเห็นความกล้าบ้าบิ่นจากเยาวชนในการทำเรื่องหนักๆ เคสหนักๆ เยอะอยู่พอสมควร ผมคิดว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของ Social Media ไหมพี่หมวก เราโทษ Social Media ทุกอย่างได้ไหมเนี่ย มันจะแฟร์เปล่าวะ เชี่ย ไอ้ Social Media นี่น่าสนใจนะ มันมีสถิติหนึ่งที่ผมไปเห็นมา ซึ่งอันนี้ก็ต้องย้ำก่อนว่าไม่รู้ว่าเป็นสถิติจริง ๆ หรือว่ามันเป็นแบบคนทำขึ้นมา ตั้งแต่การมาของ Social Media สถิติการฆ่าตัวตายของวัยรุ่น คนที่อายุน้อยแบบ20-30 10-20 อะไรแบบเนี้ย อืม เพศชายลดลง แต่เพศหญิงเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด อันนี้น่าสนใจนะ แต่ จริง นี่ เหร รู้ อ? สึกจะเป็นสถิติของอเมริกามั้ง อ๋อ แบบย้อนหลังแบบ 20 ปีเลยอะ ไอ้เชส่ี่วย น ต้อง แต่ อย่างที่ผมบอกผมไม่ชัวร์ว่าอันนี้มันเป็นสถิติจริง หรือว่ามัน make ขึ้นมา แล้วแบบพยายามจะเป็น propaganda แต่แล้วก็ไอ้เรื่องนี้เหมือนกันกับการที่อาชญากรอายุลดลงโดยเฉลี่ยใน 10-20 ปีย้อนหลังก็ 1 เลยคือผมไม่รู้ว่ามันเป็นสถิติจริง ๆ ไหม 2 คือมันเป็นสถิติของบริเวณไหน ของทั้งโลก ของแค่ประเทศไทย ของโซนเอเชีย อะไรอย่างเงี้ย อืม ผมว่ามันต้องไปคอนเฟิร์มก่อน อย่างแรกเลยถ้าจะคุยกันเรื่องเนี้ย ขอบคุณคุณการตินัน S ครับ 179 เริ่มเหนื่อยกับการทำช่องหรือยังครับ? ด้วยความที่ช่องมันโตไว ความท้าทายมันก็หมดไป พี่ว่าช่องนี้กับช่องส่วนตัวพี่อันไหนมันสนุกกว่ากันเหรอ? ที่ทำมันอย่างจริงจัง พี่บิ๊กคิดว่าไง? เหนื่อยกับการทำช่องหรือยัง? ยังเลยครับ ผมรู้สึกว่าเส้นทางของผมมันเพิ่งจะเริ่มต้น เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ จะว่าไปพี่บิ๊กก็เพิ่งเริ่มนะ ผมไม่ได้อเพิ่ง ยู่ ปีกว่า ๆ เอง คือคุณลองเปรียบเทียบดูนะ พี่บ่วงอยู่วงการนี้มา10 กว่าปี พี่บ่วงทำ69 พอดแคสต์มา 4 ปี แล้วพี่บ่วงมาทำอันนี้กับผมเนี่ยกำลังจะเข้า 2 ปี คำตอบของผมกับพี่บ่วงน่าจะต่างกันมาก ผมเนี่ยรู้สึกว่าเพิ่งจะเริ่มเข้าวงการ คือจู๋หวานเจี๊ยบ ทุกคนเพิ่งเคยเห็นหน้าค่าตานะ ไฟผมนี่ยังแบบเต็มทั้งในการทำ เอาจริง ๆ ผมเอนจอยการทำช่องนี้มากกว่าทำช่องส่วนตัว ในส่วนตัวผมนะ มันต่างกันอะ ความรู้สึกกันน่ะ เหมือนกับว่ามึงนั่งพูดคนเดียวกับนั่งพูดกับเพื่อนอะ ในมุมกูอะ อืม แล้วพี่บ่วงอะ พี่บ่วงรู้สึกว่าเริ่มหมดไฟกับการทำพอดแคสต์ไหม? ทำมานานแล้ว ไม่นะ ผมไม่ ชอบนะ ผมชอบ ชอแลบ้วเหรอ? ก็ ส่วนตัวผมไม่ได้รู้สึกว่าช่องนี้หรือว่าช่องส่วนตัวมันสนุกกว่า ผมรู้สึกว่ามันเป็นคนละแบบ แล้วผมเอนจอยทั้งคู่ อ๋อ คนละแบบ ผมชอบที่จะทำทั้งคู่สำหรับผม ขอบคุณทุกท่านมากนะที่ยังติดตามให้กำลังใจนะ ไม่มีทุกคนก็ เราก็แบบกระโจ๊กเหี่ยวแห้ง ๆ มันก็แบบ นั่งคุยกันไม่มีคน มันก็ไม่หนุกอะ ขอบคุณที่อืม มาอยู่ให้พี่บ่วงชกนะครับ อยากชกพี่บ่วงก็ชกไปตามสบายนะ ใต้ไลฟ์ คนละอีก เพราะว่า อา เรื่องตะกี้มีเรื่องจะพูดเพิ่มเติมนิดหนึ่ง ก็คือ ณ ปัจจุบันเนี่ย มันกลายเป็นว่า อันนี้เป็นเรื่องที่ผมก็ยังไม่ได้ปรึกษาพี่บิ๊ก แต่มันเริ่มเป็นเรื่องที่ผมมานั่งคิดนิด ๆ หน่อย ๆ แล้ว ว่า? ใช้คำว่ายังไม่ถึงขั้นหนักใจ แต่ว่าเริ่มหนักใจ ก็คือ ผมไม่รู้ว่าพี่บิ๊กสังเกตไหมนะ แต่ว่าหลัง ๆ อะ มันเริ่ม กลายเป็นว่าคนน่ะมันอยากมาออกรายการเรา ไม่ใช่ว่าเราอะอยากไปหาคนมาคุย แล้ว ตอนนี้มันเป็นช่วงเริ่มไง มันก็เลยยังไม่หนักใจ แต่ลองนึกภาพว่า ถ้าทุกอาทิตย์มีคนติดต่อเข้ามา 10 คน มันจะเริ่มปฏิเสธยังไง อะไรแบบเนี้ย ซึ่งอันนี้ผมเกริ่นไว้ก่อนเลย เดือนหน้ามีผู้มาจอยรายการกับเรา 2 คน โอ้โฮ! ต้นเดือนกับท้ายเดือน คิวตึง ๆ เลยนะ อา อืม ผมตอบเลยว่า ผมไม่หนักใจเลยพี่บ่วง เพราะว่าผมอะเรียกว่าเป็นเซียนแห่งการปฏิเสธ ผมแบบว่าเรื่องการปฏิเสธอะ ผมแบบว่าเชี่ยวชาญมากเลย ผมไม่รู้สึกว่าการปฏิเสธเป็นเรื่องยาก เพราะว่า อืม
ถ้าเราพยายามใจเขาใจเรา แล้วก็มีมารยาทในการสื่อสารให้มาก ๆ เนี่ย การปฏิเสธไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับผม และผมทำมันมาเยอะ ผมทำเรื่องที่แย่กว่าการปฏิเสธผู้คนมามากกว่า แล้วผมคิดว่า มันไม่ได้เป็นเรื่องหนักใจสำหรับผม แต่ถ้าเกิดว่ามันน่าหนักใจสำหรับพี่บวงอะ พี่บวงสามารถโยนภาระการปฏิเสธมาที่ผมได้นะ อันนี้ผมพูดเลย อืม อา ไม่ แต่ผมว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ ๆ ที่แบบว่าต้องลองดู อา ๆ ๆ ก็ แตผ่มบ วอก่าอา มันไม่ได้หมายความว่าตอนนี้ผมจะอยากปฏิเสธใครนะ คือหลัก ๆ อะ ถ้าจะเลือกปฏิเสธจริง ๆ อะ มันจะเป็นเรื่องของการที่มันเข้ามาเยอะจนเราต้องเลือกอะแหละ มันไม่ใช่ว่าแบบ เฮ้ย เชี่ย กูดังแล้วกูไม่อยากคุยกับคนนี้ อะไรอย่างงั้นน่ะ อือืม ม ขอ How to การปฏิเสธให้คนที่เป็น Yes Man หน่อย พี่บวกมีปัญหาเรื่องการปฏิเสธคนไหม? อันนี้จะเป็น topic สุดท้ายก่อนที่เราจะจบไลฟ์ เป็นเรื่องที่ดีมากนะ แล้วอยากจะคุยให้มันมีเนื้อความนิดหนึ่ง เดี๋ยวพี่บวกคิดก่อนนะ ผมขอบคุณคุณบ๊อบซูลู 40 บาท พี่ก็บอกไปไม่ ดิ เอาคำถามใหม่ก่อนตะกี้ คำถามคือ ขอ How to การปฏิเสธให้คนที่เป็น Yes Man หน่อย คนที่ปฏิเสธไม่เป็นน่ะ อ๋อ เขาจะอืม ต้องปฏิเสธคนยังไง? คุณบ๊อบซูลูบอกว่า พี่ก็บอกไปดิ เล็กกว่าผมไม่ให้ออก เชี่ย อ๋อ แล้วก็ต้องมานั่งวัดจู๋กันเหรอ? มันไม่ได้อะ อีกหน่อยมันก็ต้องมี แขกรับเชิญที่มีจิ๋มมาบ้างอะนะคุณบ๊อบซูลู ไม่ครอบคลุมนะคำตอบอะ อันนี้มีคนถามเข้ามาว่า แบบนี้พี่แพรถือว่าเป็นแขกรับเชิญคนแรกที่เป็นผู้หญิงหรือไม่? ไม่ใช่ ถือว่า ยังไม่ใช่นะ ถือว่ามาแจม ถ้าเกิดว่าใช่แล้วต้องเป็นเงาเลย คุณก็ต้องได้รับแล้วก็ขึ้นชื่อเลย อันนี้ถือว่าจะเป็นของจริงกระทิงแดง อืม อา ๆ How to ปฏิเสธ พี่บวกมีปัญหาในการปฏิเสธคนไหม? พี่บวกเป็น พี่บวกก็ไม่ได้ พี่บวกเป็น Yes Man เปล่าวะ? พี่บวกมองเรื่องนี้ยังไงวะ? อ้าว ผมเป็น Yes Man นะ เอาจริง อ้าว แล้วพี่บวกปๆ ผฏิมเสธ แทบไม่ปฏิเสธใครเลย เพียงแต่ว่า ที่ผมไม่ปฏิเสธอะ เพราะว่า มันส่วนหนึ่งคือความเกรงใจด้วย อีกส่วนหนึ่งคือผมไม่ได้รู้สึกว่า มันรบกวนชีวิตผมจนเกินไปด้วยอะ คือคนมันไม่ได้ชวนผมไปไหนมาไหนบ่อยอะ มันยังอยู่ในจุดที่กำลังพอดีอะ ก็เลยไม่ค่อยปฏิเสธ ด้วย แล้ว How นึ to กออกใช่ไหม? How to ปฏิเสธให้กับคนที่ปฏิเสธไม่เป็น คือผมว่ามันก็มีหลายกรณี อย่างกรณีผมอะ พอจำนวนการชวนมันไม่ได้เยอะจนผมรู้สึกว่า มันอึดอัดแล้ว ผมก็เลยนาน ๆ ปฏิเสธที ผมไม่ได้คิดอะไรมากว่า เขาจะมองผมโบ๋ เพราะผมมองว่าแบบ เฮ้ย เขาชวน 10 ครั้ง ผมปฏิเสธครั้งหนึ่งอะ เขาไม่น่าคิดอะไรหรอก เออ ผมขออนุญาตตอบเรื่องนี้แบบไม่ลง detail มาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ยาวอยู่เหมือนกันนะ จริง ๆ แล้วมันเป็น topic หนึ่งที่น่าสนใจมาก แต่ถ้าใครเคยดูนักจิตวิทยาหลาย ๆ คนเนี่ย เราพอจะ track นิสัยของความเป็น Yes Man ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยเด็ก ๆ ได้ การที่คุณเป็นคนที่มีนิสัยเป็น Yes Man แบบในลักษณะที่ไม่ใช่ว่าคุณตอบตกลง เพราะว่าคุณอยากทำนะ แต่ว่าคุณตอบตกลงเพราะคุณไม่กล้าปฏิเสธเลยเนี่ย มันมีรากฐานมาจากปัญหาหรือปมในการเลี้ยงดูคนรอบตัว ผู้ปกครอง สิ่งแวดล้อมที่คุณเจอในตอนเด็ก ๆ ทำให้คุณไม่สามารถที่จะพูดสิ่งที่คุณต้องการได้ เพราะว่าคุณมีความเกรงกลัวต่อสภาวะแวดล้อม อาจจะเจอ การเลี้ยงดูที่ เรียกว่าอะไรอะ มีการวิจารณ์เยอะ มีการเปรียบเทียบเยอะ คุณเติบโตมาแบบว่า ชีวิตคุณจะได้รับการยอมรับ คือคุณจะต้อง please คนอื่นอยู่ตลอด คุณไม่เคยเป็นฝ่ายที่ได้รับอำนาจในการตัดสินใจ แล้วพอสิ่งแบบนี้มันบ่มเพาะมานาน ๆ เนี่ย โตขึ้นมาก็เลยกลายเป็นคนหนึ่งที่ไม่กล้าที่จะปฏิเสธผู้อื่น แล้วคนเหล่านี้ เติบโตไปเป็นอะไรครับ เติบโตไปเป็นคุณป้าคุณลุงที่โดน scammer แดก คนที่โดน scammer แดกเนี่ย มีนิสัยนี้กันเยอะนะ เขาไม่ได้ พื้นฐานอะเขาเป็นคนจิตใจดีมาก ไอ้เชี่ย แล้วก็ไม่กล้าปฏิเสธ ไม่รู้เท่าทันคน แล้วก็แบบตกลงทำนู่นทำนี่ ทำเชี่ยอะไรมั่วไปหมด คือมันมีจำนวนมากที่เป็นสายโลภ อันนี้ผมเข้าใจ คุณอยากรวยเร็ว คุณอยากรวยทางลัด คุณไม่รู้เท่าทันคน ก็มี แต่คนที่ปฏิเสธคนไม่เป็น เพราะว่า คุณไม่ได้รับ โอกาสในการที่คุณจะได้ตัดสินใจเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย จะบอกว่า How to ยังไงให้ปฏิเสธ
คนได้สำหรับ Yes Man ผมอยากจะให้คุณพยายามเจาะลึกเข้าไปที่ปัญหา ถ้าคุณรู้ตัวแล้วว่าคุณเป็นคนแบบนั้น คุณต้องเข้าใจตัวเองเยอะๆแล้วสิ่งนี้ที่ผมอยากจะแนะนำคือทุกวันนี้มันมียูทูบแล้ว มันมีนักจิตวิทยา นักเขียน philosopher จำนวนมากที่พยายามจะ crack เรื่องนี้ และทำให้เข้าใจให้คุณเข้าใจ เขาเรียกว่าอะไรอะ power of being alone การที่พี่โหวงชอบพูดอะ control power การเอามาซึ่งอำนาจในการตัดสินใจ เป็นคนที่ไม่แคร์ว่าคนรอบตัวจะรู้สึกยังไง การที่คุณอยู่กับความเปลี่ยวเหงาได้ การที่คุณไม่แคร์การถูกปฏิเสธ การที่คุณไม่แยแสกับการไม่ถูกยอมรับได้ มันเป็นพลังอันหนึ่งที่ทรงอานุภาพมากในยุคสมัยนี้ ทุกๆยุคสมัยนะไม่ใช่แค่ยุคสมัยนี้ ซึ่ง อืม มันอาจจะดูเป็นเหมือนฝึกวิชากับฤาษีหรือว่าปฏิบัติตนในป่าลึกสักนิดหนึ่งอะแต่ว่าคุณลองใช้ชีวิตแบบที่ไม่มีฟีดแบ็กจากคนอื่น แล้วอยู่กับตัวเองให้มาก ๆ อาจจะเป็นหนึ่งในวิธีการที่ช่วยฝึกให้เรา เป็นคนที่เริ่มที่จะกล้าปฏิเสธคนได้ อันนี้ผมพูดถึงเคสที่หนักมาก ๆ นะ แต่ว่าถ้าพูดถึงเคสทั่วไปเนี่ย หลาย ๆ คนไม่ได้มีปมในชีวิตหนักมาก แล้วเคยมาปรึกษาผมเรื่องนี้ ส่วนใหญ่แล้วที่ผมเห็นก็คือจะเป็นวิธีการมากกว่า คือคุณไม่ได้มีปมหนัก แต่คุณไม่อยากปฏิเสธคนอื่นเพราะคุณเกรงใจ ในกรณีทั่วไปปัญหามันอยู่ที่คุณไม่มีเทคนิคในการปฏิเสธที่คุณรู้สึกว่ามันดีพอ คุณก็เลยต้องตเฮ้ย อบ อัน Yes นี้จริ ไป ง มันมีหลาย level ไงสำหรับคนที่เป็น Yes ใ Man ช่ ๆ ซึ่งถ้าผมจะแชร์นะ คุณต้องใช้จินตนาการของคุณให้เป็นประโยชน์ ลองจินตนาการว่าเราคือคนที่มีอำนาจ เราคือคนที่มี power แล้วคุณจะต้องปฏิเสธคนอื่น หรือจินตนาการว่าคุณจะต้องโดนคนอื่นปฏิเสธ คิดหลาย ๆ มุมกลับไปแบบเนี้ย กลับไปกลับมา แล้วคุณลองเทสต์ดูว่า scenario ไหนในหัวมันดูซอฟต์ที่สุด ในกรณีที่ถ้าคุณจะต้องโดนคนอื่นปฏิเสธ แล้วคุณไม่เสียน้ำใจ ที่ผมเข้าใจที่ผมจะอธิบายไหม? ยกตัวอย่างเช่น เฮ้ย พอเข้าใจเลย ผมไม่กล้าปฏิเสธพี่บวง เพราะว่าผมเกรงใจพี่บวง ทุกครั้งที่พี่บวงชวนทำอะไรก็ตาม ผมก็จะนั่งจินตนาการว่า แล้วถ้าเกิดว่า พี่บวงจะต้องปฏิเสธผมล่ะ พี่บวงจะต้องพูดแบบไหน ผมถึงไม่รู้สึกแย่มากขนาดนั้น ผมพยายามจินตนาการว่า เอาใจเขาใจเรา ถ้าพี่บวงต้องเป็นคน say no นะ แบบเนี้ย ผมรู้สึกว่าพี่บวงยังรักษาน้ำใจผมอยู่ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการพูดที่ซอฟต์ การให้เหตุผลหรือการทดแทน อย่างเช่น บอกว่าพี่บวงไปเล่นยิมกับผมไหมวันนี้ อะไรงี้ พี่บวงบอก เฮ้ย เชี่ย ไม่ไปว่ะพี่บิ๊ก แต่ว่าอาทิตย์หน้าได้ไหม? เดี๋ยวเราหาวันอะไร เชี่ เงี้ ย ย พี่บิ๊กพูดแบบที่ผมคิดเป๊ะ ๆ เลย มันมี ผมคิดอย่างงี้เลย มันมีเทคนิคหลากหลาย คือเราลองเริ่มจากที่ตัวเองก่อนว่า โดนปฏิเสธแบบไหน มันซอฟต์ที่สุด แล้วเราก็ใช้วิธีการนี้ในการปฏิเสธคนอื่น อันนี้คือเคสทั่ว ๆ ไป ใช่ ผมคิดว่าการปฏิเสธโดยที่ ให้เหตุผลแล้วก็ให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เมื่อกี้พี่บิ๊กพูด ก็คือนัดต่อไปแทนแบบว่า ทดแท การ น นัด นะ ครั้งเนี้ย การทดแทน ให้แบบการทดแทนให้ compensation น่ะ เป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้ว เพราะว่าบางทีเนี่ย การที่เราไม่กล้าปฏิเสธมันคือ การที่เรากลัวว่าครั้งต่อไปเขาจะไม่ชวน ครั้งต่อไปเขาจะไม่ทักแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เราปฏิเสธครั้งเนี้ย แต่เราชวนเขาแทนเลยว่าแบบ เฮ้ย เอาเป็นวันนี้ได้ไหม เราว่างวันนี้ อะไรแบบเนี้ย มันก็จะเป็นการซอฟต์ลงมาในการปฏิเสธ อันเนี้ยมันจะเป็นปัญหาหนึ่งที่จะเกิดขึ้นเยอะในยุคสมัยใหม่ เพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นสกิลของการ read the room สกิลของปฏิสัมพันธ์กับสังคม อันเนี้ยเป็นสกิลหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมมีมากเป็นพิเศษ หรือว่าไม่รู้ว่ามีมาตั้งแต่เกิดหรือเปล่าไม่รู้อะ คือเรามีจินตนาการในการเข้าใจคนรอบข้างหรือคนในสังคมรอบตัวเราว่า คนแบบนี้เขากำลังรู้สึกยังไงอยู่ แล้วเขาพูดจายังไง ถ้าพูดไปแบบนี้แล้วเขาจะรู้สึกยังไง แล้วผมเอาสกิล read the room เนี่ยมาใช้ในการจินตนาการว่า
ถ้าเราต้องปฏิเสธคนเจนนี้คนวัยนี้ เราต้องพูดจาแบบไหน เราถึงปฏิเสธเขาได้ คือผมไม่กลัวการปฏิเสธเพราะผมพยายามจะหาโซลูชันอยู่ตลอด ซึ่งในยุคสมัยใหม่ที่คนแม่งติดมือถือติดโซเชียลมีเดียเนี่ย ความสามารถในการมีปฏิสัมพันธ์มันก็ลดลงเรื่อยๆ ซึ่งผมไม่อยากให้คนมองข้ามสกิลในการมีปฏิสัมพันธ์กับสังคม เรียกว่าสกิล read the room พี่บุญเคยได้ยินไหม เป็นสกิลหนึ่งที่สำคัญมาก แล้วก็ใช้ในการจีบผู้หญิงด้วย ใช้ได้อันนี้ อืม อืม ส่วนถ้าเรื่องถามว่าแล้วมาขอยืมเงินปฏิเสธยังไงครับ โอ้นี่ง่ายมาก ผมก็แค่บอกว่าไม่มีตังค์ เฮ้ย โอ้โหแต่พี่บัวเป็นคน 1% นะ อ้าวผมก็บอกได้ว่าโอ้ยเงินอยู่ในหุ้นหมดน้อง ตอนนี้ยังติดดอยอยู่เลยใครมันจะไปรู้ติดดอยจริงเปล่า พี่บวงโกหกเขากูก็รู้พี่บวงเขาพูดอยู่ทุกครั้งว่าวันๆผมก็ไม่ไปตัดไม่เสียตังค์เก็บแต่เงินในเชี่ย เอ้าก็ผมบอกผมเก็บเงินจริง แต่ว่าผมก็ไม่ได้บอกเนี่ยผมเก็บในรูปแบบไหน พี่บิ๊กรู้ได้ไงว่าผมเก็บในรูปแบบไหน ผมออมหุ้นน่ะพี่บิ๊กจะรู้เหรอหรือผมออมทองเนี่ยที่บ้านผมอาจจะมีเนี่ย ถ้าเลื่อนกล้องไปผมอาจจะมีทองวางอยู่20-30 บาทก็ได้พี่บิ๊กรู้ได้ไง ก็คือมีตังค์อ่ะแต่มึงไม่ให้อ่ะมึงก็บอกเขาตรงๆไปดิ มันไม่ได้เป็นตังค์ไงมันเป็นทองอ่ะ งั้น แล้ว ยื มึ ม งจะ ทอ บั ง งคับให้กูขายทองตอนนี้ เพื่อแบบว่าเอาเงินไปให้มึงยืมเหรอถ้ากูซื้อมาตอน80,000ตอนนี้ทองแม่งกี่บาทกูขาดทุนอยู่ไอ้เหี้ยแบบเนี้ย อย่างเรื่องการยืมเงินนี่นะผมไม่รู้คนอื่นคิดยังไงนะสำหรับผมเนี่ยมันคือชุดคำตอบแรก ผมผ่านประสบการณ์เคยให้ยืมเงิน แล้วเจอปัญหา108ทะเลาะเบาะแว้งเกลียดหน้ากับคนที่เป็นมิตรภาพเก่าในชีวิตมาแล้ว แล้วมันเป็นบทเรียนที่มันรุนแรงมาก ทุกวันนี้เนี่ย ถ้ามึงยืมเงินคือกูปฏิเสธ แล้วใจกูคือว่า ถ้ากูปฏิเสธเรื่องนี้ แล้วมึงจะเลิกคบกูก็เลิกคบไปไอ้เหี้ยชีวิตกูไม่ได้ต้องการมึงอยู่แล้ว คือแบบว่าใจกูมันแบบมันด้านผากมากเลยมันเป็นเหมือนแบบ เออ หมอยที่ถูกโกยมาแล้วทิ้งให้แห้งกรังอยู่มุมห้องอะพี่บวงคือกูไม่สนเลยว่า มึงจะเลิกคบกูไหมก็เลิกคบไปเดี๋ยวไอ้เหี้ยทุกวันนี้กูใช้ชีวิตอยู่กูไม่เห็นเจอหน้ามึงเลยมึงโผล่หน้ามาแล้วมาขอยืมเงินกูนิดหน่อยทำไมกูต้องให้วะก็บอกโทษนะ มึงต้องการจะให้กูช่วย ให้คำปรึกษา รับฟังเรื่องราวเนี่ย กูนั่งฟังมึงได้ถึงตีสี่แต่ถ้าเกิดว่ามึงจะให้กูโอนเงินไปให้มึงโดยที่กูไม่รู้ว่ากูได้เงินกลับมาหรือเปล่านะพวกมึงกลับไปที่มึงเถอะเนี่ยกูตอบแบบนี้เลยไอ้เฮียคือกูช่วยอะไรอย่างอื่นได้กูช่วยหมด แต่มึงอย่ามาคุยเรื่องนี้กับกู อืม กูไม่แคร์ว่ามึงจะเลิกคบกูหรือเปล่าเพราะว่าทุกวันนี้วงชีวิตกูแม่งอันเล็กนิดเดียวอะกูไปอยู่ในป่ามากูเลิกคบคนรอบตัว80%มึงคิดว่ามึงมาขอยืมเงินกูแคร์มึงเหรอไอ้เด็กเปรตไม่มีทางที่กูจะไปแคร์มึงเลยไอ้เหี้ยง่ายมาก นี่คือสกิลของการ เรียกว่า don't give a fuck อะอยู่แบบว่าอยู่คนเดียวกูก็มีความสุขกูดูแลเฉพาะคนในครอบครัวกูเพื่อนกูสนิทกูก็พอแล้ว เชี่ยตะกี้มีคนพูดถึงหยีโกแม่งทำให้กูนึกขึ้นได้ ทำไมวะ เมื่อวานกูไปวันเกิดพี่เคใช่ปะ อืม แล้วกูก็ปิดประตูแต่กูลืมล็อกห้อง แต่กูจำได้เลยว่ากูปิดประตู แล้วกูกลับมาประตูแม่งเปิดอยู่ แล้วพอเดินเข้ามาปกติอ่ะไอ้ปลั๊กพ่วงอ่ะ กูจะไม่ปิดไฟเว้ย ไอ้เชี่ยไฟแม่งปิดหมด อ้าว ก็คือยีโกเข้ามาในห้อง ไม่ใช่พ่อกูแน่ๆเพราะว่ากูถามพ่อกูบอกไม่ได้เข้าไปทำไม ซึ่งแบบ100 วันพันปีพ่อกูไม่เคยเข้าห้องกูตอนกูไม่อยู่ เออ ไอ้เชี่ยแล้วกูก็แบบ เชี่ยกูโดนแล้วเหรอวะ กูเลยรีบมานับเงินเลยสัตว์ แม่งดีนะจีโก้ไม่ได้หยิบเงินไป เดี๋ยว พี่บวงเงินสดมึงวางเป็นฟ่อนเลย มึงไม่มีเก๊ะเฮียล็อกอะไรเลยใช่ไหม กูวางแบบถุง100,000อะกูวางไว้หน้าคอมอะ กูบอกให้ว่าตอนเนี้ยสปายมันรู้แล้ว โดนไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยกูแบบเชี่ยแล้วคือเมื่อวานน่ะยีโกเพิ่งหลุดเว้ยคือก่อนหน้าเนี้ยเขาจะปฏิเสธตลอดว่าเขาไม่ขโมยเงินอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันมีอยู่วันหนึ่งคือพ่อกูอะไปถามว่าแบบหรือเอาเงินมาจากไหน หรือเอาเงินไปให้คนนู้นคนนี้ที่อะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาขายของเนี่ยแต่ช่วงนี้ไม่มีคนมาซื้อของเลยเขาหลุด แล้วกูก็สังเกตว่าเมื่อก่อนอ่ะ พ่อกูอ่ะจะมีไอแบบว่ากระบะใส่เหรียญซึ่งกระบะแม่งใหญ่มากคือเหรียญแม่งน่าจะแบบ2-3 พันอ่ะ อืม แบบเขาก็สะสมมาเขาเป็นคนแบบว่าไม่ชอบมากๆตอนไม่มีเหรียญทอนอ่ะเขาก็เลยแบบสะสมมา อ่า แล้วเขาเอาไปเก็บ แต่กูไม่เคยถามเขาแล้วกูว่าไอ้เชี่ยยีโกอ่ะ แอบจิกเงิน
เชี่ยแล้วคือกูเล่าให้มึงฟังยังที่อีโกแอบจิกข้าวอ่ะ ยัง คือช่วงเนี้ยกูชอบกินข้าวเซเว่นใช่ป่ะ อืม ข้าวเซเว่นอ่ะ มันจะแบ่งเป็น2 ส่วนใช่ป่ะ เป็นส่วนกับข้าวกับส่วนข้าวใช่ป่ะ แยกกับ แล้วกูซื้อแบบว่าข้าวหมูเกาหลีมาเหี้ยอะไรเงี้ย อืม มีอยู่วันหนึ่งกูจะเอามาเวฟ กูฉีก ไอ้เชี่ยแม่งเปิดอยู่แล้ว อ้าว แล้วหมูแม่งหาย แล้วกูก็แบบ ไอ้เหี้ย เหลือแต่ข้าว คื เหร อ อ มันหายตั้งแต่ในเซเว่นเปล่าวะ ข้าวเปล่าเหรอ? ไม่ ข้าวเปล่าอะยังอยู่ ไอ้ส่วนข้าวเปล่าไม่ได้ถูกฉีก แม่งถูกฉีกไอ้ส่วนหมูเกาหลี ฉีกแบบนิดเดียวอะ เออ ไม่ได้ฉีกแบบหมด ฉีกนิดเดียวแล้วหมูแม่งหาย คือมึงนึกออกเปล่าว่าพอฉีกนิดเดียวมันตักไปได้แค่ส่วนที่มันฉีก นึกออกใช่เปล่า? เไอ้ส่ว ออ นที่เหลืออะแม่งเหลืออยู่ชัดเจนเลย อืม แล้วกูก็แบบ มึงหลุด QC เปล่าวะ ไอ้เหี้ย มันเสียหายตั้งแต่เซเว่นเปล่าวะ? เออ กูก็เลย เวลากูซื้อของที่เซเว่นกูเช็กทุกอันเลย เออ ว่า เฮ้ย มันมีตรงไหนที่มันฉีกหรือเปล่า? ข้างในแม่งหายเปล่า? อืม ในเซเว่นไม่หาย แต่กลับมาที่บ้านหาย หายกี่กล่อง ครั้งเดียวหรือว่าหลายครั้ง? หลายครั้ง หลาย โดน ครั้ง ขโมย เล แด ย ก อีโกแดกหมูเกาหลีนะ ไม่กินข้าวนะ ถือว่าดี รักษาสุขภาพ ไม่กินแป้งนะ เป็นสิ่งที่ดี ไอ้เชี่ย ไม่ใช่แค่หมูเกาหลี ไก่เว้ยเหี้ย ไก่ซอสอะไรแม่งไม่รู้อะ แบบแอปเปิ้ล ฝรั่ง หาย อ้าว ก็ดีสุขภาพอะ กินของมีประโยชน์อะ อีโก เลือกกินนะ ในบ้านมีกู มีพ่อ มีอีโก กูจะขโมยของของกูตัวเองทำไม? กูถามพ่อ พ่อกูก็ไม่ได้เอาไป พ่อกูไม่เอาไปอยู่แล้ว พ่อกูไม่ชอบกินอะไรพวกนี้ กูถามอีโก "เปล่า ไม่ได้เอาไป" หนูหรือเปล่า? หนูหรือเปล่าพี่ เอบ อ วแล้วใครง ง? เอาไปอะ? หนูเหี้ยอะไร แม่งอยู่ในตู้เย็นไอ้สัตว์ เชื่อ ไอ้เชี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่งคืออะไรรู้เปล่า? เออ กูอะจะหงุดหงิดมากเลยเมื่อก่อน เวลากูเวฟอะไรแล้วอุณหภูมิแม่งร้อนไปหรือเย็นไป จนปัจจุบันน่ะ กูจะรู้แล้วว่าถ้ากูจะเวฟอันเนี้ย กูต้องเวฟ 1 นาทีครึ่ง 2 นาที 2 นาทีครึ่ง หรือบางอันต้องเติมน้ำ พอเวฟเสร็จปุ๊บ มันจะแบบ มันจะชุ่มฉ่ำพอดี มันจะไม่แห้งเกิน กูรู้หมดแล้ว อา เพราะว่ากูเป็นคนไม่ชอบอะไรแบบนี้ แล้วอยู่ ๆ อะ ตั้งแต่อีโกมาอยู่หลัง ๆ อะ กูสังเกต ไอ้เหี้ย บางทีกูเวฟเวลาเดิม แต่แม่งร้อนไป บางทีกูเวฟเวลาเดิม แต่แม่งเย็นไป อ้าว แล้วกูก็มาสังเกตว่า ไอ้เหี้ย ตู้ไมโครเวฟอะ มันไม่ได้มีแค่ที่หมุนปรับเวลา แม่งมีที่หมุนปรับระดับความร้อนว่าแบบเป็น low medium low medium medium high แล้วเป็น high อืม ไอ้สัตว์ แล้วทุกครั้งที่กูลงมา ไอ้ตรงนั้นแม่ง โดนหมุนไปเรื่อย ๆ อ้า คื ว อเหมือน ไอ้ แบบว่า อีโกแบบว่านั่ง ๆ อยู่ไม่มีอะไรทำก็นั่งหมุนไอ้เหี้ยไมโครเวฟอะ เหมือน นั่งหมุน นั่งจูนอะ เดี๋ยวก็พอกูเวฟกูแบบ ไอ้เหี้ย เดี๋ยว low บ้าง เดี๋ยว high บ้าง เดี๋ยว medium high บ้าง อ้าว เขาก็ต้อง จนกูแบบ โอ้ย เหี้ย เขาหิวข้าวอะ มึงไม่ยอมซื้ออะไรให้เขาแดก เขาก็ต้องขโมยของมึงแดกอะพี่บวง ไอ้เหี้ย มึงเป็นหลาน มึงต้องซื้ออะไรให้เขากินหน่อย ไอ้เหี้ย ขโมยแดกมันพอเข้าใจได้แล้ว มันจะมานั่งจูน เครื่องเวฟทำไมวะ? เขากำลังเทสต์ไงว่าแบบเขา ที่เขาเอาหมูเกาหลีมึงไป มันต้องใช้ความร้อนระดับไหน มันก็ต้องธรรมดา บ้านเดียวกันน่ะ เฮ้ย กูงงชิบหาย เฮ้ย แต่ว่าไอ้เชี่ย แม่ง เรื่องเงินนี่ต้องระวังนะพี่บวง อันนี้ เนี่ย กูเลยต้องเอาเงินไปเก็บเนี่ย มึงมีล็อกเหรอห้องมึงอะ? ล็อก คือปกติกูก็ล็อกประตู แล้วกูมีกุญแจ แต่ว่าเมื่อคืนน่ะ กูก็ไม่คิดไงว่าแบบ เฮ้ย เชี่ย เขาคงไม่เข้ามาหรอก กูก็ไม่ล็อก กูจำได้เลยกูไม่ล็อก เพราะกูคิดกับตัวเองว่า เขาไม่น่าจะเข้ามาหรอก ก็เลยไม่ล็อก เอาแล้ว กูบอกเลย คราวหน้ามึงไปยิม ขึ้นมามึงยืนยิ้มแห้งเลยไอ้เชี่ย เก๊ะโล่งเลย แม่งมันแปลก ๆ ตั้งแต่ คือกูว่าแล้วมันแปลก ๆ ตั้งแต่แบบว่าซักผ้าอยู่ แล้วแบบลงไป ไอ้เชี่ย ใครถอดปลั๊กวะ? คือ แม่ง ระดับเนี้ย ถ้าเขาจะเอาเขาก็หยิบแบบมึงไม่รู้ กูบอกเลย หยิบทีละใบ 2 ใบอะ ไม่ไปหายไปทั้งปึกหรอก ใบแบบ ไม่ ค่ แต่ อย กูจดตลอด ๆ ค่อย ๆ ตอด กูจดตลอดว่าในซองแม่งมีเท่าไร กูหยิบไปเท่าไร เหลือเท่าไร อ๋อ มึงเช็กตลอด ก็แสดงว่าถ้ามึงเช็กก็ไม่หาย กูเช็ ก็ กตลอด เฮ้ย อย่า มันยังไม่หาย ป กู ัก เลย ปั๊ แบ ม บ ไม่ได้นะ ไอ้เหี้ย เขาเข้ามา แต่เขาไม่ได้เอาเงินไปก็ยังไม่อะไร เอามาเซอร์เวย์เฉย มาดูว่าตรงไหนมันมีขุมทรัพย์อะ ก็เดี๋ยวจังหวะไหนมันขาดตกบกพร่องค่อยขึ้นมา ค่อยมารู้ว่าห้องนี้มันเก็บตรงไหนบ้าง อะไรยังไง ตอนนี้ขโมยแต่หมูเกาหลีก่อน แล้วคือไอ้หลัง ๆ เนี่ย ปัญหาเขาแอบขายของอะมันเป็นปัญหามากเลย จนแบบว่ากูกับพ่อกูก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไง แม่งก็มีบางครั้งแบบว่าพ่อกูออกไปข้างนอกใช่เปล่า เขาก็จะให้หญิโกไปนั่งนอกบ้าน แล้วก็ล็อกประตู ไม่ให้เข้าบ้าน ให้นั่งข้างนอก
เพราะว่าถ้าอยู่ข้างในบ้านแล้วมีลูกค้ามา คือเขาหยิบของขายมั่วไปหมด แล้วลูกค้าบางคนนะเขารู้อยู่แล้ว ว่าพอหยิโกอยู่ปุ๊บคือแบบว่าฟรีมันนี่กูขอของแล้วกูไม่จ่ายเงินก็ทำได้อะไรเงี้ย อืม ก็เลยใช้วิธีแบบว่าให้หยิโกออกมาอยู่ข้างนอก แต่ก็แบบไอ้เชี่ยแล้วถ้าหยิโกจะเดินหายไปเฉยๆแม่งก็หายไปเลย ก็เลยแบบช่างแม่งก็ให้เขาอยู่ข้างในมั้งแล้วบางทีพ่อกูไม่อยู่ใช่ปะกูลงไปกินข้าวหยิโกก็จะแบบ มีกุญแจไหมขอกุญแจหน่อยอยากออกไปข้างนอก อืม กูก็เดินไปเปิดประตู แล้วหยิโกก็ออกไปข้างนอกแล้วกูก็ล็อกประตู แล้วหยิโกก็มายืนเกาะลูกกรงแล้วก็บอกว่า มีกุญแจไหมอยากเข้าไปข้างใน โคตรเศร้าเลยไอ้เชี่ยเอ้ย กู บ้า แบ น บ นี้แม่งโคตรเศร้า เหี้ยสรุปจะอยู่ข้างนอก หรือจะอยู่ข้างใน คือกูก็ไม่รู้ว่าเขายังไง ภายในเวลาแบบไม่ถึง1 นาทีนะเว้ย คือเขาบอกอยากออกไปข้างนอกกูก็ให้ออก แล้วกูก็ปิดประตูล็อกประตู แล้วเขาก็บอกอยากเข้ามาข้างใน แล้วพอเข้ามาข้างในนั่งไปสักประมาณ5 นาทีกูก็กินข้าวเขาบอกว่า มีกุญแจหรือเปล่าเอากุญแจลงมายัง เชยเศร้าจังวะเข้ามาในบ้านก็หยิบของขายมั่วซั่วอยู่ข้างนอกก็ไม่มีอะไรทำอ่ะพี่บวง แล้วกูก็บอกให้เขาแบบว่า ไปนั่งไปอยู่ข้างบนได้ไหมคือข้างบนเปิดทีวีทำอะไรก็ได้เปิดพัดลมไม่ได้ว่าอะไร คือมันก็อยู่ไปเขาบอกไม่ได้ ต้องมานั่งตรงข้างหน้าประตู แล้วกูถามว่า แล้วข้างหน้าประตูกับข้างบนมันต่างกันยังไงเขาบอกว่าข้างหน้าประตูลมมันโกรกไอ้เชี่ยแล้วกูลงไปคือเขาแบบว่า ยืนถือกระดาษแบบ กระดาษลังแล้วก็พัด แบบว่าแบบไอ้เชี่ยกูร้อนชิบหายพัด ข้างบนมีพัดลม เปิดพัดลมปกติ เปิดหน้าต่างแม่งลมโกรกชิบหาย แต่เขาบอกว่าอยากนั่งข้างล่างเพราะว่าลมมันโกรกกูก็งง เชี่ยมันก็ยังดีอ่ะที่เขายังพูดคุยกับมึงได้ก็ว่า อีกไม่เกิน2 ปีเพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่มเปลี่ยนเฟสแล้วเฟสนี้ยังพูดคุยรู้เรื่องนะ แล้ววันเนี้ยคือกูพยายามบังคับเขาเว้ย ยังไง บอกว่าให้ไปนั่งบน กูก็เลยจะไปจับตัวเขาเพราะเขาไม่ยอม จะแบบบังคับหิ้วปีกเข้าไป ใช้กำลังเหรอ เขาก็แบบ ไม่ได้ใช้กำลัง คือกูพยายามจะแบบว่ายกตัวเขาขึ้นมาเขานั่งอยู่ไง เขาก็ทำเงี้ย เชี่ยยงชุน แต่ว่ามันช้านี่ก่อนปะ สู้นะ คือมันช้ามากเขาทำแบบเนี้ย แล้วกูก็เดินอ้อม แล้วด้วยความที่มันช้ามากคือถ้าปกติมึงก็หันมาแล้วมึงก็ทำแบบนี้ต่อใช่ปะเขาทำเงี้ย แล้วกูเดินอ้อมแล้วเขาก็แบบ เชี่ย แล้ว เหมื กู อน ก็ กั อ้ บ อมกลับมาแล้วเขาก็แบบ แล้วกูก็ไปอยู่ข้างหลังแล้วกูก็จับปีกเขา แล้วกูก็พยายามจะยก เขาบอกทำอะไรจะใช้กำลังเหรอจะใช้กำลังเหรอ กูบอกว่าไม่ได้ใช้กำลัง แค่จะให้หยีโกลุก ไปนั่งข้างบนครับ ไปนั่งข้างบน เขาบอกอย่าใช้กำลังกับหยีโกนะ อย่าใช้กำลังกับหยีโก แต่กูอยู่ข้างหลังเขานะ กูอยู่ข้างหลังกูจับอยู่อย่างนี้ กูบอกว่า กูเป็นผู้ชายหยีโกเป็นผู้หญิงยังไงหยีโกก็สู้กำลังผมไม่ได้อยู่แล้ว แล้วหยีโกแก่แล้วยังไงก็สู้กำลังผมไม่ได้ ไปนั่งข้างบนเถอะ จะมานั่งข้างล่างร้อนๆทำไม คือเขาชอบไปนั่งหน้าบ้านแบบลมแม่งไม่มีเลย คือถ้ามึงมาบ้านกูไอ้ที่ตรงนั้นมันเป็นจุดที่อับที่สุดแล้วก็ต้องมานั่งทรมานมานั่งแบบว่า หาอะไรมาพัดตัวเองกูก็พยายามประคอง กูพยายามจะประคอง แต่เขาบอกว่ากูจะใช้กำลังกับเขาไง ก็สู้เจอหยงชุนไม่ดิเชี่ย กูก็เลยไม่รู้ว่าไอ้เชี่ยแบบนี้แม่งคือกูไปทำร้ายร่างกายไปจำกัดสิทธิหรือไปอะไรเขาเปล่าวะ แต่ว่าปล่อยไว้เฉยๆมันก็คือมันเขาสร้างปัญหาไง แล้วคือตอนนี้แม่งไม่ได้แค่เป็นปัญหาบ้านกูแม่งลามไปบ้านข้าง ทำไม ๆเวลากูไม่อยู่เวลาพ่อกูไม่อยู่เขาจะชอบแบบว่า ไปบอกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาให้ไปกดออดบ้านข้างๆให้หน่อย ทำไม ให้บ้านข้างๆโทรตามกูกับพ่อกูให้กลับมา เวลาไม่มีใครอยู่เหรอ ไปรบกวนคนอื่น แล้วบ้านข้างๆเขาก็เริ่มแบบรำคาญแล้วแบบไอ้เชี่ยมึงมายุ่งอะไรกับบ้านกูอะไรแบบเนี้ย กูก็แบบเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องที่กูปวดหัวว่าไอ้เชี่ยพยายามจะควบคุมการพฤติกรรมของหยีโกยังไงดีให้แบบแค่ให้เขาจะไปนั่งข้างบนอย่างเงี้ย แม่งเขาก็ไม่ยอมอะไรแบบเนี้ย ผมว่าสเต็ปต่อไปนะ มันจะเป็นสเต็ปเขารู้แล้วว่าหยงชุนเขามันไม่มีพลานุภาพมากพอ มันจะเป็นสเต็ปเยี่ยวแล้ว ก็คือ พอมึงจับตัวปุ๊บเยี่ยวแตกเลย มึงจับตัวกูเหรอเยี่ยวแม่ง คืออันนี้กูเลยเริ่มสงสัยแล้วว่า ถ้าสมมุติว่ากูซื้อโซ่มาล่าม
ให้เขาแบบว่ามีระยะเดินไปเดินมาได้แค่บริเวณห้องนอนหน้าทีวี แล้วก็เข้าห้องน้ำแบบเนี้ย มันถือเป็นการทำผิดกฎหมายไหม ไอ้เชี่ยถามกูนี่กูตอบไม่ได้เลยพี่บวงกูไม่กล้าตอบเลยว่ามัน แต่ว่าถ้าไม่มีใครเห็นแล้วไม่มีใครรู้อ่ะมันก็ กูไม่รู้พี่บวงไอ้เชี่ย คือตอนนี้เขาหย่งชุนกูอ่ะกูก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงไง คือ แล้วเขาก็แบบขโมยของแจกของคนแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยงงไงว่าแบบไอ้เชี่ย ยีโก แล้วในมุมหนึ่งอ่ะคือพ่อกูไม่ได้อยากให้เขามาอยู่ พ่อกูเป็นเจ้าของบ้าน แล้วการที่พ่อกูไม่ได้อยากให้เขามาอยู่ก็คือเขามาบุกรุกบ้านกูนึกออกใช่ปะเหมือนแบบเขาก็อยู่ๆเขาก็โผล่มา แล้วเขาก็พยายามแบบใช้ความเป็นญาติแบบขอเข้ามาอยู่อะแต่พ่อกูไม่อยากให้อยู่ แต่ก็แบบจำใจอะไรแบบเนี้ย มันเลยงงว่าแบบนี้สามารถเรียกตำรวจมาบอกว่าแบบเฮ้ยเขาบุกรุกไม่อยากให้อยู่แล้ว เอาออกไปได้ไหม ส่วนจะเอาไปไว้ไหนก็แล้วแต่แบบเนี้ยได้ไหม ได้ไหมนะผมก็ไม่รู้ไอ้เชี่ยป้ามึงอะไม่ใช่ป้ากูเลยมันยากเลยเนี่ย เออ แต่ว่าพี่บวงถ้าเกิดว่าเราจะมองเรื่องนี้ให้มันแบบดูมีประโยชน์สักเล็กน้อยนะพี่บวงเคยสนใจอยากจะเอาหยีโกมาสัมภาษณ์ 1 เทปเลยนั่งคุยกัน4 ชั่วโมง ยีโกไม่มา แน่นอน เคยชวนแล้วเหรอ ใช่ไม่มา แต่กูมีวิธี ยังไง ก็คือ กูว่ากูจะไปนั่งชวนเขาคุยแล้วก็กวนตีนไปเรื่อยแล้วกูก็อัดเสียง แล้วก็เอามาโพสต์ว่าคุยอะไรบ้าง อ๋อเป็นช่องส่วนตัวนะเอ้ยถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะ บอกว่าหยีโกสนใจเงินนะแบบ5,000ไหมเนี่ยนั่งคุยกันนะ เราช่องเราสนับสนุนได้นะ ให้หยีโกไปซื้อข้าวไม่ต้องมาขโมยหมูเกาหลีเนี่ย ไอ้เชี่ย ออกรายการหน่อย ก็ให้เงินยีโก เออ แต่ว่าถึงเวลาไม่ต้องให้แล้วยีโกจำไม่ได้ เพราะว่าเป็นอัลไซเมอร์ โคตรเฮี้ยเลยพี่บวงมึงเป็นหลานที่เฮี้ยมากเลยมึง perfect crime พี่บิ๊ก ให้หยีโกไปซื้อข้าวแดกหน่อยไอ้เด็กเฮี้ย ไอสัตว์กูจะบอกให้มึงให้เงินยีโกนะ เหมือนให้เงินคนแถวบ้าน ทำไมอ่ะ แจกหมดพี่บิ๊ก อ๋อ แจกเงินไอ้เหี้ย เมื่อเช้านี้ยังบอกกูอยู่เลยบอกอยากเอาไปตักบาตรกูถามเอาเงินมาจากไหน ก็ไม่มี เชื่อ เงินมานานมากแล้วเป็นปีแล้วมึงมีเงินไปตักบาตรได้ไง น่าจะไปกระปุกพ่อมึงอะดูทรงแล้วดีๆนะผมทำสตูดิโอแล้วที่เมืองไทยอะไม่งั้นผมว่าไปไลฟ์บ้านพี่บวงก็ต้องเจอหยีโกอยู่เชี่ยคือกูไม่ได้อะไรกับหยีโกเพราะหยีโกเป็นผู้ใหญ่น่ารัก แต่กูไม่อยากให้เขากังวลเพราะกูดูเขาระแวงทุกคนเลยไงแล้วกูไม่อยากให้การที่เราไปปรากฏตัวมันไปสร้างเรื่องสร้างราวให้กับครอบครัวมึงอ่ะกูก็ดีที่ช่วงแรกๆก็ต้องไปรบกวนบ้านพี่บวงตอนนี้ไม่ต้องแล้วก็เป็นหน้าที่พี่บวงอ่ะนั่งเล่นกับหยีโกไปแล้วกัน อืม คือหลังๆอ่ะกูก็เริ่มปลงแล้วกูก็รู้สึกว่าแบบพ่อกูก็ปลงแล้วคือพ่อกูเขาก็อารมณ์แบบว่าไอ้ที่สุดท้ายมันก็ญาติอ่ะก็มันอารมณ์แบบมันทิ้งไม่ได้หรอกกูพูดตรงๆมันทิ้งไม่ได้หรอก แล้วก็เลยต้องทำใจว่าการที่ให้อยู่แบบเนี้ย แล้วโดนต่อเล็กต่อน้อยอ่ะ ก็เหมือนเป็นแบบค่าเสื่อมอ่ะ ที่มันต้องโดนอ่ะทำใจอ่ะ ไหนๆมันก็จะโดน เออ ต่อแรกต่อน้อยแล้วก็เนี่ย พี่บัวเขาชวนยีโกมานั่งคุยเลยเดี๋ยวกูถามคำถามเองแบบว่าไล่ตั้งแต่สมัยวัยเด็กๆอ่ะแบบชีวิตเจออะไรมาอย่างน้อยมึงอาจจะเจอเป็น อันนี้อาจจะเป็นดาราสาวแบบสวยเซ็กในสมัยสงครามโลกก็ได้นะพี่บัวไม่รู้นะ มันก็สมัยนั้นไง ไอ้เชี่ยเรื่องราวน่าสนใจก็ได้มีโอกาสนะได้นั่งคุยอะ อืม ไปแล้วเดี๋ยวพี่บัววันนี้ดึกแล้วแยกย้าย เดี๋ยว เจอกันใหม่เมืองไทยบินกลับไทยอาทิตย์หน้า วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่นั่งอยู่เป็นเพื่อนขอบคุณพี่บวงนะฮะ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่นะทุกคนราตรีสวัสดิ์นะไปแล้วนะบ๊ายบายเจอกันใหม่พุธหน้า วันนี้ลาไปครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ